หลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับภัตตาหารพร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทอญสาธุขอโอกาสครับแจกพัดเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัคเคพันเตสังโฆชานาตุอะยังปัทมภาโคมหาเทระสะปาปุนาติอวะเสสาภาคาอัมหากังกุลอัมหากังปาปุนาติภิกขุนันจะสมเนรานังคหัตถานังเตยะถาสุขังปริพุนจันตุข้าแต่สงฆ์ขอสงฆ์จงทราบบัดนี้ได้มีทายกทายิกาทั้งหลายน้อมนำภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแก่สงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งนั้นก็หาไม่ได้ภิกษุพึงรับโดยความเป็นภิกษุหากว่าข้าพเจ้าขอแบ่งพัดเพื่อสงฆ์เพื่อสงฆ์นี้ตั้งแต่พระเถระจนถึงพระอนุเถระเป็นลำดับลงไปจนถึงพระสังฆนวกะรูปสุดท้ายหากพระท่านใดไม่เห็นสมควรโปรดทักท้วงขึ้นณที่ประชุมสงฆ์นี้หากเห็นสมควรแล้วโปรดเปล่งสาธุการขึ้นในพร้อมกันเถิดสาธุขอโอกาสหลวงพ่อพระมหาสุกันตอนนี้11 นาฬิกาครับเราขอปรึกษาว่าพระที่ได้รับพัดแล้วก็ได้ไปฉลองโดยการที่นำขบวนแห่เดินทางรอบอำเภอมาแล้วแต่ว่าญาติโยมบางท่านก็ไม่ได้ไปด้วยแล้วก็วิ่งรถตามไปก็มีก็อยากจะเปิดโอกาสให้โยมได้มุทิตานะแล้วก็ให้พรพร้อมกันทีเดียวเลยดีไหมแล้วก็พระก็ไปฉันภัตตาหารปรึกษาว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะกว่าหรือเปล่ายังไงถ้ารีบไปฉันมันจะแตกก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะต้องมีเสวนาอีกแล้วทันอยู่เนาะก็อาจารย์บุญยวัฒน์เขาเตรียมน้ำสงฆ์พระสงฆ์เนรไว้แล้วเนาะคณะกรรมการวัดเตรียมพร้อมเรื่องน้ำสงฆ์แล้วช่วยมาจัดด่วนเลยนะ ที่เตรียมไว้อยู่ตรงไหนแม่โยมที่ดูแลเรื่องนี้วิวีแล้วก็หมอดูสิเขาเตรียมน้ำสงฆ์ไว้ตรงไหนเอาออกมาหรือยังแจกเป็นแก้วสงฆ์มาตั้งแต่รูปไหนท่านอาจารย์บุญยวัฒน์ไล่มาตั้งแต่ทางพระเนี่ยเนาะไล่ไปจนถึงนู้นมีพระสองฝั่งเนี่ยประโยค6อยู่ทางนู้นก็อาจารย์มหาสุเมธทางนี้ก็หลวงพี่วัดเราก็ได้นักธรรมอาจารย์ก็เลยร่วมมุทิตาไปพร้อมกันเพราะว่าระเบียบของที่นี่ก็คือให้กำลังใจว่าส่งไปเรียนที่ไหนก็ตามใครสอบผ่านชั้นบาลีนักธรรมเมื่อกลับมาก็จะฉลองให้แล้วก็พูดเอาจริงไม่ใช่พูดทีเล่นทีจริงนะพูดเอาจริงว่าใครได้เป็นมหาจะพาแห่รอบอำเภอนาด้วงก็ไปแห่มาแล้ว อย่างสมณเณรภูผาเงี้ย พระสมณเณรภูผาเนี่ยเป็นลูกหลานบ้านนาดอกคำเนี่ยผ่านประโยค1-2กับอาจารย์มหาสุกันมาตั้งหลายปีแล้วจะไม่เรียนต่อส่งไปเรียนที่อุทัยไปสอบได้ที่อุทัยแล้วก็ไปอยู่วัดกัลยากลับมาก็ฉลองให้ครับฉ
ฉลองให้ก็คือเอาละนะคิดดูอ่ะไม้ที่เขาบอกว่าไม้ขอนไม่คิดว่าจะออกดอกแต่ผมก็เลยพูดเล่นๆสากกระเบือออกดอกแล้วโว้ยนะพาไปแห่รอบอำเภอเลยอาจารย์มหาตะวันท่านพระครูปริยัตินาคนิมิตประกาศแล้วว่าลูกหลานบ้านไหนบ้างนะก็เลยเป็นความภาคภูมิใจนะโยมนะเขาเรียนยากลำบากมากเดี๋ยวจะได้ฟังจากปากอาจารย์ผู้ที่สอนนะจะมีการเสวนาในภาคบ่ายอาจารย์สอนนี่จะรู้ดีทิศทางของลูกศิษย์เป็นยังไงบ้างเป็นต้องให้เครดิตว่าวัดป่าจริยธรรมเนี่ยส่งลูกศิษย์ในนามของวัดเนี่ยสังกัดที่นี่ก็จริงแต่ส่งกระจายไปที่ต่างๆแต่ที่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือวัดไวยกุลถารามที่อำเภอบ้านผืออุดรธานีซึ่งน่าเห็นใจท่านมากเพราะว่าลูกศิษย์เราส่งไปแต่ละรุ่นบางคนตัวเล็กๆอ่านหนังสือก็ไม่ออกอ่านหนังสือไม่ออกเลยนะท่านต้องไปสอนกอไก่ใหม่อันเนี้ยเพราะนั้นเนี่ยเราเมื่อท่านประสบความสำเร็จเราก็ต้องมาอนุโมทนาด้วยกันแล้วก็ที่ลำบากไปกว่านั้นคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จก็คือท่านอาจารย์เนี่ยตอนนี้ท่านอาจารย์ใหญ่นั่งเหนืออาสงอาตมานี่แหละคือท่านพระอาจารย์มหาสุกันเตชะธรรมโมอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบาลีห้องบาลีของจังหวัดอุดรธานีก็คือวัดไวยกุลถารามนะเป็นอันดับต้นของภาค8เลยนะที่ส่งแล้วก็สอบผ่านได้จริงตามความรู้ความสามารถที่ภาคภูมิใจดังนั้นก็สมควรแล้วนะอาจารย์บุญยวัฒน์ก็ให้อาจารย์บุญยวัฒน์ได้ดำเนินการแล้วกันว่าทางนู้นประโยค6อยู่ทางนู้นเนี่ยครับครับกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะครับท่านเจ้าวาดวัดป่าจริยธรรมคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะแสดงมุทิตาจิตแด่พระภิกษุสามเณรศิษย์วัดป่าจริยธรรมที่สอบได้นักธรรมและบาลีประโยคต่างๆนะครับจะถวายน้ำสงฆ์ท่านในขณะที่ถวายน้ำสงฆ์ก็กราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้เจริญชัยมงคลคาถาด้วยกันแล้วกันเนาะครับน้ำเราพร้อมนะคุณหมอพรพร้อมเนาะครับขอเชิญคุณแม่ขาวก่อนนะครับเอาไปตั้งแต่โน้นมาเลยนะครับประโยคปท6ท่านพระมหาสมเมธสุเมโทอันหนองกรุงเป็นต้นเป็นประธานนะครับบ่ายโมงวันนี้เป็นต้นไปจะประกาศผลสอบบาลีสนามหลวง ลุ้นกันว่าประโยคปท7เป็นยังไงนะน่าจะได้ข่าวดีช่วงบ่ายนี่นะครับอ้าวครับกราบเชิญเลยเนาะแม่ขาวนะครับแม่ขาวก่อนนะครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าได้เจริญชัยมงคลคาถาด้วยครับลุกต่อกันไปเลยนะครับชยันโตโพธิยาโมเลสักเป็นภาพบรรยากาศนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาววัดป่าจริยธรรมของเราได้แสดงมุทิตาจิตแด่พระภิกษุสามเณรวัดป่าจริยธรรมที่สอบได้ปรริญญาธรรมและนักธรรมประโยคต่างๆรูปแรกพระมหาสุเมธสุเมโทอันหนองกรุงปรริญญาธรรม6ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่2สามเณรเจษฎากรฝีปากดีปรริญญาธรรม6ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่3สามเณรณภัทรตุลรัตน์ปรริญญาธรรม4ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่4สามเณรบุญทวีแบกบุญปรริญญาธรรม4ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่5สามเณรฉันทพัฒน์อินชัยศรีปรริญญาธรรม3ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่6สามเณรวรินทร์สืบมาแต่ปั้นปรริญญาธรรม3ประโยคนักธรรมชั้นเอกรูปที่7สามเณรปรัตถกรธนาไทยประโยค1-2นักธรรมชั้นเอกรูปที่8สามเณรธนากรศรีสุวรรณ
ประโยค1-2 นักธรรมชั้นโท รูปที่ 9 สามเณรจักรพันธ์ดวงคำจันทร์ประโยค1-2 นักธรรมชั้นโท รูปที่ 10 สามเณรกิติภพทบแปรประโยค1-2 นักธรรมชั้นตรี รูปที่ 11 สามเณรวุฒิพงษ์ตันกลวดนักธรรมชั้นเอก รูปที่ 12 สามเณรอนุวัฒน์ภูแสนดี นักธรรมชั้นโท รูปที่ 13 สามเณรสันติสะอาดลำนักธรรมชั้นตรี รูปที่ 14 สามเณรสรันอันหนองกรุงนักธรรมชั้นตรี รูปที่ 15 สามเณรกิติศักดิ์ปาติตังโขนักธรรมชั้นตรี รูปที่ 16 สามเณรนิชพลรักลุงทองนักธรรมชั้นตรี รูปที่ 17 พระเดือนเพ็ญกตปุญโญบาลีใหญ่พระไตรปิฎกหลักสูตร 5 ปี รูปที่ 18 พระสาครสันตมโนนักธรรมชั้นโท และรูปที่ 19 พระทวีรัตน์กตสาโรนักธรรมชั้นโทครับ โพธิยามเลสากยานังนันทิวันทโน เอวัง ตวังวิชโยโหหิ นอกจากจะส่งน้ำมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะถวายแสดงมุทิตาจิต ก็สามารถที่จะถวายได้ เช่นมาลัยกรนะครับ หรือจะเป็นปัจจัย ก็สามารถที่จะแสดงมุทิตาจิตแด่พระภิกษุสามเณรศิษย์วัดป่าจริยธรรมของเราได้นะครับ โมตติสุนาคา ตังสุมังค ส่วนทุนการศึกษาวันพรุ่งนี้จะมีพิธีมอบ เนื่องในโอกาสการทำบุญอายุวัฒนมงคล 54 ปี 29 พรรษา ในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นการมอบทุนการศึกษา แต่ว่าวันนี้เราแสดงมุทิตาจิตโดยการถวายน้ำสงฆ์ถวายจตุปัจจัยแด่ท่านตามที่เราได้เตรียมกันมาก่อน ปัทากินาปัทากินานิกาตวาน นาราพันต การเรียนการศึกษา ปัทากิเนจยา นักธรรมบาลีนะครับ ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ สอบกว่าจะได้แต่ละชั้นแต่ละประโยค ใช้เวลาหลายปีนะครับกว่าจะสอบได้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่สมควรจะอนุโมทนา สมควรที่จะแสดงความยินดีกับทุกรูปที่ใช้วิริยะอุตสาหะในการศึกษาเราเรียนจนสำเร็จนะครับ จบชั้นต่างๆ มีตั้งแต่ชั้นประโยค 1-2 ประโยคปท3 ประโยคปท4 ประโยคปท5 ประโยคปท6 ประโยคปท7 และประโยคปท8ท9ครับก็คงอีกไม่นานนี้แหละ ศิษย์วัดป่าจริยธรรมของเราจะได้ฉลองกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีพระภิกษุและสามเณรเนาะท่านไปสอบไปเรียน สอบประโยคปท7นะครับไปเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตรวจข้อสอบตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยาเขตพระนครกรุงเทพมหานครบ่ายวันนี้จะประกาศผลสอบ
ปรริญญาเอก แก่ ครับ สัพ ประโยคปท 7 ประโยคปท 8 ประโยคปท 9 นี่จะอ่าน โดยเลขานุการแม่กองบาลีสนามหลวง รองแม่กองบาลีสนามหลวง จะเป็นผู้อ่าน รายนามพระภิกษุสามเณรนี่สอบได้ปรริยนธรรม 7 ประโยค ปรริยนธรรม 8 ประโยค และปรริยนธรรม 9 ประโยค ส่วนประโยคปต 6 ลงมาจนถึงประโยค 1-2 ก็จะติดประกาศภายในวันนี้ ประมาณสักไม่เกิน 2 ทุ่มนี้ก็จะทราบผลของการสอบ มีสามเณรของเรานะครับ นาราปันตา 4 รูปที่สอบปรริยนธรรม 3 ประโยค รอฟังผลสอบเหมือนกัน โตโพธิยา สามเณรปรัตกรธนาไทยสงฆ์สามเณรแขก อันนี้สำนักเรียนวัดไวยกูลธาราม สามเณรธนากรศรีสุวรรณสำนักเรียนวัดไวยกูลธาราม สามเณรจักรพันธ์ด้วงคำจันทร์วัดปากน้ำภาษีเจริญ สามเณรวุฒิพงษ์ตันสามเณรกิติภพทบแปรอันนี้สำนักเรียนวัดไวยกูลธาราม ส่วนสามเณรวรินทร์สืบมาแต่ปั้นสอบประโยคปท 4 สำนักเรียนคณะจังหวัดเลยนะครับสำนักเรียนวัดป่าจริยธรรม จะประกาศผลสอบวันนี้เช่นเดียวกัน สุปดากินังกายกรรมังวาจากรรมัง ป ปั ตา ตา กินัง มัตตากินังมโนกรรมังปเนติเต ป ป ตา ทา กินัง ปตากินานิกาตวานลพันตาเทปาทากิเน จยันโตโพ โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโน วังตะวัง วิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลัง เก สิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสา คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บริเวณด้านนอกนะครับ จะถวายน้ำสงฆ์ขอเชิญต่อแถวได้เลยนะครับ ตติสุนาคาตัง สุมังกาลังสุป ป ปา ภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโห โต ยสุเยธังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง วาจากร กร ร รมังปทากินังวัทากินังมโนกรรมังปเน ติเตปะทา ทาคินาปทาคินานิกาตวานรพันตเทปาทาคิเน จยันโตโพ โพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโน เอวังต ตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสิ เส ปตวิโปคะเลอภิเสเกสัมปปุทธานัง อากาป ปะโตปะโมทติสุนังกาตังสุมังคลังสุปปาตัง สุหัวติ ทิตังสุขันโนสุโมโหตัวจะสุเยธังพระมจาริสุ ปัตตา กินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทา กินัง มโนกรรมังปเนติเตปทากินาปทากินา เป็นบรรยากาศที่ ตวะ
นาลภา ศักดิ์สิทธิ์ ตาเท คณะสงฆ์ อาทากิเน นำโดยท่านพระอาจารย์มหาสุกันเตชะธรรมโมปรริยนธรรม7 ประโยค ครูใหญ่ โรงเรียนพระปริยติธรรมแผนกบาลีวัดไวกุลธารามอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่พระภิกษุสามเณรศิษย์วัดป่าจริยธรรมทุกรูปที่ได้มาร่วมในพิธีแสดงมุทิตาจิตในวันนี้นะครับ ขอให้บุญกุศลบุญบารมีของครูบาอาจารย์บุญบารมีของทุกท่าน ได้ให้กำลังใจในการที่จะศึกษาเล่าเรียน พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้สูงยิ่งขึ้นไป ได้นักธรรมโทและก็ทองนักธรรมชั้นเอกต่อไปพระอาจารย์ทวีรัตน์กตาสาโร พระอาจารย์มหาสุเมธสุเมโทสามเณรเจษฎากรฝีปากดี ปีนี้ได้ปรริญญาธรรม7 ประโยคแล้วก็ขอสอบเรียนประโยคปท8 สอบให้ได้สูงขึ้นไปจนกระทั่งปรริญญาธรรม9 ประโยค และก็นักธรรมชั้นเอกก็ขอให้ได้จนจบสูงสุดสาธุนะครับก็คณะสงฆ์ทุกรูปนะครับเป็นความเมตตาของครูบาอาจารย์ที่ท่านได้เจริญชัยมงคลคาถาในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ขณะที่พี่น้องพุทธศาสนิกชน มีโยมพ่อโยมแม่ญาติพี่น้องหลายท่านหลายคนก็ไม่ได้ญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน แต่เป็นญาติธรรมมาแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จของท่านที่ท่านได้เสียสละความทุกข์ความยากความลำบากไปศึกษาเราเรียนนะครับอดตาหลับขับตานอนอ่านหนังสือท่องหนังสือจนสอบได้ประโยคต่างๆเนาะก็ขอให้บุญกุศลความตั้งอกตั้งใจของญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้ให้กำลังใจทุกท่านได้ศึกษาเล่าเรียนต่อไปนะครับเป็นบรรยากาศที่งดงามมากนะครับขณะนี้ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ขออภัยสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ถ่ายทอดสดบรรยากาศ Facebook Live วัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรม Official Fanpage ก็ถ่ายทอดสดให้พี่น้องที่ไม่ได้มาได้รับชมกันนะครับไปทั่วโลกเลยครับคุณแม่จงรักโสพลสวัสดีครับสาธุอนุโมทนาสาธุบุญคุณแม่จงรักโสพลแฟนคลื่น 96.50 เมกะเฮิรตซ์ติดรายการตั้งคลื่นเอาไว้ไม่ล็อกไม่เปลี่ยนคลื่นไปไหนเลยฟังตลอด นะครับหลังจากนี้พระคุณเจ้าก็จะไปทำภัตกิจฉันภัตตาหารนะครับก่อนที่จะไปฉันภัตกิจฉันภัตตาหารก็ขอรับศีลรับพรก่อนนะครับขอรับศีลรับพรจากพระมหาใหม่เนาะสามเณรมหาใหม่ให้ศีลให้พรโยมให้โชคดีมีชัยมีความสุขทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตขอให้สมบูรณ์แข็งแรงไม่ใช่เพราะตัวเองเท่านั้นทั้งครอบครัวด้วยเนาะก็ให้ศีลให้พรโยมสามเณรบุญทวีแบกบุญนี่เรียนปริญญาตรีคบภาษาไทยอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นปี 1สอบปลายภาคเสร็จแล้วจะขึ้นปี 2แล้ว แล้วก็มีสามเณรที่ได้ปรริญญาธรรม3 ประโยคปีนี้จะไปต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับอีกหลายรูปเลยทีเดียวอันนี้เป็นความก้าวหน้าของศิษย์วัดป่าจริยธรรมครับแล้ววันที่ 25 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับจนถึงวันที่ 25 เมษายน 1 เดือนเต็มก็จะบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะผู้ปกครองท่านไหนอยากจะให้ลูกหลานท่านบวชเนรภาคฤดูร้อนก็ติดต่อครูบาอาจารย์ได้นะวันที่ 25 จะบรรพชานะครับจะบวชกันที่วัดป่าจริยธรรมของเราหลังจากนั้นก็จะอบรม1 เดือนหลังจากนั้นถ้าองค์ไหนสนใจจะเรียนต่อครูบาอาจารย์ก็จะส่งไปเรียนตามสำนักเรียนต่าง
อย่างน้อยก็ที่ใกล้ที่สุดวัดไวยกูลธาราม อาจารย์ใหญ่ท่านยินดี ที่จะสนับสนุนส่งเสริมอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ไปที่นั่นอ่านออกเขียนได้หมดใช่ไหมพระอาจารย์ครับ ท่านใช้วิริยะอุตสาหะสอนนะมีความวิริยะอุตสาหะอบรมสั่งสอนที่โชคเอาไม้ไปให้ทางด้านโน้นด้วยเนาะเดี๋ยวจะได้รับพรไม้ตัวไหนไม้ลอยมีไหมครับเอาให้ทางพระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรด้วยทั้งคณะสงฆ์เราด้วยเนาะจะได้ให้พรรับศีลรับพรขณะนี้พิธีถวายน้ำสงฆ์แสดงมุทิตาจิตถวายมุทิตาสักการะพระภิกษุสามเณรศิษย์วัดป่าจริยธรรมที่สอบได้ปรริญญาธรรมและนักธรรมชั้นต่างๆได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์เป็นลำดับสืบต่อไปขอกราบนิมนต์ครับเยอะติดไหมยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุยหังขิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโชติราโสยะถาพิติโยเอวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังอุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลายุโทภรโตเทียโรวันนัโทปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเวทาวิสุขังโสอธิคาจติอายุงทันตวามบาลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทติขายุยาสวะโหติยาทยาตุปปัจจติเตียภวตุสัพพมังคารังรังคันตุสัพพติวัตตาสัพพะพุทธานุภาเวนัสสตาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังคันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสสตาสุทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังกันตุสัมปะเทวตาสัมปะสังฆานุภาเวนัสสตาสุทธิภวันตุเตสาธุกลับพระพร้อมกันอีกครั้งนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามาครับขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและพระภิกษุสามเณรทุกรูปฉันภัตตาหารขอทำความเข้าใจเรื่องฉันนิดหนึ่งพระครูบาอาจารย์ที่เป็นพระแขกที่เดินทางมาเป็นอคันตุกะมาเยี่ยมก็นิมนต์ฉันที่โต๊ะ
ด้านนี้นะครับ ตรงอาคารต้อนรับตรงนั้นนะครับ ส่วนพระสงฆ์วัดเรากับครูบาอาจารย์แล้วไปรับที่โต๊ะอาหาร ครับ โต๊ะอาหารแล้วก็จากนั้นแม่ชีรับอาหาร แล้วก็ญาติโยมก็ทานอาหารกันแบบบุฟเฟ่ต์ ครับ อาจารย์บุญยวัฒน์ช่วยแนะนำ ครับผมครับสาธุครับครับครับก็ขออนุญาตจบพิธีการช่วงนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้มอบหมายให้คุณหมอดรนิวาอุ่นสิริดำเนินการต่อนะครับจนกระทั่ง 13 นาฬิกาคุณหมอ จนกระทั่งถึง 13 นาฬิกากำหนดการอยู่นี้ครับคุณหมอครับคนกำหนดการครับอันนี้กองครับกำหนดการครับก็ให้ขอเป็นพระคุณเจ้าก่อนครับเป็นพระคุณเจ้ารับภัตตาหารก่อนหลังจากนั้นแม่ขาวเนาะต่อจากนั้นก็เป็นพี่น้องสาธุชนของเราโดยทั่วไปเมตตาตนนะครับหลายท่านหลายคนก่อนหน้านี้ก็รองท้องบ้างแล้วล่ะ นะครับรองท้องบ้างแล้วก็มีนะครับขอเชิญคุณหมอดรนิวาอุ่นสิริครับผู้ดำเนินรายการใจใสกายสุขใช้เสียงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึง 13 นาฬิกาคุณหมอ1 ชั่วโมง ตอนนี้ยังไม่ค่ะก็ต้องขอกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรม พระภิกษุสงฆ์นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ขอสวัสดีญาติธรรมนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันดีแล้วก็เป็นวันที่สำคัญที่เราชาวพุทธแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาของวัดป่าจริยธรรมนะคะที่จะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีนะคะแล้วก็มีพิธีที่มีความสำคัญที่ควรจะจดจำนะคะก็คืองานทำบุญสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยครบรอบ 21 ปีค่ะแล้วก็เป็นวันที่2ที่จะเป็นพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 54 ปี 29 พรรษาของท่านพระครูจริยสารธรรมณวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยในช่วงวันที่ 9 ที่ 10 มีนาคม 2569 ในช่วงนี้นะคะวันนี้ค่ะช่วงเช้านะคะเราก็จะมีพิธีในเรื่องของการแห่พัดปริยนธรรมนะคะจากพระภิกษุสามเณรที่สังกัดวัดป่าจริยธรรมนะคะท่านได้ศึกษาหาความรู้ด้วยการสนับสนุนของท่านเจ้าอาวาสวัดคือท่านพระครูจริยสารธรรมแล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ช่วยดูแลนะคะให้พระภิกษุสามเณรนะคะได้มีโอกาสได้ไปเรียนปริยัติธรรมปริยนธรรมนะคะหลายๆสถาบันหลายๆที่หลายๆสำนักจนมาถึงวันนี้ที่มีพระภิกษุสามเณรทั้งหมด19 รูปนะคะได้ประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่งวันนี้เราจึงมาจัดเพื่อที่จะให้เกิดความภาคภูมิใจนะคะเป็นสิริมงคลที่เราได้มาร่วมแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะจดจำกันตลอดไปนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีงามอีกวันหนึ่งเมื่อเช้าขบวนแห่แล้วก็พิธีเรื่องของการถวายมุทิตาจิตสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบผ่านประโยค 1-2 ถึง 6 ปี 2568 ที่ผ่านมาในวันนี้นะคะดิฉันนะคะดร.นิวาอ้วนสิริค่ะเป็นผู้จัดรายการของสถานีวิทยุนะคะในรายการใจใส่กายสุขนะคะบางท่านอาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าหลังๆไม่ค่อยจัดนะคะแต่ก็จะพยายามกลับมาจัดอีกให้เป็นประจำอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ด้วยเหตุผลหลายๆเรื่องนะคะไม่สามารถที่จะจัดได้ลงตัวแต่ตอนนี้ก็จะพยายามนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นบุญนะคะที่ได้มาร่วมมาพูดคุยมาเห็นญาติธรรมมาทำบุญสถานีกันของเรานะคะ
ญาติธรรมหลายๆท่านนะคะที่ได้มาในงานวันนี้ก็คงจะเคยอยู่ร่วมในเหตุการณ์ที่เราได้ก่อตั้งมูลนิธิเพื่อที่จะสนับสนุนให้สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยคลื่น FM 96.50 แห่งนี้นะคะซึ่งมีท่านพระครูจริยสารธรรมเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุด้วยการก่อตั้งให้มีมูลนิธินะคะมูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อที่เราจะพูดคู่กันอยู่เสมอนะคะณปัจจุบันนี้นะคะสถานีวิทยุของเรานะคะก็ได้ดำเนินมาทั้งหมด21 ปีค่ะท่านผู้ฟังท่านที่อยู่ในบริเวณวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้แล้วก็อยู่ที่บ้านนะคะเราก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังนะคะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารการมีสถานีวิทยุนั้นนะคะจุดประสงค์หลักๆเลยของท่านพระครูจริยสารธรรมที่ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุก็คือเพื่อเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นให้เข้าถึงพุทธศาสนิกชนให้มากที่สุดนะคะแล้วก็เครื่องมือที่จะช่วยให้ธรรมะดีๆของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเข้าถึงก็คือการสื่อสารกันทางคลื่นสถานีวิทยุนะคะแม้ว่าจะการดำเนินการก่อตั้งนะคะสถานีวิทยุแล้วก็การดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากค่ะท่านผู้ฟังท่านญาติธรรมท่านพุทธศาสนิกชนที่ฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็ฟังอยู่ทางบ้านปัญหาต่างๆมากมายเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับกฎหมายของบ้านเมืองนะคะในการที่จะทำเรื่องของสถานีวิทยุให้ยั่งยืนนั้นนะคะการทำให้ถูกต้องตามหลักของกฎหมายเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นที่สุดนะคะดังนั้นเมื่อมีเงื่อนไขเมื่อมีข้อระเบียบกฎหมายใดๆมาก็ท่านพระครูจริยสารธรรมท่านก็พยายามที่จะทำให้ถูกต้องรวมถึงการก่อตั้งมูลนิธิขึ้นมานะคะและณปัจจุบันนี้ค่ะดิฉันเองก็อยากจะบอกกล่าวเล่าเรื่องนะคะมีหนังสือจากสำนักงานกสทช.นะคะลงวันที่ 20 มกราคม 2569 นะคะก็แจ้งผลการพิจารณาคำร้องรับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่นะคะคลื่นความถี่ของมูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อที่กำกับดูแลคลื่นวิทยุกระจายเสียงนะคะแล้วก็ได้อนุญาตนะคะบอกว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะหรือเรียกย่อๆว่าสำนักงานกสทช.นะคะเรียนแจ้งว่านะคะที่ประชุมได้ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ครั้งที่ 35/2568 เมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 มีมติอนุญาตให้ท่านได้รับใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ระบบ FM สำหรับการให้บริการกระจายเสียงประเภทกิจการบริการสาธารณะโดยกำหนดให้ใบอนุญาตมีอายุไม่เกิน 5 ปีก็คือตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2573 นะคะท่านผู้ฟังคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะถือว่าในเรื่องของการขออนุญาตก่อตั้งสถานีวิทยุเพื่อที่จะใช้คลื่นกระจายเสียงนั้นมาช่วยในเรื่องของการเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะคนเรานะคะมีกายกับใจนะคะจิตในรายการใจใส่กายสุขดิฉันจะพูดอยู่เสมอว่าเมื่อไหร่ที่เรามีสุขภาพดีใจดีแล้วเราก็จะสามารถทำอะไรต่างๆที่ดีๆได้เยอะเลยนะคะแต่ถ้าบางคนกายดีแข็งแรงแต่ใจไม่ดีก็สามารถทำสิ่งที่ทำลายล้างได้มากมายด้วยเช่นกันนี่คือจิตใจของมนุษย์ที่ยากแท้อย่างถึงนะคะดังนั้นนะคะ
การสื่อสารในเรื่องของหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นำโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะพระภิกษุสงฆ์หลายๆรูปนะคะที่ทำอยู่นะปัจจุบันนี้เราก็เห็นเชิงประจักษ์แต่เราใกล้ชิดแล้วก็ได้สนองงานนะคะได้มีส่วนร่วมด้วยบุญอันยิ่งใหญ่นะคะเราก็รู้สึกภาคภูมิใจในเรื่องของการทำสถานีวิทยุของคลื่นวัดป่าจริยธรรมนะคะคลื่น 96.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้นะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการที่ช่วยให้มูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อเกิดขึ้นช่วยให้การดำเนินงานของสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลยคลื่น 96.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้สามารถดำเนินกิจการต่อได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งค่ะวันนี้นะคะเราก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ากิจกรรมอะไรต่างๆนั้นเราก็ต้องมีงานในวันรวมบุญเช่นเดียวกับวันนี้ค่ะวันนี้เราเป็นวันที่เราจะทำบุญสถานีแต่เราก็ทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยการทำพิธีนะคะพิธีฉลองประเรียนธรรมถวายมุทิตาจิตสักการะพระภิกษุสามเณรผู้สอบผ่านประโยค1ถึง2ถึง6ปี68นะคะโดยเป็นเจตนาที่ท่านพระครูจริยสารธรรมที่เป็นเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมนั้นนะคะท่านก็มีปฏิปทาเล็งเห็นความสำคัญของการที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ยืนยาวได้เนี่ยให้ยั่งยืนได้เราจะต้องมีผู้สืบทอดเพราะว่าทุกคนที่เกิดมาเนี่ยมันก็มีวันสิ้นสุดถูกไหมคะทุกคนเกิดมาคู่กับวันที่จะตายอยู่แล้วการที่จะมองการไกลแล้วก็เห็นความสำคัญเห็นประโยชน์แล้วก็ทำให้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงแต่ว่ามีความเสี่ยงที่เราจะพยายามให้มันยืนยาวมากที่สุดเป็นรุ่นต่อรุ่นเนี่ยเป็นการมองการไกลนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องสนับสนุนนะคะปฏิปทากิจวัตรของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้นำทางไว้แล้วนะคะวันนี้เราจึงมีกองผ้าป่าเพื่อที่จะสมทบทุนนะคะให้ทุนนะคะให้ทุนการศึกษาแก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทางบาลีในวันนี้นั่นเองนะคะก็ขอเรียนนะคะท่านพุทธศาสนิกชนกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูจริยสารธรรมที่เรามาด้วยความเชื่อความศรัทธาในคุณงามความดีวันนี้นะคะทุกคนคงมาด้วยใจที่บริสุทธิ์มีใจที่ตั้งมั่นที่จะทำบุญเราก็หวังว่ากิจการต่างๆของท่านพระครูจริยสารธรรมที่ท่านมีเจตนาดีเพื่อสาธารณชนเนี่ยจะดำเนินต่อไปได้วันนี้กองทุนจะสำเร็จลงได้ก็ด้วยปัจจัยของสาธุชนนะคะของกัลยาณมิตรทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ทั้งใกล้และไกลท่านใดที่มาไม่ได้นะคะเราก็มีในเรื่องของโอนบัญชีนะคะเงินที่ได้มาเราจะมาสนับสนุนในเรื่องของนักเรียนบาลีนะคะภิกษุสามเณรพระภิกษุสามเณรที่ท่านได้มีความตั้งใจในการที่จะเรียนในเรื่องของบาลีแล้วก็ทำหลักธรรมต่างๆนะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเรามาแล้วก็ปัจจัยที่เราได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนั้นเราจะทำให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะร่วมบุญได้ด้วยการสแกนก็ได้นะคะหรือขอใบอนุโมทนาบุญใบอนุโมทนาบุญถ้าหากว่าเราต้องการในเรื่องของประโยชน์ทางภาษีนะคะบางท่านที่ประกอบอาชีพแล้วก็มีรายได้แล้วก็จำเป็นที่จะต้องไปลดหย่อนภาษีเราก็สามารถที่จะสแกน QR code ทำบุญแล้วก็ไปลดหย่อนภาษีได้2เท่านะคะหมายความว่าถ้าเราบริจาค 1,000 เราก็สามารถไปลดหย่อนภาษีได้ 2,000 นะคะดังนั้นเรื่องนี้นะคะเราก็จะได้ทั้งประโยชน์เราณปัจจุบันแล้วก็ประโยชน์จิตใจเราในอนาคตคือเรื่องของบุญนั่นเองนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมรวมถึง
โรงทานด้วยนะคะโรงทานต่างๆวันนี้มาด้วยใจค่ะแล้วก็มาด้วยความตั้งมั่นว่าสิ่งที่ทำวันนี้จะให้คนที่มาร่วมงานอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็มีกำลังทางกายนะคะในการที่จะมาร่วมทำบุญในวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะก็ขอเชิญสาธุชนพุทธศาสนิกชนทุกๆท่านนะคะได้อยู่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะกำหนดการคร่าวๆนะคะที่จะมีในต่อไปนี้นะคะช่วงนี้นะคะ9 นาฬิกาถึง12 นาฬิกาถึงเที่ยงเนี่ยนะคะหรือตลอดทั้งวันเลยค่ะถึงพรุ่งนี้นะคะเราก็จะตั้งกองผ้าป่ากองทุนกองบุญทุนการศึกษาณศาลาพุทธังกรแห่งนี้แล้วก็สามารถบริจาคได้ที่กองอำนวยการนะคะเพื่อที่จะได้เอารายได้จำนวนเงินที่ได้ซึ่งเป็นเรื่องของจำเป็นนะคะจริงๆแล้วนะคะมีหลายๆท่านที่พูดถึงได้ยินข่าวว่าการทำบุญด้วยเงินปัจจัยก่อให้เกิดอะไรนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้เราก็ขอให้ใช้ปัญญาใช้สติใช้การวินิจวิเคราะห์ด้วยสติปัญญาของเราที่เห็นตรงเห็นชอบและด้วยความเชื่อและศรัทธาอย่างถูกต้องเนี่ยนะคะในการที่เราจะทำอะไรต่างๆให้สำเร็จลุล่วงวัตถุประสงค์ของกองบุญในวันนี้นะคะเราก็ทำมาใช้จ่ายในกิจการต่างๆของวัดป่าจริยธรรมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นกองบุญเป็นทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์สามเณรซึ่งเป็นความตั้งใจนะคะเป็นปฏิปทาของท่านพระครูจริยสารธรรมที่ท่านอยากจะให้หน่อเนื้อพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นด้วยการที่มีความรู้นะคะการเรียนในเรื่องของปริญญาธรรมต่างๆเนี่ยจึงมีความสำคัญและจำเป็นเมื่อทำมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะแล้วก็เห็นความสำเร็จนะคะซึ่งพระภิกษุสามเณรเราก็จะเลื่อนระดับจากประโยค1 2 3 4 5 6จนสูงสุดตอนนี้ที่ปริญญา6นะคะเราก็คงจะมีความภาคภูมิใจร่วมกันแล้วก็เป็นความมองถึงการพัฒนาที่เติบโตนะคะหลายๆท่านก็คงจะมาทุกปีดิฉันมาเองมาทุกปีนะคะในวันทำบุญสถานีเนื่องจากว่ามองว่าเรามาดูความเติบโตมาด้วยใจที่ศรัทธาแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทำนั้นคือประโยชน์ของสาธารณะแล้วก็เป็นประโยชน์ที่เราพึงกระทำในฐานะของพุทธศาสนิกชนนะคะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะเราก็มีโอกาสอันดีหลังจากที่เราได้มาร่วมกองบุญกองทุนการศึกษาแล้วนะคะถ้าหากท่านใดที่อยู่ไกลไม่ได้มาร่วมบุญวันนี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารทาง Facebook Live ของวัดป่าจริยธรรมOfficial นะคะแล้วก็ TikTok หรือ YouTube ต่างๆที่ทาง IT ทางเทคโนโลยีได้ลงไปแล้วก็สามารถที่จะไปดูข้อมูลในการที่จะโอนปัจจัยนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพราะว่าการทำจัดงานแต่ละครั้งนั้นนะคะวัดป่าจริยธรรมเหมือนจัดงานใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วคนที่ทำงานเป็นมดงานอยู่จริงๆเนี่ยมีไม่เยอะค่ะแล้วก็ปัจจัยต่างๆนั้นเราไม่มีรายได้จากการหากำไรจากอะไรต่างๆไม่มีนะคะวัดป่าจริยธรรมการแสดงของมหรสพต่างๆขายบัตรอะไรไม่มีนะคะแต่ได้มาจากความศรัทธาเชื่อมั่นแล้วก็เป็นการบริจาคจากใจของพุทธศาสนิกชนล้วนๆเลยนะคะดังนั้นนะคะเพื่อให้กิจกรรมต่างๆที่เรามองแล้วก็เห็นแล้วก็เชื่อศรัทธาว่าสิ่งนี้จะช่วยให้เรามีความสุขนะคะเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนที่แท้จริงจะทำให้หลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแผ่ขยายต่อไปศาสนาพุทธของเราที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแบบอย่างแล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้ศึกษาเรียนรู้มีประสบการณ์แล้วก็มาถ่ายทอดต่อนำทางเราต่อเราเชื่อเช่นนั้นว่าเป็นทางที่ดีเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะดำเนินต่อไปนะคะ
วันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราตั้งกองพระบาทร่วมกันแล้วที่กองอำนวยการนะคะก็สามารถทำบุญแล้วก็จดรายชื่อนะคะเพื่อที่จะได้มากล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมบุญค่ะดิฉันก็อยากจะขออนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์นะคะเมื่อเช้ามีพิธีการแห่นะคะจะเรียกว่าขบวนแห่พัดประเรียนธรรมนะคะจากวัดป่าจริยธรรมไปหลายที่เลยนะคะไปน้ำสวยพักดีวังเย็นท่าสะอาดนาด้วงนาดอกคำแล้วก็กลับมาทำพิธีกรรมต่างๆเรียบร้อยแล้วที่วัดป่าจริยธรรมณศาลาทีปังกพุทธังกรครั้งนี้นะคะก็มีท่านพระอาจารย์ตะวันวัดป่ามุจรินนะคะท่านก็มาช่วยในเรื่องของรถขยายเสียงนะคะเพราะว่าแห่ไปเงียบๆก็คงไม่มีใครรู้ว่าเราทำอะไรกันนะคะจึงต้องมีการใช้เสียงขยายนะคะเพื่อที่จะได้สื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นนะคะได้รับรู้นะคะซึ่งค่าใช้จ่าย 3,000 บาทนี้ท่านก็ไม่ได้รับนะคะแล้วก็ทำบุญร่วมกับวัดป่าจริยธรรมต่อนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพระอาจารย์ตะวันวัดป่ามุจรินด้วยนะคะแล้วก็มีผู้ที่มาทำบุญที่จะรับนะคะต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะคะพุทธศาสนิกชนนะคะลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูจริยสารธรรมแล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ตามมาร่วมบุญนะคะจะได้มีความสุขกายด้วยการอิ่มท้องนะคะก็มาร่วมโรงทานหลายๆโรงทานดิฉันก็อยากจะขออนุโมทนาบุญในรายชื่อโรงทานที่มาช่วยในวันนี้ดังนี้นะคะโรงทานน้ำหวานนะคะของแม่น้องมัดบ้านห้วยตาดพี่วันนีนะคะคัตเจอร์แบ็กนะคะกทมแม่เอิญบ้านห้วยตาดหมอกิตติภพหงษาแม่ส้มบ้านโพนสว่างคุณทองยุ่นโพดอกไม้นะคะอันนี้ก็มาทำโรงทานน้ำหวานนี้ก็ขออนุโมทนาบุญเมื่อมาที่วัดแล้วนะคะถ้าหิวก็เชิญที่โรงทานนะคะโรงทานนี้คือที่บอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะก็ขอให้ทานกันอย่างพอดีนะคะอย่าให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะแล้วก็เมื่อทานแล้วนะคะก็ขอความร่วมมือดูแลในเรื่องของความสะอาดด้วยนะคะแยกขยะอันไหนขยะเปียกขยะแห้งเพื่อที่เมื่อเสร็จงานแล้วมดงานของวัดป่าจริยธรรมที่มีอยู่เล็กน้อยเนี่ยนะคะจะได้ทำงานด้วยความสะดวกแล้วก็เก็บให้สะอาดเรียบร้อยเหมือนเดิมให้มากที่สุดการที่เราได้ช่วยนะคะแค่ช่วยดูแลตนเองไม่เป็นภาระของใครนั่นก็คือบุญแล้วนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะโรงทานไอศครีมนะคะมีคุณยายแพรวคุณยายแพรวจันบงแม่เนนณภัทรราชสีเมืองนะคะบ้านส่งเปื่อยนี้ก็มาร่วมไอศครีมเย็นๆหวานๆนะคะก็สามารถไปทานได้ที่โรงทานนะคะก็มีโรงทานแม่หนูพิษชมพูวิเศษนะคะพ่อไพจิตชมพูวิเศษแม่สำเนียงภูดวงดาษอันนี้ก็เป็นข้าวจี่นะคะบ้านหนองขามโนนงามนะคะแล้วก็โรงทานต่อไปนะคะเป็นโรงทานของแม่พาดกงภูทรพร้อมญาติพี่น้องนะคะท่านก็มาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก็สามารถที่จะไปรับก๋วยเตี๋ยวได้นะคะอันนี้มาจากบ้านนาด้วงของเรานี่เองใกล้ๆนี่เองนะคะมีโรงทานกาแฟโอวัลตินนะคะตั้งแต่ตลอดงานเลยก็ว่าได้นะคะเป็นไร่ป่าหลงเลยนาด้วงนี่เองนะคะของตำบลนาด้วงนะคะลูกศิษย์วัดป่าจริยธรรมนะคะแม่ออนวงจันทร์พร้อมญาติอันนี้ก็ทำอาหารตลอดงานนะคะที่อยู่นาดอกคำใกล้บ้านแล้วก็เป็นที่ตั้งของวัดป่าจริยธรรมนี้ของเรานะคะมีโรงทานของแม่ครูประภัยวันโพธิโนพร้อมญาติธรรมอันนี้ก็อยู่บ้านโนนงามนะคะมาทำไข่ม้วนเมื่อเช้านี้ได้ทานแล้วนะคะท่านเอามาให้ทานอร่อยมากนะคะต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เจ้าภาพของโรงทานแม่กองแสงโพนะคะมาจากสุวรรณคูหาหนองบัวลำพูอันนี้ก็มีโรตีมีข้าวทอดนี้ก็อร่อยนะคะ ไปชิมกันนะคะ ชิมให้พอดีนะคะ เพราะว่าจะได้ทานอย่างอื่นได้ด้วยนะคะโรงทานมหาหม่อนสุเมธนะคะแล้วก็ยายเหลาแถวอุทุมนะคะตำบลนาด้วงอันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารลาวๆพื้นบ้านเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ก็เลี้ยงตลอดงานทุกครั้งที่มีงานของวัดป่าจริยธรรมนะคะก็เอาบุญและก็อนุโมทนาบุญด้วยกัน ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีเวลามาก็สามารถร่วมปัจจัยได้นะคะเพื่อที่จะเอาไปซื้อของมาทำโรงทานให้ครบตลอดงานค่ะโรงทานคุณยายน้องกวางยายยุ้ยยายตั้มยายบอยนะคะบ้านศรีสะอาดก็มาตำกล้วยนะคะตำกล้วยตำซัวอันนี้น่าจะอร่อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์บุญยวัฒน์ท่านอาจารย์ดร.บุญยวัฒน์มาเปลี่ยนเราก็จะไปกินตำซัวนะคะ แต่ตอนเที่ยงนี้ทานเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะขอบคุณมากค่ะอู้โทษว่าเป็นห่วงกันเนาะเนี่ยยังไม่ถึงเลยเนี่ยมีชื่อหรือยังคะอู้ต้องลงค่ะว่ายังไงคะเขียนก่อนค่ะลงบุญอะไรนะคะบุญแจกทานปันสุกโอเลี้ยงโรงบุญแจกทานปันสุกโอเลี้ยงอร่อยว่าอย่างนั้นต้องไปชิมนะคะโดยอุบาสกจักริดใช่ไหมคะคมกริดโอ้จักริดลูกชายค่ะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะเพราะว่าท่านก็มาทุกครั้งที่มีงานของวัดป่าจริยธรรมค่ะโอเลี้ยงหวานๆเย็นๆอร่อยนะคะอย่าลืมไปทานกันค่ะอันนี้ก็คือโรงทานสำหรับวันนี้นะคะแล้วพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวยังพูดไม่จบวันนี้ต่อก่อนสักหน่อยนะคะพอบ่ายโมงนะคะบ่ายโมงถึงบ่ายสามนะคะอันนี้ก็จะมีวันนี้จะมีเสวนาเรื่องเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะพระมหาสุกันเตชะธรรมโมนะคะแล้วก็พระภิกษุสามเณรที่เราส่งไปเรียนนะคะก็จะมาพูดคุยให้ฟังว่าไปเรียนนี่มันยากเย็นไหมต้องใช้ความอดทนวิริยะอุตสาหะขนาดไหนนะคะรวมทั้งพระผู้สอนพระพี่เลี้ยงเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างถึงสำเร็จนะคะวันนี้จะมีเสวนากันก็ขอเชิญนะคะผู้ที่ดำเนินรายการก็จะมีท่านอาจารย์ดร.อุดรจันทวันและก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์นะคะถึงบ่ายสามแล้วก็หลังจากบ่ายสามถึง15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะคะก็จะมีการเสวนาวิชาการสักหน่อยหนึ่งนะคะเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนายุคใหม่โดยผู้บริหารสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาหลายๆคลื่นนะคะจะมาเสวนาพูดคุยกันเตรียมรับฟังรับชมนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสนะคะเพราะว่าเราอาจจะเห็นว่าทำสถานีวิทยุเนาะมีนักจัดรายการนู่นนี่นั่นทำยากเย็นขนาดไหนต้องทำอย่างไรถึงจะเข้าถึงยากเย็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันวันนี้นะคะแล้วก็พอเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในโอกาสครบรอบ 21 ปีการก่อตั้งสถานีวิทยุของวัดป่าจริยธรรมค่ะมาฟังกันนะคะช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 6 โมงเช้านะคะเราก็จะมีการเฉลิมฉลองนะถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองของวัดป่าจริยธรรมที่ทำมาตลอดนะคะก็คือการมีงานมงคลงานใดๆที่เราบอกว่าดีเนี่ยเฉลิมฉลองด้วยการฟังการแสดงพระธรรมเทศนาบรรยายธรรมะตลอดทั้งคืนนะคะไม่มีอะไรนะคะไม่มีหางเครื่องไม่มีวงดนตรีแต่เราจะมีแต่เสียงพระแสดงธรรมเทศนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหาที่ไหนหายากแต่หาได้ง่ายที่วัดป่าจริยธรรมขอเชิญชวนนะคะญาติธรรมทั้งใกล้และไกลวันนี้ถ้าหากว่ามีเวลาหรือพยายามหาเวลานะคะมาฟังธรรมกันนะคะหรือถ้าไม่มีเวลาได้มาจริงๆนะคะถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดนะคะทางวัดป่าจริยธรรม
Official นะคะก็สามารถติดตามรับฟังรับชมได้ตลอดทั้งคืนนะคะส่วนวันพรุ่งนี้นะคะวันที่10 มีนาคม 2569 เริ่มตั้งแต่7:30เป็นต้นไปนะคะมาทำบุญตักบาตรกันค่ะเนื่องในโอกาสอายุวัฒนมงคล54 ปี 29 พรรษาของท่านพระครูจริยสารธรรมค่ะเราผู้มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นำทางด้านจิตวิญญาณนะคะเราผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหานะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะเราก็มาแสดงมุทิตาจิตนะคะมาร่วมนะคะทำบุญนะคะโอเคแล้วก็มากะ8 โมงนะคะมาร่วมถวายพระตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรที่มาร่วมงานดังนั้นพรุ่งนี้นะคะถ้าหากว่าญาติธรรมท่านใดที่อยากจะนำอาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะตักบาตรแล้วทำอาหารหม้อข้าวหม้อแกงหม้อมาร่วมกันก็ได้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้คาดว่าพระภิกษุสามเณรอาจจะมาหลายรูปนะคะมาช่วยกันดูแลนะคะทำอาหารมานะคะที่วัดป่าจริยธรรมแล้วก็ถวายพระตาหารกันตอน8 โมง9 โมงนี่ก็ถวายน้ำสงฆ์นะคะถวายน้ำสงฆ์แล้วก็แสดงมุทิตาสักการะพระครูจริยสารธรรมนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะส่วนเวลา10 มาถึง 10 นาฬิกานี่ก็เป็นพิธีถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสงฆ์มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนทางธรรมนะคะที่ได้ส่งไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะกองทุนบุญกองทุนการศึกษาเราก็จะได้มามอบให้กับพระภิกษุสามเณรที่ได้เรียนมาด้วยความวิริยะอุตสาหะนะคะเป็นการให้กำลังใจนะคะไม่ได้บอกว่าคนนั้นจะได้ทุนเท่านั้นเท่านี้แต่เป็นการให้กำลังใจว่าท่านได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีความวิริยะอุตสาหะท่านก็ควรจะได้กำลังใจก็ได้จากเราที่เป็นสาธุชนนี้แหละค่ะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะกัลยาณมิตรหรือลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระครูจริยสารธรรมมาร่วมบุญกันในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะ7:30มาทำบุญตักบาตรกันค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาแสดงมุทิตาจิตสักการะพระครูจริยสารธรรมที่ถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณของเราที่เราเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่ท่านทำอย่างว่ามีประโยชน์เพื่อสาธารณะอย่างแท้จริงนะคะท่านเป็นผู้เสียสละนะคะแต่ท่านเสียสละทุกวันแต่เราจะหาเวลามาเสียสละใน1 วันที่มาแสดงมุทิตาสักการะท่านในครบรอบอายุวัฒนมงคล54 ปีนะคะ29 พรรษาในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะกล่าวถึงนะคะก็คือเรื่องของผู้มาร่วมบุญค่ะดิฉันขออนุญาตกล่าวนามนะคะขานนามอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มาร่วมบุญนะคะในการทำบุญกับวัดป่าจริยธรรมในวันนี้นะคะส่วนหนึ่งเราก็เอามาใช้จ่ายในเรื่องของการจัดงานการใช้จ่ายในวัดป่าจริยธรรมไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันในการเดินทางไปทำกิจต่างๆของท่านพระครูจริยสารธรรมนะคะเราก็ใช้ปัจจัยส่วนที่เราทำบุญในแต่ละครั้งนะคะขอบคุณมากค่ะโอ้ได้หลายแก้วสงสัยจะได้กินเยอะกว่าคนที่อยู่ข้างนอกแน่เลยขอบพระคุณมากนะคะค่ะบุญนะคะไม่ต้องทำไกลเนาะขอบคุณมากนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่สำเนียงที่ดินดำนะคะบ้านแสงดาวเนาะ100 บาทค่ะแม่มาลิวงศาเสนา100 บาทแม่สมบัติวันทองสุข100 บาทนี้โอนมานะคะคุณบุธิพรวัฒนะ100 บาทอันนี้ก็โอนนะคะนางสาวอริญญาคำพรหมมี100 บาทอันนี้ก็โอนอนุโมทนาบุญนะคะดังนั้นนะคะถ้าท่านใดที่มาณวัดป่าจริยธรรมก็สามารถที่จะมาทำบุญร่วมด้วยเลยที่กองอำนวยการนะคะแล้วก็สแกนจ่ายก็ได้นะคะสแกนทำบุญนะไม่ใช่สแกนจ่ายเนาะซื้อของบ่อยนะมีแต่สแกนจ่ายวันนี้เราก็มีอำนวยความสะดวกค่ะสแกนทำบุญแล้วก็จะเชื่อมกับ
สัมภากระโดยตรงเลยนะคะแล้วก็จะไปขึ้นว่าเราทำบุญอะไรยังไงเท่าไหร่แล้วก็สามารถใช้เป็นลดหย่อนภาษีได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ใบอนุโมทนาบัตรแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นเนาะด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะคะก็สามารถที่จะอำนวยความสะดวกในการทำความดีหรือไม่ก็เหรียญทุกอย่างมีสองด้านเสมอนะคะบางเรื่องมันก็สามารถทำลายล้างได้อย่างรวดเร็วมหาศาลเหมือนอย่างที่เราได้ฟังข่าวนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านและท่านสาธุชนที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้นะคะข่าวสารต่างๆนั้นเรารับฟังมาทุกวันอยู่แล้วแหละนะคะเดี๋ยวนี้เปิดทีวีเปิดโทรศัพท์นะก็จะได้รับฟังข่าวต่างๆของโลกภายนอกเนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วเราก็สะสมฟังปุ๊บก็สะสมเข้าไปในจิตเราแล้วนะคะคิดไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราจะอยู่ได้หรือเปล่าจะเกิดนิวเคลียร์ไหมเราจะอยู่ยังไงน้ำมันจะแพงไหมจะอยู่ได้ยังไงลูกเต้าอยู่นู่นนี่ก็เป็นห่วงก็กังวลไป108,000 ประการอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์เรานะคะแต่ถ้าเรารู้ในสติเรามีสติเนาะสตินี้ก็สำคัญแต่เราก็ขาดอยู่เป็นประจำนะคะวันนี้ถ้าหากว่าเรามีโอกาสมาที่วัดป่าจริยธรรมแล้วก็มาฟังธรรมเราก็จะได้มีจิตใจรวมแล้วเราก็สามารถที่จะเข้มแข็งออกไปต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆภายนอกได้อย่างมีสตินะคะแล้วเราก็จะมีความสุขมากขึ้นทุกน้อยลงหรือไม่ก็อาจจะไม่สุขไม่ทุกข์เลยนะคะดังนั้นนะคะเรื่องของการดูแลตนเองทางด้านร่างกายและจิตใจนั้นเราจึงจะต้องดูแลไปพร้อมๆกันนะคะในการที่จะรู้แจ้งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นเราต้องมีประสบการณ์อยู่กับสิ่งนั้นก่อนนะคะฟังมาเฉยๆแล้วมาคิดมโนเอาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เกิดในสิ่งเหมือนกับที่เราต้องการให้เกิดหรือบางทีมันก็ไม่ได้เป็นความจริงเหมือนเราที่คิดเอานะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราเจอด้วยตัวของเราเองในสถานการณ์นั้นๆเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการคิดอารมณ์ความรู้สึกเราก็จะทำความเข้าใจไปทีละขั้นตอนจนรู้แจ้งนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่วัดป่าจริยธรรมนะคะวันนี้อยู่ร่วมกันฟังเทศฟังธรรมถึงสว่างถึงพรุ่งนี้กันเลยจะดีมากนะคะขออนุโมทนาบุญต่อนะคะสำหรับผู้ที่มาร่วมบุญในวันนี้นะคะก็มีคุณแม่พิมลศรีมาศนะคะบ้านโพนสว่าง1,000 บาทนะคะกองทุนมูลนิธินะคะคุณแม่โยนศรีหาบุตรบ้านพะเนียง 1,000 บาทคุณแม่โสภาวงฝ่ายแดงนะคะบ้านโพนสว่าง100 บาทค่ะคุณแม่สากลพลล่านะคะคุณแม่วิมลปราบมนตรีคุณแม่ปานตะวันคำสุขอันนี้คนละ 1,000 บาทนะคะคุณแม่สุทัศน์ประหลัดกองบ้านศรีปทุม 1,000 บาทค่ะคุณแม่หนูนายแสนสดบ้านนาด้วง 1,000 บาทอันนี้โอนเข้าบัญชีนะคะแม่นวลศรีสุทธิประภานะคะบ้านโนนขมิ้น100 บาทค่ะพ่อชายคนกลาง100 บาทแม่ออนมหาฤทธิ์200 บาทแม่ถาวรมลีแก้ว200 บาทพ่อรถป้องภัย100 บาทแม่หนึ่งคำเถา 1,000 บาทนะคะแล้วก็มีทำบุญอุทิศด้วย 1,500 บาทแล้วก็มีข้าวเปลือกมาให้ด้วยนะคะคุณแม่หนูเกตพากระจ่างนะคะบ้านน้ำสวยพักดี 1,000 บาทนะคะแม่เอิญดีบุรีแม่โจโพดอกไม้อันนี้ก็ 1,000 บาทค่ะแม่ดักนะคะอภัยนะคะบ้านห้วยตาดแม่แขกนวลติ่งแม่ชินนี่ก็แม่แขกนี่ 1,000 บาทนะคะกับแม่ดักเนาะคุณยายชินนี่100 บาทค่ะแม่ยายแพรวนะคะจันบงบ้านส่งเปื่อยนี้200 บาทพร้อมน้ำ3 แพ็คนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกบุญนะคะที่มาด้วยใจแล้วก็เสียสละทรัพย์เพื่อจะให้เกิดประโยชน์ในการที่จะสืบทอดสืบต่อคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในหลักของพระพุทธศาสนาของเรานะคะแม่ต้นกล้าจันบงบ้านส่งเปื่อย100 บาทค่ะแม่ต๋อมสิทธิศรีจันทร์บ้านศรีสะอาด 1,000 บาท
พระยูหะนะคะนันทสมบัตินะคะ100 บาทค่ะแม่สุนิตตลาดไทยสงฆ์100 บาทแม่ชีอรพินปานแดง 1,000 บาทคุณยายมาลีคำกองนะคะ 1,000 บาทค่ะพี่มีน้องกัปตัน100 บาทคุณสุภาพรบุญประดม100 บาทนะคะแม่มนูนศรีโยบายบ้านป่าหวาย200 บาทพร้อมกับข้าวสาร2 กิโลนะคะแม่ลำลองชมพูวิเศษบ้านป่าหวาย200 บาทค่ะแม่ธัญพรนะคะตะละสายทอง100 บาทแม่บุญศรีทวิลาบ้านวังทอง1 กองทุนคือ 1,000 บาทค่ะแม่ทองคำทวิลานะคะ100 บาทแม่พาดกงภูทรนะด้วง100 บาทคุณสุทธิตากงภูทร100 บาทนะคะแล้วก็เด็กหญิงสรินทรยามานนท์บ้านสงเปื่อย40 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญในทุกๆปัจจัยนะคะที่ได้เสียสละนะคะเพื่อที่จะได้สะสมความรู้สึกที่ดีๆนะคะขณะที่เราทำบุญนะคะดิฉันเชื่อแน่ว่าเราคงไม่ได้อยากได้อะไรถ้าอยากได้เราก็คงไม่ให้ถูกไหมคะแต่เราได้เสียสละด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วก็หวังด้วยในใจว่าสิ่งที่เราเสียสละไปจะก่อให้เกิดประโยชน์กับสาธารณชนนะคะความดีที่เราได้คิดและลึกเช่นนั้นเนี่ยมันก็จะสะสมในดวงจิตของเราให้ผ่องใสขึ้นนะคะละซึ่งความโลภความโกรธความหลงลงไปได้ใจเราก็เป็นสุขแล้วอันนี้ก็ถือว่าบุญนะคะขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่วาสนาวังซ้ายสุวรรณคูหา1 กองทุน 1,000 บาทค่ะคุณแม่นิยมแพรรัตน์สงฆ์นะคะขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะเพราะว่าตัวหนังสือแบบขอมมากเลยนะคะ200 บาทค่ะแม่แปรงสุชัยราชนะคะ200 บาทแม่รำพูนอุปถา200 บาทแม่ทองมีแดงนา200 บาทนะคะอยากจะอนุโมทนาบุญอีกอันหนึ่งก็คือคุณแม่ตุ๋ยนะคะคือคุณแม่ประสิทธิ์ตันตุลาเนี่ยที่น้ำหยดทิพย์แต่ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ท่านเลิกทำแล้วท่านได้มาภาวนาดูแลในเรื่องของอาหารถวายพระภิกษุสงฆ์ในวันพรุ่งนี้นะคะก็ขอบอกบุญไปกับทุกท่านว่าพรุ่งนี้นะคะในการที่จะรองรับพระภิกษุสงฆ์เราก็ไม่รู้ว่าจะมากี่รูปแต่คิดว่าน่าจะเยอะ60 รูปขึ้นหรือเปล่านะคะไม่แน่ใจนะคะก็ขอให้ทำอาหารนะคะมาร่วมบุญในวันพรุ่งนี้ที่จะถวายพระนะคะร่วมกับแม่ตุ๋ยนะคะที่จะเป็นผู้ดูแลอาหารของคณะสงฆ์ในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นบุญร่วมกันนะคะขออนุโมทนาบุญต่อนะคะแม่บัวลองเดอรูนะคะทำบุญ1 กองทุน 1,000 บาทแม่ทองขันพิทักษ์สริงคารนะพร้อมลูกหลาน 1,000 บาทแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลแม่ชีนงลักษณ์ราชวงศ์ทิศโชคชัยแก่นจำปานี้1 กองทุน 1,000 บาทค่ะว่าที่ร้อยตรีเกษมมนทิราลักษณ์สนผู้ภูกระดึงนี่500 บาทค่ะแม่ครูปรภัยวันโพธิโนโนนสมบูรณ์100 บาทเด็กหญิงอภัชราโพธิโน20 บาทแม่ลำพูนแก้วหานามโนนงาม100 บาทพร้อมข้าวสารด้วย1 กิโลนะคะคุณแม่แตงอ่อนบ้านพรประเสริฐ200 บาทค่ะทำบุญวันเกิดพระอาจารย์ด้วย500 บาทนะคะแม่มนคำหงษาอำเภอนาวัง100 บาทค่ะคุณวราพรสัจเขตอำเภอนาวัง100 บาทคุณบุษยาสัจเขตอำเภอนาวัง100 บาทยายจิตสานนสมบูรณ์100 บาทค่ะแม่ชีแวววันวงโคกสูง1 กองทุน 1,000 บาทนางมาลีคำกอง1 กองทุน 1,000 บาทค่ะน้ำดื่มปุริศนะบ้านนาด้วงนะคะทำบุญน้ำดื่ม50 แพ็คนะคะดิฉันเองดร.นิวาอ้วนศิรินะคะและก็ครอบครัวค่ะทำบุญ3 กองทุน 3,000 บาทค่ะแม่ชีอรพินปานแดง1 กองทุน 1,000 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะทุกบาททุกปัจจัยนะคะล้วนมาจากใจมาจากการทำประกอบอาชีพที่ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เก็บหอมรอมริบไว้เพื่อที่จะสะสมบุญในส่วนหนึ่งนอกจากวัตถุต่างๆนะคะบ้านเรือนนะคะรถลาที่ดินนะคะแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆที่เราทำไว้นะเป็น
รูปธรรมภายนอกนั่นก็ถือว่าเป็นบุญหนึ่งเพราะว่ามันจะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการอยู่สุขสบายมีจิตใจที่อยากจะทำบุญต่อนะแต่ส่วนหนึ่งเราก็มาฝากไว้ในบุญที่เป็นนามธรรมนะคะเพื่อที่จะต่อไปในอนาคตนะคะในชาติหน้าถ้าหากว่าเราเชื่อว่าชาติหน้ามีจริงนะคะดิฉันเชื่อนะคะใครที่ยังไม่เชื่อก็ลองมาทำบุญดูก่อนนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าความสุขที่ได้จากการทำบุญกับการที่เราได้สุขสบายภายนอกทางกายนั้นมันแตกต่างกันถ้าหากว่าเรามีสองสิ่งนี้ไปด้วยกันเพิ่มบุญสิ่งนี้ไปด้วยกันนี่ก็ถือว่าเราไม่เสียชาติที่ได้เกิดมาในชาติหนึ่งแล้วนะคะขออนุโมทนาบุญต่อค่ะคุณแม่น้อยคำเภาอยู่นาดอกคำนะคะทำบุญกองทุน 1,000 บาทค่ะแม่นุนันทกุลอยู่นาดอกคำนะคะ200 บาทคุณยายกนกพันธ์เบ้ามงคล500 บาทค่ะแม่วิวนามวงศานาดอกคำ200 บาทแม่สำเนียงภูดวงดาษนะคะโนนขาม100 บาทแม่หนูพิษชมพูวิเศษโนนงาม200 บาทค่ะคุณพ่อไพจิตชมพูวิเศษโนนงาม100 บาทค่ะคุณแม่คำปุ่นสินเนตรนาดอกคำกองทุนเนน1,000 บาทค่ะพ่อสมเพศคำเผากองทุนสมณเณร 1,000 บาทคุณจิตราคำเผานาดอกคำ 1,000 บาทคุณแม่หนูเตียนสุขคงเจริญห้วยตาด 1,000 บาทค่ะคุณพ่อเทวาเพชรลือชาตาโจ้นะคะ 1,000 บาทค่ะแม่ไขศรีลุนทิละวง 1,000 บาทแม่พักมาตภาพนะคะ 1,000 บาทค่ะแม่ชียุพาพรเจริญเนตร100 บาทค่ะแม่หล่ำประโยคตางนาวาง500 บาทแม่บัวผันอันหนองกุ้ง1กองทุน 1,000 บาทค่ะแม่คุณนุชลินวรรณประเสริฐนะคะแม่มหาอังเปาพร้อมญาติพี่น้อง 1,200 บาทนะคะพร้อมน้ำดื่ม12โหลและขนมอีกมากมายนะคะแม่บนวงคำโสมท่าสวรรค์500 บาทค่ะผู้ที่มาทำบุญในวันนี้นะคะทุกท่านเราก็เชื่อแน่ว่าท่านต้องมีความเชื่อและศรัทธาในบุญถึงได้มาทำนะคะก็ขอให้บุญกุศลที่ได้ทำนี้นะคะช่วยนำส่งความสุขทางใจนะคะการเจริญเติบโตพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณไปถึงที่สุดของการพ้นทุกข์นะคะถึงแม้ว่าเราเชื่อว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้มีความทุกข์แหละเป็นสิ่งสำคัญนะคะแต่เราก็เชื่อว่าสัจธรรมหนึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์เนาะทุกวันนี้พรุ่งนี้อาจจะหายไปมะรืนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่เป็นทุกข์เลยแต่ถ้าวันนี้เราแม้สุขมากเราก็อาจจะทุกข์ในวันพรุ่งนี้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะคะดังนั้นในความไม่แน่นอนนั้นเราก็คิดว่าเราจะมีบุญเป็นที่ตั้งเป็นที่ยึดเหนี่ยวนะคะบุญมุทิตา200 บาทค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะแม่นฤมลค่ะคุณแม่นฤมลนามสกุลอะไรคะแม่อนิชยากรกุลพร้อมครอบครัวค่ะทำบุญอนุโมทนาบุญค่ะ200 บาทนะคะอนุโมทนาบุญค่ะแล้วก็มีผู้ร่วมบุญอีกนะคะบุญสถานีนะคะคุณจิรพงศ์สุริโย 1,000 บาทค่ะคุณอุบลรัตน์โพราช1กอง 1,000 บาทแม่นงคลาน1กอง 1,000 บาทยายรถ500 บาทแม่แต้ว500 บาทแม่ชีพิมพ์ทิพย์พงศรี9กอง 9,000 บาทนะคะแม่อัมพรนาใคร1กอง1,000 บาทแม่ชีสวยเนียมหอม 1,000 บาทแม่สัมมเนรภูผา1กอง 1,000 บาทแม่วาสนาบุตรตาเวียง1กอง 1,000 บาทยายหนิง1กอง 1,000 บาทแม่ชีผินลิลีนะคะ 1,000 บาทค่ะยายลำเพลินแสนสอน 1,000 บาทแม่ชีรัตดาศรีนินจันทร์ 1,000 บาทแม่ชีรัตนาพรพันธบัวศรี 1,000 บาทคุณยายรำไพธนุการ2กอง 2,000 บาทค่ะคุณยายลำดวนธนุการ 2,000 บาทที่สมโยงแถวอุทุม 5,000 บาทแม่เหลาแถวอุทุม 1,000 บาทแม่ทองอ่อนเวียงอิน 1,000 บาทค่ะ
ก็ขออนุโมทนาบุญในทุกๆบุญที่ได้ร่วมบุญกันมานะคะ ดิฉันอีกคนหนึ่งที่เชื่อว่าบุญนั้นเราทำไม่ได้หายไปไหนค่ะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ในที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้นะคะ ถ้าเราเชื่อแล้วเราทำนี้ผลเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ถ้าเราเชื่อว่าบาปบุญไม่มีเราก็ไปทำบาปมา เราจะได้รับผลนั้นแน่นอนค่ะ อย่างน้อยอันดับแรกเลยเราก็จะไม่มีความสบายใจผลที่ตามมาอีกอันนึงถ้าสิ่งนั้นมันผิดกฎหมายบ้านเมืองเราก็จะถูกจับแล้วก็ผลที่หนักไปกว่านั้นเราก็อาจจะถูกนำไปสู่การติดคุกติดตารางสิ้นอิสรภาพนะคะอันนี้ก็คือทางสีดำทางลบแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อมั่นว่าความดีบุญบาปมีจริงเราก็ตั้งใจทำแต่บุญเราก็สบายใจแล้วตั้งแต่ทำเพราะคำว่าบุญก็คือความสบายใจแล้วความสบายใจแล้วส่วนมากเนี่ยเราจะไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะแล้วก็เมื่อทำไปแล้วเนี่ยผลที่ได้กลับมาแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรเป็นความว่างเปล่าแต่อย่างน้อยเราก็ไม่เดือดร้อนถูกไหมคะดังนั้นบุญก็คือความสบายใจค่ะทำแล้วทิ้งไม่ต้องไปคาดหวังมีโอกาสใหม่ทำใหม่นะคะสะสมไปเรื่อยๆแล้วผลบุญที่มีอยู่นั้นก็จะมาตอบสนองเราในภายหลังแน่นอนค่ะค่ะหลวงพ่อชื่ออะไรคะหลวงหลวงพ่อสังวรแก้วดีวัดไหนคะวัดทองสว่างศรีนวลค่ะร่วมบุญด้วย200 บาทสาธุอนุโมทนาบุญนะคะนอกจากท่านจะมาร่วมบุญในงานมุทิตาจิตสักการะของท่านพระครูจริยสารธรรมแล้วนะคะท่านก็ยังร่วมทำบุญสถานีด้วยนะคะ200 บาทก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะทั้งที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมแล้วก็อยู่ทางบ้านนะคะเมื่อท่านได้ฟังเสียงจากสถานีวิทยุแล้วก็ทางสื่อต่างๆจากวัดป่าจริยธรรมที่ออกอากาศอยู่ที่ศาลาพุทธังกรวัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยณขณะนี้นะคะก็ถือว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาดีๆเป็นโอกาสดีๆที่มันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้โอกาสเราในการที่จะทำคุณงามความดีค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะถ้าหากว่ายังไม่ได้ออกมาจากบ้านยังมีเวลาถึงวันพรุ่งนี้นะคะถึง10 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะดังนั้นเรายังมีเวลาเตรียมตัวอีกเกือบ24 ชั่วโมงนะคะ20 กว่าชั่วโมงเนาะดังนั้นให้เวลาตัวเองค่ะแล้วก็วันเวลานั้นเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆขณะไม่มีว่าปัจจุบันพูดเสร็จมันก็เลยไปแล้วเวลาในแต่ละวันมันหมดไปในทุกๆขณะนะคะท่านผู้ฟังคะแต่ถ้าเราคิดว่าในเวลาขณะหนึ่งของชีวิตเราล้วนสำคัญเราก็จะเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตเราก็เลือกเอานะคะไม่มีใครที่จะเลือกให้เราได้บางคนบอกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้เราจึงเกิดมาทุกข์ทรมานทุกข์ระทมกับทุกเรื่องณขณะนี้แต่จริงๆแล้วพิจารณาให้ดีค่ะเราอาจจะเลือกเกิดมาตั้งแต่ชาติที่แล้วไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรไว้บ้างชาตินี้เราจึงมาอยู่ในขณะนี้อันนี้เราเลือกไม่ได้เป็นจริงค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีสติคิดได้ยังมีลมหายใจอยู่ณปัจจุบันนี้เราสามารถเลือกทุกอย่างได้ค่ะเลือกที่จะทำก็ได้เลือกที่จะไม่ทำก็ได้เลือกที่จะทำดีก็ได้เลือกที่จะทำไม่ดีเร็วๆชั่วๆได้อะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นปัจจุบันจึงสำคัญที่สุดเราจะเกิดมาเป็นใครอยู่ไหนอะไรอย่างไรแขนขาพิการหรือแม้แต่ครบ32อวัยวะครบหมดแต่เราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยสักวันหนึ่งเราก็ต้องจากโลกนี้ไปคือตายไปตามธรรมชาติแน่นอนเราจะเลือกเวลาที่เราเกิดมามีลมหายใจแล้วทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุดหรือจะเกิดมาเพื่อที่จะรอเพื่อที่จะตายจากโลกไปอย่างไม่มีความหมายเราเลือกสิ่งไหนสิ่งนี้เราคิดเองได้ค่ะท่านผู้ฟังดังนั้นนะคะสิ่งหนึ่งที่กว่าจะเราคิด
เราจะคิดได้เนี่ยบางทีเราจะต้องอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นผู้ชี้นำทาง เพราะบางคนเกิดมายังคงสติปัญญาน้อยอยู่นะคะปัญญาก็เล็กนิดเดียวนะคะเนื่องจากว่ามีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาที่แตกต่างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามาเจอมาพบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์มีแนวทางมีหลักธรรมมีแนวทางที่ใช้ยึดเหนี่ยวในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเรียนรู้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือกเส้นทางเดินของเราได้ในทุกๆขณะที่มีโอกาสคือในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่สิ้นลมหายใจอยากได้อะไรก็ไม่ได้แล้วมีอะไรต่างๆที่ทำไว้ก็ทิ้งไปเหมือนที่ท่านอาจารย์ดร.บุญยวัฒน์พูดให้ฟังเมื่อเช้านะคะว่าแม้มีสมบัติมากมายขนาดไหนก็ทิ้งแต่ในขณะที่เรามีลมหายใจอยู่เรามีหน้าที่เราก็ต้องทำอย่างงอมืองอเท้านะคะการที่เรามาพร่ำบ่นว่าอุ้ยเกิดมาช่างยากจนนู่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีคนนั้นเขาทำมีตรงมีอะไรมีนู่นมีนี่เยอะแยะไปหมดต้องไปดูว่าเขาทำอะไรเขาทำแตกต่างจากเราไหมเวลา24ชั่วโมงเหมือนกันใน24ชั่วโมงเราทำอะไรอยู่เขาทำงานตื่นมาไปทำงาน8ชั่วโมงหลังจากนั้นไปประกอบอาชีพอย่างอื่นเวลานี้ต้องไปทำนู่นนี่เวลาแทบจะไม่มีเขาใช้เวลา24ชั่วโมงคุ้มค่าแต่เราตื่นมานอนดูโทรศัพท์ติดตามอะไรคะสื่อต่างๆดูสงครามแล้วก็น้อยเนื้อต่ำใจเดี๋ยวก็เกิดวิกลจริตนู่นนี่นั่นก็คิดไปไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยใน24ชั่วโมงแล้วเราจะหวังให้เหมือนกับคนที่เราเห็นว่าเขาประสบความสำเร็จได้อย่างไรคิดให้ได้ค่ะแล้วเราก็จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของเราได้เมื่อเรามีสติและคิดได้นะคะท่านผู้ฟังเบื่อหรือยังคะดิฉันก็พูดไปได้เรื่อยเปื่อยนะคะถูกมอบหมายว่าจะต้องพูดไปถึงบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะอีก30นาทีนะคะอีก30นาทีเราจะทำอะไรนะคะบ่ายโมง13นาฬิกาถึง15นาฬิกาอย่าลืมนะคะช่วงนี้ท่านผู้ฟังที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมนะคะพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในขณะนี้ก็ดูแลตนนะคะทานอาหารดูแลเข้าห้องน้ำห้องท่าพักผ่อนสักหน่อยเวลา13นาฬิกาก็เชิญที่ศาลาพุทธังกรแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะมาร่วมฟังเสวนาเรื่องเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะเมื่อมีผู้พูดผู้เสวนาจะต้องมีผู้ฟังนะคะท่านผู้ฟังก็จะขอเชิญชวนนะคะ13นาฬิกาถึง15นาฬิกาเข้ามานั่งฟังกันในศาลาพุทธังกรแห่งนี้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะบางท่านตอนนี้อาจจะมองว่าพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ความไม่แน่นอนอย่าลืมว่าคือความแน่นอนนะคะถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่แล้วเราก็มองว่าอยากจะไปอยากจะทำให้รีบทำเลยค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรแน่นอนว่าในขณะนี้ที่เราหายใจอยู่เราเดินได้อยู่เราไปทำนู่นทำนี่ได้อยู่อายุเรายังไม่เยอะหรอกยังไม่ต้องทำแต่ปุบปับมาเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดในสมองตีบนะคะอยู่ๆแขนขาอ่อนแรงพูดไม่ได้เดินไม่ได้นะคะแล้วก็มองก็ไม่ชัดวิงเวียนนะได้ส่งโรงพยาบาลไปตรวจแล้วบอกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตมาเลยครึ่งซีกซ้ายขวาพูดก็ไม่ชัดโอกาสที่จะมาก็ไม่มีเลยนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะสื่อสารก็แล้วกันนะคะเพราะว่าด้วยประสบการณ์ชีวิตที่60ปีผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมากพอที่อยากจะแนะนำนะคะแล้วก็ด้วยอาชีพที่เป็นพยาบาลนะคะทั้งการดูแลคนไข้ที่มาหาที่คลินิกหรือแม้แต่การไปดูแลในชุมชนในภาระหน้าที่ที่มีอยู่เนี่ยภารกิจที่มีอยู่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะสื่อสารก็คือว่า
อย่ารอให้ป่วยนะคะท่านผู้ฟังคะแล้วก็ในการวางแผนชีวิตนั้นเราควรจะมีการกระทำในทุกๆขณะถ้าเราสุขภาพดีอยู่ต้องส่งเสริมสุขภาพอะไรบ้างออกกำลังกายกินอาหารดีๆพักผ่อนให้เพียงพอโดยความไม่เครียดนะคะแล้วก็เรื่องของการทำสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้สะอาดแล้วก็น่าอยู่เพราะสิ่งนี้มีผลต่อสุขภาพของเราถ้าเราอยู่ในที่อับชื้นนะคะสิ่งแวดล้อมไม่ดีมีโอกาสที่จะเป็นติดเชื้อโรคห้องหับที่ไม่ได้ทำความสะอาดอากาศไม่ถ่ายเทก็จะเชื้ออะไรวัณโรคเชื้อหวัดเชื้อแบคทีเรียปอดอักเสบอะไรมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดร่างกายเราอ่อนแอลงดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะถ้าเรายังแข็งแรงอยู่ต้องดูแลสุขภาพส่งเสริมสุขภาพแต่ถ้าเมื่อป่วยแล้วล่ะทำยังไงนะคะเมื่อป่วยไม่ว่าใครมันก็สามารถป่วยได้ด้วยความเสื่อมของร่างกายนะคะแล้วก็สุขภาพของเรานั้นมีโอกาสที่จะเจออะไรหลายๆอย่างมลพิษในสิ่งแวดล้อม PM 2.5 จากการเผาควันเมื่อเช้านี้ก็มีควันดำเต็มไปหมดเลยนะคะก็มีโอกาสที่เราจะหายใจเข้าไปแล้วก็ไปติดอยู่ที่ปอดแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอดอักเสบติดเชื้อที่ปอดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยถ้าป่วยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันเนี่ยเราก็ต้องดูแลสุขภาพตามเหตุตามปัจจัยกินยาก็ต้องกินยาลดน้ำตาลกินยาลดความดันกินยารักษาเส้นเลือดไขมันในหัวใจอันนี้ก็กินยาให้ต่อเนื่องแล้วก็ดูแลสุขภาพอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นการออกกำลังกายการไม่เครียดเนาะการที่เรากินอาหารที่เหมาะสมกับโรคอะไรต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้เราต้องทำเองค่ะท่านผู้ฟังเราจะให้ลูกกินยาแทนแล้วเราหายก็ไม่ได้เราจะให้คู่ชีวิตเราไปออกกำลังกายแทนเพราะเราขี้เกียจแล้วเราจะได้แข็งแรงนี้ก็ไม่ได้ดังนั้นนะคะคำพูดที่บอกว่าตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนจึงมาได้ทุกๆเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการที่เราจะทำประโยชน์หรือการทำบุญต่างๆดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะเมื่อมีโอกาสเราต้องรีบทำค่ะวันนี้นะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะคะท่านพระครูจริยสารธรรมท่านสร้างโอกาสแล้วด้วยการจัดงานนะคะจัดงานทำบุญสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยครบรอบ21 ปีอันนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วนะคะแล้วเราก็ยังมีโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคล54 ปี29 พรรษาของท่านพระครูจริยสารธรรมด้วยแล้วอยู่ใกล้ด้วยนะคะอยู่วัดป่าจริยธรรมตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยไปมาก็สะดวกเพราะว่ามีถนนลาดยางนะคะถึงว่าจะมีหลุมมีบ่อบ้างก็นิดหน่อยนะคะมาถึงได้นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะวันนี้ยังมีเวลาเหลือเพราะตอนนี้ 12:30 นาทีเรายังมีเวลาถึงพรุ่งนี้ตอน 10 นาฬิกานะคะดังนั้นนะคะโอกาสนี้ถ้าหากว่าเราพร้อมทางใจแต่กายไม่พร้อมเจ็บป่วยนอนเตียงอยู่ก็มีเป็นโอกาสทำบุญได้นะคะโอนปัจจัยระลึกตั้งจิตอธิษฐานหรือให้ลูกให้หลานใครทำให้ทำเลยนะคะก่อนที่ลมหายใจของเราจะหมดแล้วก็หมดสิทธิ์ในการที่จะทำสิ่งที่เราอยากทำดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะสิ่งที่เราตั้งจิตอธิษฐานไว้ในวันใดวันหนึ่งแต่เราได้แต่คิดนี่มันก็จะไม่เกิดค่ะความสำเร็จจะเกิดมาได้เนี่ยเราต้องลงมือกระทำเท่านั้นนะคะท่านผู้ฟังคะการสั่งให้คนนั้นคนนี้ไปทำแล้วก็ให้เงินให้ปัจจัยอันนี้ก็ถือว่าเราทำนะคะท่านผู้ฟังเพราะว่าเกิดจากความคิดการจัดการการจ่ายค่าแรงอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเราทำด้วยการแผนการของเรานะคะทำด้วยใจของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะการที่เราเกิดมามีสมองมีอวัยวะครบ32ยังสามารถพูดสื่อสารได้เคลื่อนไหวได้นะคะกินข้าวเองได้นะคะ
แล้วก็เข้าห้องน้ำได้อะไรเนี่ยที่เป็นกิจวัตรสำคัญก็ถือว่าอันเนี้ยคือโชคดีโชคใหญ่มหาศาลแล้วนะคะเราไม่ต้องไปอะไรนะคะขอพรขออธิษฐานอะไรต่างๆที่ไกลตัวแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเอาเปรียบกับบุญเกินไปไหมนะคะดังนั้นค่ะไม่ว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านไหนเนี่ยเราต้องลงมือทำเท่านั้นนะคะท่านผู้ฟังคะเราจากป่วยก็ไม่ยากกินเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องออกกำลังกายกินไปหวานมันเค็มกินเข้าไปเดี๋ยวก็ป่วยถูกไหมคะแต่ถ้าเราอยากจะสุขภาพแข็งแรงเราเลือกได้ว่าอาหารแบบไหนที่กินแล้วมันไม่อ้วนไม่มีไขมันกินแล้วต้องไปออกกำลังกายต้องเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเหล่านี้เรารู้ทั้งนั้นแหละแต่เราอาจจะยังไม่ได้ลงมือกระทำเช่นเดียวกันกับวันนี้นะคะท่านผู้ฟังคะเรารู้ว่าวันนี้มีบุญมีโอกาสดีๆที่เราจะได้สะสมบุญแต่เราก็ไม่มาอันนี้เราขาดโอกาสนะคะต้องรอใหม่อีกปีหน้านะคะทำบุญสถานีเนี่ยทำทุกปีค่ะปีหน้าก็จะครบรอบ22 ปีในวันที่ 9 มีนาคม 2570 แต่อีกตั้ง365 วันเราจะมีลมหายใจถึงขนาดนั้นไหมอันนี้ต้องคิดแล้วนะคะแต่ถ้าไม่แน่ใจรีบมาเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะดังนั้นนะคะสาธุค่ะทำบุญกับพระอาจารย์เลยค่ะค่ะณศาลาพุทธังกรแห่งนี้นะคะเรามีผู้ที่จัดเตรียมสถานที่เรามีพิธีที่สร้างความสุขทางใจเยอะแยะเลยขอให้แค่เราเดินทางมาหรือส่งจิตส่งใจมานะคะมาร่วมในพิธีการต่างๆด้วยจิตที่เป็นกุศลแล้วเราก็มีความสุขแล้วนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังการที่เราจะเดินทางตามเขาบอกว่าสังสารวัฏเนาะในโลกใบนี้นะคะเรารู้อยู่หรอกว่าเกิดมาเดี๋ยวก็ตายบางคนไม่ทันได้เจ็บนะบางคนก็เกิดแก่เจ็บก่อนแล้วค่อยตายนะคะแล้วแต่ว่าสร้างกรรมคือการกระทำใดๆมาไว้เมื่อเรามั่นใจอย่างนั้นแล้วนะคะว่าสิ่งนี้มันเกิดแน่นอนเกิดมาไม่มีใครอยู่คำฟ้าเกิดมาต้องตายแน่นอนเกิดมาแล้วเราก็จะต้องพบกับสิ่งต่างๆที่เราคาดคิดบ้างไม่คาดคิดบ้างเพราะโลกนี้ไม่แน่นอนอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรารู้เช่นนี้แล้วเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรแล้วการลงมือทำนั้นเราจะทำแบบไหนทำอย่างไรอันนี้ก็คือสติปัญญานะคะที่เราได้ที่เกิดขึ้นแก่เราหรือเราจะอยู่แบบผู้ไม่มีปัญญาเกิดมาอยู่ไปหายใจไปวันๆกินนอนเราก็ตายไปอย่างเงี้ยมันก็ดูเสียเวลากับการเกิดมานะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะดิฉันก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมานะคะอายุก็ครึ่งคนแล้วอาจจะเลยนะคะถ้าขึ้นสะพานก็เริ่มจะลงแล้วนะคะ60 ปีที่จะเลยลงไปเนี่ยมันก็คนเรามีอายุมากสุดเนี่ยเฉลี่ยก็มากสุดเลยก็ให้สัก80 ปีดังนั้นถ้านับต่อไปข้างหน้านี้ก็อีกแค่20 ปีที่จะมีชีวิตอยู่เนี่ยนะคะดังนั้นทุกคนมีเวลาของตัวเองเราไม่สามารถที่จะใช้เวลาของคนอื่นมาต่อชีวิตของเราได้เราไม่สามารถที่จะให้ชีวิตของเราไปต่อชีวิตของคนอื่นได้เพราะสิ่งนี้เป็นของใครของเรานะคะดังนั้นวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะโอกาสที่เราจะได้มาร่วมบุญกับวัดป่าจริยธรรมในเนื่องโอกาสทำบุญสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยครบรอบ 21 ปีวันที่ 9 มีนาคม 2569 และพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะมาทำพิธีของลูกศิษย์ลูกหาทำบุญอายุวัฒนะมงคล54 ปี29 พรรษากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราท่านพระครูจริยสารธรรมในวันพรุ่งนี้ถ้าเราไม่มาช่วงนี้ก็คือเราต้องรออีก
ปีหน้า365 วันซึ่งอะไรก็ไม่แน่นอนอย่างที่ดิฉันพูดก็คือว่าแล้วเราจะอยู่ถึงวันนั้นหรือไม่รีบมาสะสมบุญกันนะคะถ้าใครพร้อมค่ะมาด้วยกายด้วยใจนะคะมาไม่ต้องห่วงว่าจะได้กินข้าวไหมอิ่มไหมนะคะมีโรงทานนะคะโรงทานนี้ก็ทุกคนก็มาด้วยใจค่ะท่านก็อยากจะได้บุญจากเราด้วยเช่นกันเมื่อเรามาใช้บริการโรงทานแล้วเราก็พูดจาให้พรขอบคุณด้วยสิ่งดีๆบุญนั้นก็เกิดกับเราแล้วก็คนที่มาดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับเราค่ะดังนั้นนะคะในเขตบริเวณของวัดป่าจริยธรรมก็เหมือนกับเขตอภัยทานถูกไหมคะเราเข้ามาเห็นอะไรอย่างไรกับใครเราก็ให้อภัยกันถ้าเพราะว่าทุกคนทำความดีจริงแต่อาจจะไม่ถูกไปหมดทุกอย่างแต่บางอย่างมันก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะคะเราก็อภัยกันถ้าสามารถแนะนำกันได้ถือว่าเป็นผู้ให้ปัญญาก็แนะนำกันไปนะคะคนที่เข้ามาในวัดป่าจริยธรรมให้ถือตัวเองว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าภาพนะคะช่วยแนะนำบ้านห้องพักบ้านพักกุฏที่พักมาไกลจะพักที่ไหนได้บ้างช่วยกันรับรองนะคะห้องน้ำห้องส้วมนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ตรงไหนนะคะเวลาเราทานอาหารนะคะขยะล้างถ้วยล้างจานล้างชามทำอย่างไรเราถึงจะไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นๆอันนี้คือบุญแล้วนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะหลายๆท่านมาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ปีนี้ทำไมคนไม่เยอะเลยคนไม่เยอะบุญน้อยหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ชี้ที่จำนวนคนนะคะคนอาจจะไปเต้นหน้าฮานกับบุญวัดใดวัดหนึ่งเราก็ไม่รู้นะแต่วัดป่าจริยธรรมเนี่ยถึงคนน้อยแต่เงียบสงบนะคะก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังที่ยังไม่เคยมาเข้ามาฟังเข้ามาร่วมบุญเข้ามาทำบุญร่วมกันณวัดป่าจริยธรรมสักวันหนึ่งนะคะแล้วถ้าหากว่าประจักษ์ด้วยใจของเราแล้วว่าสถานที่แห่งนี้จะสามารถพัฒนาจิตวิญญาณของเราให้ใสสะอาดขึ้นให้มีความสุขมากขึ้นทุกข์น้อยลงเข้าใจตนเองมากขึ้นเข้าใจความเป็นมนุษย์ของตนเองและเข้าใจคนอื่นๆมากขึ้นทำให้เราลดละความรักความโลภความโกรธความหลงลงได้เบาบางลงได้ใจเรามีความสุขขึ้นบ้างนั่นก็คือถูกทางแล้วนะคะมาร่วมทำบุญกันนะคะวัดป่าจริยธรรมมีหลายๆกิจกรรมนะคะก็ไม่ใช่มีเฉพาะงานวันนี้นะคะทุกวันที่1 ถึง 7ของเดือนทุกเดือนนะคะก็จะมีกิจกรรมวิปัสสนากรรมฐานนะคะก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมาเป็นวิปัสสนาจารย์นะคะมาสอนถึงวิธีการที่เราจะเข้าใจตนเองเข้าไปสู่จิตวิญญาณของตัวเองแล้วก็จะพัฒนาจิตวิญญาณของเรานี้ได้อย่างไรเพื่อที่เราจะได้ดูแลตัวเราเองนี่แหละค่ะคงไม่ได้บอกว่ามาปฏิบัติธรรม3 วัน 7 วันแล้วเราก็จะพ้นทุกข์นะอย่างน้อยเราก็ได้มีโอกาสมาแล้วเราก็เอาหลักการนั้นไปปฏิบัติเราในทุกๆที่ทุกๆเวลาทุกที่ที่เรามีลมหายใจอยู่เราก็ได้มีโอกาสตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่วัดป่าจริยธรรมนั้นนะคะส่วนมากต้นไม้เยอะจึงไม่ค่อยไม่ร้อนนะคะท่านผู้ฟังแล้วก็มีสิ่งที่เป็นโครงการใหญ่ๆเนาะที่จะช่วยให้พระพุทธศาสนานะที่เป็นทั้งพุทธสถานให้มีความยั่งยืนมั่นคงแล้วก็อาจจะยาวไปถึงลูกถึงหลานเราว่าสถานที่แห่งนี้พระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองในรุ่นเรานะคะมีโบสถ์มีพระประธานองค์ใหญ่มีอาณาบริเวณของวัดที่เป็นของวัดอย่างแท้จริงที่เป็นของสาธารณะไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งขยายออกไปเรื่อยสิ่งก่อสร้างก็เพื่ออำนวยความสะดวกทางกายเพื่อเราจะได้สะดวกในการปฏิบัติในการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของเรายิ่งขึ้นต่อไปอันนี้คือความสำคัญและเป็นเป้าหมายของวัดป่าจริยธรรม
ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันในวันนี้แล้วก็ขอกราบท่านพระครูจริยสารธรรมนะคะที่ท่านได้เสียสละแล้วก็มานำในด้านของการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณของผู้คนรวมถึงการพัฒนาสถานที่ศาสนสถานทุกๆอย่างเพื่อรองรับให้พุทธศาสนิกชนได้มีสถานที่ในการที่จะมารวมเพื่อพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณกันนะคะสถานที่แห่งนี้ให้โอกาสทุกคนนะคะท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้นะคะแล้วเราก็มีสิ่งที่เก็บผลงานนะคะของวัดป่าจริยธรรมเข้าไปดูในเว็บไซต์ของวัดป่าจริยธรรมหรือวัดป่าจริยธรรม Official ก็ได้นะคะเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำมาเก็บไว้ในสื่อเหล่านี้นะคะก็จะเห็นว่าการที่เราพูดสื่อสารกับการกระทำนั้นไปในทางเดียวกันนะคะแล้วก็มีจุดประสงค์มุ่งหมายแน่วแน่มั่นคงก็คือเรื่องของการนำหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันมาพัฒนาจิตวิญญาณของผู้คนให้พบกับความสุขและก็ความจริงของชีวิตที่เป็นสัจธรรมสิ่งนี้นะคะท่านผู้ฟังคะก็อาจจะมีญาติธรรมหลายๆท่านที่ตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่เริ่มก่อสร้างวัดป่าจริยธรรมมาร่วมกันกับท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็อาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะคะก็เสียชีวิตไปก็เยอะหลายรุ่นนะคะแล้วก็ทางวัดป่าจริยธรรมนะคะท่านพระครูจริยสารธรรมท่านก็มีวันทำบุญอุทิศให้กับญาติธรรมนะคะที่เป็นผู้ที่ก่อร่างสร้างวัดมาด้วยกันนะคะในทุกๆปีนะคะก็ให้โอกาสลูกหลานนะคะมาทำบุญอุทิศในช่วงปีใหม่นะคะวันที่3 มกราคมของทุกปีก็อย่าลืมนะคะที่วัดแห่งนี้มีงานบุญเป็นช่วงต่อเนื่องตลอดกันมาตั้งแต่มีเป็นวัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อนะคะแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเพื่อประโยชน์ของสาธารณชนเท่านั้นนะคะวัดก็เป็นของสาธารณะใครก็เข้ามาได้แต่ขอให้มาด้วยจิตใจที่เพื่อพัฒนาตนเองเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนนะคะเพราะสถานที่แห่งนี้เราพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณเมื่อเราเป็นใครอะไรมาจากไหนแต่เราอยากจะมาพัฒนาตนเองเราก็ต้องมีกฎระเบียบในเรื่องของการที่จะดำเนินชีวิตให้ได้ตัวเองให้ได้ดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะก็ใกล้จะถึงเวลา 13 นาฬิกาแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนกัลยาณมิตรลูกศิษย์ลูกหาท่านพระครูจริยสารธรรมนะคะได้เตรียมตัวพร้อมแล้วก็เชิญที่ศาลาพุทธังกรเลยนะคะเพื่อที่จะฟังในเรื่องของการเสวนาเรื่องเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะคะในสิ่งนี้นะคะเราได้รู้เพิ่มเติมนะคะแล้วเราก็จะได้นำไปบอกต่อสิ่งนี้สำคัญนะคะท่านผู้ฟังคะในทำอะไรก็ตามดิฉันเคยได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าสร้างเนี่ยมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่การรักษาไว้ให้มันต่อเนื่องและยั่งยืนเนี่ยรักษาระดับของความดีงามไว้เนี่ยมันยากเพราะว่าเราจะต้องทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสวนทางกับสังคมมนุษย์นะคะที่มันเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะการมีสื่อต่างๆเนี่ยเราระเบิดสงครามอยู่อีกมุมหนึ่งของโลกเราไม่ถึงกี่วินาทีเรารู้แล้วนะคะมันก็สร้างความสั่นคลอนทางด้านจิตวิญญาณของผู้คนแล้วแต่เราก็ต้องทำงานพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ต้องทำงานเพื่อที่จะให้สิ่งนี้เป็นพลังในการที่จะให้คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยยั่งยืนต่อไปเนี่ยมันก็สวนทางกันดังนั้นแรงขับมันจึงจะต้องมีมากกว่าแรงผลักเราจึงจะเดินหน้าได้นะคะการที่เราจะสามารถสำเร็จสิ่งนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมาร่วมมือกันอาศัยผู้ที่มีกำลังมีพลังมีแนวคิดมีแนวร่วมแล้วก็มี
ใจที่จะไปทางเดียวกันนะคะวันนี้วัดป่าจริยธรรมที่นำโดยท่านพระครูจริยสารธรรมนั้นท่านก็หวังว่านะคะท่านจะทำงานนี้สำเร็จมีผู้ร่วมทางเยอะขึ้นเพื่อที่จะเป็นพลังบุญในการที่จะผลักสิ่งที่ดีๆนี้ให้มันเกิดขึ้นสืบเนื่องต่อไปให้นานเท่านานค่ะใกล้เวลาแล้วใช่ไหมคะ จัดที่ก่อนใช่ไหมคะค่ะนอกจากจะอนุโมทนาบุญกับทุกท่านแล้วนะคะกิจกรรมดีๆของวัดป่าจริยธรรมตอนนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราไม่เบื่อด้วยนะคะมาร่วมบุญแล้วเราก็จะได้ความรู้ที่ดีๆกลับไปด้วยได้อิ่มท้องได้สุขภาพกายสุขภาพใจนะคะก็เราก็จะมีความสุขกับการสิ่งที่เราทำสิ่งนี้นะคะท่านผู้ฟังคะเราอาจจะแค่ฟังแล้วก็นอนคิดอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ลงมือทำอะไรเลยเราก็ได้แค่ฟังค่ะบุญยังไม่เกิดนะคะแต่ก็เกิดนิดนึงเนาะอย่างน้อยเราก็สะดุดหูเรื่องนี้ดีนะจะหาโอกาสมาสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีโอกาสนะก็สร้างโอกาสให้กับตัวเราเองนะคะท่านผู้ฟังคะดิฉันเองนะคะก็ดีใจที่ตัวเองก็คงมีบุญนะคะที่ได้มีโอกาสโดยเฉพาะการให้โอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการที่จะมาเป็นผู้เผยแผ่ความรู้นะคะเรื่องของการดูแลสุขภาพกายใจนะคะแม้ว่าความจริงของชีวิตคือดูแลเป็นคนพูดสุขภาพกายใจแต่บางครั้งตัวเองก็ป่วยนี้มันก็ต้องเข้าใจตัวเราเองด้วยว่าสิ่งนี้มันเป็นธรรมชาตินะคะแต่ในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันดำเนินไปให้ดีที่สุดเราก็ต้องเข้าใจตัวเราเองทำสิ่งที่ถูกต้องพัฒนาปรับปรุงสุดท้ายแล้วแม้ว่าจะตายจากโลกนี้ไปก็จะได้ไม่เสียดายที่เกิดมาในช่วงหนึ่งของชีวิตนะคะดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราล้วนมีเหตุอย่าลืมตรงข้อนี้นะคะท่านผู้ฟังคะเหตุที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเป็นจากผลกระทบจากคนอื่นทำแล้วก็มากระทบกับเราอย่างนี้นะหรือบางสิ่งบางอย่างจากเรานี่แหละทำแล้วมันก็กระทบเกิดขึ้นกับเราเต็มๆนะเมื่อเราพิจารณาแล้วเราไม่ต้องไปโทษใครนะคะท่านผู้ฟังคะถ้าหากว่าอายุสัก60มองย้อนนะวันดิฉันที่เจออยู่ตอนนี้ก็คือว่าเราสามารถทบทวนทุกอย่างได้ใน60ปีที่ผ่านมาในเหตุการณ์ของชีวิตที่จำได้ว่าเราทำอะไรบ้างเจอเหตุการณ์อะไรบ้างตอนนั้นเราคิดยังไงแต่ตอนนี้เราคิดยังไงเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกๆขณะของช่วงชีวิตเรานะคะในเจอเหตุการณ์อยู่ถ้าเราไม่ได้มีความรู้ไม่มีสติไม่มีปัญญาเราก็จะหลงไปกับสิ่งนั้นแล้วก็เกิดความทุกข์แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้เราเรียนรู้เรามีสติมีปัญญาเกิดขึ้นเราก็จะมองสิ่งที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแบบขำๆตลกนะหรือบางทีเราก็อาจจะขอบคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นว่าช่างดีเหลือเกินนะคะโชคดีที่เจอเหตุการณ์นั้นทำให้เราพัฒนามาได้ถึงจุดนี้อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะเมื่อมีโอกาสให้ทำอะไรได้ทำอะไรโอกาสจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือโอกาสที่เราแสวงหาเองเนี่ยก็จงทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะดิฉันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจดีใจและมีความสุขที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนค่ะให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะรวมทั้งท่านผู้ฟังแม้จะมาร่วมที่วัดอยู่ในวัดแห่งนี้แล้วนะคะได้ทบทวนตัวเองนะคะแล้วก็ใช้เวลาที่เราได้มีโอกาสณวันนี้ให้ดีที่สุดให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแล้วก็ทำให้มากยิ่งขึ้นไปนะคะอย่าให้โอกาสดีๆนี้หลุดลอยไปในช่วงเวลาที่ดีๆเพราะเวลานั้นผ่านไปในทุกๆขณะแล้วก็เป็นอะไรที่เราเอาคืนมาไม่ได้คือเวลานี่แหละนะคะดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเรามีเวลาอยู่อย่าบอกว่าทำอันนี้ค่าเวลาไม่มีนะคะมีแต่เวลาเท่านั้นที่ค่าเรานะถ้าเราบอกว่าทำสิ่งนี้ค่าเวลานี้แสดงว่าเรายังเข้าใจผิดอยู่เราต้องไปศึกษาหาความรู้แล้วก็เรียนรู้ใหม่ว่ามันไม่ใช่การค่าเวลาแต่เราใช้เวลาค่าเราดังนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะ
วันนี้เป็นโอกาสอันดีอย่างมากแล้วนะคะที่เราได้มาร่วมบุญทำบุญสถานีวิทยุที่ก่อตั้งมาให้เกิดประโยชน์รวม 21 ปีแล้วนะคะแล้วก็เรามีโอกาสได้มาถวายมุทิตาสักการะนะคะพระภิกษุสามเณรที่ท่านมีความวิริยะอุตสาหะในการไปเรียนเป็นนักปรริญญาธรรมนะคะถึง 19 รูปเป็นวันสำคัญเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราจะได้มาแสดงมุทิตาจิตกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมในช่วงอายุท่าน54 ปี 29 พรรษานะคะสิ่งนี้ไม่ได้มาเกิดขึ้นได้ง่ายๆในทุกสถานที่แต่ที่นี้นะคะที่วัดป่าจริยธรรมถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านผู้ฟังนะคะทั้งที่อยู่ทางบ้านแล้วก็อยู่ในวัดป่าจริยธรรมสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะคะได้มาร่วมรับซึมซับก็แล้วกันนะคะมาร่วมในกิจกรรมในพิธีการต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวัดป่าจริยธรรมแห่งนี้ด้วยความสุขนะคะดิฉันว่าสิ่งไหนที่มันเป็นความสุขก็อยากจะแผ่ออกไปไกลๆให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบแล้วก็มารับความสุขด้วยกันแต่ถ้าเป็นความทุกข์เราต้องเก็บไว้นะคะเราก็รีบทำลายไปนะคะเพราะว่าความทุกข์ของเราไม่จำเป็นจะต้องไปให้คนอื่นทุกข์ไปด้วยนะคะเพราะว่ามนุษย์เราเกิดมาในโลกใบนี้มีความทุกข์เป็นปกติอยู่แล้วนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่วัดป่าจริยธรรมแล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นที่วัดป่าจริยธรรมจึงเป็นเรื่องที่สมควรจะมาอยู่ในช่วงเวลานี้กับเราที่วัดป่าจริยธรรมนะคะมาร่วมทำบุญเพื่อที่จะมาร่วมผ้าป่ากองบุญทุนการศึกษาพระภิกษุสามเณรที่มีโอกาสเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จมาทำบุญตักบาตรนะคะเนื่องในวันอายุวัฒนมงคลของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูจริยสารธรรมในอายุครบ54 ปีแล้วก็29 พรรษานะคะแล้วก็ได้โอกาสดีๆกับเรานะคะได้มาร่วมทำบุญแล้วเราก็มาพบปะเพื่อนฝูงกลุ่มที่มีความคิดมีความรู้สึกในธรรมในบุญร่วมกันแล้วความสุขเราก็จะเกิดขึ้นบุญก็จะได้สะสมในใจที่ดีๆของเราตลอดไปนะคะดิฉันเชื่อแน่ว่าวันนี้ผ่านไปก็อาจจะมีหลายๆท่านที่ได้มาพูดคุยกันว่าอ๋อเราเจอกันเมื่อวันที่9 มีนา 2569วันที่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะได้มีเรื่องเล่าในเมื่อเวลาเราผ่านไปนะคะแล้วก็เมื่อใดก็ตามที่เรามีวิกฤตชีวิตนะคะเชื่อแน่ว่าทุกคนถ้ายังไม่เสียชีวิตไม่ตุยไปก่อนเนี่ยนะคะก็อาจจะเจอเหตุการณ์ที่เราทำให้เกิดเรามีความทุกข์ใจทุกข์กายนะคะแต่เราก็อาจจะนึกถึงบุญแล้วความทุกข์นั้นก็จะลดน้อยลงนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะสิ่งแวดล้อมเหตุการณ์บ้านเมืองโลกใบนี้โลกร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวแดดจัดเดี๋ยวแล้งมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่จิตใจเราจะต้องมั่นคงก็คือสะสมบุญให้เยอะค่ะเมื่อเราจะละจากโลกนี้ไปเราก็ต้องเชื่อแน่ว่าเราจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีนะถ้าเราเชื่อว่าโลกหน้ามีจริงนะคะดังนั้นปัจจุบันก็สำคัญที่สุดค่ะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าชาติหน้าเราจะได้อยู่สุขสบายเราก็ทำตรงปัจจุบันนี้แหละนะคะให้ดีที่สุดค่ะตอนนี้นะคะโรงทานก็อาจจะเริ่มซาซาลงแล้วนะคะใกล้เวลา 13 นาฬิกาแล้วนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะญาติธรรมที่มาร่วมงานในวัดป่าจริยธรรมก็เชิญที่ศาลาพุทธังกรเลยนะคะเพื่อที่จะเสวนาเรื่องเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จต่อไปค่ะอนุโมทนาดร.นิวาอ้วนสิริเลขามูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อ
ได้เป็นกำลังหลักช่วยพูดช่วยเจรจา ใช้เวลาพอสมควรนะต่อไปเปลี่ยนนักพูดใหม่ สลับกัน อยู่ที่นี่มีแต่ถวายเสียงนะถวายเสียงเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแม่ชีได้ยินเสียงแล้วรีบออกมาด่วนเลย ใครที่อยู่ในวัดตอนนี้ได้เวลาแล้ว อย่าให้อาจารย์รอเราต้องมารออาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมาจากอำเภอบ้านผืออุดรธานีท่านยังเสียสละเวลามาหาพวกเราท่านที่มีภารกิจมากมายวันนี้เราจะได้รับฟังเรื่องราวดีๆในแวดวงการศึกษาบาลีผู้เชี่ยวชาญผู้ดำเนินรายการก็เชี่ยวชาญอดีตนักบวชนะทั้งสองท่านอาจารย์ดร.อุดรด้วยไหมอาจารย์บุญยวัฒน์นะอาจารย์บุญยวัฒน์นะดร.บุญยวัฒน์นี่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์นี่ก็สายบวชมาก่อนเคยไปเรียนที่อินเดียมาด้วยนะน้องเนนนะเดี๋ยวฟังประสบการณ์จากโยมพ่อครูนะตอนนี้ท่านจะมาร่วมซักถามสอบถามนะแล้วก็เผยแผ่แบ่งปันประสบการณ์เผยแผ่แบ่งปันประสบการณ์นิมนต์นะครับพระที่จะมาร่วมเสวนาก็คือได้รับการคัดเลือกก็คือประเรียนธรรม6ประโยคทั้ง2รูปนะท่านพระมหาสุเมธสามเณรจิตรดากรเจษฎากรสามเณรวรินทร์นิมนต์นะครับนั่งอยู่ทางด้านนี้แหละด้านนี้เดี๋ยวให้หลวงพ่อนั่งตรงข้างทีนี้จะมีคฤหัสถ์2ท่านแล้วก็มีหลวงพ่อพระมหาสุกันอาจารย์ใหญ่บาลีขอเชิญชวนญาติธรรมเข้ามาศาลามานั่งข้างในให้เป็นบรรยากาศผู้ฟังให้หน่อยโยมมาเป็นหน้าม้าให้อาตมาหน่อยเขาจะได้ถ่ายทอดออกไปว่าโอ้มีคนฟังท่านอยู่นะไม่ใช่มีแต่ผู้บรรยายนะโยมเชิญเข้ามาในศาลาให้หมดเลยแล้วค่อยออกปิดโรงทานปิดโรงทานโยมปิดโรงทาน ถ้าไม่ปิดไม่มานะเนี่ยโยมปิดโรงทาน10 นาทีขอเชิญมาร่วมข้างในตอนนี้ครูบาอาจารย์มาแล้วนะมาร่วมจะได้เปิดตามเวลาเป๊ะเลยนะตามเวลาเป๊ะเลยเพราะนั้นก็กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ได้มาพร้อมหมดแล้วก็จะได้มอบหน้าที่ให้ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ได้เป็นผู้ดำเนินรายการต่อไปขอเจริญพรอนิจจาบาลีนี่แสนยากสุดลำบากยากแค้นสุดแสนเข็ญนั่งท่องจำบาลีเจ้าทุกเช้าเย็นกว่าจะเป็นมหาไสยดังใจปองพระพรหมวชิโรดมสุทัศน์วรทัศสีวัดโมลีโลกยารามประพันธ์กลับนมัสการพระเถรานุเถระโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเวทีเสวนาแห่งนี้ก็คือท่านพระอาจารย์มหาสุกันเตชะธรรมโมกลับนมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรที่จะเป็นผู้ร่วมเสวนาแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ผู้ที่จะเป็นผู้ร่วมเสวนาพร้อมทั้งขออนุญาตธรรมสวัสดีพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่อยู่ในบริเวณศาลาพุทธังกรวัดป่าจริยธรรมขณะนี้
และที่กำลังรับชมรับฟังการถ่ายทอดสด Facebook ไลฟ์วัดป่าจริยธรรม และสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย FM 96.50 เมกะเฮิรตซ์และ FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์วัดป่าจริยธรรมและวัดศรีอุดมวงศ์วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ วัดป่าจริยธรรมของเราจัดงานสำคัญขึ้นมางานหนึ่งก็คืองานฉลองประเรียนธรรมฉลองพัดพระภิกษุสามเณรที่สอบไล่ได้นักธรรมและบาลีประโยคต่างๆซึ่งพระภิกษุสามเณรที่สอบได้แล้วก็มีการฉลองในวันนี้เป็นพระภิกษุสามเณรเป็นสัตธิวิหาริกของวัดป่าจริยธรรมเหตุการณ์ต่างๆก็ผ่านไปตั้งแต่ขบวนแห่นะครับไปทั่วอำเภอนาด้วงของเราจะขาดก็เพียงตำบลท่าสวรรค์อีก3ตำบลนี้ผ่านไปให้พี่น้องในชุมชนได้ชื่นชมยินดีกันครับแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อมาถึงแล้วทางวัดป่าจริยธรรมโดยท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมเจ้าสำนักเรียนเจ้าอาวาสนะครับท่านก็ได้ประกอบพิธีแสดงมุทิตาจิตโดยการเปิดโอกาสให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ถวายน้ำสงฆ์ให้กำลังใจแด่พระภิกษุสามเณรทั้ง19รูปที่สอบได้ในช่วงบ่ายวันนี้ครับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปจนถึง 15 นาฬิกาจะมีการเสวนาซึ่งถือว่าเป็นการเสวนาพูดคุยกันแบบพิเศษตรงที่ว่าวันนี้เราจะพูดคุยในเรื่องของการเรียนภาษาหลายท่านหลายคนบอกว่าเรียนภาษานี่คือภาษาอะไรภาษาก็คือเครื่องมือในการสื่อสารของมนุษย์เราจะสื่อสารกันได้ก็ต้องมีภาษานะครับภาษาไทยของเราก็เป็นเครื่องมือในการสื่อสารของคนไทยภาษาอังกฤษก็เป็นเครื่องมือสื่อสารของคนประเทศอังกฤษแต่ว่าเป็นภาษาสากลได้รับความนิยมไปทั่วโลกเป็นต้นนะครับทีนี้พอมาถึงพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยนะครับเรามีภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของเราโดยเฉพาะเลยเอาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่จะประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีการเป็นไงครับไหว้พระสมาทานศีลไหว้พระนี่คุณแม่คุณพ่อไหว้พระเนี่ยเราใช้คำภาษาว่ายังไงครับอิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะใช่ไหมครับอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะที่พูดไปเมื่อกี้3ประโยคนี้คุณพ่อคุณแม่ว่าเป็นภาษาอะไรครับท่านไหนบอกว่าเป็นภาษาไทยบ้างครับยกมือครับโอ้แสดงว่าท่านผู้ฟังของเรานี่เก่งมากเลยไม่ใช่ภาษาไทยเป็นภาษาอะไรครับเป็นภาษาบาลีคุณแม่แต่ภาษาบาลีนี้ไปอยู่ประเทศไหนก็แล้วแต่ให้ออกสำเนียงเสียงเป็นภาษาของประเทศนั้นๆถ้าคุณแม่ไปฟังพระศรีลังกาสวดท่านจะสวดไม่เหมือนกับที่ผมสวดเมื่อกี้นะอย่างปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเราอาราธนาศีลเนี่ยนี่เราสวดเป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาสิงหนภาษาศรีลังกาท่านจะไม่สวดเป็นภาษาไทยของเราเพราะภาษาบาลีเนี่ยไปอยู่ประเทศไหนก็ใช้นะตัวอักษรของประเทศนั้นๆเขียนภาษาบาลีไม่มีตัวอักษรแบบตายตัวไปอยู่ประเทศไหนก็ใช้ตัวอักษรของประเทศนั้นเขียน
ที่เราสวดเมื่อกี้เป็นบาลีภาษาไทยนะเป็นบาลีภาษาไทยเพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะมาคุยกันคุณพ่อคุณแม่ครับว่าภาษาบาลีเนี่ยเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรภาษาบาลีเนี่ยแปลว่าอย่างไรภาษาบาลีเรียนกันอย่างไรและเรียนภาษาบาลีอย่างไรที่จะให้ประสบความสำเร็จวันนี้เรามีผู้ร่วมเสวนาเป็นวิทยากรพิเศษทางพระคุณเจ้าอยู่ขวามือทั้งหมดของกระผมเองและทางซ้ายมือเป็นคฤหัสถ์เพียงท่านเดียวที่มาร่วมเสวนาในวันนี้ครับกระผมขออนุญาตแนะนำตัวกระผมเองก่อนนะครับผมชื่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์บวชเรียนมาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ15 ปีไม่ทราบว่าพี่เนนที่นั่งอยู่ขนาดนี้นี่น่าจะบวชตั้งแต่ก่อน15 ปีเนาะโยมบวชอายุ15 ปีพี่เนนก็ประมาณ8ก็มี9ก็มี10ก็มีบวชตั้งแต่เป็นสามเณรทำไมบวชสาเหตุที่บวชนี่อยากจะเรียนหนังสือแต่ไม่มีโอกาสเพราะที่หมู่บ้านของตัวเองมีการศึกษาชั้นสูงสุดคือประถมศึกษาปีที่4ป .4 อยากจะเรียนป .5 ป .6 ป .7 สมัยก่อนมีถึงป .7 ต้องไปเรียนที่ตำบลครับไปเรียนไม่ได้1พ่อแม่ฐานะยากจน2อยู่ไกลก็เลยตัดสินใจเข้ามาบวชตั้งแต่อายุ15 ปีจบป .4 มา2 ปีเลี้ยงควายอยู่2 ปีก็มาบวชเป็นสามเณรอยู่6 ปีคุณแม่เสร็จแล้วต่อจากเป็นสามเณรคืออุปสมบทเป็นพระต่อเลยไม่ได้ลาสิกขานะครับเขาเรียกว่ายติเป็นพระเลยไม่ต้องรับศีล10ใหม่ยติเป็นพระอีก10 ปีครับ16 ปี16 ปีแห่งความหลังมีทั้งรักทั้งชังทั้งหวานทั้งขมขื่น เหมือนเพลงของอดีตนักร้องดังเนาะเมื่อ40-50 ปีที่แล้ว16 ปีแห่งความหลังเสร็จแล้วก็เรียนนักธรรมบาลีเขาเรียกเรียนทางโลกด้วยเรียนทางธรรมด้วยจบปริญญาธรรม7 ประโยคในขณะที่เป็นพระนะครับแล้วก็จบปริญญาโทเรียนปริญญาโทก็ไปเรียนที่ประเทศอินเดียไม่ได้เรียนที่ประเทศไทยนะปริญญาตรีเรียนประเทศไทยแต่ปริญญาโทไปเรียนที่ประเทศอินเดียเสร็จแล้วกลับจากอินเดียมา2 ปีครับบุญผ้าเหลืองหมดศึกนะลาสิกขาถามว่าอาจารย์บวชมานานทำไมอาจารย์ถึงศึกอย่าไปถามครับ2-3 อย่างห้ามถามว่าทำไมมันถึงเป็น1กล้วยจะสุก2พระจะศึก3คนจะออกลูกห้ามกันไม่ได้ กล้วยจะสุกในห้ามได้ไหมครับคุณพ่อคุณแม่พระจะศึกก็ห้ามไม่ได้เพราะหมดบุญบารมีที่จะอยู่ในร่มผ้ากาสาวพัสต์แล้วก็คนจะออกลูกนี่ห้ามได้ไหมครับวันนี้เลิกไม่ดีเอาไปวันจันทร์หน้าค่อยคลอดอันนี้ได้ไหมไม่ได้ครับหมดบุญลาสิกขาออกมานะครับก็มาสอบรับราชการจริงๆก็ไปอยู่กับท่านอาจารย์ดร.อุดร2 ปี38ถึง40อยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นหลังจากนั้นก็มาสอบบรรจุรับราชการอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจนกระทั่งเกษียณเมื่อ30 กันยายนที่ผ่านมาถึงขณะนี้ครับอันนี้เล่าให้ฟังแบบย่อๆนะครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับภาษาบาลีอย่างไรถึงแม้จะจบปริญญาธรรม7 ประโยคนักธรรมเอกก็ยังไม่พอครับมาทำงานแล้วก็ยังสนใจภาษาบาลีเรียนตั้งแต่นักธรรมใหม่สอบธรรมศึกษาตรีสอบธรรมศึกษาโทสอบธรรมศึกษาเอกทวนข้อสอบทวนความรู้ใหม่หมดเลยไม่เคยตกนะครับประโยคธรรมศึกษาตรีโทเอกนี่สอบได้3 ปีติดต่อกันเลยเสร็จแล้วก็รักภาษาบาลีมาเรียนบาลีที่เป็นโยมเรียนเขาเรียกบาลีศึกษาสอบประโยค1-2ประโยคบศ3ประโยคบศ4ประโยคบศ5ประโยคบศ6สอบได้จนถึงประโยคบศ6เมื่อปีที่ผ่านมาวันนี้จะขออนุญาตท่านอาจารย์พระครูว่าเอาพัดมาโชว์ด้วยก็กลัวว่าจะเป็นการไม่สมควรเนาะพัดก็ตั้งอยู่ที่บ้านเนี่ย2 พัดครับพัดบศ3ก็เหมือนกับพัดของปต3ของพระภิกษุสามเณร
แล้วพัดบอ26ครับจะสวยนะด้ามจะขาวๆแล้วก็มีเลข6อยู่ตรงกลาง อยู่ที่บ้านบูชาทุกวันเลยครับไหว้พระสวดมนต์อยู่ในห้องพระ วันนี้ว่าจะขออนุญาตพระอาจารย์เอามาฉลองด้วยนี่ไหมพระอาจารย์ครับ ว่าจะเอามาโชว์แต่ก็ไม่กล้าเนาะได้ไปรับมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับประโยคบศ6และปีที่ผ่านมาปีนี้68เนี่ยครับข้ามไปเรียนบศ8เอาประโยคปท7สามารถที่จะไปสอบได้เลยเขามีระเบียบมาใหม่แต่ก่อนหน้านั้นไม่มีระเบียบต้องสอบตั้งแต่ประโยค1 2ครูบาอาจารย์ครับจนกระทั่งไปถึงประโยคปท6อันนี้ตอนนี้เขาอนุญาตโยมก็เลยใช้ประโยคปท7ไปเรียนบศ8เลยปรากฏว่าตั้งใจดูหนังสือมาค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับปรากฏว่ามีอุปสรรควันสอบมาในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจัดงานสำคัญคือพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายบังเอิญว่าผมได้เครื่องราชอิสริยาภรณ์แล้วเขามอบวันนั้นพอดีก็เลยสละไม่ไปสอบครับตอนแรกนี่จะไม่เอาสายสะพายครับจะไปสอบนะปรากฏว่าตัดสินใจคุยกับครอบครัวเนี่ยท่านอาจารย์ดร.อุดรเป็นที่ปรึกษาสำคัญของผมว่าให้พิจารณาดูเนาะภาษาบาลีนี่เราไปสอบเมื่อไหร่ก็ได้แต่เครื่องราชนี่มารับครั้งเดียวนะถ้าไม่รับก็ไม่ได้เลยผมเมื่อเลยตัดสินใจถูกครับเนื่องจากว่าไปดูข้อสอบ3 วันนี่พระอาจารย์ครับวันแรกนี่พอได้ฉัน2 วันหลังนี่ไม่เจอเลยแสดงเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเหมือนกัน ก็จึงเป็นที่มาปีหน้าเอาใหม่จะไปสอบใหม่ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่จะสอบจนถึงบศ9ตั้งใจว่าถ้าเป็นไปได้จะเอาบศ9คนแรกของจังหวัดเลยของภาคอีสานนั่นแหละของจังหวัดเลยสอบไปเรื่อยๆอันนี้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับภาษาบาลีทีนี้ภาษาบาลีคืออะไรมีความสำคัญกับพุทธศาสนาอย่างไรเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จเราจะได้รับฟังจากวิทยากรทางขวามือนะครับขออนุญาตแนะนำผู้ที่อยู่ทางซ้ายขวามือติดกับผู้ดำเนินรายการก่อนผู้ดำเนินการเสวนานะครับคือท่านพระอาจารย์มหาสุกันเตชะธรรมโมท่านเป็นปรริญญาธรรม7 ประโยคสอบได้ปรริญญาธรรม7 ประโยคเหมือนกับกระผมเองที่สอบได้ในสมัยเป็นพระท่านเป็นอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดไวกูลฐารามเป็นสำนักเรียนที่ดังอันดับต้นๆของภาคอีสานเมื่อปี 2566 ได้รับรางวัลสำนักเรียนดีเด่นของภาคอีสานแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าโรงงานวัดป่าจริยธรรมเป็นโรงงานผลิตบวชสามเณรภาคฤดูร้อนแล้วส่งไปให้ท่านอบให้ท่านลมให้ท่านฟักบ่มเพราะฉะนั้นสามเณรที่มานี้ส่วนใหญ่เป็นศิษย์สามเณรภาคฤดูร้อนวัดป่าจริยธรรมทั้งหมดเลยแล้วก็ขวามือ3 รูปนี้ก็เป็นผลผลิตของสามเณรใจสิงห์ของวัดป่าจริยธรรมไปอยู่กับท่านเมื่อ2 ปีที่แล้วนี้ท่านดังมากเลยครับดังในทางดีนะครับเพราะมีสามเณรรูปหนึ่งชื่อสามเณรออกัส10 ปีสอบได้มหา3 ประโยคคือหาข่าวทุกช่องไปสัมภาษณ์ท่านหมดเลยวัดไวกูลฐารามไม่ทราบว่าตอนนี้สามเณรออกัสยังอยู่เรียนประโยคไหนเดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังท่านพระอาจารย์มหาสุกันเตชะธรรมโมนมัสการพระอาจารย์ครับส่วนท่านถัดไปเป็นลูกหลานชาวบ้านนาด้วงเรานะครับเป็นผลผลิตสามเณรใจสิงห์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่นที่15รุ่นที่8รุ่นที่7หรือ9นั่นบวชความจริงจะขอครูบาอาจารย์ลาสิกขาหลายครั้งละแต่บุญมีหรือกรรมบังก็ไม่รู้นะอยู่จนกระทั่งปีนี้นะครับเนี่ยขณะนี้กำลังจะประกาศผลสอบครับที่ศาลาอบรมสงฆ์วัดสามพระยาเขตพระนครวันนี้ประโยค8ประโยค9ประโยค7ประโยค8ประโยค9จะมีการขานรายชื่อพระภิกษุสามเณรที่สอบครับถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวกันก็ติดตามตลอดว่าจะมีชื่อของพระมหาสุเมธสุเมโธไหมนะลุ้นอยู่ครับตอนนี้เนี่ยสมาธิไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากว่าลุ้นว่าจะมีชื่อเราหรือเปล่า
เดี๋ยวเราลุ้นกันนะพอถึงเวลาเอาผ่านสาธุพร้อมๆกันแล้วนะถ้าการว่าผ่านนะอันนี้คือท่านพระมหาสุเมธสุเมโทอันหนองกรุงครับเป็นพี่น้องชาวนาด้วงเราถัดไปเป็นสามเณรที่เดินทางมาจากอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับมาเป็นสามเณรใจสิงห์น่าจะเป็นรุ่นที่67อะไรประมาณนี้ปีนี้จะเป็นรุ่นที่20เนาะเรียนมาตั้งแต่นักธรรมชั้นตรีจนถึงประโยคปท6พัดที่เห็นอยู่ข้างบนยังไม่เคยตกครับอายุเพิ่ง19ปีปีนี้มีโอกาสที่จะสอบได้ปรริญญา9ขณะเป็นสามเณรปรริญญา9ขณะเป็นสามเณรได้เป็นนาคหลวงในหลวงพระราชทานอุปสมบทในพระบรมราชาอุปถัมภ์ราชานุเคราะห์เลยเนี่ยเป็นความหวังของวัดป่าจริยธรรมของครูบาอาจารย์ครับสามเณรเจษฎากรฝีปากดีครับองค์กลางครับเป็นสามเณรครับและสามเณรรูปขวาสุดนี้ก็สอบยังไม่เคยตกครับนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกประโยค1 2ประโยค3ปีที่แล้วเป็นรับพัดมาประโยคปท3และปีนี้สอบประโยคปท4กระผมเองไปเจอสนามสอบที่วัดพลชัยวัดหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดที่อำเภอด่านซ้ายเมื่อการสอบที่ผ่านมาไปจำเรืองมองดูพี่เนนนิดนึงเป็นไงบ้างพี่เนนยิ้มนะคำว่ายิ้มนี่หมายถึงว่าพอทำข้อสอบได้นัยยะของคนเรียนบาลีเพราะฉะนั้นเย็นวันนี้ประมาณ20 ทุ่มเนี่ยน่าจะมีชื่อของสามเณรรูปนี้ชื่อสามเณรวรินทร์สืบมาแต่ปันกลับนมัสการพี่เนนครับองค์ความมือสุดและขอเล่าต่อนิดนึงตอนนี้ไปติดต่อวัดโมลีโลกยารามสำนักเรียนบาลีที่ดังที่สุดในประเทศไทยจะเข้าไปอยู่ในปีนี้ไปต่อประโยคปต5และผมทายเลยว่าต่อไปจะต้องเป็นปรริญญาธรรม9ประโยคครับถ้าไปอยู่วัดโมลีโลกยารามโอกาสสอบได้ปรริญญาธรรม9สูงมากวันนี้เนี่ยจะมีนักเรียนบาลีประโยคปท9ที่สอบได้มากที่สุดในประเทศไทยสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามลองดูว่าจะใช่ไหมอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงข้างหน้าจะรู้ครับอันนี้คือฝ่ายที่เป็นพระภิกษุนะครับส่วนซ้ายมือของผมเองท่านอาจารย์ดร.อุดรจันทวรรณผู้ดำเนินรายการวาวจาประสาคนวัดช่วง5 โมงถึง6 โมงถึง1 ทุ่มทุกวันแต่ช่วงหลังๆมาจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่เนื่องจากว่าสุขภาพไม่ค่อยดีวันนี้ความจริงท่านก็อยากจะถนอมเสียงเหมือนกันแต่ว่าผมเห็นว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องท่านผู้ฟังเกี่ยวกับการเรียนภาษาบาลีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตให้ท่านอาจารย์ได้พูดถึงความภาษาบาลีกับพระพุทธศาสนาให้ความรู้กับท่านผู้ฟังนิดหนึ่งว่าภาษาบาลีทำไมชาวพุทธเราจะต้องเรียนจำเป็นขนาดไหนเพราะมันมีภาษาไทยเราสวดเป็นภาษาไทยก็ได้ทำไมจะต้องไปเรียนด้วยแล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไรแล้วอธิบายวันที่ท่านอาจารย์สอบได้ทราบประวัติคร่าวๆว่าเป็นเนนมหาเหมือนกันในตำบลนั้นท่านอาจารย์เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามมีการฉลองมหาเหมือนกับเนนเราเมื่อเช้านี้ครับแห่กันทั้งตำบลเหมือนกันครับเล่าบรรยากาศตรงนั้นนิดนึงท่านอาจารย์ครับขออนุญาตสัก15 นาทีรอบแรกครับผมครับขอบคุณท่านอาจารย์บุญยวัฒน์ครับนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอพระคุณเจ้าที่เคารพทุกท่านและก็เรียนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในห้องสตูดิโอเนาะนี่เนาะ แต่ที่จริงก็คือศาลาพุทธังกรวัดป่าจริยธรรมแล้วก็นมัสการแล้วก็สวัสดีพระคุณเจ้าที่ชมที่ฟังอยู่ทางวัดและก็พี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์บุญยวัฒน์พูดถึงบรรยากาศเมื่อเช้านี้แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับตัวกับผมด้วยอันนี้เป็นความจริงนะครับเพราะว่าในปีที่กับผมสอบมหาได้ทางบ้านทางหมู่บ้านทางหลวงพ่อเจ้าอาวาสที่บ้านเกิดที่มหาสารคามนะครับบอกชื่อเลยก็ได้วัดสว่างอารมณ์บ้านดอนจำปาเมื่อก่อนเป็นตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามปัจจุบันนี้เป็นตำบลโพลงามแล้ว
ก็มีการฉลองมหาแต่ว่าสมัยก่อนไม่ได้มียวดยานพาหนะอย่างทันสมัยอย่างปัจจุบันนี้ใช้เสลียงครับใช้เสลียงหาม แล้วก็มีเครื่องสักการะบูชานำหน้ามีพระพุทธรูปนำหน้าแล้วก็ตัวกับผมก็ตามหลังพระพุทธรูปชาวบ้านที่หามก็4 คนใช้เสลียงหามในขณะที่แห่ไปด้วยทั้งหามทั้งโยกทั้งหามทั้งโยก แต่ว่าในขณะเดียวกันไม่ได้ตื่นเต้นแล้วครับแต่ตัวกับผมเองกลัว กลัวจะตกแต่ว่าในขณะเดียวกันก็น้ำตาร่วงตลอดทำไมน้ำตาร่วงตลอดก็คืออัศจรรย์ชีวิตของตนเองคือเป็นมหาไม่ใช่กำพร้านะครับเป็นมหากำพร้อยเพราะว่าตอนเป็นมหานี้พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่แล้วแม่เสียตั้งแต่ตอนที่จบป .4 พ่อมาเสียตอนเป็นเนนตอนเรียนบาลีตอนสอบมหาได้ทีนี้ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านแล้วเขาก็ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่ก็เลยจัดเฉลิมฉลองให้ก็มีสู่ขวัญมีอะไรก็เหมือนกับพวกเรานี่แหละในสมัยปัจจุบันนี้อันนั้นเล่านิดหนึ่งก็แล้วกันทีนี้เมื่อสักครู่นี้มาพูดถึงเรื่องภาษาบาลีอาจารย์บุญยวัฒน์ภาษาบาลีที่จริงวันนี้ดีใจนะดีใจหนึ่งอันดับแรกก็คือดีใจที่ได้เห็นเจ้าของวัสดุก่อสร้างในขณะเดียวกันก็ได้เห็นช่างเจ้าของวัสดุก่อสร้างก็คือเจ้าของดินก็คือพระครูจริยสารธรรมแล้วก็ได้เห็นช่างปั้นด้วยวันนี้ก็คือท่านพระมหาสุกันปั้นอะไรก็คือปั้นดินให้เป็นดาวปั้นดินให้เป็นดาวปั้นเอาดินมาจากไหนดินไปจากวัดป่าจริยธรรมนี่แหละครับพระครูจริยสารธรรมเป็นผู้ค้นขวายหาดินลูกหลานชาวบ้านมาบวชเนรภาคฤดูร้อนแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งให้ช่างปั้นใหญ่ก็คือท่านพระมหาสุกันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าปั้นอะไรก็คือปั้นดินให้เป็นดาวปั้นดินให้เป็นดาวแล้วก็เราก็หวังอยู่ว่าในชีวิตของพวกเราอีกไม่นานนี้นะครับเราก็คงจะได้ยินข่าวดีว่าดินจากวัดป่าจริยธรรมที่ปั้นให้เป็นดาวที่วัดไวกุลธารามเป็นเบื้องต้นแล้วก็ส่งไปตามลำดับนี้จะได้เป็นนาคหลวงจะได้สร้างประวัติศาสตร์ไว้อันนี้เราหวังอย่างนั้นนะครับก็พูดถึงภาษาเมื่อสักครู่นี้ท่านอาจารย์บุญยวัฒน์บอกว่าตอนหลังไม่ค่อยได้ยินเสียงอันนี้เป็นความจริงเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องอยู่ๆก็เสียงหายครับพ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้ลงสสเลยเสียงหายแล้ว ก็สงสัยเกี่ยวกับวัยสังขารณปัจจุบันนี้ถ้าเป็นภาษาบาลีก็บอกว่าจักขุโสตหาตปาทานัสวาท่านอาจารย์มหาสุกันทั้งตาทั้งหูทั้งความจำทั้งมือและเท้าก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจอะไรลักษณะอย่างนั้นหาตปาทานัส เป็นภาษาบาลีเลยนะเนี่ยครับหาตปาทานัสวาคือเราบังคับมันไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายท่านที่เป็น FC รายการว้าจาภาษาคนวัดก็ถามถึงอยู่บางคนก็ถามโทรศัพท์ไปทวงว่าทำไมไม่ไปพูดทางสถานีวิทยุผมก็บอกว่าตอนนี้กำลังทนุถนอมเสียงกำลังเรียกเสียงคืนวันไหนถ้าไม่ได้ไปทำงานวันนั้นไปสวนแล้วก็ไปเรียกเสียงคืนที่สวนแต่ก็ยังไม่คืนมานะครับวิธีเรียกเสียงคืนวิธีทำยังไงก็คือพูดคนเดียวพูดกับต้นไม้พูดกับต้นลำไยพูดให้ดังๆแต่ก็ยังไม่คืนมาเท่าที่ควรวันนี้ที่จริงนี่ถ้าขอพรได้ก็คือก็จะไม่พูดอะไรหรอกแต่ว่าขอพรไม่ได้พระครูจริยะบอกว่าอย่างน้อยที่สุดได้สัก5 นาที10 นาทีก็ยังดีว่างั้นทีนี้กลับไปยังเรื่องภาษาภาษาคืออะไรก็ภาษาบาลีคืออะไรนี่ก็ที่จริงคงไม่ต้องอธิบายขยายความแต่ว่าเฉพาะคำว่าภาษานี่ก็คือหลักการภาษาก็คือสื่อภาษาก็คือเครื่องมือภาษาอยู่ในโลกนี้โดยทั่วไปก็มีอยู่หลายชนิดถ้าเป็นภาษาพูดก็เรียกว่าวจีภาษาถ้าเป็นภาษามือถ้าอย่างนี้ก็คือห้าม
แต่ถ้าอย่างนี้ก็คือมานี่ก็เรียกว่าหัตถภาษาถ้าใช้ปากพูดอย่างที่กับผมพูดอยู่ในขณะนี้เรียกว่ามุขภาษามุขภาษามีอยู่2ความหมายมุขหมายถึงปากก็ได้มุขหมายถึงใบหน้าก็ได้ใบหน้าก็เป็นภาษาเหมือนกันสมมติว่าอาจารย์อุดรมานั่งอยู่ตรงนี้หน้าบึ้งนี่ก็เป็นภาษาเหมือนกันว่าไม่พอใจอะไรสักอย่างหนึ่งใครว่าอะไรหรืออะไรลักษณะอย่างนั้นนี่ก็เรียกว่ามุขภาษาหรือนะยิ้มแย้มแจ่มใสก็บ่งบอกอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันบอกว่านี่กำลังชื่นชมยินดีปรีดาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าภาษานี้มีอยู่หลายลักษณะหลายชื่อทีนี้มาพูดถึงภาษาบาลีถ้าพูดถึงภาษาบาลีมันต้องพูดถึงศาสนาก่อนท่านอาจารย์บุญยวัฒน์ศาสนาในโลกนี้ถ้าจะจัดประเภทโดยรวบยอดจับจอมแห่แล้วมีอยู่เพียง2ชนิดมีอยู่เพียง2ประเภทหนึ่งเรียกว่าศาสนาเทวนิยมอีกประเภทหนึ่งเรียกว่าศาสนาอเทวนิยมศาสนาเทวนิยมก็คืออันนี้ต้องพูดภาษาฝรั่งนิดหนึ่งนะก็คือเทอิซึมคือศาสนาที่สอนเรื่องพระผู้เป็นเจ้าหรือพระผู้สร้างว่านั้นพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างเป็นผู้สร้างแม้แต่ตัวเราเองก็พระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้สร้างศาสนาประเภทนี้เรียกว่าศาสนาเทวนิยมอีกศาสนาประเภทหนึ่งคือศาสนาอเทวนิยมอเทวนิยมก็คือภาษาฝรั่งก็ใช้คำว่าอเทอิซึมก็คือภาษาที่สอนเรื่องกรรมและกฎแห่งกรรมไม่มีใครมาเป็นผู้สร้างแต่ว่ากรรมเป็นผู้สร้างกรรมเป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นศาสนาประเภทนี้โดยสรุปรวบยอดแล้วก็คือพระพุทธศาสนาอยู่ในประเภทนี้อยู่ในพวกอเทอิซึมก็คือศาสนาสอนเรื่องกรรมและกฎแห่งกรรมไม่ได้บอกว่าใครมาเป็นผู้สร้างทีนี้พอพูดถึงภาษาบาลีนี่อยู่ในศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาถ้าพูดถึงภาษาโบราณแล้วมีอยู่พูดถึงภาษาอินเดียโบราณมีอยู่2ภาษากลุ่มใหญ่ๆก็คือภาษาประเภทปรากิตและภาษาสันสกฤตภาษาปรากิตนี่ก็มีภาษาย่อยๆออกไปเป็น6ภาษาในจำนวน6ภาษานั้นมีภาษาบาลีอยู่ด้วยมีมหารัสตรีมีอะไรหลายชื่ออยู่จำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า6ภาษาในจำนวน6ภาษามีภาษาบาลีอยู่ในนั้นด้วยส่วนอีกภาษาหนึ่งก็คือภาษาสันสกฤตภาษาสันสกฤตนี้ก็คือเป็นภาษาของประเภททั้งเทวนิยมและกึ่งอเทวนิยมภาษาสันสกฤตเป็นภาษาของเทพเจ้าเป็นภาษาของพวกฮินดูแล้วภาษาสันสกฤตนี้ในปัจจุบันนี้พระพุทธศาสนาของเรานิกายหนึ่งก็คือนิกายมหายานก็เอามาเป็นข้อจารึกของหลักธรรมคำสอนทางศาสนาด้วยก็อันนี้ก็โดยย่อที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ก็มีอันหนึ่งเหมือนกันก็คือถือโอกาสว่าให้ไปสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬา ที่ใกล้บ้านที่สุดที่เมืองเลยก็ที่วิทยาลัยสงฆ์เลยมหาวิทยาลัยสงฆ์ในประเทศไทยมีอยู่2มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยก็จะพูดถึงเรื่องภาษาเหล่านี้ทีนี้ภาษาบาลีนี่เป็นภาษาที่จารึกพระไตรปิฎกในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทพระพุทธศาสนามี2นิกายใหญ่ครับก็คือนิกายมหายานและนิกายเถรวาทเรียกอย่างหนึ่งว่านิกายอาจาริยวาทก็คือมหายานและก็นิกายหินยานก็คือหรือเถรวาทของพวกเราที่นั่งอยู่นี้ทุกท่านเนี่ยในขณะนี้ก็คือเป็นนิกายพระพุทธศาสนาเถรวาทภาษาบาลีใช้กับพระพุทธศาสนาเถรวาทนี้ส่วนมหายานใช้ภาษาสันสกฤตครับ15 นาทีหรือยังรอบแรกเอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะโดยสรุปรวบยอดเนาะครับครับขอบคุณท่านอาจารย์ดร.อุดรครับพูดถึงภาษาบาลีเป็นภาษาที่จารึกคำสอนของพระพุทธศาสนาเถรวาทภาษาบาลีแปลว่าภาษาที่รักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ถ้าพระคุณเจ้าที่เรียนบาลีท่านก็จะมีรูปวิเคราะห์นะพุทธวจนังปาเลตีติภาษายาภาษาอันว่าภาษาใดรคติ
ปาเลติย่อมรักษาไว้ พุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์อิติเพราะเหตุนั้นสาภาษาอันว่าภาษานั้นปาลีชื่อว่าบาลีภาษาอันว่าภาษาปาลีอันรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวพุทธของเราเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้ศึกษาเพราะพิธีกรรมต่างๆที่เราทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาศัยภาษาบาลีทั้งนั้นนะครับท่านอาจารย์ก็ได้ให้ความสำคัญพูดถึงความสำคัญของภาษาบาลีกับพระพุทธศาสนาทีนี้ภาษาบาลีเนี่ยถามว่ายากไหมก็ถามพี่เนนเมื่อกี้คุยดูว่ากับพระอาจารย์พระคุณเจ้ารูปหนึ่งจากวัดใบกุลธารามบอกว่ายากปีนี้ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าสอบประกาศผลเย็นนี้น่าจะผ่านไวยากรณ์ไปซ่อมแปลว่าอย่างนั้นพระอาจารย์แต่กระผมเองนี่ภาษาบาลีนี่เป็นภาษาที่ไม่ยากครับภาษาบาลีเรียนแล้วมีความสุขภาษาบาลีเรียนแล้วรู้สึกว่ามันมีสมาธิดีภาษาไทยนะครับได้รับอิทธิพลมาจากภาษาบาลีอย่างชื่อบุญยวัฒน์เนี่ยก็เป็นภาษาบาลีนะบุญแปลว่าความดีวัฒนะแปลว่าพอกพูนแปลว่าสั่งสมบุญยวัฒน์ก็คือคนทำคุณงามความดีทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ารู้ภาษาบาลีช่ำชองภาษาบาลีในภาษาไทยจะแตกแต่ทีนี้ก็มีปัญหาว่ามันง่ายยังไงคนถึงสอบตกเยอะคนจึงไม่อยากจะเรียนต้องมาดูที่เจ้าสำนักเรียนท่านเปิดสำนักเรียนวัดไวยกุลธารามมาตั้งแต่ปี 2552 17 ปีแล้วเป็นสำนักเรียนบาลีที่ดังที่ผมบอกเมื่อกี้สมณเณรออกการ10 ขวบได้ประโยคปต3ฮือฮามากสมเด็จวัดไตรมิตรประธานพัฒน์ท่านถามเน้นอายุเท่าไหร่ฮือฮามากเมื่อกี้แอบถามท่านนิดว่าสามเณรยังอยู่ไหมบอกว่าไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะเดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระมหาสุกันต์เตชะธรรมโมอาจารย์ใหญ่วัดไวยกุลธารามในฐานะที่เอาก้อนดินจากวัดป่าจริยธรรมไปอยู่ที่โน่นไปปั้นดินแล้วให้เป็นดาวเนี่ยมันยากขนาดไหนขอกราบนิมนต์15 นาทีพระอาจารย์ครับผมก็ขอโอกาสท่านอาจารย์พระครูนิรุตนะครับแล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านปั้นอาตมาเพิ่งรู้ตัวเองนะว่าปั้นดินเป็นดาว ไม่เคยคิดเลยใช้ศัพท์โอ้โหจนอาตมาเกือบล่วงเก้าอี้เมื่อกี้นี้ปั้นดินเป็นดาวถ้าปั้นดินเป็นดินเนี่ยพอว่าอยู่ ส่วนมากพระครูนิรุตส่งไปให้มีแต่ดินทรายปั้นไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ก็คืออย่างนี้เรื่องของบาลีเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้มาตั้งแต่เกิดนะมันเป็นภาษาธรรมะที่ชาวบ้านทั่วๆไปก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ว่าก็ต้องฟังเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวพุทธไปแล้วถ้าไปวัดถ้าไม่ได้ยะถาก็กลับบ้านไม่ได้นะอาจารย์นะใช่ไหมถ้าไม่ได้ยะถาไม่ได้อะไรเนี่ยศีล 5อย่างเงี้ยต้องอาราธนาต้องอะไรพระงานศพงานแต่งงานอะไรก็ต้องใช้ภาษาบาลีทั้งนั้นน่ะไม่มีใครไปแปลนะก็สวดบาลีนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันเป็นภาษาของขลังไปแล้วสำหรับชาวพุทธทีนี้เนี่ยลูกชาวบ้านทั่วๆไปที่เข้ามาเรียนบาลีในปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะใช้คำว่าเข้ามาเรียนไม่ได้ต้องใช้คำว่ามันหลวมตัวเข้ามาจะด้วยสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนะอาจารย์นะคือเหมือนติดคุกเหมือนติดคุกจริงๆแล้วไม่อยากตัวเนี่ยอยู่วัดแต่ใจไม่อยากจะอยู่หรอกใจไม่อยากจะอยู่เห็นพ่อเห็นแม่ไปหาเหมือนพ่อแม่ไปเยี่ยมคนคุก
พอลักลอบเอาอะไรไปให้กันได้ก็ลักลอบเอาไปให้กัน มันแตกต่างจากสมัยของอาจารย์ดร.มหาดรนะรุ่นนี้เนี่ยกับดร.บุญยวัฒน์เนี่ยอาตมาเนี่ยเข้าใจเลยเพราะว่าสมัยที่อาตมาเริ่มไปศึกษาบาลีใหม่ๆมันจะต้องพยายามทำความเข้าใจซะก่อนว่าบาลีมันคืออะไรเพราะฉะนั้นได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังสมัยท่านไปเรียนมีพ่อใหญ่คนหนึ่งตอนนี้ท่านเสียไปนานแล้วพ่อใหญ่คนนั้นเนี่ยท่านจะเป็นนักพูดนะอยู่ประจำหมู่บ้านแต่ท่านทุกคนไม่อยากจะฟังหรอกแต่ส่วนตัวอาตมาชอบฟังไม่รู้เป็นยังไงชอบฟังท่านพูดมันมีบัตรสำนวนมันมีคำโครงคำกรมันเพราะพูดคล้ายๆอาจารย์ดร.มหาดรนี่แหละชื่อว่าพ่อใหญ่สมพงษ์ท่านจะพูดประโยคนี้เสมอเลยพูดด้วยความภาคภูมิใจว่าท่านเป็นเลือดตอนเดียวของบ้านสำเพร้าบ้านอาตมาบ้านสำเพร้านะเรียนบาลีแล้วก็สอบได้เป็นมหาองค์แรกของบ้านของหมู่บ้านประโยค3นะแล้วท่านก็ศึกมานะศึกไปแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชาวโลกแต่ว่าความรู้ก็ยังมีนะท่านจะเวลาท่านมาพูดใหม่เนี่ยที่บ้านกำนันนะสมัยก่อนบ้านอาตมาอยู่ใกล้บ้านกำนันชอบฟังนะเวลางานศพงานอะไรท่านไปพูดนะน่าฟังแต่คนไม่ชอบไม่อยากจะฟังเขารำคาญแกพูดนานมาหาแล้วพูดไม่ลงนะหาทางลงไม่เป็นขึ้นได้แต่ลงไม่เป็นบางคนก็ตะโกนว่าเอาบันไดไปให้แกหน่อยว่างั้นแกหาทางลงไม่ได้นะนั่นแหละก็เลยได้รู้มีโอกาสก็เลยถามพ่อใหญ่นั้นดูท่านก็จะเล่าว่าไปอยู่วัดโน้นวัดนี้เขารับสมัครไม่ใช่ง่ายๆแล้วการเรียนการสอนสมัยก่อนคือคนอยากจะเป็นมหาน่ะไปเรียนมหานะคนอยากจะเป็นขวัญขวายเองนะสมัยก่อนมันไม่ได้ไปง่ายๆนะสมัยก่อนถ้าไปแบบไม่มีหัวนอนปลายตีนน่ะเขาไม่รับนะเขาไม่รับจะต้องครูบาอาจารย์ไปฝากเท่านั้นเขาถึงจะรับนะถ้าอยู่ๆจะไปเลยจะได้ประโยคไหนเขาก็ไม่รับเพราะอะไรเพราะว่าเขาถือว่าคนไม่มีหัวนอนปลายตีนคนไม่มีเจ้านะเขาเรียกอะไรนะเจ้าไม่มีศาลอะไรนะประมาณนั้นเขาไม่เอาเพราะฉะนั้นท่านจะบอกว่าไปไต่เต้าไปตามลำดับซะก่อนจากสำนักเล็กๆให้ครูบาอาจารย์ส่งไปเรียนนะไปแล้วก็ต้องสอบเข้าด้วยแข่งขันกันด้วยถึงจะได้เรียนที่กรุงเทพนะแล้วก็สอบผ่านมาแต่มันน่าอัศจรรย์คนสมัยก่อนเนี่ยนั่งฟัง2อาจารย์ทั้งพิธีกรทั้งอาจารย์ดร.มหาดรยังจำคาถายังจำอะไรต่อมีอะไรได้นะซึ่งนานแสนนานแล้วอายุก็มากแล้วยังไม่ลืมสมัยก่อนมุขปาฐะจริงๆนะใช่ไหมอาจารย์เรียนเนี่ยถ้าไม่ท่องแบบไม่ได้เนี่ยไม่ได้นะเพราะครูจริยธรรมไม่ได้เลยนะครับสมัยก่อนแต่ว่าปัจจุบันนี้โลกมันเปลี่ยนไปโลกมันโลกาวินาศ ไม่ใช่โกโลกาวิวัฒน์นะโลกาวินาศแล้วทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วคนทุกวันนี้มาบวชไม่ใช่มาบวชเพื่อที่จะเป็นมหามาบวชอย่างที่ว่านั่นแหละเอ้าวันดีคืนดีตื่นขึ้นมายังฝันอยู่เลยว่ามันชีวิตจริงหรอไหมเนี่ยอะไรเนี่ยมาอยู่วัดได้ยังไงเนี่ยยายทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยเอาเรามาอยู่วัดได้ยังไงเนี่ยแล้วจะมาเยี่ยมไหมเนี่ยต่อรองกันนะยังจะซื้อบ้านซื้อตลาดกันต่อรองกันถ้าลูกหลานบวชได้กี่ปีจะซื้อโน่นซื้อนี่ให้
ต้องต่อรองกัน ถึงจะบวชให้ เพราะฉะนั้นมันเป็นภาวะจำยอมทุกวันนี้นะ เอามาที่ไหนล่ะ ที่ไหนเขาก็ไม่อยากรับ ก็มีแต่วัดป่าจริยธรรมนี่แหละพระครูในรถถ้าไม่ทำงานนี้ก็จะเป็นไม่รู้จะทำงานอะไรอ่ะเอาเขาเอาดินอะไรมาให้ก็ต้องเอาอ่ะนะอาจารย์พระครูนะให้มันเป็นกรรมครับอาจารย์เป็นกรรมของพระอาจารย์เองนะครับลูกแต่ถ้าใครเรียนเก่งๆเขาไม่เอามาหรอกเขาจะเอามาแบบนั่นแหละเรียนไม่เก่งนะครับแล้วก็มีปัญหาทั้งครอบครัวมีอะไรต่อมีอะไรดังนั้นปัจจุบันนี้ไม่ได้ว่าร้ายใครนะพูดถึงปัญหาให้ฟังปัญหาในปัจจุบันมันเป็นอย่างนั้นดังนั้นครูสอนอาตมาในฐานะเป็นผู้บริหารนะก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะแต่ก่อนเนี่ยลูกศิษย์อาตมาเนี่ยนะพาไปเรียนอาตมาคัดเอาเลยว่าเน้นนี้เอานะเห็นเด็กมาวัดนี่เอาเน้นอันเนี้ยไปเองมาบวชนะไปรับมาบวชไปแล้วไปเรียนที่วัดหาดใหญ่สิตารามสามเณรที่สอบได้ปริญญาธรรม9ประโยครูปแรกของวัดหาดใหญ่สิตารามก็คือเนนของอาตมาพระมหาพงษ์พัฒน์อุปติโสได้นาคหลวงเป็นรูปแรกของวัดหาดใหญ่สิตารามดังระเบิดเถิดเทิงนะนั่นแหละแต่ปัจจุบันนี้ทำอย่างนั้นค่อนข้างยากแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเด็กก็ยุคที่รัฐบาลห้ามไม่ให้ครูใช้ไม้เรียวกับนักเรียนเอานักเรียนเป็นศูนย์กลางการศึกษาเนี่ยนะผลของเด็กผลของลูกของเด็กพวกนั้นแหละมาแล้วมาเด็กที่ครูใช้ไม้เรียวไม่ได้ลูกของพวกนั้นแหละนะมาแล้วตอนนี้แล้วมันไม่เลี้ยงลูกนะเด็กพวกนั้นมันได้ลูกมาแล้วไม่เลี้ยงคนที่เลี้ยงก็คือยายก็คือแม่นะแม่ก็คือยายพ่อก็คือตาเป็นอย่างนั้นเขาไม่เลี้ยงลูกดังนั้นปัจจุบันมันก็ต้องหวานอมขมกลืนถ้าเราไม่ทำงานกับเด็กพวกนี้ไม่เอาเด็กพวกนี้เราก็ไม่มีงานทำนะตกงานนะอาจารย์ตกงานอาตมาก็ตกงานเพราะฉะนั้นพระครูนิรุตก็ส่งไปเนนสัดดำเอาไหมเนี่ยผมมีเนนรูปหนึ่งนะสาธยายชั่วโมงหนึ่งยังไม่จบเนนสัดดำเลยนะเนนดำของเราเนี่ยเอามาเถอะเอามาดูไปแล้วก็ไปกอดอาตมาเลยนะโอ้โหประธานโทษนะไม่ได้พูดนะเกินจริงนะโยมเหม็นก็เหม็นนะก็ไปกอดนะเหงื่อไหลใครย้อยหน้าแรงๆร้อนๆเนี่ยนะไปกอดเหมือนรักอาตมาก็แซงทำเป็นกอดไปงั้นอ่ะเดี๋ยวจะหาว่าเรารังเกียจเด็กก็แซงกันโอ้ไม่อาบน้ำหรือไงนะแต่ว่าเอาไปจะเอามาจะพัดจะผู4 ปีแล้วเห็นไหมต่อไปถ้าจะตั้งใจเรียนกำลังตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวได้เป็นมหาสัตดำดังนั้นก็ต้องอดทนอาจารย์สอนก็ต้องอดทนนะไม่ทำอย่างอื่นแล้วตรงนี้ต้องอดทนนะอาจารย์นะเอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันก็เมื่อวันก่อนนี้คุณพ่อคุณแม่คงติดตามข่าวสอบเข้าสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะคนไปสอบเป็นหมื่นนะครับรับประมาณสัก 1,000 คนไม่บอกว่าที่ไหนนะครับคนสนใจคนที่ไปสอบส่วนใหญ่นักเรียนที่เรียนเก่งๆอยากจะเรียนทีนี้พอมามองที่พระอาจารย์ได้สะท้อนเมื่อสักครู่เนี่ยมันต่างกันนะครับกับตาลปัดเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าผมเรียนที่ผมเรียนนะเพราะผมมีเหตุจูงใจคือผมอยากจะเรียนแต่ว่าไม่มีโอกาสก็เลยบวชมันก็เลยเรียนแบบมีความสุขเรียนแล้วก็พูดง่ายๆก็คือสอบได้แล้วก็จบอย่างมีคุณภาพแต่ทีนี้
การสอบภาษาบาลีของเราทุกปีจะมีประเด็นจะมีปัญหา เรื่องของการไม่ตรงมาตรงไปเวลาสอบ ได้เป็นปรริญญาแต่ว่าไม่มีความรู้แสดงว่าคุณภาพกับปริมาณเนี่ยมันไม่ไปด้วยกัน อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงว่ามันเป็นยังไงนะครับกำลังวิเคราะห์ดูที่ท่านพระอาจารย์ตัวเอาพุทคือตัวป้อนดินที่เอาไปเจรไนเอาเพชรมันจะว่าเพชรไม่ใช่เนาะเอาดินไปปั้นเนี่ยมันใช้เวลามันยากลำบากแต่ท่านก็พยายามจะหาวิธีการพูดถึงสามเณรชื่อเล่นซัดดำเนี่ยนะครับผมมาเป็นวิทยากรเมื่อ4 ปีที่แล้วนะเมื่อ4 ปีที่แล้วกับปัจจุบันเนี่ยผมดูด้วยสายตาขนาดนี้นี่ค่อนข้างจะต่างพระอาจารย์ต่างตรงที่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีสง่าราศีดูจะกิริยามารยาทเรียบร้อยน่าเคารพแล้วมีแววในการที่จะพัฒนาต่อไปได้จากดูสายตาความพยายามของครูบาอาจารย์ใช้เวลา4 ปีถามว่าพี่เนนสอบได้นักธรรมยังครับยังไม่ได้4 ปีเลยนะคุณแม่ปกติ4 ปีนะมันจบทำเอกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ครูบาอาจารย์ทนมากเลยขออนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ในฐานะเป็นอาจารย์ใหญ่นะครับลูกหลานเราดูแลไม่ได้แล้วต้องเอามาให้หลวงพ่อที่วัดท่านอบท่านรมให้ท่านมีความอดทนเพียงพอเราเป็นพ่อเป็นแม่เรามีความอดทนไม่เพียงพอเอามาที่วัดมาให้ครูบาอาจารย์ท่านช่วยส่งเสริมสนับสนุนครับเสร็จแล้วทีนี้มาถึงนักเรียนบาลีบางคุณพ่อคุณแม่จะขอนิมนต์เอาท่านพระอาจารย์มหาสุเมโธสามเณรภาคดูร้อนของวัดป่าจริยธรรมของเรานะผ่านการเจรไนผ่านการตกแต่งปั้นดินจนถึงเป็นดาวมีความแวววับไปอยู่วัดสามพระยาผมสังเกตเป็นเพื่อนเฟซกันไม่ใช่ไปอยู่เฉยๆครับช่วยครูบาอาจารย์ช่วยวัดทำงานโน่นทำงานนี่มันเป็นหน้าเป็นตาของชาวจังหวัดเลยของเราที่ไปอยู่วัดปากน้ำภาษีเจริญปีนี้ส่งไปอยู่3 รูปไปแล้วก็ทางวัดท่านประทับใจทราบจากรายการเสียงทำจากท่านผ่ามอว่าบวชเนนปีนี้ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพระพรหมวชรธีราจารย์รองแม่กองบาลีสนามหลวงรองเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญปวารณาขอสนับสนุนเนี่ยมันเป็นผลของการเขาเรียกปั้นดินให้ไปต่อทีนี้อยากจะขอกราบนิมนต์พระอาจารย์มหาสมเมธสัก15 นาทีว่าเรียนบาลีนี่มันยากไหมถ้ายากตรงไหนแล้วการไปเรียนประโยคสูงๆปรริญญาเอกคือปรริญญา7ในปีนี้สอบไปแล้วเนี่ยครับถ้าสมมติว่าจะแก้ไขบ้างเนี่ยมันจะแก้ไขอะไรยังไงขอนิมนต์พระอาจารย์สัก15 นาทีครับขอกราบนิมนต์ครับครับขอกราบนมัสการและขอโอกาสครูบาอาจารย์มีพระอาจารย์มหาสุกันที่อยู่ณตรงนี้นะเวทีนี้แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมมีอาจารย์ดร.บุญยวัฒน์และอาจารย์ดร.อุดรที่อยู่เวทีนี้ด้วยกันครับก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดหน่อยเพราะว่าวันนี้เป็นวันทางวันประกาศผลสอบแล้วก็เป็นเวทีแรกที่ได้มานั่งเสวนาในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่บวชมาก็พอฟังที่โยมอาจารย์พูดว่าผลผลิตเนี่ยคือตั้งแต่วัดป่าจริยธรรมตัวกระผมหรืออาตมาภาพนั้นได้มีศรัทธาจะยกตัวอย่างเช่นว่าที่อยากจะบวชเรียนเนี่ยคือขอเท้าความไปก่อนว่า
ได้ยินคำว่าประโยคเก้าซึ่งประโยคเก้าในตอนนั้นก็คือที่ทำให้มีจิตศรัทธาอยากบวชเรียนก็คือหลวงพ่อพระมหาลำพันธ์ปุญญามโน เจ้าอาวาสวัดภูจวงซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของตัวผู้พูดเองที่ได้ไปเล่าเรียนกันกับท่าน ในขณะนั้นก็ได้มาบวชตัวผู้พูดเองได้มาบวชภาคฤดูร้อนตั้งแต่รุ่นที่7รุ่นที่6รุ่นที่7รุ่นที่7รุ่นที่8ครับรุ่นที่9ก็หลังจากบวชเป็นภาคฤดูร้อนเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนก็คิดว่าอยากจะรู้คำว่าประโยค9แล้วก็บาลีเนี่ยมันเป็นยังไงคือเพราะความสงสัยว่าบาลีเนี่ยมันจะยากสักแค่ไหนก็เลยคุยกับโยมพ่อโยมแม่ว่าอยากจะบวชเรียนซึ่งก็จบป .6 ก็ทางครอบครัวก็ถามแล้วถามอีกไอ้โยมพ่อก็บอกว่าเรียนเถอะประโยคเรียนบาลีเนี่ยยังไงอยู่ทางธรรมมันก็ดีกว่าทางโลกแต่ส่วนโยมแม่นั้นก็ถามแล้วถามอีกว่ามั่นใจหรือว่าจะอยู่ได้นานว่าจะบวชได้นานก็ตอบว่าอยู่ได้แน่นอนแหละบวชได้แน่นอนทีนี้พอทางครอบครัวอนุญาตก็อยากก็บวชเรียนพอไปอยู่อุทัยไปท่องแบบไวยากรณ์จากคำว่าประโยค9นาคหลวงเนี่ยไปเจอนามศัพท์นั้นแบ่งออกเป็น3คือนามหนึ่งคุณนามหนึ่งหายไปในพริบตาเลยคือโอ้โหท่องคือใช้เวลาท่องนามเนี่ยใช้2 วันในการท่องซึ่งหนังสือที่ท่องนั้นก็คือหนังสือของทางมหามกุฏเป็นเล่มใหญ่เป็นเล่มที่ละเอียดเลยแบบละเอียดก็ท่องไปท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองไปท่องส่งพระอาจารย์ท่องส่งหลวงพ่อทีนี้เรียนใช้เวลาเล่าเรียนพอปีแรกนี่ก็ยังไม่คิดว่าไม่มีความมั่นใจว่าจะผ่านเพราะว่าตนเองนั้นท่องไวยากรณ์ก็ไม่จบแปลหนังสือก็แปลได้ศรัทธาอันว่าพระศาสดาคันตวาเสด็จไปแล้ววิหารังสุวิหารได้แค่นั้นแหละก็ไปสอบเราไปเขียนอะไรก็ไม่รู้ลงไปปีแรกทีนี้พอผลสอบออกมาก็พิจารณาตนเองว่าบาลีเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินไปมันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเกินไปถ้าเราตั้งใจจริงๆเราขยันดูหนังสือจริงๆเราอ่านหนังสือจริงๆเนี่ยยังไงมันก็ผ่านพอปีที่2มาก็ตั้งใจแปลให้หมดมี4 ภาคก็แปลธรรมบท4 ภาคก็แปลจนจบคนอื่นเพื่อนในห้องชั้นเรียนเขาแปลตามที่อาจารย์ท่านบอกว่าเอาไปแปลมาแค่นี้นะดู3 หน้า 4 หน้ามานะแต่ตนเองก็แปล3 หน้า 4 หน้าก็จริงแต่แปล2 รอบ 3 รอบจนให้มันเข้าใจความหมายเนื้อความของแต่ละหน้าแต่ละประโยคนั้นทีนี้พอสอบก็ไม่ผ่านอีกได้ซ่อมแต่ไม่ผ่านเพราะว่าไม่รู้ว่าตกเพราะอะไรนะแต่ปีนั้นแต่ข้อสอบก็ออกเชิงว่ายากคือความที่เราก็อยู่ก้ำกึ่งระหว่างเล่นชอบเล่นกับเพื่อนเล่นอะไรแต่สมัยนั้นยุคแรกๆนี่ยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีใช้ทีนี้พอมาปีที่3ขยันกว่าเดิมทีนี้ขยันมากกว่าเดิมคนอื่นในชั้นเรียนขยันแบบนั้นเราฟังมาคนอื่นเขาขยัน5 เท่าเราขยัน10 เท่าทีนี้พอไปสอบชอบอยู่เรื่องหนึ่งตรงนั้นเป็นประโยคที่ออกข้อสอบในปีนั้นเรื่องพระจุลปันธกะชอบคาถาที่ว่าคเตสิกิงการนาคเตสิอหังปิตังชานามิตรงเนื้อความตรงนี้แล้วก็เนื้อความตรงที่ว่าพระผู้เป็นพี่ชายของท่านคือพระมหาปันธกะเนี่ยบอกว่าน้องชายคนนี้ไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะบรรลุพระอรหัตผลได้
ซึ่งพี่ชายของท่านก็คือพระมหาปันธกะเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว บอกว่าสอนยากขนาดให้ท่องคาถานิดเดียวแค่เนี้ยท่องเนื้อความแค่นั้นก็ท่องไม่ได้ จะพูดง่ายๆก็คือคนโง่ ทีนี้พอแปลไปอีกสักพักไปเจอประโยคที่ว่าย้อนอดีตของท่านที่ว่าท่านเคยไปดูถูกคนที่กำลังศึกษาเล่าเรียน ว่าเป็นไปท่องทำไมหนังสืออย่างนั้นอย่างนี้ไปดูถูกคนอื่นเขาเราก็หรือว่ามันเป็นเพราะกรรมอย่างนี้ที่ทำให้เราสอนไม่ได้ แต่ก็อีกใจหนึ่งเพราะความขยันเราซะมากกว่า ถ้าเรามีความขยันมากเนี่ยยังไงมันก็ผ่าน ซึ่งปีนั้นไม่ได้ซ่อมผ่านฉลุยไม่ได้ซ่อม พอมาเรียนประโยค3ปีแรกหลวงพ่อก็ส่งไปอบรมอยู่โมลีอะไรก็ไม่รู้วิชาสัมพันธ์เรียนไปอย่างนั้นแหละ ทีนี้เรียนเห็นเขาเรียนโอ้โหสำนักใหญ่เรียนแทบเป็นแทบตายตี 1ตี 2เขาก็ยังเรียนกันอีกเราไปอบรมโอ้โหเราก็ไปตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำไปนั่นแหละแต่ไม่มีความตั้งใจที่ว่าจะไปคิดว่าปีนี้ยังไงก็ไม่ผ่านหรอกอีกอย่างก็คือติดเล่นทีนี้พอผลสอบออกก็ไม่ได้ฟังแล้วยังไงก็ไม่ผ่านแล้วแหละปีที่2มาหลวงพ่อก็ประชุมเลยทีนี้ว่าพระเนียนที่บกพร่องปีที่แล้วก็ให้ตั้งใจใหม่ทีนี้ก็เอาใหม่พอเอาใหม่ก็ได้ซ่อมแต่ซ่อมไม่ผ่านปีนั้นเป็นปีโควิดแล้วก็ติดซ่อมพอผลประกาศว่าได้ซ่อมตนเองแทนที่จะดีใจแต่กลับน้อยใจว่ากรรมการทำไมตรวจข้อสอบให้ไม่ถูกไปบ่นให้กรรมการอีกบ่นไปน้อยใจให้กรรมการทีนี้ปีนั้นก็เรื่องสารพัดทุกอย่างมันเราก็อายุ16 ปี15 ปีทีนี้มันอยากเกิดความภาษาบาลีเรียกว่าความกระสันขึ้นแล้วโอกันทิตวากระสันขึ้นแล้วอยากศึกแล้วโอ้โหเดือดร้อนที่บ้านเลยโทรมาบอกพ่อกับแม่ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วอยากศึกแล้วอยากศึกมากเลยแล้วช่วงนั้นเป็นโควิดมาใหม่ๆทีนี้พอดีว่าหลวงพ่อนิรุตท่านไปที่บ้านของท่านที่อุทัยก็เลยกลับมาก็บอกกับหลวงพ่อมหาลพันธ์ว่าจะขอกลับมาเยี่ยมบ้านครับพอกลับมาที่นี่ปุ๊บก็พักจิตพักใจสงบใจนิดนึงสงบใจได้ก็คิดว่าเราลองเปลี่ยนสถานที่เรียนดูไหมเปลี่ยนบรรยากาศดูไหมก็เลยปรึกษาครูบาอาจารย์ก็ขอทางนู้นบอกว่าได้อนุญาตให้ไปได้ท่านก็เห็นสมควรด้วยถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อตนเองในอนาคตก็เลยไปที่วัดไวกุลธารามซึ่งปีนั้นก็ไปเรียนประโยคปท3เป็นปีที่3เรียนที่วัดไวกุลธารามไปไวกุลธารามโอ้โหอยู่วัดภูจวงสบายใช้โทรศัพท์ก็ได้ไปวัดไวกุลธารามไม่มีโทรศัพท์ใช้อาทิตย์แรกนี่โอ้โหมาทำไมวะเนี่ยคิดกับตนเองแบบนี้พอคิดไปคิดมาถ้าเราอยากจะได้พัดเหมือนเขาเนี่ยเห็นจับพัดมีหน้าใบประกาศแห่อ้อมบ้านนาด้วงเนี่ยเราต้องเอาจริงเอาจังโทรศัพท์อย่าไปใช้มันก็เลยตั้งใจเอาปีนั้นทีนี้มาช่วงอบรมของทางวัดอาจารย์บอกว่าอีก2 วันจะปิดอบรมแล้วแต่พอวันต่อมาอาจารย์บอกว่าทางแม่กองทางคณะสงฆ์ท่านบอกว่าเลื่อนวันสอบโอ้โหอุตส่าห์จะได้กลับวัดแล้วจะได้สอบแล้วมาติดโควิดอีกเลื่อนสอบไปอีกก็เลยอบรมต่อไปจนสอบเสร็จพอเห็นข้อสอบโอ้โหเราเรียนมามันทำไมมันยากพอเขียนทำไมมันง่ายพอมันได้อ่านมันได้เรียนเต็มที่หรือว่าใช้เวลาอยู่กับบาลีเต็มที่เนี่ยพอไปเจอข้อสอบเนี่ยโอ้โหถ้าจะใช้คำว่าหวานเจี๊ยบเนี่ยได้เลยเป็นของหวานได้เลยจากของขมกลายเป็นของหวานได้ก็สอบผ่านในปีนั้นเองทีนี้ประโยคปท4ก็เรียนที่วัดเวกุลธารามอีกครั้งหนึ่งก็สอบผ่านเหมือนกัน
ซึ่งพระอาจารย์ที่สอนที่นั่นก็คือพระอาจารย์มหาแจ้ซึ่งท่านก็เป็นนาคหลวงของวัดหาดใหญ่ศิตารามนั่นแหละท่านก็สอนประโยคปทสี่สอนวิชาแปลแล้วก็วิชากลับหรือว่าวิชาแต่งไทยเป็นมคธท่านก็สอนแล้วก็สอบผ่านในปีนั้น แล้วประโยคปทห้าก็ขออนุญาตทางนี้ไปเรียนอยู่ที่วัดภูจวงเหมือนเดิม ซึ่งทางวัดภูจวงท่านก็ปีนั้นก็มีเนนที่เป็นรุ่นน้องตามไปด้วย ซึ่งแบ่งไปทางวัดภูจวงแล้วก็วัดไวยกุลธาราม2 วัดนี้ ซึ่งในปีนั้นเองหลวงพ่อเจ้าวาดก็คือหลวงพ่อพระครูนิรุตท่านก็บอกว่าให้ไป2 ที่นี้ได้อย่างเดียวนอกอื่นนั้นไม่ได้หลวงพ่อไม่อนุญาต ก็พากันเลือกกันไป2 วัดนี้ ก็ได้ไปเป็นอาจารย์ฝึกสอน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสอนอะไรหรอกแต่หลวงพ่อมหาลพันธ์ก็ว่าหัดสอนไปเถอะเอาสิ่งที่ตนเองเรียนมานั่นแหละมาสอนรุ่นน้องต่อไป ก็ลองหัดสอนทีนี้งานมันเพิ่มก็คือทั้งเรียนหนังสือประโยคปทห้าหนังสือก็ต้องดูมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ต้องสอนรุ่นน้องต้องแบ่งเวลาดูทีนี้นอนดึกโอ้โหปีนั้นเกือบไม่รอดได้ซ่อมวิชากับ ซึ่งได้ไปซ่อมอยู่ที่วัดสามพระยาวรวิหาร ไปเห็นสถานที่สอบโอ้โหนี่นะหรือสถานที่สอบของประโยคชั้นสูงเกิดความศรัทธาคิดว่าในอนาคตเนี่ยต้องได้ไปศึกษาเราเรียนในที่นั้น ทีนี้พอเรียนถึงประโยค6พอสอบประโยค6ได้ซึ่งปีที่แล้วสอบผ่านก็ขอหลวงพ่อมหาลำพันธ์บอกว่าผมขอไปศึกษาประโยค7อยู่ที่วัดสามพระยานะครับจะผ่านไม่ผ่านก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือไปศึกษาจะผ่านถ้าผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรท่านก็อนุญาตว่าให้ไปศึกษาได้ซึ่งก็ได้ไปที่สำนักเรียนในที่นั้นแล้วยิ่งประโยคสูงประโยค7ไปเจอสำนักที่ท่านเรียนจริงๆมีนักเรียนมีครูบาอาจารย์ครบสูตรมีทั้งอภิธรรมมีทั้งเรียนบาลีมีอาจารย์ครบทุกประโยคทุกชั้นมันก็เรียนแล้วก็ดูหนังสือก็เต็มที่ทำอะไรก็เต็มที่ช่วยงานก็ที่วัดมีงานก็ต้องช่วยงานวัดแล้วกลับมาประเด็นที่ว่าเรียนบาลีนั้นมันง่ายหรือมันยากซึ่งตัวกับผมหรือตัวหลวงพี่เองก็จะตอบว่ามันไม่ง่ายมันไม่ยากมันง่ายสำหรับคนที่ตั้งใจมันยากสำหรับคนที่ไม่ตั้งใจแต่ชั้นสูงเนี่ยพอเรียนมาถึงประโยค7พอได้ประโยค6ประโยค7มันจะเกี่ยวกับพระวินัยแปลพระวินัยซึ่งจะให้ความหมายลึกซึ้งขึ้นเนื้อความลึกซึ้งขึ้นความหมายลึกซึ้งขึ้นศัพท์แปลได้หลากหลายโยกประโยคได้หลากหลายยิ่งขึ้นซึ่งแปลไปแปลมามันเกิดความลึกซึ้งมันจะว่ามันยากไม่เชิงว่ายากเพราะว่าความหมายของศัพท์นั้นลึกซึ้งก็ขอพักแต่เพียงเท่านี้ก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นรูปต่อไปครับขอเชิญพี่น้องสาธุชนได้สาธุให้ท่านพระมหาสมเด็จนะครับสาธุเป็นครั้งแรกในการมาเสวนากับครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์นั่งใกล้ๆผู้ที่มีความรู้นี่พูดดีอย่างนี้เนาะท่านอาจารย์ดร.ดอนชมว่าพูดดีเป็นความหวังของชาวนาด้วงเป็นความหวังของวัดป่าจริยธรรมเป็นความหวังของครูบาอาจารย์เป็นความหวังของคุณพ่อนะโยมพ่อนั่งอยู่ข้างหลังคนมีความรู้พระที่มีความรู้จะเป็นอย่างนี้คุณพ่อแม่สื่อสารพูดจานะลำดับขั้นตอนการพูดนะเห็นภาพว่าเป็นผู้มีความรู้ไปอยู่วัดสามพระยา
โยมขออนุญาตกรอนนิดหนึ่งจากบ้านนาแดนไพรไกลสุดกู จากที่อยู่ส่อมซ่อพอซุกหัวสากอดีตที่คับแค้นแสนมืดมัว จากครอบครัวจากพ่อแม่ดุดแพลอย จากชีวิตนิดเดียวซ้ำเดียวโดด จากความโหดโศกเศร้าสุดเหงาหงอย จากคันไถไรนาป่าดงดอยจากคนหนึ่งซึ่งคอยให้กลับนา จากความช้ำระกำสวงแสนหน่วงหนัก จากความรักไร้ความหมายกลายเป็นอื่น จากชีวิตที่แสนจนทนกล้ำกลืนจากความชื่นที่เวียงฝันฉันจากมา สู่อ้อมอกศาสนธรรมนำชีวิตช่วยลิขิตชีวิตต่ำให้ล้ำค่าถึงลำบากกินไข่เค็มเขาน้ำตาก็ปลื้มใจอยู่ว่าอาตมาเรียน อันนี้เป็นกลอนของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิโรดม ท่านเจ้าคุณสุทัศน์วรทัศสิเจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม กรรมการมศจบด็อกเตอร์ด้วย จบปตเก้าด้วย แล้วเอาเนนไปเลี้ยงอยู่ตอนนี้700 รูปครับที่วัดโมลีโลกยาราม ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะมีการประกาศผลสอบ นักเรียนบาลีประโยคเก้าได้มากที่สุดคาดว่าจะเป็นวัดโมลีโลกยารามนะท่านแต่งกลอนเอาไว้พูดถึงความลำบากในการไปอยู่กรุงเทพมหานครไม่ใช่ธรรมดาอย่างที่ท่านอาจารย์มหาสุกันท่านได้บอกหาวัดอยู่ไม่ใช่ง่ายๆอยู่แล้วบิณฑบาตนี่ไม่ใช่จะเหมือนต่างจังหวัดเรานะบางวันข้าวจะฉันยังไม่พอนะครับต้องเสียบหม้อหุงข้าวไว้ครับก่อนจะออกไปบิณฑบาตเพราะมีแนวโน้มว่าไปบิณฑบาตแล้วอาหารจะไม่พอฉันมาชงมาม่าฉันที่กุฏิแน่นอนเป็นอย่างนั้นครับปัจจุบันนี้คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยวขออนุญาตพี่เนนอังเปาเนาะเป็นสามเณรที่สอบไม่เคยตกเลยครับผมไปศึกษาประวัติมานะสอบนักธรรมตรีโทเอก64 65 66สอบได้ติดต่อกันเลยแล้วบาลีนี้ตั้งแต่ประโยค1 2 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8สอบไม่เคยตกเลยคุณแม่ดูว่าท่านมีวิธีการยังไงเรียนเหมือนกับท่านอาจารย์มหาสุเมธตก3 ปีซ้อนไหม แต่ท่านไม่ท้อครับท่านไม่ถอยสู้ตกยังไงก็เอาสุดยอดของมนุษย์เลยสุดยอดของนักเรียนบาลีนะก็ขอนิมนต์พี่เนนประมาณสัก15 นาทีพูดถึงเรื่องของประสบการณ์การเรียนภาษาบาลีของพี่เนนแล้วก็เราไปเรียนประโยคปท7ที่ผ่านมานิดหนึ่งเป็นยังไงแล้วการสอบวันนี้จะประกาศผลแล้วมีความมั่นใจขนาดไหนขอนิมนต์15 นาทีครับครับขอโอกาสพระเถรานุเถระนะครับแรกเริ่มเดิมทีผมก็เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะครับได้คิดว่าจะบวชเรียนนานขนาดนี้ที่แรกก็มาคิดแค่ว่าจะมาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดป่าจะได้ทำนี่แหละครับตอนขับรถเข้ามาวัดก็โอ้โหตกใจไม่เคยเจอป่าเยอะขนาดนี้ก็คิดว่าจะอยู่ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ไม่ได้แต่พอได้ลองเข้ามาอยู่ก็โอเคพี่เลี้ยงก็เป็นกันเองอยู่ได้ทีนี้ก็บวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนรุ่นที่15-16เลยครับบวชมาเรื่อยๆจนถึงจบโครงการที่แรกก็คิดว่าจะศึกไปเรียนม.1 ต่อว่าจบป.6แล้วก็มาบวชแต่ก็อาจารย์ท่านก็พูดให้ฟังว่าไม่ต้องศึกก็ได้หรอกเน้นเป็นเน้นก็บวชเรียนต่อได้ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าให้เรียนอะไรก็นึกว่าจะไปเรียนสามัญเรียนม.ปกติไปเรียนผมก็เลยอยู่ต่อ
พอจบโครงการอาจารย์ท่านก็ส่งตัวกับผมไปที่จังหวัดอุดรบ้านผือที่สำนักเรียนวัดเบญกูลธาราม ปีแรกเป็นปีแรกเลยครับ ปีนั้นไป ก็ไม่รู้ว่าเขาให้ท่องหนังสืออะไรเล่มเล็กๆกะคะงะจะชะชะชะยะ ท่องไปท่องมาอะไรวะไม่เข้าใจ แต่ก็ท่องทำตามหน้าที่ทำตามระเบียบกติกาวัด ท่องไปท่องมาท่องเรื่อยๆท่องจนจบเล่ม ก็ไม่รู้จบแล้วทำอะไรต่อทีนี้อาจารย์ที่สอน ผมปีนั้นก็อาจารย์นัทพลพร้าวหอมอาจารย์นัทแล้วก็สอนไวยากรณ์จบก็สอนหลักการแปลภาษาบาลีก็เรียนกับท่านแต่ก็ถือว่าปีนั้นเป็นปีที่โชคดีมากนะครับ ตอนเรียนประโยค1-2 ปีแรก อาจารย์ท่านพาแปลไวแปลเล่มแรกก็แปลภาค 2เริ่มเรื่องเลยครับ นางวิสาขาแปลไล่มาเหมือนเราอ่านนิทาน แปลที่แรกก็ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องห้อย1 2 3 4 5เหมือนกันเลยครับ เขียนซับไทยเต็มเลยครับหนังสือบาลี ทีนี้พอเราเริ่มจับจุดได้ประธานกิริยาคุมภาค ลองแปลได้ไปได้ มันรู้เรื่อง ถ้าแปลถูกมันฟังรู้เรื่อง ไปแปลเล่ม 2 เล่ม 1 เล่ม 4 เล่ม 3แปลจนจบ แล้วก็อบรมประโยค1-2ปีนั้นอบรมก็ได้อาจารย์หลายๆท่านช่วยกันอบรมอาจารย์คำผงอาจารย์แจ้อาจารย์โน้ตช่วยกันปีนั้น ก็บังเอิญว่าข้อสอบของแม่กลองบาลีสนามหลวงก็ตรงพอดี ตรงออกภาค 2พอดีหน้าที่ 2 ที่ 3นี่แหละครับตอนนั้นเป๊ะมากถือว่าได้บุญช่วยตอนประโยค1-2เจอปัญหาโหยิ้มเลย ไม่เป็นไรเว้ยเราทำได้ เพราะว่าเน้นมากเท่านั้นแปลครั้งแรกข้อสอบแต่ตอนนั้นก็สอบก็ติดหลายศัพท์อยู่ แต่ก็ผ่านรอบมาได้ ทีนี้ก็เรียนประโยค 3ก็เรียนอยู่สำนักเดิมแหละครับเรียนมีวิชาแปลวิชาไวยากรณ์วิชาสัมพันธ์บุรพภาคโอ้โหหลายวิชาทีแรกก็คิดว่าโอ้ถ้าคิดว่าไม่ผ่านก็คงจะสึกนะตอนแรกประโยค 1-2สึกไปเรียนม.ก็ยังทันทีนี้พอมันผ่านก็เลยว่าวติดลมก็เลยเรียนต่อเลยพอมาประโยค 3ก็เรียนท่องหลักสัมพันธ์อะไรก็ไม่รู้หลักสัมพันธ์ท่องทำไมเห็นรุ่นพี่เขาเรียนโอ้โหจริงจังมากเลยท่องแหกปากอ้อมวัดเลยประโยค 3เขาบอกประโยครับพัดต้องตั้งใจนั่นเองเราจะได้รับพัดไปแห่ผมก็ตั้งใจท่องหลักสัมพันธ์แปลหนังสือภาค 4 5ภาค 5 ภาค 6 ภาค 7 ภาค 8แปลบาลีประโยค 3จนจบที่แรกก็ไม่มั่นใจว่าจะผ่านนะประโยค 3ก็ยังมีความลังเล
ไม่มั่นใจ แต่ก็อาศัยว่าเราทำเต็มที่มีความก็คือประโยค 3ก็ตั้งใจมากนะอาจารย์ไม่ค่อยได้บอกหรอกว่าเนนต้องท่องหนังสือเนนต้องดูหนังสือ เรามีความเต็มใจที่จะทำไม่ต้องให้มีใครมาบอก มีความพยายามเพราะโอ้โหประโยค 3ได้รับพัดมันเท่นะเห็นเขารับพัดแดงๆก็ดูดี เราก็อยากได้ ตั้งใจสุดท้ายก็ผ่าน ประโยค 3ตอนเรียนประโยค 3ก็เห็นรุ่นพี่ประโยค 4อีกแล้ว รุ่นพี่ประโยค 4เขาเรียนมงคลทีปณีเรียนวิชากับภาค 1เรียนกับอะไรกับขนาดเราแปลภาษาบาลีเป็นภาษาไทย เราก็ยังงงคิดไม่ออกไปยังไงเพราะว่าเห็นเขาเขียนวิชากับเอาภาษาไทยมาให้เราเขียนเป็นภาษาบาลีทำยังไงเราไปเรียนหลักการแต่งวิชากับตอนเรียนประโยค 4ก็เรียนกับอาจารย์มหาจาคพงศ์อาจารย์พงศ์ก็สอนตอนเรียนประโยค 4เรียนแต่ก็ระหว่างทางเนาะตอนเราเรียนประโยค 1 2ประโยค 3เพื่อนก็เยอะเพื่อนเยอะก็สนุกดีประโยค 1 2ประโยค 3ทีนี้ประโยค 4ขึ้นมาโอ้โหเพื่อนหายหมดไม่สึกก็หนีใจมันยังไงไม่รู้ไม่คุ้นชินเพื่อนหายหมดเรียนกับพระมีเนรอยู่2 รูปจะเล่นด้วยก็ไม่กล้าเล่นเนาะกับพระไม่สนุกเลยแต่ก็อดทนเรียนจนได้ประโยค 4ปีต่อปีปีต่อปีปีต่อปีมาจนถึงประโยค 5ประโยค 5ก็วิชากาบก็3 เล่มวิชาแปลอีกเล่มหนึ่งทีแรกก็ว่ามันเยอะถึงมันเยอะแค่ไหนแต่ถ้าเราดูหนังสือประจำต่อเนื่องมันก็ลดลงทีละเล็กละน้อยดีละเล็กละน้อยสุดท้ายก็จบปีหนึ่งมันได้รอบหนึ่ง2 รอบอยู่นะครับหนังสือประโยค 5ว่าเยอะแล้วมาเจอประโยค 6อีกโอ้โหหนามากหนังสือประโยค 6ทีแรกก็โอ้โหถอดใจเห็นรุ่นพี่เขาแปลขนาดว่าแบบแปลตั้งใจแปลแล้วก็ไปแปลให้อาจารย์ฟังหน้าห้องเรียนอย่างเงี้ยขนาดตั้งใจแปลมันก็ยังลืมยังหลงศัพท์ลืมศัพท์เราเคยแปลแต่เวลาไปเจอปุ๊บนึกไม่ออกมันคุ้นแต่มันนึกไม่ออกณเวลานั้นพอออกจากห้องแท้ลงหัวก็อ๋อบายลงหัวก็คิดออกก็อดทนเรียนเอาวิชากลับก็4 เล่ม5 6 7 8ก็ประโยค 6ก็ทีแรกก็ว่าหนังสือเยอะก็ไม่คิดว่าจะผ่านแต่พอเรียนไปเรียนมาได้ไปอบรมประโยค 6ที่ปทุมธานีตอนนั้นกฐินเสร็จงานกฐินก็ไปอบรมร่วมกับทางของสายของวัดโมลีเขาส่งครูบาอาจารย์ไปอบรมที่นู่นก็ไปกับเขากฐินเสร็จก็ไปแล้วเห็นเพื่อนเขาต่างวัดเขาตั้งใจว่าประโยค 6
รับพัดในวัง เจอกับในหลวงรับพัด มันก็เป็นแรงกระตุ้นอย่างหนึ่ง เป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่ง เพราะตอนนั้นผมเรียนประโยค 6ไม่มีเพื่อนนะเรียนคนเดียวนั่งแปลหนังสือเรียนห้อง แมงวีแมงวันยุงเป็นเพื่อนตอนนั้น ไม่มีเพื่อนตอนเรียนประโยค 6นั่งแปลอยู่กับอาจารย์2 คน หันซ้ายหันขวาก็ไม่มีใครถามใครไม่ได้ด้วย ตัวนี้แปลว่าอะไรยังไงก็ไม่ได้ ก็เลยออกไปอบรมที่ปทุมก็เจอเพื่อนโอ้เขาจริงจังมาก ทีนี้พอเราอยู่คนเดียวมันไม่มีแรงกระตุ้น ไปเจอเพื่อนเห็นเขาจริงจังเห็นเขาตั้งใจเรียนตั้งใจแปลหนังสือ เราก็เกิดความตั้งใจขึ้นว่าขนาดเพื่อนเขายังทำขนาดนี้เราจะมันนอนเล่นอย่างนี้ไม่ได้ ก็ไปแปลหนังสือกับเพื่อน ตอนนั้นประโยค 6ก็อบรมเสร็จกลับมาสอบ ก็ผ่านประโยค 6อีก ทีนี้พอสอบประโยค 6ผ่านแล้วก็เลยขอทางวัดป่าจริยธรรมทางวัดใบกูลธาราม ขอบอกครูบาอาจารย์ที่โน่นว่า ผมขอย้ายสำนักเรียนไปเรียนที่กรุงเทพอย่างเงี้ยเพราะว่าได้ยินข่าวว่าหลวงพี่ม่อนท่านไปอบรมที่3 พระยาสอบประโยค 6ผ่าน ก็เลยสนใจ พอดีได้มีเพื่อนไปด้วย ก็เลยขอย้ายไปเรียนที่3 พระยา ก็มากราบลาครูบาอาจารย์ที่วัดใบกูลก็ย้ายไปอยู่ก็โอ้โหสังคมกรุงเทพไม่เหมือนกับบ้านเรา ฉันข้าวก็ตัวใครตัวมัน บิณฑบาตก็ฉันเสร็จแล้วก็ไม่ได้เวลาเข้าห้องแต่อยู่ที่บ้านเราก็บิณฑบาตเสร็จก็ต้องเอาบาตรมาตั้งรอสัญญาณระฆังทีระฆังก็ขึ้นศาลาฉันข้าวด้วยกันมันก็รู้สึกอบอุ่นมีเพื่อนมีฝูงก็สนุกดี แต่พอไปอยู่กรุงเทพผมกับหลวงพี่ม่อนไปด้วยกันโอ้โหอะไรวะเนี่ยรอสัญญาณระฆังก็เขาฉันใครฉันมันเราไปทีแรกก็ไม่รู้ก็ไปนั่งรออาจารย์เขาเดินบอกเน้นได้ฉันข้าวหรือยังอาจารย์ที่นู่นเขาก็บอกเขาก็เน้นไปเอาข้าวกล่องนะข้าวกล่องวางอยู่นั่นไปเอาก็เดินไปเอามาฉันแล้วก็เรียนประโยค 7อยู่ที่วัด3 พระยามีงานก็ช่วยงานท่านอยู่นั่นแหละจนเรียนมาเรื่อยๆจนถึงสอบเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคมที่21สอบเสร็จก็สำหรับสอบประโยค 7ปีนี้ก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ครับผมประมาณสักเปอร์เซ็นต์จาก100สักเท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์ก็50ครับ50มีโอกาสพอได้ลุ้น ก็น่าจะมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ครับแต่ฟันธงเลยว่าผ่านไหมก็ไม่รับประกันครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับครบ15 นาทีพอดีเนาะพี่เนนครับสาธุครับจากการฟังพี่เนนอังเปาเนาะพี่เนนเจษฎากรฝีปากดี
ประวัติไม่เคยสอบตกเลย แล้วก็สอบได้สำนักเรียนวัดไวยกูลธาราม อาจารย์ใหญ่ท่านอยู่ที่นี่มีสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามนุษย์เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการเรียนสองอย่างคุณพ่อคุณแม่ครับหนึ่งก็คือปารโตโคสะคือสิ่งแวดล้อมเพื่อนมิตรสหายมีความสำคัญตอนที่เพื่อนลาสิกขาไปบ้างอยู่ที่อื่นบ้างเนี่ยอันก็ว้าเหวเหมือนกันตอนนั้นก็สับสนเหมือนกันนะจะเอายังไงชีวิตแต่สุดท้ายก็อยู่ที่โยนิโสมนสิการอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้คนประสบความสำเร็จก็คือตัดสินใจบางทีวิกฤตมันก็เป็นโอกาสนะไม่มีเพื่อนมีฝูงไม่มีคนรบกวนสมาธิมากนี่ก็ทำให้เรามีสมาธิในการเรียนแต่พอไปอยู่ที่วัดสามพระยานี่ท่านจะมองอีกมุมหนึ่งว่าไปเห็นเพื่อนครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรรูปอื่นๆมันเป็นสำนักเรียนใหญ่วัดสามพระยานี่เป็นสนามสอบของคณะสงฆ์ส่วนกลางตรวจข้อสอบบาลีที่นั่นตั้งแต่วันที่5ที่ผ่านมาวันนี้ประกาศผลสอบอย่างที่เรียนนะครับขณะนี้กำลังประกาศผลสอบตั้งแต่ประโยคปท7ปท8ปท9กำลังอ่านกำลังลุ้นอยู่นะครับว่าจะมีชื่อท่านพระมหาสมเมธสุเมโธสำนักเรียนวัดสามพระยาไหมสามเณรเจษฎากรฝีปากดีสำนักเรียนวัดสามพระยาไม่กำลังลุ้นอยู่ในขณะนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามเณรได้สะท้อนให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังในช่วงแรกนะครับทีนี้เหลือสามเณรรูปสุดท้ายปีนี้เดิมทีอยู่ที่วัดไวยกูลธารามแต่พอออกพรรษาแล้วได้มาที่วัดป่าจริยธรรมของเราครูบาอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าที่สำนักเรียนวัดโมลีท่านมีอบรมบาลีอยู่ที่แถวเขาคอจังหวัดเพชรบูรณ์ครูบาอาจารย์ก็เลยพาไปส่งไปอบรมแล้วก็อบรมอย่างเข้มนะครับเสร็จแล้วก็สอบไปเมื่อเดือนมีนาคมเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยกลางเดือนเนาะแล้วก็สอบประโยคปท4ขณะนี้ก็รอผลสอบเช่นเดียวกันสามเณรเหมือนกับมีความวิตกว่าตกลงว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ข่าวแม่ชีจำชื่อท่านไม่ได้นามสกุลสืบมาแต่ปันเนี่ยเนาะซึ่งเป็นโยมมารดาของสามเณรวรินทร์ท่านบอกว่าคุณแม่บอกว่าโยมแม่บอกว่าค่อนข้างจะวิตกเครียดกับผมเองก็เลยบอกว่าโอ้โยมว่าน่าจะ80-70%นั่นแหละมีโอกาสได้สูงมากจากการที่ไปชำเลืองดูข้อสอบวันนั้นลองถามประโยคหนึ่งประโยคแรกท่านบอกว่าแต่งแบบนี้มันจะได้ไหมโยมอาจารย์ในฐานะที่เป็นผู้มีความรู้ภาษาบาลีเนี่ยแสดงว่าสามเณรมีความรู้ดีไม่จำเป็นจะต้องแต่งตามแบบพระอาจารย์ท่านมหาสุกันครับกรรมการจะดูว่าสามเณรหรือนักเรียนมีความเข้าใจไวยากรณ์พลิกแพลงแต่งไม่จำเป็นจะต้องตามแบบเสมอไปเพราะฉะนั้นโยมก็เลยบอกว่าโยมมั่นใจว่าสามเณรต้องผ่านทีนี้อยากจะให้พี่เนรนะครับพี่เนรวรินทร์สืบมาแต่ปันได้พูดถึงประสบการณ์การเรียนภาษาบาลีของตนเองนี่เอาเริ่มเดิมทีตั้งแต่การเข้ามาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดป่าจริยธรรมของเราจนถึงขณะนี้แล้วก็วางอนาคตเอาไว้อย่างไรบ้างครับสัก15 นาทีไม่เต็มก็ไม่เป็นไรนะครับให้เวลา15 นาทีขอนิมนต์ครับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระพระอาจารย์มหาสุกันติชะธรรมโมแล้วก็พระครูจริยสารธรรมและพระภิกษุสามเณรทุกรูปเจริญพรญาติโยมครับกับผมสามเณรวรินทร์สืบมาแต่ปั้นนะครับก็ชาติภูมิเกิดที่อำเภอบางสะพุงบ้านดงน้อยนะครับก็เป็นเด็กบางสะพุงนะก็เกิดมาในบ้านมี
พ่อนะครับชื่อนายวิรุธนะครับสืบมาแต่ปั้น โยมแม่ชื่อนางแปรสืบมาแต่ปั้นนะครับ ปัจจุบันก็บวชเป็นแม่ชีที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้นะครับ ก็เดินไปเดินมาสวนโควิดกับวัดอยู่เงี้ยทุกวันนะครับ ก็ได้มาบวชที่วัดป่าจริยธรรมแห่งนี้นะครับ บวชเนนภาคฤดูร้อนนะครับ ปีแรก รุ่นที่15นะครับ พร้อมกับพี่เนนนะครับ พี่เนนนางเปาพี่เนนเจษฎากรนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ยังไม่ได้บวชเรียนนะครับ บวชรุ่นที่15นะครับ แล้วก็บวชมาเรื่อยๆนะครับ16 17จนมาถึงรุ่นที่18นะครับ รุ่นที่18ก็ตัดสินใจบวชนะครับ ศึกษาเรียนต่อที่สำนักศาสนศึกษาบาลีวัดไวยกูลถารามนะครับ ก็ในตอนนั้นนะครับคิดว่าผมจะบวชไปเอาประโยค9นะครับ อันนี้แค่คิดนะครับ ยังไม่เคยบอกใคร ทีนี้ก็มาคุยกับท่านพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะครับ พระอาจารย์นิรุตก็สัญญากับท่านนะครับ ว่าจะเอามหามาให้ได้ แค่มหานะครับ แค่มหา อันนี้แค่พูดนะครับ แค่พูดที่คิดไว้ก็คิดไว้ว่าจะเอาประโยค9นาคหลวงนั่นแหละครับ แต่ถ้ามาพูดกับท่านก็บอกว่าจะเอามหานะครับ ก็สำนักเรียนวัดไวยกูลถารามที่ผมไปอยู่นะครับ วันนั้นก็นั่งรถบัสไปแต่นี่นะครับ ตั้งแต่ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับ ไปถึงนู่นประมาณ4 โมงเย็นนะครับ เห็นกำแพงวัดเห็นหน้าประตูวัดปุ๊บรู้สึกใจวิวๆยังไงไม่รู้นะครับ เพราะว่าตัวผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมาศึกษาบาลี ศึกษาปริยัติธรรมก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเข้าเป็นทายาทพระพุทธศาสนาไม่คิดว่าจะมาบวชนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะครับ ก็ขอเท้าความไปถึงตอนที่ผมยังเป็นฆราวาสญาติโยมอยู่นะครับ ก็เป็นเด็กน้อยชาวบ้านดงน้อยนะครับ ก็ชอบขี่รถเล่นนะครับ กับพี่ชาย2 คนนะ ขี่รถเล่นไปที่บ้านดงน้อยก็จะมีบึงหรือว่าแหล่งน้ำแหล่งหนึ่งชื่อว่าฟ้าใหญ่นะครับ ชาวบ้านดงน้อย ก็จะไปเล่นน้ำอยู่ที่นั่นนะครับ ทุกวันนะครับ แล้วก็จะไปริบหรี่แถวๆลงน้ำตาลนะครับทางโคกขมิ้นนะครับ ก็รู้สึกจะว่างสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่ตอนเป็นโยมนะครับ ทีนี้พออยู่บ้านดงน้อยมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็โยมพ่อกับโยมพี่นะครับ ไปทำงานที่เขาค้อนะครับ ที่เพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็เลยตามไปอยู่ด้วยว่าจะไปอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ไปเข้าเรียนนะครับ ไปสมัครเรียนที่โรงเรียนบ้านนายาวนะครับ ที่ตำบลแคมป์สุนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ โรงเรียนบ้านนายาวก็ป.5 เทอม2นะครับ ไม่ใช่เทอมแรกก็หนีเข้ามาตั้งแต่เทอมแรกนะครับป.5 หนีมาจากโรงเรียนชุมชนวังสะพุงนะครับ โรงเรียนชุมชนวังสะพุงก็หนีออกมานะครับ ในระหว่างเทอมนะครับ มาเรียนเทอม2ที่โรงเรียนบ้านนายาวนะครับ ทีนี้นะครับ เรียนโรงเรียนบ้านนายาว ทีนี้พอมาถึง ตอนใกล้ๆจะปิดเทอมนะครับ คิดว่าปีนี้ผมจะไม่บวชก็คือปีที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่อายุ7 ขวบมาบวชที่นี่ทุกปีนะครับ มาบวชเนนพระฤดูร้อน นับมาตั้งแต่รุ่นที่15 16 17นะครับบวชมาทั้งหมด3 ปีแล้วนะครับ ก็คิดว่าปีนี้ไม่บวชจะย้ายไปอยู่กรุงเทพไปอยู่กับพี่ชายรองนะครับ ที่กรุงเทพไม่บวชแน่นอนยังไงปีนี้ก็ไม่บวชนะครับ ทีนี้นะครับก็อยู่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่25 มีนาคมนะครับ เวลาประมาณ7:40 นาทีผมกินข้าวเสร็จนะครับ ก็ประมาณเวลา8 นาฬิกานะครับ ก็คิดถึงพระอาจารย์นะครับ ก็เลยเปิดมาดูไลฟ์สดก็เห็นนาคที่เขาจะมาบวชนะครับ เริ่มโกนผมปรงผมกันนะครับ ก็ผมก็เลยเปลี่ยนใจนะครับว่าผมไม่ไปอยู่แล้วกรุงเทพ
ปีนี้บวชอีกสักปีหนึ่งจะเป็นไงนะก็คิดถึงพระอาจารย์คิดถึงหลวงพ่อนะครับ ก็เลยมาบอกแม่เลยนะครับ ตามจริงก่อนหน้านี้นะครับ ว่าจะมาเป็นสังฆารีที่นี่สักประมาณ1 อาทิตย์นะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมมีศรัทธามาก ผมก็เลยบอกโยมแม่ว่า แม่ ถ้ามื้อนี้แม่พาผมมาวัดป่าได้ผมสิบวชผมก็บอกโยมแม่นะครับ ไม่เกิน10 นาทีครับ อยู่ดีๆโยมแม่บอกให้เก็บของนะครับ ไม่รู้ว่าไปหารถมาแต่ไหนนะครับ ก็เลยได้มานะครับ มาก็มาปรงผมเป็นรูปสุดท้ายนะครับ ก็พี่โชคปรงให้นะครับจำได้อยู่เรื่อยๆปีนั้นถ้าจะไม่ผิดพระอาจารย์มหาช้างนะครับ เป็นผู้ดูแลเป็นพระพี่เลี้ยงนะครับ ก็อยู่ไปยังตอนนี้ยังไม่คิดว่าจะบวชเรียนนะครับ ยังไม่มีความคิดว่าจะบวชเรียนอยากศึกซะด้วยซ้ำนะครับ ตอนนั้น ตอนที่อยู่ในระหว่างการอบรมสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับสามเณรใจสิงห์นะครับ รุ่นที่18นะครับดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันใกล้ๆจะศึกนะครับ ผมรู้สึกว่ามีศรัทธานะครับ ก็เดินเล่นนะครับ ก็เห็นป้ายข้างหลังนะครับ มันจะเป็นป้ายที่เขาฉลองปริญญาเนี่ยเป็นป้ายเก่านะครับตั้งแต่ปีไหนก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปีนั้นพี่เนียนกับหลวงพี่ท่านรับประโยค3นะครับปท3มีศรัทธานะครับ เกิดศรัทธาอยากเรียนบาลีขึ้นมานะครับ ก็เรียนตอนนั้นก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะครับ ชื่อสามเณรวินเนอร์นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาฉลองด้วยนะครับ เพราะว่าแกไปติดภารกิจนะครับ ไปสอบม.3 สอบกศนนะครับ ก็แกก็ว่าแกจะไปบวชนะครับ เพราะตอนนั้นแกเรียนจบป.6แล้วนะครับ อายุเท่ากันนะครับ แกข้ามชั้นนะครับ แต่ผมเป็นเด็กโง่ครับ ผมก็เลยไม่ได้ข้ามชั้นกับเขาก็ เรียนตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 มานะครับ ตอนที่ผมไปบวชผมไม่ได้จบป.6นะครับ ผมจบป.5นะครับ จบป.5 มาบวชตั้งแต่อายุ11ย่าง12นะครับ ก็เลยถามว่าจะไปบวชด้วยกันดีไหมอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจนะครับ ไปบอกหลวงพ่อนะครับ บอกหลวงพ่อพระครูจริยสารธรรมนะครับ ก็พระอาจารย์ยุทธนะครับ บอกว่าผมจะไปบวชนะครับ จะเอามาฝากหลวงพ่อนะครับ ไปบวชเรียนนะครับ ไปบวชเรียนไปศึกษาที่วัดไวกูลฐารามนะครับก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงเวลาที่เรียนนะครับ ไปแรกๆนะครับ ก็ท่านพระอาจารย์มหาสุกันนะครับเตชะธรรมโมอาจารย์ใหญ่วัดไวกูลฐารามก็เป็นคนปลูกรากนะครับ ก็สอนผมคัดลายมือสอนผมอ่านหนังสือนะครับ ก็พูดง่ายๆ คือผมเป็นคนลายมือไก่เขียนะครับ เขียนอะไรก็เขียนไม่เป็นตัวนะครับ เขียนกอไก่เป็นฮอนกฮูกนะครับ ก็มีท่านพระอาจารย์นะครับ ช่วยสอนผมก็ยังเขียนไม่ดีหรอกครับ ก็พออ่านออกกว่าเดิมนะครับ พอเขียนพอดูได้นะครับ พอเดาได้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับ ก็เรียนไปประมาณสองอาทิตย์นะครับ ท่านก็จะให้แยกชั้นนะครับ แยกชั้นก็คือเป็นห้องกอกับห้องขอนะครับ ห้องกอเนี่ยคือสำหรับนักเรียนนะครับ ที่อ่านหนังสือพอรู้เรื่องอ่านหนังสือพอได้นะครับ ก็จะส่งแยกไปเรียนบาลีนะครับ ส่วนห้องขอเนี่ยคือปัจจุบันก็เรียกกันว่าปอขี้ไก่นะครับ ก็คือสามเณรที่อ่านหนังสือไม่ค่อยจะได้ เขียนไม่ค่อยจะออกนะครับ นั่นแหละครับ ตอนนั้นพระอาจารย์ท่านก็เรียกผมไปอ่านหน้าห้อง ผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามันคือคำอะไร ผมอ่านไปอยู่ดีๆท่านก็บอกว่าให้ผมผ่านผ่านได้ไงวะนะครับ ก็ได้ไปเรียนห้องกอนะครับ ห้องกอคือสามเณรที่เรียนบาลีนะครับ ศึกษาบาลี ตอนนั้นที่เริ่มสอนแรกๆนะครับ จะเป็นพระอาจารย์พระมหาอภิวัฒโนนะครับ หลวงพี่ก้องอาจารย์ก้องนะครับ ปัจจุบันท่านสอบปท9นะครับ ปีนี้สอบปท9ไปศึกษาที่สำนักเรียนวัดโมรีโลกยารามนะครับ ท่านพระอาจารย์ก้อง ก็สอนมาก่อนสอนบาลีไวยากรณ์จนจบนะครับ ก็สอนบาลีไวยากรณ์จนจบ ตอนสอนไปนะครับ ท่านก็ให้ท่องสูตรท่องไวยากรณ์นะครับ ท่องบาลีไวยากรณ์ก็ตอนนั้นหน้าแรกผมใช้เวลาประมาณ2 วันนะครับ หน้าเดียว เพราะว่าตอนนั้นศรัทธาผมตกมากๆเลยนะ ผมอยากกลับบ้านมากๆเลย
ผมคิดถึงพ่อผมคิดถึงบ้านมากๆเลยนะครับ ทีนี้ก็เรียนไปจนจบ ท่านก็สอนจนจบ ทีนี้พอประมาณช่วงเข้าพรรษานะครับ ท่านก็สอนวิชาแปล ก็ยังไม่ได้เรียนหลักการแปลนะก็พาแปลให้มันพอรู้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ตอนนั้นก็แปลไม่ค่อยออกนะครับแปลศรัทธาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อทรงประทับอยู่เชตวันนีในพระวิหารชื่อว่าเชตวันนะครับ หัวข้อมันนะครับอยู่เริ่มเรื่องนะครับ แปลได้เท่านั้นนะครับ ทีนี้นะครับ พอประมาณช่วงใกล้ๆออกพรรษาหรือว่าออกพรรษาแล้วนี่เลยนะครับ ก็มีพระอาจารย์อนุชัยนะครับ พระอาจารย์อนุชัยหรือพระอาจารย์โน้ตนะครับ วันนี้ท่านก็มานะครับพระอาจารย์โน้ตนะครับ ก็เมตตาสอนหลักการแปลให้นะครับ สอนหลักการแปลก็สอนทั้งเล่มนะครับ หลักการแปลแล้วก็พาแปล ตอนแรกถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นภาค4แล้วก็มาภาค1ภาค2แปลไม่จบนะครับ ประโยค1 2ผมแปลไม่จบ แปลได้3ภาคนะครับ ตามจริงมันมีอยู่4ภาค ไม่ได้แปลภาค3นะครับ ก็อบรมนะครับ อบรมก็ได้คะแนนไม่ค่อยจะดีนักนะครับ ก็ได้วันละให้ แต่ที่จะได้ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าในการเขียนข้อสอบเขียนปัญหาของทางการศึกษาบาลีนี่นะครับ ก็ถ้าว่าเราได้คะแนน3ให้นะครับ คือคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ เราจะโดนกินไม่เกิน6คะแนนนะครับ เป็นให้3ให้ อันนี้คือผ่านแน่ๆนะครับ ถ้า3ให้นี่คือพอได้ใช้ได้เลยนะครับลองลงมาจะเป็น2ให้นะครับ2ให้ก็คือ เขียนข้อสอบนะครับ ได้คะแนนติดลบไม่เกิน12คะแนนนะครับ ได้2ให้ อันนี้ยังถือว่าผ่านนะครับ ยังถือว่าผ่านอยู่ ต่อไป1ให้นะครับ1ให้นี่เขียนปัญหานะครับ ได้คะแนนติดลบไม่เกิน18คะแนนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ผ่านแล้วนะครับ1ให้ แล้วก็ต่อมาคือ0ให้นะครับ คือนอกจาก18คะแนนไปนะครับ คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ คือผมตอนนั้นอบรมนะครับ ผมเขียนได้วันละให้ทุกวันนะครับ ก็บางวันก็ได้0ให้นะครับ แต่ไม่เคยได้2ให้เลยนะครับ ไม่เคยผ่านเลยนะครับ ทีนี้จะพัดจะผูไปอยู่ดีๆวันที่เขาประกาศคะแนนนะครับ ผมงงเลยผมเป็นสามเณรกับอีกสามเณรหนึ่งสามเณรต่างวัดนั่งหลับอยู่ได้อันดับ1ของห้องประโยค1 2ผมงงเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยผ่านสักวันเลย แสดงว่าที่ผมได้วันละ1ให้นี่คือผมดีแล้วใช่ไหมคือมันพอได้แล้วใช่ไหมนะครับ ก็อบรมเสร็จนะครับ สอบก็เก่ง VIP นะครับตอนนั้นจำได้เก่ง VIP มา ก็แปลครบทุกเก่งนะครับ เก่ง VIP แปลครบทุกเก่งก็มั่นใจเลยเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นนักเรียนใหม่ก็ยังไม่รู้ก็นึกว่ามันอยู่ในเก่ง VIP นี่แหละที่จะออกไม่ตรงครับ เข้าห้องไปออกเรื่องสามาวดีนะครับ ตอนนั้นเก่ง VIP มันก็มีเรื่องสามาวดีอยู่นะครับ แต่มันไม่ใช่ตรงนั้น แต่ตอนนั้นนะครับ ผมเป็นคนโชคร้ายนะครับ ในห้องประโยค1 2คือตอนนั้นนะครับ พระอาจารย์มหาพงษ์พัฒน์อุปติสโสนะครับ พระอาจารย์แจ้หรือว่าพระที่ได้นาคหลวงรูปแรกของวัดหาดใหญ่ศิตารามนั่นเลยครับ ท่านนะครับรังแกผมนะครับ ให้ผมแปลหนังสือคนเดียวนะครับวันนั้นนะมันตรงกับตรงนั้นพอดีเลยครับ ตรงกับที่ออกสนามหลวง ผมก็เลยเขียนได้นะครับ ก็เลยสอบผ่านประโยค1 2มาได้นะครับ ทีนี้นะครับ ประโยค3ตอนแรกประโยค3นี่ผมคิดว่าผมจะย้ายสำนักนะครับ เพราะว่าอยากลองดูว่าสำนักอื่นเขาเรียนเป็นยังไงเขาเหมือนกับสำนักนี้หรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ย้ายนะครับ คิดเฉยๆไม่กล้าบอกใคร ก็ไปเรียนที่วัดเวกูลถารามเหมือนเดิมนะครับ ไปเรียนที่วัดเวกูลถารามนะครับ ไม่มีเพื่อนสักคนเลยนะครับ มีแต่หลวงตานะครับหลวงตาสุชาตินะครับ แล้วก็มีได้อาจารย์เป็นครูสอนนะครับ เป็นพี่เนียนเปานะครับ พี่เนียนเจษฎากรข้างๆผมนี่แหละครับ สอนประโยค3ผม ก็บางวันนะครับเข้าไปนั่งเรียนแล้วก็หลับใส่กันหัวชนกันนะครับนักเรียนหลับใส่กันหัวชนกันนะครับ เท่าที่จำได้นะครับสัมพันธ์นะครับ แกบังคับผมท่องนะครับ ผมท่อง2 วันนะครับ จบสัมพันธ์จบหลักสัมพันธ์นะครับท่อง2 วัน
ก็เรียนเรียนไปเรื่อยครับแปลหนังสือไปเรื่อยๆแปลหนังสือไปแปลหนังสือไปเรื่อยแล้วก็เรียนวิชาสัมพันธ์อะไรอะไรคือสัมพันธ์มันต้องไปตัวไหนยังไง อันนี้วิกติกตา อันนี้ประธานอะไรวิกติกรรมะอะไรไม่รู้มั่วไปหมดนะครับก็งงอยู่นะครับ ช่วงแรกๆพอเรียนจบสัมพันธ์นะก็พองึกงักไปได้นะครับ ก็ตอนเช้าก็สัมพันธ์2 หน้านะครับ ตอนบ่ายก็ประมาณ12 หน้านะครับ ตอนบ่ายก็แปลหนังสือประมาณวันละ12 หน้า ต้องแปลให้จบนะครับ แปลไม่จบไม่ได้ออกจากห้องนะครับ แล้วก็วันโกนทุกวันโกนนะครับ แกก็จะออกปัญหามาให้นะครับ ออกปัญหามาให้เขียนปัญหาสัมพันธ์วิชาสัมพันธ์วิชาแปลอะไรก็ว่าไป เหมือนเดิมครับ ไม่เคยได้2ให้สักทีเลยนะครับ เหมือนมันจะหลุด2ให้มาประมาณรอบเดียวนะครับ ในปีนั้นนะครับ2ให้ไม่แทบไม่ได้2ให้เลยนะครับ ได้แต่1 ให้0 ให้ตลอดนะครับ บางครั้งนะครับ เขียนครั้งสุดท้ายที่แกออกให้นะครับ ผมลบไปประมาณ100กว่าๆนะครับ คือมันเละหมดเลยนะครับ ปัญหาผมเนี่ยมันแทบไม่รู้เรื่องสักตัวเลยนะครับ ก็เขียนไปนะครับ จนตอนนั้นแกก็เรียนประโยค6นะครับ เรียนประโยค6ก็แปลหนังสือด้วยกันนี่แหละครับ ก็นั่งแปลด้วยกันในห้อง คนหนึ่งก็แปลประโยค6คนหนึงก็แปลประโยค3นะครับ ไม่เข้าใจเลยก็ถามแกนะครับ ทีนี้นะครับ แกก็เลยไปเรียนไปอบรมต่อนะครับ ที่ปทุมนะครับ กับเครือข่ายวัดโมลีโลกยารามนะครับ ไปอบรมประโยค6นะครับ ทีนี้ผมก็ไม่มีครูสอนนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็เลยได้แปลหนังสือเอาเองประมาณเดือนหนึ่งเต็มๆนะครับ ที่ผมแปลหนังสือเอาเอง ไม่มีใครสอนผมเลย พอนานๆไปนะครับพระอาจารย์คำผงนะครับพระอาจารย์คำผง ท่านก็กลับมานะครับ กลับมาก็ได้สอนก็ให้ผมไปแปลหนังสือ แล้วก็เข้าห้องมาเขียนปัญหานะครับ เข้าห้องมาเขียนปัญหา ก็อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ บางวันก็ไม่ได้ก็ลอกหนังสือเข้าห้องเลยนะครับ ลอกส่งนะครับ ไม่ได้เขียนด้วยตนเองก็ลอกส่งนะครับ เป็นปัญหาทางวัดนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้จริงๆนะครับ จนใกล้ๆอบรมนะครับ ท่านพระอาจารย์มหาพงษ์พัฒน์อุปติสโสก็พระอาจารย์มหาแจ้นะครับ ก็ได้เดินทางกลับมาจากกรุงเทพนะครับ มาสอนผมต่อนะครับ สอนวิชาบูรพภาค แล้วก็สอนทุกวิชาให้ผมเข้าไปแปลหนังสือในห้องนะครับ ก็วิชาบูรพภาคมันไม่ถูกกับผมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนลายมืออ่านไม่ออกนะครับ วิชาบูรพภาคมันจะเป็นวิชาที่เราต้องใช้ความเข้าใจในตัวอักษรนะครับ เขียนจดหมายเขียนเรียงความจดหมายประกาศอะไรนะครับ ก็เรียนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็อบรมประโยคปท3ก็มีท่านพระอาจารย์พงษ์พัฒน์กับพระอาจารย์อนุชัยนะครับ ก็อาจารย์แจ้กับอาจารย์โน้นนะครับ ช่วยเฉลยปัญหาช่วยสอนนะครับ ตอนอบรมนี่เขียนพอได้นะครับ พอได้ก็พอ2-3ให้นะครับ อยู่แต่ละวัน ก็เรียนไปนะครับ จนถึงวันสอบครับ วันแรกนะครับ ผมเกือบเสียชีวิตนะครับ วันแรก มันเป็นศัพท์อะยังนะครับ ซึ่งอะยังที่เขาออกมานะครับ มันหมายถึงคำว่าเหล็กครับ มันแปลว่าเหล็ก ทีนี้นะครับ ผมนึกว่ามันเป็นสรรพนามนะครับ ผมนึกว่ามันต้องโยกประธานมานะครับอะยังปุคโลนะครับ ผมก็นึกว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เขียนไปแล้วนะครับ จนว่าแปลคาถาจบอายะโตวะมะลังสมุทฐายะนะครับ ออกคาถาด้วยนะครับปท3ก็ไม่ตรงเกงอะไรอีกเช่นเคยนะครับ ไม่ตรงอะไรเลยนะครับ ไม่เคยเขียนด้วยนะครับ ตรงนั้นน่ะ ผมก็เลยทำไมมันคุ้นๆน่ะตรงนี้อายะโตวะมะลังสมุทฐายะมะลังสนิมตั้งขึ้นจากเหล็ก มันจะตั้งขึ้นจากนี้ได้ไง เพราะอายังนี่มันเป็นสรรพนามเป็นวิเศษณะนะครับ มันแปลว่านี้แล้วอายะโตที่ผมต้องโยกอะไรมาอีกไหม ผมก็นั่งอยู่ประมาณสักแป๊บหนึ่ง จนอยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นได้อ๋ออายะมันแปลว่าเล็ก เกือบไปแล้วนะครับวันนั้นนะครับ เกือบเลยนะครับ ถ้าว่าผมยังไม่แก้ไขนะครับ ผมต้องตกแน่ๆนะครับ วิชาแปลวันนั้น
ก็เลยเขียนว่าเหล็กนะครับอายังก็กลับมาแก้ทันนะครับ วันที่สองมาวิชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ก็พอได้นะครับ พอเข้าใจมันก็อะไรมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็ออกนิดเดียวเองนะครับเขาออกปัญหานิดเดียวให้เขียนนิดเดียวก็ท่านก็เมตตานะครับ แม่กลองบาลี ก็ทีนี้วันที่สามนะครับ วิชาแรกวิชาบูรพภาค ก็เขียนไปตามธรรมดานะครับ มันก็ไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับ วิชาบูรพภาค ทีนี้วิชาไวยากรณ์นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นวิชาที่ผมมั่นใจมากที่สุดนะครับ วิชาไวยากรณ์สงสัยมันเป็นเพราะไอ้ตัวมั่นใจผมนี่แหละครับ ผมตกไวยากรณ์ครับปีนั้นนะผมตกแบบงงๆเลยนะครับ อยู่ดีๆเอาตกไวยากรณ์ได้ไงวะซ่อมไวยากรณ์นะครับ ก็ได้ซ่อมไวยากรณ์ก็ท่องหนังสือก็มีพี่เปานี่นะครับ ช่วยเป็นพี่เลี้ยงท่องวันละ20 หน้านะครับ ผมก็กลัวอยู่นะครับ วันละ20 หน้า ท่องอยู่ที่นี่นะครับ อบรมอยู่ที่นี่ อบรมไวยากรณ์ก็ท่องด้วยเขียนปัญหาด้วยวันละ20 หน้านะครับ ก็ท่องไปก็ไปสอบนะครับก็เข้าห้องไปนี่โอ้โห รู้สึกว่าผมจะมั่นใจมากๆนะครับ เข้าห้องไปสอบครั้งที่สองวิชาไวยากรณ์นะครับ ก็เขียนได้นะครับ ก็เขียนได้ก็สอบผ่านมาสอบผ่าน ครั้งที่สองมาก็ผลสอบออกมาก็สอบผ่านนะครับ ก็เลยได้ไปรับพัดประโยค3นะครับ ประโยค4มานะครับ ก็กลับไปเรียนที่วัดเวกูลถารามเช่นเคยนะครับ กลับไปเรียนที่วัดเวกูลถารามเช่นเคย ก็ไปเรียนแรกๆนะครับ ไม่มีครูสอนครับ เรียนแรกๆก็ได้แปลหนังสือได้ท่องได้ทวนไวยากรณ์นะครับ ท่านพระอาจารย์มหาสุกันให้ผมพานักเรียนนะครับ ทวนไวยากรณ์ท่องไวยากรณ์นะครับ พอเรียนทำอย่างนั้นไปประมาณสักประมาณ10กว่าวัน2 อาทิตย์นะครับ ก็ท่านก็ได้นิมนต์นะครับ ท่านอาจารย์หนึ่งนะครับเรียกท่านว่าอาจารย์หนึ่งนะครับ มาจากวัดอื่นนะครับ ก็เคยเป็นนักเรียนเคยเป็นครูบาอาจารย์อยู่วัดเวกูลนะครับ ก็ท่านก็ไปจำพรรษาไปเป็นเจ้าวาดนะครับ ที่วัดอื่นนะครับ ก็ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่อวัดอะไรมาสอนนะครับ มาให้แปลหนังสือนะครับ คือประโยค4นี่ผมไม่ได้เรียนอะไรเลยนะครับ ก็ผมก็ได้ดูหลักการเองทั้งหมดเลยนะครับ เรียนกับรุ่นพี่เนนฟุกนะครับ ที่นู่นพี่เนนฟุก แกก็เรียนผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะครับ แกก็เลยพอได้ แกก็เลยช่วยให้ผมดูช่วยบอกผมว่าถ้าจะดูจริง ๆ มันต้องดูตรงนี้นะครับ ก็ดูเรียนเอาเองนะครับ ดูหลักการแต่งเอาเอง ดูจบก็แปลหนังสือเข้าเขียนปัญหาแปลหนังสือเข้าเขียนปัญหาทุกวันไป ทีนี้นะครับ ช่วงพีคนะครับ ช่วงประมาณกฐินเสร็จนะครับ ผมก็ออกมาจากวัดเวกูลนะครับ ออกมาแล้วก็มานอนเล่นอยู่วัดป่าจริยธรรมสักแป๊บหนึ่งนะครับ มานอนแปลหนังสือเล่นไปนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็ทราบข่าวว่าทางวัดโมลีโลกยารามนะครับ มีจัดอบรมนะครับ นอกสถานที่ ก็เลยลองโทรไปปรึกษาอาจารย์มหาณัฐพลวราสโพนะครับ อาจารย์มหานัทนะครับ ว่ามันพอจะมีที่ให้ผมไปอบรมด้วยได้ไหมไปเรียนด้วยได้ไหมนะครับ ก็ท่านก็บอกว่ามันมีที่นี่นะครับ แล้วท่านก็พูดมาที่หนึ่งนะครับ ท่านบอกว่ามันอยู่เพชรบูรณ์เขาคอตำบลแคมป์สนนะครับ มันก็อยู่ใกล้ที่ทำงานพ่อผมนะครับ ผมก็เลยเลือกที่นั่นแหละ เพราะว่าท่านบอกว่าที่นั่นนะครับ มันเป็นห้องท้ายๆนะครับ ห้องที่เขาไม่ได้เข่งอะไรมากก็ ผมก็น่าจะได้ท้ายเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไปที่ห้องนั้นไปที่สถานที่นั้นศูนย์ตรงนั้นนะครับ ผมไปวันแรกนะครับ นักเรียนเขานะครับ ไม่ผิดสักตัวเลยนะครับ เขียนมา3ให้-0เลยนะครับ3/0ผมก็งง นี่ขนาดห้องสุดท้ายของเขานะเนี่ย ห้องท้ายๆเขามันได้ขนาดนี้เลยเหรอ ก็อยู่ไปก็เรียนไปนะครับ ก็แปลหนังสือไป มีพระที่เรียนด้วยท่านหนึ่งนะครับ พระมหาวชระปิยธรรมโม ท่านก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะครับ ท่านก็จะว่าบังคับก็ได้นะครับป้อมเองจะมาแปลหนังสือวันละแค่นี้ไม่ได้เองต้องแปลวันละ2 รอบขึ้นไปนะเองจะมานอนมานั่งอย่างนี้ไม่ได้นะเองรู้ไหมมันเสียนะหลวงพ่อวัดเองอุตส่าห์มาส่งอุตส่าห์มาอะไร เองจะทำอย่างนี้ไม่ได้ เองลุกเร็วนี้ลุกเอาน้ำสาดเต็นท์ผมนะครับ
ราะวันนั้นผมนอนไม่ตื่นนะครับ ก็เกือบไม่ได้เข้าเขียนนะครับ แกก็บังคับผมมาตลอดนะครับบังคับ ผมมาโทรมาปลุกผมตั้งแต่ตี 3นะครับแต่ละวันป้อมลุกมาแปลหนังสือป้อมลุกมาแปลหนังสือได้แล้วนะครับ ผมก็เลยลุกมาแปลหนังสือทุกวันนะครับ ลุกมาแปลหนังสือก็แปลไปตามเก่งที่ท่านให้มาครับวันละ2 รอบก็เขียนปัญหาก็อบรมไปกับเขานะครับ จน15 วันสุดท้ายก่อนสอบก็ไปอบรมคอร์สอันตรายต่อนะครับ ที่วัดโมลีโลกยาราม ก็ไปวันแรกท่านให้เก่งมานะครับ ผมแทบหงายหลังเลยนะครับ คือมันเยอะกว่าเก่งที่ผมแปลปัจจุบันถึง2 เท่านะครับ ผมก็โอ้โหจังสี่โหจะเฮ็ดได้บ่เนาะวะอีพออีแม่ซอยข่อยเด้ก็วันแรกผมก็แปลไม่จบสักวันเลยนะครับ ก็ที่ท่านให้มานะครับ แปลจบแต่วิชากลับเพราะวิชากลับนี่ท่านก็ไม่ได้ให้แปลเยอะเท่าไหร่ ก็แปลไปเขียนปัญหาไปเขียนปัญหาไปนะครับจนสุดท้ายก็ประมาณ3 วันสุดท้ายก่อนสอบก็กลับมาที่นี่นะครับ กลับไปสอบมานะครับ ไปสอบวันแรกนะครับ ไปสอบวันแรกก็ไม่ตรงอีกนะครับ ผมเรียนมา3 ปีไม่เคยตรงเก่ง VP สักปีนะครับ แต่มันมีอะไรอย่างหนึ่งนะครับ มันมีอะไรบางอย่าง คือเมื่อเช้านี้นะครับ ผมตื่นเช้าวันสอบวันแรกนะครับ ผมตื่นมาฉันข้าวฉันอะไรเสร็จนะครับ ไปจำวัดที่วัดวารีสารนะครับ วัดของท่านพระอาจารย์พระครูศรีธีราพรนะครับ รองเจ้าคณะจังหวัดเลย ไปพักที่นั่นนะครับตื่นมาฉันเช้าเสร็จฉันอะไรเสร็จก็นั่งแปลหนังสือนะนั่งสุ่มแปลนะครับ จับหนังสือขึ้นมานะครับ เปิดไปแต่ละหน้าแล้วก็หยุดกึกอยู่ตรงไหนมันก็จะแปลตรงนั้นนะครับเพราะผมไม่มีที่พึ่งอะไรแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าผมต้องดูตรงไหนมันค่อยจะตรงนะครับ ไปโดนเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องอุบาสกอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ลืมชื่อเหมือนกันนะครับธรรมิกะอุบาสกนะครับธรรมิกะอุบาสกผมก็แปลไปจนจบเรื่องนะครับ แปลจบครั้งหนึ่งแล้วก็ ผมก็ทำวิธีเดิมนะครับ จับหนังสือขึ้นมาเปิดไปเรื่อยแล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ตอนนั้นเรื่องโกสัมพีนะครับก็แปลไป สุดท้ายนะครับ เข้าไปในห้องสอบนะครับ มันออกตรงกับที่ผมแปลเมื่อเช้าพอดีนะครับ มันออกตรงนั้นเป๊ะๆเลยนะครับ ออกตรงธรรมิกะอุบาสกนะครับ ก็เขียนไปนะครับ ก็เขียนด้วยความมั่นใจนะครับ เขียนไปทีนี้ออกจากห้องมาดูเฉลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็ด่างไปหลายตัวเลยนะครับ แต่มันมีตัวหนึ่งผมไม่ค่อยมั่นใจก็เลยถามโยมอาจารย์บุญยวัฒน์นะครับโยมอาจารย์ครับ คือตรงนี้ผมแต่งว่าทุกเขนะรัตถังพระวิสติ แต่ในแบบมันเป็นทุนละพังพระวิสติ อย่างนี้ผมจะถูกไหมครับครูอาจารย์ก็ช่วยยืนวิเคราะห์ให้นะครับ ท่านก็บอกว่าถ้าเป็นโยมจะให้ผ่าน ผมก็ก็โยมไม่ได้ตรวจนี่ คิดอย่างนี้นะครับ ทีนี้พอผมมานอนคิดอยู่ดีผมเคยเห็นในโพสต์ของบาลีสนามหลวงโพสต์หนึ่งไม่ใช่โพสต์ในบาลีสนามหลวงคือมันเป็นในคอมเมนต์ของกลุ่มสมาคมนะครับว่า ถ้าเราเขียนไม่เหมือนในแบบ แต่เราเขียนได้เนื้อความกรรมการตรวจจะยิ้ม แล้วให้เราผ่าน เพราะว่าท่านมองว่าเราไม่ได้จำมา เราใช้ความเข้าใจและหลักการที่เราเรียนมาหมดปีเพื่อมาเขียน ผมก็เลยโล่งใจแล้วโอเค ตรงนั้นผมน่าจะได้แหละนะครับ ก็คืนนั้นก็นอนไปด้วยความสุขสวัสดีนะครับ นอนหลับ ก็ต่อมาวันที่2นะครับ วันที่2สอบวิชาแปลมาคตเป็นไทยนะครับ วิชาแปลมงคลมังคลัตถทีปณีนะครับวันที่2ก็ไม่ตรงเลยนะครับ แต่ท่านพระอาจารย์อินทรชิตนะครับชิตินทรโยภิกขุท่านเป็นอาจารย์สอนที่วัดป่าภูบางบทนะครับ วัดที่ผมไปอบรมช่วงปีใหม่นะครับ ท่านออกให้ตรงนั้นพอดีนะครับ แต่ท่านออกไม่หมดนะครับ ตรงนั้นมันเกือบจะเป๊ะอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันเหลือคาถาอีกที่หนึ่งที่ท่านไม่ได้ออก ก็ออกคาถามาก็เขียนไปวันที่2ก็พอได้นะครับ ออกมาก็กลับมาที่วัดนะครับ ก็รู้สึกว่า
ปีนี้นะครับ มันก็เหมือนกับทุกปีนะครับ ที่ผมให้คะแนนตัวเอง คือท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะครับ ท่านจะถามผมทุกปีนะครับ เน้นปีนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จะตอบว่า70%ครับ ทุกปีนะครับ เพราะผมไม่กล้า ผมไม่กล้าให้คะแนนตัวเองสูงกว่านี้แล้วก็ต่ำไปกว่านี้นะครับ เพราะผมก็ไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะแย่ขนาดนั้นนะครับ ก็ปีนี้ก็บอกท่านนะครับ ว่าผมมั่นใจ70%ครับ เพราะว่าปีนี้ประโยค4ผมก็ส่งสอบที่วัดป่าจริยธรรมนะครับ ส่งสอบในนามวัดป่าจริยธรรมก็ประโยค4ก็เป็นนักเรียนรูปแรกนะครับ ที่ส่งสอบในวันนี้นักเรียนบาลีรูปแรกส่งสอบในที่วัดป่าจริยธรรม ก็ส่งสอบในรูปแรกของวัดป่าจริยธรรมนี้นะผมก็รู้สึกว่าผมจะตกไม่ได้นะครับ ผมรู้สึกว่ามีแรงกดดันจ้องเขม็งผมตลอดเลยนะครับ ตอนผมสอบตอนผมเรียน ก็ผมตกไม่ได้นะครับ ผมต้องทำเพื่อครูบาอาจารย์นะครับทำเพื่อท่านพระอาจารย์อุตส่าห์ไปรับไปส่ง ผมไปส่งสถานที่อบรมนั่งรถไปส่งผมที่ ญาติโยมสาธุให้พี่เนนนะครับ สาธุครับ สาธุนี่ไม่ใช่สาธุจบนะครับ สาธุให้ได้เนาะ เป็นความหวังของครูบาอาจารย์ส่งชื่อสอบบาลีในนามสำนักเรียนวัดป่าจริยธรรมเป็นรูปแรกประโยคปต4จบแล้วเหรอครับพี่เนนครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกหน่อยไหมหรือว่า เอวังก็มีด้วยประกาศ สาธุครับโอ้ยเป็นสามเณรขึ้นเทศครั้งแรกเสวนาครั้งแรกเนาะพูดมีลำดับตั้งใจมีสมาธิในการนำเสนอดีมากเลยเนาะเนี่ยสุดยอดเลยนะมองเห็นอนาคตของพระพุทธศาสนา มองเห็นอนาคตของวัดป่าจริยธรรม มองเห็นอนาคตของโยมพ่อโยมแม่ที่ท่านมีบุตรนะชายซึ่งเป็นสามเณรอยู่นะครับมีความรับผิดชอบมีความตั้งใจทุ่มเทนี่สุดยอดเลยนะครับสนทนาเสวนากันมาตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาขณะนี้ 15 นาฬิกา 5 นาทีโดยประมาณนะครับก็ผ่านมา2 ชั่วโมงเต็มทีนี้จบยังไม่ลงเนื่องจากว่าจะมีการสรุปสักนิดหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ฟังสรุปก่อนนะครับฟังสรุปก่อนในรอบสุดท้ายนี้ขออนุญาตเป็นเฉพาะท่านอาจารย์พระมหานะครับอาจารย์ใหญ่และท่านอาจารย์ดร.อุดรส่วนอีก3 รูปเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะขอสักนิดหนึ่งนะครับเอาท่านอาจารย์ดร.อุดรก่อนนะครับฟังมาจากฟังท่านพระมหาพี่เนนมหาเราฟังครูบาอาจารย์ฐานะอาจารย์ใหญ่โรงเรียนปริยัติธรรมวัดไวยกูลธารามฟังกระผมเองด้วยเนี่ยท่านอาจารย์มีความคิดเห็นจะเพิ่มเติมต่อเติมตรงไหนสัก5 นาทีท่านอาจารย์ครับขอเชิญครับครับปกติ5 นาทีนี่ไม่พอนะ ครับท่านอาจารย์บุญญวัฒน์ครับในขณะที่นั่งฟังนี่ผมคิดได้หลายอย่างนะครับในขณะเดียวกันก็เห็นใจท่านผู้ฟังด้วยเพราะว่าเท่าที่ว่ามาในส่วนมากก็จะเป็นภาษาที่พวกเราอาจารย์บุญญวัฒน์ผมแล้วก็ท่านอาจารย์ใหญ่เข้าใจแล้วมันจะมีคำว่าให้มันจะมีคำว่าบุรพภาคมัน ใช่ไหมมีคำว่าให้อะไรลักษณะอย่างนี้อยากจะสรุปให้เป็นความรู้ว่าการเรียนภาษาบาลีนี่ก็คือเป็นหลักสูตรหนึ่งนะครับเป็นหลักสูตรหนึ่งของคณะสงฆ์แล้วภาษาบาลีนี่ก็สอบนี้อยู่ภายใต้พระบรมราชูปถัมภ์นะครับพระบรมราชูปถัมภ์นักธรรมก็เหมือนกันบาลีก็เหมือนกันบาลีเป็นหลักสูตรหนึ่งของคณะสงฆ์การศึกษาของคณะสงฆ์ปัจจุบันนี้มีหลายหลักสูตรนะครับมีหลายหลักสูตรในระดับมหาวิทยาลัยก็มีแล้วก็มีเป็นคณะนักธรรมก็เป็นหลักสูตรนักธรรมบาลีก็เป็นหลักสูตรบาลีปริยัติธรรมแผนกสามัญก็เป็นปริยัติธรรมแผนกสามัญแต่ว่าทุกหลักสูตรนะครับมันก็จะมีเกณฑ์อยู่ว่า
ผู้จบระดับนี้ไปเทียบตัวนั้นเทียบกันได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่เรียนบาลีนี่ก็เรียกว่าเดินทางลัดจะเข้ามหาวิทยาลัยนี่สอบได้ประโยค 3ก็เข้าได้แล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลาก็ไปเอามัธยมปลายมศ5มศ6มีการเทียบกันเมื่อสักครู่นี้เห็นใจตรงไหนเห็นใจตรงที่ว่าภาษาบาลีนี่เป็นภาษาซึ่งผู้เรียนเท่านั้นที่จะเข้าใจคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่ตรงในห้องโถงใหญ่นี้และที่ฟังอยู่ทางบ้านนี่ผมห่วงนะท่านอาจารย์บุญยวัฒน์แต่ว่านี้มีห่วงอันหนึ่งก็คือณปัจจุบันนี้มันมีคำอันหนึ่งอยู่เป็นพุทธพจน์นะมีพุทธพจน์อยู่ทเวเมภิกขเวธัมมาสัทธมัสสะสโมสายะอันตรธานายะสังวัตตันติกัตเมทเวทุกนิขิตตัญจะปัทพยัญชนังอโทจะทุนีโตอันนี้อาจารย์ใหญ่รู้เข้าใจดีตรงนี้โดยสรุปก็คือณปัจจุบันนี้ก็เป็นห่วงยังไงก็คือสิ่งที่จะทำให้พระธรรมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลือนหายไปนี่ภาษานี่ก็จำเป็นยังไงก็คือการไปตั้งคำศัพท์ไม่ถูกต้องแล้วก็การอธิบายขยายความไม่ถูกต้องนี่แหละ2อันนี้แหละทำให้พระธรรมคำสอนเสื่อมปัจจุบันนี้เห็นมาเยอะอยู่แล้วครับไปที่ไหนๆก็เห็นทั้งได้ยินทั้งได้ฟังทั้งได้เห็นด้วยที่ได้เห็นก็มีอย่างป้ายโรงเรียนป้ายสถานที่ราชการที่มีภาษาบาลีอยู่ด้วยนี่ผมพูดเรื่องนี้บ่อยๆนะครับมีบางป้ายบอกว่านัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีอันนี้พอเป็นภาษาพูดแล้วก็ถูกต้องหมดแต่ว่าเป็นภาษาเขียนนี่ปรากฏว่าเอาสมาไปอยู่หน้าอาภาที่ถูกต้องมันต้องเป็นปัญญาและสมาแล้วก็ถึงจะไปอาภาใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าตั้งอักษรไม่ถูกต้อง ตั้งอักษรไม่ถูกต้องและนอกจากนั้นเวลาสวดก็หลายที่ผมเห็นหลายที่ถ้าเป็นพระที่คุยกันได้ก็พยายามที่จะคุยอย่างอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธรรมิโนอุปชิตวานิรุชชันติเตสังอุปสมโมสุโขซึ่งนี่พวกเราได้ยินบ่อยๆใช่ไหมเวลาพระบางสกุลผิดตรงไหนไม่ผิดหรอกครับถ้าว่าตามผมนี้แต่ว่าบางท่านไม่ได้ว่าตามนี้บางท่านบอกว่าแทนที่จะเป็นออกเสียงเป็นนิรุชชันติเป็นปรากฏว่าเป็นนิรุนชันตินิรุนชันติไม่รู้แปลว่าไงท่านอาจารย์ใหญ่ มันต้องนิรุชชันติใช่ไหมแล้วแม้แต่คำสมาทานศีลนี่ก็เหมือนกันนะครับปัญจศีลานิยาจามะปัญจศีลานิยาจามะถ้าปัญจศีลานิแล้วก็วรรคแล้วก็นิยาจามะนี่ถูกแต่ส่วนมากเราก็บอกว่าไม่ยังพันเตวิสุไม่ใช่ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาไม่ใช่ปัญจศีลานิแล้วเราเอานี้ไปอยู่กับยาจามะนี้ตัวนั้นมันต้องอยู่กับปัญจศีลานี้ตัวนั้นต้องไม่ไปอยู่กับตัวสุดท้ายอันนี้เป็นหลักไวยากรณ์โอ้ยาวนะเรื่องไวยากรณ์เรื่องบาลีนี่ไม่ใช่ธรรมดาณปัจจุบันนี้ทั่วโลกก็เป็นหนี้ภาษาบาลีเพราะว่าได้เอาหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษาไทยเรานี่มีเยอะแยะเลยบุญญวัฒน์ก็เป็นภาษาบาลีอุดรก็เป็นภาษาบาลีเหมือนกันสุกันเป็นภาษาบาลีไหม สุเมธาก็เป็นภาษาบาลีนะครับเจษฎาครก็เป็นภาษาบาลีวรินทร์ก็เป็นภาษาบาลีวรอินทระนะครับก็หนึ่งตั้งคำศัพท์ให้ถูกต้องสองอธิบายขยายความให้ถูกต้องสองอย่างนี้ทำให้พระพุทธศาสนาอยู่ยั่งยืนยงแต่ว่าตั้งคำศัพท์ก็ไม่ถูกต้องในขณะเดียวกันก็อธิบายขยายความไม่ถูกต้องอันนี้ก็ทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมหลายโอกาสเวลาผมบรรยายถวายความรู้พระคุณเจ้าในมหาวิทยาลัยสงฆ์ผมให้ท่านทดสอบสวดมนต์ให้ฟังและเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเสริมเติมแต่งเพราะอะไรเพราะว่าผู้ที่จบปริญญาไปก็เป็นแบบอย่างใช่ไหมถ้าเป็นแบบอย่างไม่ดีก็
มันก็จะเสื่อมเสียในอนาคตอันนี้เรื่องยาวนะภาษาบาลีเนาะเอาสรุปสั้นๆตอนนี้ก็แล้วกันด้วยความเป็นห่วงเนาะ ครับขอบคุณท่านอาจารย์ครับด้วยความเป็นห่วงของท่านอาจารย์เนาะคือภาษาบาลีนะครับ ถ้าเราเขียนผิดว่าผิดเนี่ยความหมายมันจะผิดไปเลย มันจะใช้ไม่ได้เลย อย่างนัตถิปัญญาสมาอาภาที่ท่านยกตัวอย่าง เราจะเห็นมอตโต้คือสโลแกนของโรงเรียน แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเป็นภาษาไทย ภาษาบาลีถ้าเวลาเราพูดมันก็ถูกแต่เวลาไปเขียนเนี่ยเขียนไม่ถูกนัตถิคำหนึ่งสมาอาภาคำหนึ่งปัญญานัตถิปัญญาสมาอาภานัตถิปัญญาสมาอาภาคำหนึ่งแต่เราเอาอาภาไปผสมกับสมาใช่ไหมครับนัตถิปัญญาสมาอาภานะครับคือต้องระมัดระวังนะอันนี้เป็นความห่วงใยของท่านอาจารย์ดร.อุดรจันทวัน ทีนี้มาถึงท่านพระอาจารย์พระมหาสุกันครับมีอะไรที่อยากจะพูดในช่วงท้ายประมาณสัก5 นาทีนะครับฝากเรื่องของการศึกษาภาษาบาลี ซึ่งพระอาจารย์ก็พูดปัญหามาแล้วว่าปัจจุบันนี้มีเรียนมันไม่ได้เกิดจากความรักความศรัทธามันเกิดจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันจะมีนะครับอยากจะฝากอะไรไว้สัก5 นาทีขอกราบนิมนต์ครับผมก็ก่อนจะจบก็ขอฝากสิ่งที่เป็นความสำคัญของภาษาบาลีก็แล้วกันที่อาตมาแล้วก็คณะครูอาจารย์ที่ทำงานศาสนาทำงานสอนบาลีอยู่หรือสอนธรรมะอยู่เนี่ยเพราะว่าเห็นประโยชน์ของภาษาบาลีภาษาบาลีก็คือการศึกษาแผนกหนึ่งซึ่งทางคณะสงฆ์ไทยของเราจัดเป็นหลักสูตรให้ได้เรียนกันก็คือแบ่งเป็น3 ระดับนะตรีโทเอกเอาโดยย่อก็แล้วกันเนาะในนั้นก็จะมีธรรมบทมีพระสูตรทั่วๆไปคละเคล้าไปด้วยวินัยแทรกเข้าไปด้วยแล้วก็มีพระอภิธรรมด้วยในอรรถกถาซึ่งอธิบายมาแล้วก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงประโยค9สรุปก็คือท่านให้นักเรียนนั้นได้ศึกษาพระไตรปิฎกหรือแนวทางของพระไตรปิฎกนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยที่จะสืบทอดอายุพระศาสนาต่อไปได้ก็เพราะผู้ที่ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเองสอนพระไตรปิฎกนะถ้าไม่มีใครสอนไม่มีใครเรียนไม่มีใครสืบทอดไว้ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะสูญหายไปเช่นชาวนาพ่อแม่ทำไร่ทำนาลูกหลานไม่ศึกษาเล่าเรียนต่ออาชีพทำไร่ทำนาก็จะหมดไปช่างตีเหล็กช่างเผาหม้อเผาอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีใครศึกษาเล่าเรียนสืบไว้มันก็จะหมดไปฉันใดบาลีก็เช่นกันเป็นภาษาที่รักษาพุทธวจนะก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองจะเห็นได้ว่าถ้าใครได้เป็นมหาแล้วมีความรู้ความสามารถเพียงพอเวลามาแสดงธรรมเนี่ยจะไม่นอกรีดนอกรอยจะรักษาพุทธพจน์คือคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ตรงกันข้ามสำหรับพระที่บวชเข้ามาในธรรมวินัยนี้ที่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนก็จะไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเอาอะไรไปเผยแผ่ส่วนมากก็ครูพักลักจำจากครูบาอาจารย์แล้วก็เป็นอัตโนมัติของตนเองอธิบายข้างๆครูๆไปแล้วก็บางทีมันก็นอกธรรมนอกวินัยไปโดยไม่รู้ตัวจะเห็นได้ว่าศาสนาของเราจะเสื่อมไปก็เพราะว่าพุทธบริษัทไม่รู้หลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองฉะนั้นแล้ว
ถึงการถึงบาลีมันจะเรียนยากสอนยากในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าหากว่าเราเห็นความสำคัญของมันแล้ว ก็คุ้มค่าที่จะศึกษาเราเรียนแล้วคุ้มค่าที่จะสอน เพราะเราได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รักษาธรรมวินัยนั่นเองก็ขอเจริญพรแต่เพียงเท่านี้ ครับสาธุครับ ขอนิมนต์พระอาจารย์มหาสักนิดหนึ่งพี่เนนทั้งสองรูปด้วยเนาะตอนนี้ประกาศผลหรือยังไม่ทราบครับขณะนี้นะนั่งลุ้นอยู่ตลอด ตอนนี้ปิดทีวีไปเรียบร้อยแล้วเนาะครับขอนิมนต์สักนิดหนึ่งครับผม ครับขอโอกาสครูบาอาจารย์ก็เนื้อท่านครูบาอาจารย์ท่านก็พูดไปแล้ว ตัวกับผมเองก็จะพูดแต่น้ำกันแล้วกัน มีเนื้อไม่มีน้ำกินเขามันกับบ่เสียบนะโยมมันติดคอในขณะที่นั่งเสวนากันนั้น ก็ได้เปิดดูทางแม่กลองท่านถ่ายทอดสดหรือว่าทางเพจต่างๆ ก็ผลปรากฏว่าไม่มีรายชื่อ ก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียใจ แต่ว่ารุ่นน้องเอาไหมเขาบอกว่ารบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งถึงจะมีแพ้เราก็ต้องมีชนะก็บาลีมันไม่ยากมันไม่ง่าย มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเปรียบเสมือนว่าเพชรนินจินดาอยู่กับบุคคล แต่ถ้าอยู่กับบุคคลที่ไปใช้ในกรณีที่ผิดเรียนบาลีแล้วเอาไปแสวงหาในทางที่ไม่ชอบผิดนอกผิดพระวินัยก็เปรียบเหมือนเอาเพชรนินจินดาไปคล้องกันกับคอสุนัขก็ท้ายที่สุดนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก็จะส่งไมค์ต่อสามเณรครับ ใจแข็งหน้าดูเลยนะ รู้ผลสอบแล้วก็ยังนะมีสมาธิในการนำเสนอต่อเนาะนิมนต์พี่เนนต่อไปครับพี่เนนเจษฎากรครับขอกราบครับ ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับ เพราะว่า ถ้าอยากเรียนให้ประสบความสำเร็จในการเรียนบาลีก็ต้องอาศัยฉันทะความพอใจวิริยะความเพียรจิตตะความตั้งใจมั่นวิมังสาความตั้งใจสอดส่องใคร่ควรถึงปัญหาที่เราทำเอาใจตั้งใจแก้ไขปัญหานะครับครับขอบคุณครับ สาธุครับวันนิมนต์พี่เนนวรินทร์นิดหนึ่งครับผม ขอโอกาสครูบาอาจารย์ครับผม ของ ก็ ประโยคปตสี่ยังไม่ประกาศผลนะครับ ยังไม่ ต้อง ประกาศ ภายในคืนนี้ ก็รู้สึกวันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป๊ะนะครับ ที่ผมเขียนไปมันก็มีพอลุ้นมีช่วงด่างช่วงพลอยบ้างนะครับ ก็พอลุ้นได้นะครับ ก็พอลุ้นได้อยู่ ก็ขอเป็นกำลังใจเหมือนกันนะครับ ถ้าสามเณรที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่มาจากสำนักวัดไวกุลธารามนะครับ บางรูปบวชพร้อมผมนะครับ ก็ปีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ได้นักธรรมตรีนะครับดูรายชื่อ สามเณรกิติศักดิ์ปฏิตังโขนะครับ คือเขาไม่ย่อท้อนะครับ ต่อการศึกษา แล้วก็รุ่นเดียวกันนะครับ สามเณรซัดดำนะครับอภิวิทย์จำเนียนทรัพย์นะครับ สามเณรอภิวิทย์จำเนียนทรัพย์ก็ไม่ย่อท้อเหมือนกัน บวชพร้อมกับผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็นี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับว่าสามเณร2 รูปนี้นะครับ เป็นผู้ที่ขยันไม่ย่อท้อนะครับ ต่อการศึกษา ถ้าเป็นผมนี่ไม่เหลือนะครับ4 ปียังไม่ได้อะไรเดี๋ยวผมก็จะเบื่ออาลาดไปแว้นแล้วนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับขอบคุณครับ สาธุครับมโนปุพังขมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยามนสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวาตโตนังทุกขมันเวติ
จากกังวะหาโตปะทังธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า เพราะธรรมอาศัยจิตคิดเป็นฐาน ใจประเสริฐเลิศสริตซึ่งกิจการบรรดางานย่อมสำฤทธิ์ด้วยจิตดลหากคนมีใจหมองเพราะครองโทษย่อมพูดโฉดทำชั่วทั่วทุกขนย่อมทุกย่อมติดตามต้องสนองตนดุดล้อวนตามเตารอยเท้าโคครับการเสวนาการเรียนบาลีอย่างไรให้ประสบความสำเร็จในวันนี้เนื่องในโอกาสฉลองพระมหาปรริญญานะครับแล้วก็พระภิกษุสามเณรวัดป่าจริยธรรมที่สอบได้บาลีนักธรรมประโยคต่างๆนะครับก็ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มหาสุกันต์เตชะธรรมโมอาจารย์ใหญ่วัดไวยกุลธารามอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์มหาสมเมธสุเมโทสามเณรเจษฎากรฝีปากดีและสามเณรวรินทร์สืบมาแต่ปันผู้ที่เป็นฝ่ายพระสงฆ์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ดร.อุดรจันทวันนะครับที่ได้เสียสละเวลามาพูดคุยมาเสวนาในวันนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเสวนาพูดคุยในวันนี้จะเป็นการจุดประกายการเห็นความสำคัญของการศึกษาภาษาบาลีซึ่งเป็นภาษาบันทึกคำสอนของพระพุทธศาสนานะครับส่งลูกหลานมาเรียนครับวันที่25มีนาคมมาบวชแล้วครูบาอาจารย์ก็จะส่งต่อวัดไวยกุลถารามก็จะนำไปอบไปรมไปเกลาไปขัดฝึกฝนพัฒนาไปปั้นดินให้เป็นดาวนะครับเป็นความหวังของวัดวาประศาสนาเป็นความหวังของผู้ปกครองนะครับวันนี้ขอยุติการเสวนาไว้แต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับครับขอมอบไมค์ให้ท่านอาจารย์พระครูจริยะสารธรรมได้ดำเนินการในช่วงนี้ต่อไปกราบขอบพระคุณทุกท่านครับครับคุณพ่อคุณแม่ครับเปลี่ยนอิริยาบถนิดหนึ่งนะเพราะว่าต่อไปเป็นรายการเสวนาขณะนี้ได้ข่าวว่าพระคุณเจ้าที่จะมาเทศนาธรรมอยู่ในระหว่างเดินทางบางท่านผ่านอำเภอด่านซ้ายผ่านอำเภอภูเรือมาแล้วว่างั้นพระอาจารย์มหาสุกันต์จะนำพระภิกษุสามเณรกลับสำนักวัดไวยกุลถารามเลยนะครับท่านจะไม่ได้อยู่ในเย็นวันนี้และพรุ่งนี้กำลังกราบนมัสการลาท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมก็มีคุณตาคุณยายท่านไหนฟังสามเณรมาเสวนาวันนี้แล้วเกิดศรัทธาอยากจะทำบุญก็สามารถที่จะถวายปัจจัยท่านได้นะ โอ้เก่งมากๆเลยเนาะผู้ที่มีความรู้เป็นอย่างนี้พูดมีหลักการพูดดีนะครับท่านพระอาจารย์มหาสมเมธสามเณรเจษฎากรไม่ได้ปีนี้ไม่เป็นไรบาลีถ้าสอบแล้วไม่ตกนี่ไม่ถือว่าไม่การเรียนบาลีตกเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับส่วนสามเณรวรินทร์นี่ก็ภายใน2 ทุ่มคืนนี้ก็จะทราบผลนะครับแล้วก็ท่านก็มั่นใจว่าประมาณสัก 70% เนาะสาธุครับขอนิมนต์พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมได้ดำเนินการตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อที่จะสับเปลี่ยนเวลานะช่วงเวทีเนาะครับก็ได้ดำเนินการช่วงนี้ก่อนครับสาธุครับสาธุนโมทนาท่านอาจารย์ทุกรูปเพื่อกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อพระมหาสุกันต์ต้องเป็นหลวงพ่อแล้วล่ะเพราะอาตมาก็เป็นหลวงพ่อแล้วท่านบวชก่อนอาตมาเกิดก่อนอาตมาบางทีเขาก็จะเรียกอาจารย์ใหญ่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องถามคุณครู
ที่เกษียณแล้วนั่งอยู่ข้างหน้า มาจากหนองคาย ครูคนไหนที่เป็นฝ่ายปกครอง ฝ่ายดูแลระเบียบ ลูกศิษย์ก็จะเกรงๆหน่อยใช่ไหมลูกศิษย์ก็จะเกรงๆหน่อย อาจารย์มหาสุกันก็เช่นเดียวกัน ถ้าอาจารย์มหาสุกันไม่อยู่วัดมีอันเป็นไป มีอันเป็นไปยังไงเขาบอกว่าเนนไปแล้ว เนนไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเดือดร้อนมาถึงต้นสังกัด อาจารย์ไม่อยู่เหรอได้ยินข่าวว่าเนนนั้นออกจากวัดไปแล้วนะ แต่ถ้าอาจารย์มหาสุกันอยู่เหตุการณ์ปกติปกติฝ่ายปกครองเหตุการณ์ปกติ ถ้าอยู่แต่เจ้าอาวาสกับพระลูกวัดที่เป็นอาจารย์สอน หมดเวลาสอนท่านก็ให้อยู่ใครอยู่ท่านใช่ไหมแต่อาจารย์มหาสุกันเนี่ยต้องชื่นชมท่านมากๆก็คือท่านจะเลี้ยงลูกศิษย์อยู่กับลูกศิษย์เหมือนกับพ่อกับลูกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาท่องหนังสืออ่านหนังสือเขียนหนังสือลายมือจะดีขึ้นทุกรูปไปจากเราเนี่ยเขียนไม่ได้โยมอ่านก็ไม่ออกเมื่ออ่านไม่ออกแล้วจะเขียนได้ไหมเขียนไม่ได้ต้องไปเรียนกอไก่กอกากันใหม่แม่กกแม่กงแม่กลแม่เกยอะไรเหมือนเราเรียนตอนประถม ต้องไปท่องกันใหม่หมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นดินนะโยมนะอาตมานี่ก็อยากจะได้ดินที่เขาเอาไปเพาะยางนะเอาไปที่เขาเพาะยางเขาบอกว่าดินวัดอาจารย์สีแดงๆเนี่ยเอาไปเพาะยางแล้วมันงามดีขอแบ่งดินไปเพาะยางหน่อยได้ไหมเขาก็มาขุดเอากันฝั่งทางนู้นขุดแดงๆเขาบอกว่ามันถูกกับยางเวลาไปเพาะยางดินเหนียวบางที่อย่างเช่นทางจังหวัด101เหมาะแก่การทำอิฐที่เขาเอาไปเผาอิฐมอนอันนั้นเขาเลือกเอาเป็นที่แต่ที่นี่เลือกไม่ได้โยมลูกใครก็ตามสติปัญญาอย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงนี่แล้วต้องรับให้ได้ต้องอยู่ให้ได้นะเป็นสามเณรภาคฤดูเสียนิสัยเพราะโยมนี่แหละโยมทำแบบนั้นกับเขามาเขาก็เลยเอามาต่อรองกับครูบาอาจารย์ลองปล่อยให้เขาอยู่แบบเนี้ยที่นั่งพูดไปเนี่ยให้เขาอยู่แล้วเขาพิจารณาตัวเองว่าเขาจะไปยังไงไม่ต้องเข้ามาคอยเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกแบบประคบประหงมเนาะอาตมาดูไม่เหมือนรุ่นพวกอาตมาอาจารย์ท่านทำโทษตีลูกหน่อยก็เป็นเดือดเป็นร้อนอยู่ที่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยทำโทษก็ไม่ได้ครูบางโรงเรียนบอกได้แต่สอนอย่างเดียวอาจารย์สอนแล้วก็จบกันไปเดี๋ยวนี้เขาไม่มีการตามแล้วว่าลูกศิษย์ไปอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่จะบอกให้โยมได้ทราบว่าการเรียนการสอนของพระเนรเนี่ยต้องเรียนสอนแบบพ่อแม่สอนลูกอยู่กับบ้านแต่พ่อแม่ไม่มีเวลาพอเพราะยุคปัจจุบันนี้ทำมาหาอยู่หากินเนี่ยมันลำบากต้องออกไปนอกบ้านโยมฝากลูกไว้กับผู้สูงวัยซึ่งเขาก็มีพัฒนาการวัยที่ต่างกันโยมมันคนละเจนอย่างที่เขาบอกนะคนละเจนไม่เข้าใจว่าเด็กรุ่นนี้จะต้องปรับยังไงต้องสอนยังไงต้องทำยังไงหลานขู่เอาอะไรก็ให้หมดเนี่ยยิ่งตามใจมากกว่าพ่อแม่อีกทีนี้นะจะได้อะไรแต่ละอย่างต้องแลกเปลี่ยนอาตมาสังเกตดูโยมนะแล้วเวลาเข้ามาวัดแล้วเขาจะได้มาหายังไปแลกเปลี่ยนเขาอีกถ้าสอบมหาได้จะซื้อแท็บเล็ตให้ทั้งที่โรงเรียนเขาไม่อยากให้เล่นเขาอยากให้เรียนไปก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะจะซื้อโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเลยโยมสุดท้ายแล้วพอเขาไม่อยู่แล้วเขาออกมาแล้วโอ้ยโยมละเสียดายกำลังศึกษาไปดีที่เสียเพราะให้รางวัลเนี่ยปัญหาคือตรงนั้นเดียวเนี่ยให้สะท้อนให้ฟังเลยว่าเป็นที่ผู้ปกครองด้วยล้มเหลวมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วเข้ามานี่ยังมาทำลายอีกแต่พ่อแม่รังแกฉันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำบากไม่เป็นไรเขาจะนึกถึงเห็นไหมเวลาเขาพูดถึงว่าครูบาอาจารย์บังคับเขาก็จะหันมาทางอาตมาว่าไม่ได้นะหลวงพ่อนั่งมองอยู่ตรงนี้อย่างนี้นะเห็นไหมเขาจะบอกเลยเขาจะชายตามาหาอาตมาตลอดเน้นไม่ได้นะเน้นต้องผ่านนะไปให้ได้นะศึกไม่ได้นะคือจะเฉไปอย่างอื่นเนี่ยเขาก็โยมว่า
เวลาที่เขาอยากจะออกจากผ้าเหลืองเขาจะไปพูดกับใครเขาจะกลับมาพูดกับอาตมาหรือเขาจะไปพูดกับใครเขาต้องไปหาพ่อแม่ที่ตามใจนั่นแหละถูกต้องไหมผมอยู่ไม่ได้แล้วนะแม่ผมอยู่ไม่อยู่บ่ได้กับบ่อยู่หันตัวว่าอย่างนี้ออกมาบ้านเฮาก็มีมันว่า ถ้าโยมพูดคำเดิมเหมือนที่โยมเอามาฝากอาตมา บอกว่าอยู่ที่ครูบาอาจารย์นะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยยกให้หลวงพ่อแล้วโยมต้องเอาคำนี้ไปพูดกับลูกหลานนะยกให้แล้วอยู่ที่ดุลพินิจว่าท่านจะให้ศึกหรือเปล่าหรือจะให้ไปอยู่ที่ไหนยังไงไม่ต้องมาขออนุญาตย้ายวัดหรือว่าศึกแทนลูกอย่างนี้มันถึงจะช่วยพระอาจารย์มหาสุกันเนี่ยเวลาผู้ปกครองไปคุยกับเนนเนี่ยบางทีท่านจะพูดหนักๆผู้ปกครองไม่ชอบอาจารย์มหาสุกันนะโอ้ยเอาไปเรียนโรงเรียนไม่เหอะครูเป็นยังเสียถือท่านไม่อยากให้เด็กงอแงโยกโยไปตามผู้ปกครองอันนี้ผู้ปกครองต้องเข้าใจนะบางทีสั่งเพื่อเลยได้ไปเยี่ยมลูกแล้วโอ้ยบ่คืออาจารย์ย้ายเถอะเบิ้งแล้วบ่คือ อาตมาเป็นคนกลางพาไปฝากเข้าใจว่าคนเลี้ยงก็ลำบากคนไปยามเนี่ยไปยามบ่ถูกใจไม่ถูกใจเป็นบางอย่างไม่ได้ไปอยู่กับเขาประจำนะคือเอานิสัยเดิมๆของตัวเองที่เลี้ยงกันมาเนี่ยในยุคสมัยนี้นะเอาไปใช้กับระบบของพระเนรเพราะนั้นก็บอกให้ผู้ปกครองทราบว่าถ้าหากโยมจะให้ลูกหลานมาอยู่ในพระศาสนาโยมต้องยกจริงๆมอบให้จริงๆเหมือนกับรุ่นอาจารย์ดร.อุดรอาจารย์บุญยวัฒน์ที่เขาให้ไปเลยเข้าไปในระบบของศาสนาจริงๆแล้วเขาก็จะเห็นความลำบากเห็นไหมกลอนแต่ละกลอนแม้บางครั้งจะกินมาม่า อะไรเนี่ยเขาคือมันลำบากนะโยมนะยิ่งไปอยู่กรุงเทพยิ่งลำบากยิ่งมีข่าวไม่ดีของพระออกมากระทบกระเทือนถึงพระเนรนักเรียนมากเลยมีข่าวคนเดียวเท่านั้นอย่างเช่นวัดไร่ขิงมีปัญหานี่เราไม่รู้นะใครผิดใครถูกยังไงแต่ข่าวดังแล้วชาวบ้านก็ไม่พอใจโพลธนาว่ากล่าวด่าเป็นเรื่องใหญ่วัดอื่นโดนไปด้วยโยมไม่ใส่บาตรให้กินแล้วเนนเต็มวัดเลยเป็นภาระนะเป็นภาระนะเพราะไม่มีใครเลี้ยงเนนเลี้ยงพระแล้วเพราะเบื่อพระสมัยนี้เพราะอยู่ในสมัยเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบโซเชียลเนี่ยอาตมาจะบอกโยมว่าเวลาที่เราจะทำอะไรที่เป็นศูนย์รวมจิตใจมวลชนคนกำลังใฝ่ใจกำลังมุ่งไปที่บูชาพระรัตนตรัยเนี่ยนะกำลังจะไปบูชาพระรัตนตรัยกำลังใกล้จะถึงวันวิสาขะแล้วนะใช่ไหมใกล้จะถึงวันมาฆะแล้วนะวันสำคัญนะใกล้จะถึงวันอาสาฬหะแล้วนะเข้าพรรษาออกพรรษาการที่จะให้ชาวพุทธแตกม้างไม่ยากเลยเอาข่าวไม่ดีมาเอาสักข่าวหนึ่งคือมันเป็นเรื่องจริงนั่นแหละแต่ประโคมให้มันดังๆซะหน่อยพวกเราก็ชอบไหมช่วยกันแชร์เนี่ยพระเป็นจังซี่พระเป็นจังซี่วัดอันนี้กูบ่เฮ็ดอีกแล้วกูบ่เฮ็ดบุญอีกแล้วนั่นแหละฉันถึงไม่ชอบใส่บุญปกติแล้วเนี่ยคนไทยพุทธเราก็บางครั้งก็ไม่ได้ทำหน้าที่พวกนี้อยู่นานๆทำทีอย่าบอกนะว่าใส่บาตรทุกวันน้อยมากแต่ไอ้ที่น้อยๆอยู่นั่นแหละคือผู้คำวัดคำว่าคนที่เขาเป็นชาวพุทธเขาจะใส่วันสำคัญใช่ไหมวันพระก็ดีวันเกิดวันอะไรต่างๆบางคนที่อันนี้ส่วนรวมนะอันนี้พูดถึงส่วนรวมนะไม่ใช่คนที่คำวัดเข้าวัดอย่างพวกเราอันนี้ชาวพุทธแนวหน้าเนี่ยพวกชุดขาวที่เข้าวัดเนี่ยลูกหลานเราเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นนะในวันสำคัญของเขาแล้วเขาก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะไปให้ทำไมทำมาหาอยู่หากินก็ลำบากอยู่แล้วมันรู้สึกอยู่ในใจอยู่แล้วล่ะแต่ก็เคารพนะศาสนาของตัวเองเนี่ยพ่อแม่ก็ยังเข้าอยู่ยังดูแลอยู่พอข่าวไม่ดีโยมว่าเขาจะพูดว่ายังไงนี่แหละที่ฉันไม่ใส่บาตรเขาพูดอย่างนี้เลยนะคอมเมนต์ออกมาเนี่ยที่ฉันไม่ค่อยใส่บาตรทำบุญให้พระเพราะอย่างนี้แหละมันได้ใจเขาเพราะนั้นวิธีการที่จะทำให้เราเสียศรัทธาเนี่ยก็คือ
ทำข่าวใหญ่ ๆนานๆแล้วกบข่าวอื่นไปหมดเลยนะพอจะพาไปทำบุญใส่บาตรหรือว่าจะไปทำเวียนเทียนวันสำคัญใช่ไหมใกล้ๆวันปุ๊บข่าวไม่ดีมาแล้วทำให้เราไม่อยากไปแล้วทีนี้อันนี้ฝากนะโยมนะสังเกตเลยโยมใกล้วันวิสาขะใกล้วันอาสันหะใกล้วันมาฆะใกล้วันเข้าพรรษาออกพรรษาเดี๋ยวต้องมีอะไรมาแล้วดังแล้วเราเซ็งกันเองเบื่อกันเอง แล้วก็พระสมัยนี้ซึ่งพวกอาตมาก็อยู่ในสมัยนี้เหมือนกันอันนี้จะฝากญาติโยมทั้งหลายด้วยว่าเราจะช่วยกันรักษาจันโลงไว้ความเด่นเหนือของทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจและเห็นใจแล้วก็ไม่ใช่ไปว่าแต่ผู้ปกครองนะเขาอุตส่าห์เสียสละลูกเขามาบวชเรียนเนี่ยปกติเขาก็อยากให้ลูกเขาไปเรียนในฝ่ายที่จะต้องไปช่วยกิจการงานใช่ไหมส่งเข้ามาในศาสนาแต่ความหวังเนี่ยอาจจะมองว่าบางคนอาจจะมองว่าไปอยู่ในศาสนาแล้วจะทำมาหากินยังไงจะอยู่ยังไงไม่ได้คิดแบบคนสมัยก่อนที่ว่าส่งลูกเข้ามาแล้วเนี่ยเป็นทายาทพระศาสนาได้เกาะชายผ้าเหลืองคำนี้นะเวลาบวชเวลามีลูกบวชอยู่ในศาสนาเวลาตายจะได้มีลูกจูงรอบเมนแต่เราก็ไปตัดกันมาด้วนๆว่าวันตายแล้วค่อยให้มันบวชจูงรอบเมนแล้วกันบวชตอน5 โมงเช้าแล้วก็ศึกตอนบ่าย2 โมงเดินจุงรอบเมนมันก็เซไปเซมาเสียงดนตรีมามันก็เต้นไปด้วยจุงสายแม่มันไปด้วยอย่างนี้นะอาตมาเห็นในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่จูงอย่างนั้นมันต้องจูงอย่างพวกอาตมานี่พ่อก็มาบวชแม่ก็มาบวชตามลูกมาเนี่ยใครทำได้บ้างอ่ะและอย่าบอกว่าไม่มีที่ไปนะบ้านอาตมาก็มีที่ทางสมบัติก็มีทำแบบชาวบ้านเขานะมียังยกให้ศาสนาให้พระไปอยู่จำพรรษาปฏิบัติธรรมเลยตอนนี้นะเห็นไหมคิดใหญ่ไปมากไปกว่านั้นพาซื้อที่เขาก็บอกมีตั้งเยอะแล้ววัดเนี่ยจะไปซื้อทำไมเยอะแยะจะไปอยู่ทำไมเยอะแยะก็เพราะว่าเอามารักษาศาสนาเป็นสถานที่ที่เรามาฝึกบำเพ็ญกันอย่างนี้แล้วก็ถ้าอาตมายังมีชีวิตอยู่วัดนี้จะไม่มีการลื่นเริงบันเทิงเกี่ยวกับที่พวกโยมเห็นและทำกันมาแล้วก็ตีกันฆ่ากันอยู่ในวัดไม่มีเห็นไหมโยมว่าอาตมาทำวัดแบบไหนเหมือนเขาไหมไม่เหมือนนะงานอย่างนี้มันควรที่จะมีเรื่องสนุกนะยิงเป้ายิงโป่งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะเห็นไหมไม่มีนะวัดนี้ไม่มีเงียบสงบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมต้องดูดีๆเลือกดีๆอย่าไปเคล้ากันไปหมดแต่ไม่ใช่ยกย่องว่าตัวเองดีกว่าหมู่นะไม่ใช่นะเห็นไหมเขาพูดหลักเนี่ยหลักเดียวกันหมดไหมถ้าเกิดพระได้ฝึกคุณภาพได้ศึกษาเรียนรู้ก็จะถ่ายทอดอย่างมีความรู้และมีคุณภาพลูกโยมคนไหนที่มันพอเรียนได้เรียนเก่งก็อยากจะส่งไปเป็นฝ่ายราชการเป็นเจ้าเป็นนายเป็นทำกิจการงานดีๆถ้าคนไหนดูแล้วเรียนจะไม่เข้าท่าต้องไปทำกำลังโยมก็จะให้ไปเรียนทางฝ่ายอาชีพถูกต้องไหมโยมก็จะเลือกอย่างนั้นใช่ไหมอย่างนั้นก็ไปประกอบอาชีพอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกันเป็นสายอาชีพทางนี้เป็นสายวิชาการศาสนานี้ก็เหมือนกันอย่าไปโทษหลวงพ่อหลวงพี่ที่ไม่ได้เรียนท่านเฝ้าวัดเฝ้าวาอยู่นั่นก็ยังดีที่มีพระบวชอยู่เฝ้าวัดดูแลวัดให้เราวันนี้มีพระรูปหนึ่งบอกเกษียณแล้วก็เลยบวชมาได้10 พรรษาแล้วก็เกษียณแล้วบวชมาแล้วก็ได้ยินข่าวว่าที่นี่จัดงานแบบนี้ผมอยากมาเห็นอยากมาร่วมอย่างเงี้ยแต่จะให้ตัวท่านไปเรียนไปศึกษาแบบพวกเราก็ท่านมาบวชตอนเกษียณแต่ว่ายังอยู่ทำกิจต่างๆให้พระศาสนาได้มีพระเฝ้าวัดมีพระพาเราทำพิธีกรรมแล้วอย่างพวกอาตมาเนี่ยไม่ได้ไปเผาศพญาติโยมทั้งหลายมัวแต่ไปเทศไปแสดงธรรมไปอบรมที่นั่นที่นี่โยมก็ต้องเข้าใจโอ้ยมีเจ้าคณะอำเภอก็เห็นมาเผาผู้นั้นผู้นี้ยิงทะเนาะอีกวายอีกไม่ได้นะใช่ไหมล่ะงานมันคนละอย่างกันนะเพราะฉะนั้นโยมก็ต้องเข้าใจนะวันนี้ญาติธรรมตายก็ไม่ได้ไปเผาใหญ่บุญเยือนตายแล้วเนี่ยเขาเผาวันนี้แหละเนี่ยแต่ลูกเขาบอกว่าวันทำบุญอุทิศอาจารย์มาเทศได้ไหมถ้าอย่างเงี้ยตรงกับงานใช่ไหมงานที่อาตมาทำอยู่เพราะนั้นก็จริงๆแล้วอาตมามีงานเสวนานะต่อจากนี้ไปเนี่ยนะมีเสวนาทำเกี่ยวกับสถานีวิทยุแต่ว่าผอแต่ละผอเดินทางมายังไม่ถึงสักผอเลยโยม
ถ้ามาก็น่าจะถึงค่ำๆแต่ทีนี้เนี่ยขอพูดเรื่องผู้ที่รักษาสถานีวิทยุแห่งนี้21 ปีก็คือมูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อซึ่งเวลานี้เนี่ยเราได้รับอนุญาตในนามของพุทธธรรมถ้ำผาหม้อให้สถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลย 96.50 เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้เนี่ยออกอากาศไปได้อีก 5 ปีตามระเบียบของกสทช.ซึ่งเป็นข้อกฎหมายได้รับอนุญาตการออกอากาศนะโยมนะเราต้องภูมิใจว่าเรามีสมบัติพระศาสนาไปทีละ 5 ปีจะต่อทะเบียนทีละ 5 ปี 5 ปี แต่ในขณะเดียวกันต้องดูแลโดยมูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อเพราะอะไรเมื่อก่อนนี้เรามีวัดแห่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นที่พักสงฆ์แล้วก็อาตมามาริเริ่มตั้งสถานีวิทยุเมื่อปี 2549 เวลานั้นวัดก็ยังเป็นแค่เพียงที่พักสงฆ์อยู่ในเขตป่าสงวนไม่มีองค์กรไม่มีหน่วยงานไม่มีนิติบุคคลรองรับต้องใช้ว่านิติบุคคลนะถ้าตั้งสถานีวิทยุต้องมีนิติบุคคลรองรับวัดก็เป็นนิติบุคคลสมาคมเป็นนิติบุคคลมูลนิธิเป็นนิติบุคคลถามว่าตั้งขึ้นมาแล้วจะยื่นในนามของใครไม่มีเอารีบรวมกันบ้านเลขที่นี้วัดป่าจริยธรรมมีบ้านเลขที่รีบเสนอขอตั้งมูลนิธิช่วยกันเอาเงินมารวมพวกเราทำกันมาใช่ไหมล่ะเงินมารวมกันหุ้นละเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะหุ้นละ500งั้นวะรวมกันจะได้เงิน200,000ไปจุดมูลนิธิแล้วมาประชุมกันว่าตั้งมูลนิธิอะไรมูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อเป็นมติที่ประชุมนะก็เลยตั้งกรรมการมีใครบ้างต้องเป็นที่น่าเชื่อถือนะขอให้คนนั้นช่วยได้ไหมเป็นกรรมการก่อนได้ไหมราชการที่เขาอยู่ในเขตพื้นที่ของอำเภอนาด้วงก็มาช่วยญาติโยมที่สนิทกับวัดช่วยกันตั้งตอนนี้จากเราย้ายไปที่อื่นแล้วบ้างแล้วก็มีแล้วก็เขาก็บอกว่ารุ่นใหม่เนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนคณะกรรมการอาตมาก็เลยคิดว่าใครที่มาช่วยเราอยู่บ่อยๆเห็นแต่อาจารย์บุญยวัฒน์กับดร.อุดรนี่แหละมองไปที่ไรก็เห็นอาจารย์โยมนิวาอาจารย์ดร.อุดรอาจารย์บุญยวัฒน์ช่วยเดินเรื่องเอกสารให้หน่อยได้ไหมจะเปลี่ยนคณะกรรมการยังไงวันนี้ไหนๆเราก็รอผอ.สถานีคิดว่าจะมาค่ำเชิญอาจารย์บุญยวัฒน์อาจารย์ดร.อุดรอาจารย์โยมดร.นิวาถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่ก็เชิญมาพูดมาคุยใครอยู่ก็เชิญทั้งหมดมาพูดมาคุยให้ฟังหน่อยว่ามูลนิธิพุทธธรรมถ้ำผาหม้อนั้นดำเนินการไปถึงไหนแล้วอย่างไรโดยเฉพาะแล้วท่านอาจารย์บุญยวัฒน์บุญทวงศ์นี่ตอนนี้เป็นพอเกษียณออกมาแล้วทำงานหนักมากโยมทำงานหนักคือ1ละเป็นอาจารย์ตอนนี้ไปสอนให้กับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เลยนะวิทยาลัยสงฆ์เลยตอนนี้ก็เป็นอาจารย์พิเศษไว้ก่อนนะเป็นอาจารย์ประจำวิชาห้องเรียนปบสก็คือประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์แล้วก็ปีนี้คณะสงฆ์อำเภอนาด้วงได้เปิดเรียนเฉพาะผู้นำพระที่อยู่นานกะว่าต่อไปในอนาคตจะได้เป็นผู้นำอยู่ต้องฝึกต้องเรียนรู้ในตัวบทกฎหมายแล้วก็สิ่งที่จะต้องนำไปบริหารที่วัดท่านแล้วสร้างเครดิตทางสังคมให้กับพระปัจจุบันนี้โยมจะเห็นว่าโยมเป็นใหญ่กว่าพระนะทุกหมู่บ้านชุมชนเนี่ยเพราะอะไรเขามองว่าพระรู้น้อยกว่าพระไม่มีความรู้ลูกชาวบ้านอย่างพวกอาตมาเนี่ยมาบวชเขาก็เลยว่ามาบวชแต่เล็กแต่น้อยเนี่ยไม่รู้จักอะไรเดี๋ยวทางนี้โยมจะจัดการแต่มันมีระเบียบของคณะสงฆ์มันมีกฎหมายที่พระที่เป็นเจ้าวาดไม่รู้ไม่ได้ไม่ทำไม่ได้ไม่บอกชาวบ้านไม่ได้เอาใครเข้ามาวัดก็ต้องพระเจ้าวาดเอาใครออกก็ต้องเจ้าวาดจะตั้งใครเป็นตัวแทนเรื่องการเงินก็ต้องเจ้าวาดเพราะฉะนั้นคุณสมบัติเหล่านี้พระไม่รู้ให้เขาทำเองหมดโยมจะสังเกตนะอยู่ตามบ้านโยมมีไหมพระไม่ต้องโยมจัดการเองหมด
จริง ๆ แล้วพระต้องรู้โยมเพราะเราเป็นอย่างนี้กันมานานอาตมาก็เลยกึ่งบังคับพระเนนว่าก่อนที่จะตั้งเป็นเจ้าอาวาสทุกวัดต้องมีหลักสูตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ปบส.ซึ่งในขณะนี้ผมก็ยังไม่มีใบนั้นคือมันจะปรับเท่ากับเทียบเท่าวุฒิม.6 ให้เรียนมหาวิทยาลัยได้ด้วยผมก็ไม่มีเหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยใครเรียนรุ่นนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมห้องกับเจ้าคณะอำเภอดีไหมเราเป็นเพื่อนร่วมเรียนด้วยกันเลยลง18 รูปอยู่กี่รูปท่านอาจารย์อยู่15 รูปไม่รอด3 รูป ก็คือบางรูปนี่ท่านปกติก็ไม่ชอบเรียนหนังสืออยู่แล้วพอกึ่งบังคับก็เลยมันไปไม่รอดโยมไปไม่ได้ก็เลยถอนตัวตอนนี้เรามีบุคลากรที่จัดรายการทางสถานีวิทยุมาเพิ่มเติมเซอร์ไพรส์อีกแล้วคุณนพและคุณตุ้ยมอเตอร์ทำสมาธิเซ็นเตอร์ถ้าหากมาแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญเสวนาด้วยเลยนะมาเชิญเสวนาตรงนี้ด้วยนะตอนนี้อาจารย์ดร.อุดรไม่ไหวโยมรุ่นเดียวกับหลวงพ่ออำนาจปี 2490 โยมอาจารย์ดร.อุดรเดินเริ่มก้าวไม่ค่อยขึ้นแล้วโยมลูดขาไม่ค่อยไปแล้วลูดไปก็ไปเจอรากไม้ของวัดป่าจริยธรรมทั้งที่รากไม้มันก็อยู่เท่าเดิมโยมรากไม้อยู่เท่าเดิมแต่อาจารย์อุดรยกไม่ข้ามรากไม้แล้วเพราะฉะนั้นก็เก็บบุคลากรเราไว้พักผ่อนก่อนนะแต่ตอนนี้อาจารย์บุญยวัฒน์อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ได้ยังอยู่กับเราแล้วก็เดี๋ยวจะพูดคุยก่อนที่จะไปถึงเวลาเจริญพระพุทธมนต์เราพูดถึงเกี่ยวกับการจัดรายการวิทยุตอนนี้โยมนพและโยมตุ้ยก็จะมาช่วยพอดีเลยนะเรามีบุคลากรเสริมแล้วเดี๋ยวพระครูบาอาจารย์ก็จะมาถึงก็แต่นิมนต์อาจารย์นิมนต์เข้าในช่วงกลางท่านมาถึงเมื่อไหร่ก็นิมนต์ตอนนั้นแหละนะถ้าไม่มีใครอาตมาพูดคนเดียว ถ้ามีต้องเชิญอันนั้นก็เชิญอาจารย์บุญยวัฒน์ได้ปฏิสันถานเบื้องต้นก่อนในช่วงนี้เจริญพรครับกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมนะครับเจ้าคณะอำเภอนาด้วงเจ้าอาวาสวัดป่าจริยธรรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยในช่วงนี้นะครับ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นการเสวนาวิชาการพิเศษการเสวนาทางวิชาการเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนายุคใหม่อย่างที่ท่านพระอาจารย์พระครูได้เจริญพรให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับว่าวิทยากรกำลังเดินทางมาอาจจะยังไม่ถึงในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะให้เวลาว่างนะตามเวลาก็คือมีการเสวนากันมีการเสวนากันการเผยแผ่พุทธศาสนายุคใหม่นะวันนี้ทางวัดป่าจริยธรรมก็ได้ต้อนรับอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสมีใจศรัทธาอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนานะครับจากจังหวัดนครปฐมเดินทางมาแล้วขอเชิญคุณยมคุณตุ้ยด้วยเนาะมาร่วมกันครับถือว่าเป็นการทำบุญถวายเสียงเป็นการพูดง่ายๆก็คือว่าทำบุญเฉพาะกิจเฉพาะหน้าแบบกระทันหันเลยนะทั้งคุณนพและคุณตุ้ยนี่เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะที่ศูนย์มอเตอร์ทำสมาธิเซ็นเตอร์ที่จังหวัดนครปฐมก็ได้มีการทำบุญครบรอบการก่อตั้งน่าจะ14-15 ปีไปแล้วนะครับเดี๋ยวคุณนพคุณตุ้ยจะได้เล่าให้ฟังนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอเชิญคุณตุ้ยด้วยเนาะมาได้ร่วมเสวนาผมก็จะขออนุญาตสมมุติตัวเอง ไม่ใช่ยุติ สมมุติตัวเองเป็นผู้ดำเนินการเสวนาอีกครั้งหนึ่งผู้นำบุญอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ใช้ให้มันเต็มที่นะเสียงยังพอได้อยู่ท่านอาจารย์ดร.อุดรขออนุญาตก่อนนะครับเนื่องจากว่าสุขภาพท่านไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรเสียงเวลาเปล่งออกมามันเหนื่อย
แล้วก็คุณหมอนิวาก็กลับไปทำภารกิจส่วนตัวอยู่ที่บ้านเย็นๆจะมานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เป็นต้นไปเวลาที่เหลืออยู่ขณะนี้มีผู้อยู่บนเวทีนี้จำนวนทั้งสิ้น3 คนนะ3 ท่าน1 รูปเพราะฉะนั้นเราก็จะร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเสวนากันในหัวข้อการเผยแผ่พุทธศาสนายุคใหม่นะครับตั้งประเด็นเอาไว้คืออย่างนี้หลายท่านหลายคนตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ฟังวิทยุแล้วนะครับวิทยุนี่ไม่ฟังแล้วทำไมครับมันมีอุปสรรคการฟังวิทยุอย่างน้อยก็คลื่นมันไม่เสถียรเวลาเราจะฟังต้องหมุนเสาหาอากาศหาคลื่นนะก็เลยทำให้หลายท่านหลายคนไม่ฟังวิทยุไปฟังอะไรครับฟังแอปของเรานี้ชื่อว่าแอปวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยทิศโชคของเราเนี่ยช่างเทคนิคของเราเนี่ยพัฒนาเอาไว้ตอนนี้มีสถานีวิทยุอยู่ประมาณสัก50 สถานีแต่ออกอากาศจริงๆได้ตอนนี้เหลือประมาณสัก30 สถานีผมเองก็ฟังนะครับเป็นประจำเลยวิทยุนี้ไม่ได้ฟังเนื่องมาจากของเรา 96.50 เนี่ยฟังไม่ได้แถวบ้านนะครับเพราะมันมีสัญญาณสถานีวิทยุที่อยู่ใกล้ๆคือวัดถ้ำผาปู่นี่จะมีเสียงธรรมของหลวงตาครับมีเสาอากาศอยู่ใกล้ๆรับไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยแอปฟังนะแล้วอย่างที่2ที่3ที่ฟังกันก็คือ Facebook Live YouTube แล้วก็บางทีก็ถ่ายทอดทาง TikTok ด้วยก็เลยทำให้สถานีวิทยุของเรานี่เมื่อเทียบกับตั้งใหม่ๆปี 2552 เห็นคุณหมอเมื่อเช้าได้สนทนากันนิดท่านบอกว่าวันนี้เราตั้งมูลนิธิเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2552 ประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวเงิน 200,000 ที่เป็นต้นทุนในการตั้งมูลนิธิเนี่ยได้ทันทีเลยอันนี้คือความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในประมาณ17 ปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นความนิยมในการฟังธรรมะนี่มันจะแตกต่างนะเมื่อก่อนนี่ฟังทางวิทยุตอนนี้ฟังทางแอปทาง Facebook Live ทีนี้ก็มาถึงประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยครับว่าการเผยแผ่พุทธศาสนายุคใหม่ต้องอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือเรียกว่า AI ก็ดีเรียกว่าทางเฟซก็ดีทาง YouTube ก็ดีทาง TikTok ก็ดีแล้วมันยังมีพอดแคสต์มีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก่ายกองนะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องพวกนี้แหละผู้ที่จะมาร่วมเสวนาของเราเมื่อกี้พระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมก็ไม่ต้องแนะนำแล้วนะครับเรารู้จักกันดีเมื่อกี้ท่านก็ก่อนเวลาให้เราได้ดีมากๆเลยท่านพูดถึงความเป็นมาของสถานีและก็มูลนิธิของเรานะส่วนอุบาสกอุบาสิกา2 ท่านถัดไปนี่นะครับท่านที่ฟังรายการสถานีวิทยุวัดป่าจริยธรรมของเราเป็นประจำทุกเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะได้ฟังเสียงท่าน9 โมงถึง 10 โมงทุกวันเสาร์อาทิตย์รายการมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์คารวะธรรมนะคารวะธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์คุณนพกับคุณตุ้ยเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นๆก่อนเพราะยังนึกชื่อจริงของท่านไม่ออกนะเทวท่านชื่อจริงท่านคงจะบอกชื่อจริงของท่านว่าอะไรนะผมขออนุญาตเรียกคุณนพคุณตุ้ยก่อนจัดรายการ2 ดีเจคู่อะไรอะครับจะเรียกว่าคู่อะไรดีจะว่าคู่หูเหมือนกับทางคุณดีเจอะไรนะของอสมทท่านกัมพูกับรัชนีนี่ก็คงไม่ใช่เนาะแต่ว่าดีเจคู่หูอันนี้เป็นดีเจคู่บุญกันแล้วกันผมตั้งใจว่าดีเจคู่บุญแล้วคู่บุญคู่นี้ไม่ใช่เป็นคู่บุญธรรมดานะครับเป็นคนบ้านเดียวกันด้วย คำบ้านเดียวกันนี่ก็คือเป็นสามีภรรยาเป็นครอบครัวธรรมะมาจัดรายการวิทยุที่เราได้ฟังกันทุกเช้า9 โมงถึง 10 โมงวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละแล้วก็เปิดบ้านนะครับให้มีการปฏิบัติธรรมนิมนต์ครูบาอาจารย์มาแสดงพระธรรมเทศนามารับอาหารบิณฑบาตเป็นประจำทุกเดือน
นับถึงปัจจุบัน 14-15 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะมาฟังแนวคิดในการทำงานเผยแผ่พุทธศาสนายุคใหม่จากท่านวิทยากรทั้งสองท่านและส่วนพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เรานี่เดี๋ยวเอาไว้ให้ท่านเสริมสรุปอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ขออนุญาตคุณนพนะครับก่อนนะครับว่าแรกเริ่มเดิมทีการเผยแผ่ศาสนาพุทธของเราของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์มีที่มาที่ไปอย่างไรเนาะเอาสัก15 นาทีก่อนต่อจากนั้นก็จะเป็นคุณตุ้ยนะครับจะได้เสริมว่ามีเทคนิคมีวิธีการยังไงผมฟังแล้วผมชอบชนเขาเรียกลูกเล่นลูกชนครับลูกรับลูกโยนอะไรนี่ดีมากๆเลยฟังแล้วติดนะผมฟังเป็นประจำผมเป็นนักจัดรายการผมก็ยังไม่ประทับใจผมเองนะแต่ไปฟังทั้งสองท่านแล้วประทับใจนะขอเชิญคุณนพก่อนสัก15 นาทีต่อจากนั้นก็คุณตุยได้เสริมสัก15 นาที30 นาทีเนาะขนาด16 นาฬิกาพอดีขอเชิญครับครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์บุญยวัฒน์นะครับลำดับแรกก็ขอไหว้ครูกันนะครับขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยขอถวายความเคารพพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรรวมถึงคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่อยู่ในวัดป่าจริยธรรมสามเณรแม่ชีนักบวชนักปฏิบัติธรรมญาติธรรมแม่ขาวพ่อขาวทุกคนนะครับทีมงานของวัดป่าทุกคนสวัสดีนะครับผมก็รู้จักกันในนามนพมอเตอร์ธรรมแต่ชื่อจริงชื่อว่านายศักดิ์สิทธิ์นะเนี่ยศักดิ์สิทธิ์อรุณศรี ชื่อศักดิ์สิทธิ์อรุณศรีนะครับปัจจุบันก็เป็นอุบาสกที่ฝักใฝ่ในธรรมมายาวนาน14 ปีเต็มๆนะครับกับการที่เราได้ทำงานเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานเหมือนปณิธานของพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรที่บอกว่าปณิธานของท่านคือให้ทำเป็นทานเมื่อกี้นี้ได้พบปะพูดคุยกับแม่ชีนงรักแม่ชีก็ถามเรื่องไปอินเดียก็ได้เอาเป็นเหตุนี้แล้วกันเหตุนี้ที่มาพูดเนี่ยเหตุอะไรเหตุว่าทำไมต้องไปอินเดียไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยนิมนต์ท่านพระอาจารย์นิรุตให้ไปกับผมทุกปีอยากเป็นเจ้าภาพให้ท่านได้ไปเพราะอะไรหลายคนกำลังไปดูแลพ่อแม่ไปดูแลผู้มีบุญคุณเพื่ออะไรเพื่อทดแทนบุญคุณอย่างน้อยท่านเลี้ยงเรามาอย่างน้อยท่านให้ชีวิตร่างกายและสุขภาพของเราเนี่ยอัตภาพเนี้ยพ่อแม่ให้มาแต่เชื่อไหมว่าในความคิดของผมหรือความคิดของผู้มีศรัทธาในพระพุทธเจ้าคิดอีกแบบหนึ่งคิดว่ายังไงคิดว่าอัตภาพร่างกายพ่อแม่ให้มาให้ความแก่ความเจ็บความตายเรานะแต่พระพุทธเจ้าท่านให้ของไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายคืออมฤตธรรมคือธรรมะคำสอนของพระเจ้าเนี่ยเป็นของไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายจึงบอกว่าทำงานรับใช้พระศาสนาในเรื่องของการเผยแผ่ธรรมะเป็นธรรมทานมายาวนาน14 ปีน้อยนักถ้าเทียบกับครูบาอาจารย์อีกหลายๆรูปรวมถึงท่านพระอาจารย์นิรุตนิติสาโรของพวกเรา21 ปีที่จะครบรอบในวันพรุ่งนี้ให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงเพราะมันเป็นอมฤตธรรมธรรมที่ไม่ตายอย่างไรทานให้ผลจริงชาติหน้ามีทานจะตามไปให้ผลศีลให้ผลจริงชาติหน้ามีศีลจะให้ผลภาวนาให้ผลจริงชาติหน้ามีภาวนาจะให้ผลแม้กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ล้วนแล้วแต่จะให้ผลพวกเราทุกคนนะพวกเราทุกคนเนี่ยที่เข้ามาในคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักธรรมที่พระเจ้าบอกว่าภิกษุสงฆ์ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาญาติธรรมญาติโยมทานศีลภาวนาอาจจะพูดเหมือนพระพูดเหมือนจะเทศหรือเปล่านพไม่ใช่แต่มันเป็นธรรมะมันเป็นของจริงมันเป็นของจริงที่ผมยอมรับว่าจริงๆอย่างนั้นจึงได้ลงมือทำงานรับใช้พระศาสนาด้วยการเปิดบ้านฟังธรรมอาจารย์บุญยวัฒน์บอกว่าให้เล่าที่มาของความเป็นมาก็คือจะต้องโยงไปหาพ่อพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพ่อทุกคนนะถ้าเป็นชาวพุทธเนี่ยบริษัท4เนี่ยจะมีพ่อคนเดียวกันแม่ก็แม่คนเดียวกันพระพุทธเจ้าเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในองค์เดียวกันนะเป็นพ่อที่ให้คำสอนดีๆเป็นแม่ที่ให้แม่บทธรรมกับพวกเราทุกคนได้เดินตามรอยพระบรมศาสดาของ
ของการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะงั้นเนี่ยผมก็จึงรู้ว่านี่คือของล้ำค่าจึงเปิดบ้านฟังธรรมเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งที่ได้ฟังคำพูดที่ไม่ใช่ภาษาบาลีบาลีสำคัญนะเมื่อสักครู่ได้มานั่งฟังน้องๆที่ได้ออกบวชเป็นสามเณรแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานว่าพระพุทธเจ้ามีจริงบาลีเนี่ยนะพระไตรปิฎกที่เรียนกันเนี่ยนะจะยืนยันหลักฐานว่าพระพุทธเจ้ามีจริงและสอนมายาวนาน 2,000 กว่าปีแต่เมื่อฟังแล้วบาลีทุกบททุกข้อตั้งแต่ข้อที่1จนถึงข้อที่ 84,000 เรียกว่า 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยจะต้องสรุปรวมลงตัวเราละเลิกลดอะไรได้บ้างละเลิกลดความโลภความโกรธความหลงเนี่ยสบายใจหรือยังทุกวันนี้สบายใจยังอยู่กับคนในครอบครัวสบายใจยังไม่โกรธเขาแล้วสบายแล้วไม่โลภเอาของใครแล้วไม่แย่งกับใครแล้วสบายแล้วไม่มัวเมากับความหนุ่มความสาวความแข็งแรงแล้วสบายแล้วไปวัดดีกว่าวันนี้วัดป่าเขาฟังธรรมโต้รุ่งไปวัดดีกว่าไม่มัวเมากับสุขภาพว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ถ้าเราตื่นแบบนี้ได้พี่น้องทางบ้านก็เหมือนกันถ้าเราตื่นแบบนี้ได้เนี่ยชื่อว่าเราได้อมฤตธรรมเพราะงั้นเนี่ยผมเนี่ยฟังหลวงพ่อสนองกตปัญโยเมื่อปี 2547 จากต้นเรื่องคือเนี่ยครบรอบ 21 ปีสถานีวิทยุของวัดป่าเจริญธรรม 2547 ผมนพมอเตอร์ธรรมได้เปิดสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่น 89.25 เมกะเฮิรตซ์คลื่นขาวของชาวพุทธสังฆทานธรรม 2547 นะฟังให้ดีนะว่าฟังวิทยุแล้วเกิดข้อคิดเกิดการฉุกคิดหลวงพ่อสนองท่านพูดในสถานีวิทยุในขณะที่ผมไม่รู้จักในขณะที่ขับรถไปเพลินๆเบื่อเพลงกำลังฟังเพลงมันๆอยู่มันเบื่อขึ้นมาเฉยๆก็พยายามหมุนคลื่นไปหาคลื่นที่มันมีเพลงที่เราไม่เบื่อมันไปตกที่คลื่น 89.25 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งไม่รู้จักและไม่เข้าใจว่าคลื่นธรรมะไม่เคยได้ยินมาก่อนไปตกที่คลื่น 89.25 เมกะเฮิรตซ์ขณะที่หลวงพ่อสนองพูดธรรมะไม่ใช่ภาษาบาลีแต่เป็นภาษาธรรมคนเราเกิดมาทุกคนต้องตายไม่มีใครหนีความตายไปพ้นทำไมเรายังมัวเมาชีวิตอยู่ทำไมไม่เร่งทำบุญทานการกุศลทำไมยังสนุกสนานมัวเมาชีวิตมีใครบ้างเขียนจดหมายมาบอกเราว่าเราจะตายตอนอายุ30มีคนไหนบ้างรับจดหมายว่าจะตายตอนอายุ50มีใครบ้างรู้ว่าจะตายตอนอายุเท่าใดหลวงพ่อสนองกำลังพูดแบบนี้ขณะที่ผมกำลังขับรถไปตั้งใจฟังตั้งใจนี่สำคัญมากเลยนะการตั้งใจฟังมันจะได้ฉุกคิดผมฟังแล้วผมฉุกคิดจริงนะจริงอย่างที่ท่านพูดมันคือธรรมะไงธรรมะคือความจริงพอผมฟังแล้วเนี่ยผมก็โอ้โหเรานี่อบายมุขก็ที่หนึ่ง โอ้โหเรื่องมัวเมาชีวิตไม่ต้องพูดถึงวัดไม่ต้องถามไปเพื่ออะไรที่ปัจจุบันเขาเรียกสายมูไปขอให้ถูกหวย ไปขอให้สำเร็จในความรักสำเร็จในการเงินไปขอทุกอย่างกับพระพุทธรูปทั้งที่พระพุทธรูปนั่นคือตัวแทนของพระพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่เราเอาความเมาของเราเมาชีวิตเมาความโลภเมาความโกรธเมาความหลงไปขอท่าน ทั้งที่ท่านตื่นแล้วนะแต่เราไม่เข้าใจไงแต่พอฟังหลวงพ่อสนองพูดว่าเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายลงสักวันหนึ่งไม่แน่นอนไม่รู้ว่าจะเด็กตายหรือจะหนุ่มสาวตายจะแก่ตายผมได้ฉุกคิดจึงได้บอกว่าการฟังนี่สำคัญมากเลยนะเพราะงั้นเนี่ยวิทยุพระพุทธศาสนาของวัดป่าจริยธรรมปีนี้ครบรอบ21ปียังประโยชน์ให้ชาวพุทธไปมากมายมหาศาลอาจจะไม่ได้มาแสดงตัวหน้าที่นี้แต่ผมคนหนึ่งล่ะที่ได้ฟังวิทยุพระพุทธศาสนาและเปลี่ยนความคิดเห็นใหม่เปลี่ยนจากความมัวเมาชีวิตว่าเราต้องแก่ก่อนเราถึงจะตายไม่ใช่แล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเราตายวันไหนก็ไม่รู้แล้วนะแล้วทำไมยังหลงมัวเมาชีวิตอยู่ทำไมไม่เร่งให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตื่นเลยนะตื่นแล้วก็
ลงมือทำจึงเป็นที่มาของการเปิดบ้านฟังธรรมไปรู้จักกับคุณตุ้ยช่วงปี 2549 พากันไปวัดสังฆทานไปตั้งโรงทานไปบวชเนกขัมมะไปทำทุกอย่างที่เป็นบุญกุศลและคุณงามความดีจนวันหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าการทำประโยชน์ตัวเองยังไม่พอต้องทำประโยชน์ให้คนรอบข้างเช่นลูกเช่นพนักงานในบริษัทเช่นเพื่อนคนที่คบค้าสมาคมที่เขายังไม่มาเดินทางนี้ให้เขารู้จักว่าธรรมตรสหรืออมฤตธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยที่บอกว่าให้ของไม่ตายเนี่ยให้ของไม่ตายคืออมฤตธรรมก็เลยชวนคุณตุ้ยเปิดบ้านฟังธรรมเมื่อปี 2550 แต่ 52 แต่ยังไม่ได้เริ่มทันทีเนื่องจากองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างจนมาปี 2554 เนี่ยก็คิดว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว1ปัจจัย2ศรัทธา3สถานที่พอพร้อมเราก็ลงมือทำเสร็จในปี 2554 น้ำท่วมกรุงเทพยังไม่สามารถเปิดได้เพราะหลวงพ่อสนองท่านก็ป่วยแล้วก็ไปเดินธรรมยาตราที่ประเทศอินเดียด้วยก็เลยมาเปิด 2555 เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2555 นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาที่ตั้งใจจะเปิดบ้านฟังธรรมให้พี่ให้น้องให้ลูกให้ลูกน้องทุกคนมาได้รู้จักธรรมะกลายเป็นทุกวันนี้เปิดบ้านให้ชาวพุทธฟังธรรมคือมีพี่น้องชาวพุทธจากทิศทั้ง4ที่สนใจฝักใฝ่ในธรรมด้วยอานิสงส์นะด้วยอานิสงส์การเปิดวิทยุสังฆทานธรรมแล้วได้ยินมอเตอร์ธรรมขอเชิญฟังธรรมปฏิบัติธรรมประจำเดือนในโครงการเผยแผ่ธรรมะตามดำริหลวงพ่อสนองกตปุญโญนี่พอถึงเดือนนั้นเขาจะมารวมกันแล้วเหมือนที่วัดป่าจะให้ทำเนี่ยขอเชิญร่วมงานทำบุญครบรอบ21 ปีการก่อตั้งวิทยุพระพุทธศาสนาวัดป่าจริยธรรมพวกเราก็มารวมกันวันหนึ่งผมมาเยี่ยมพระอาจารย์เนี่ยผมนึกว่าวัดล้างเนี่ย จริงๆใบไม้นี่เต็มหมดวัดนี่เงียบแม่ชีที่ผมเคยเห็นนั่งกันเต็มไม่เจอเลยหมาสักตัวก็ไม่มียังบอกคนตุ้ยวัดล้างแล้วขับไปที่กุฏิพระอาจารย์ดีอาจารย์อยู่อย่างนี้เขาไปพูดคุยกันอาจารย์ถามว่าเป็นไงโยมนพเงียบไหมที่นี่เงียบมากพระอาจารย์ครับเงียบจนคิดว่าวัดล้างเลยครับแต่พอพวกเราได้ยินวิทยุเนี่ยตอนนี้ที่บ้านฟังกันอยู่เนี่ยได้ยินแล้วเป็นไงตื่นตัวแล้วนะเดี๋ยวเสร็จงานก่อนวันนี้มันวันจันทร์ทำงานให้เสร็จเดี๋ยวเย็นนี้จะไปเห็นอาจารย์บอกฟังธรรมฮอดแจ้งตั้งใจแล้วนะนี่คือประโยชน์ของการกระจายเผยแผ่วิทยุพระพุทธศาสนาที่พระอาจารย์ท่านมีดำริมา21 ปีแล้วครูบาอาจารย์วัดป่าบ้านตาดหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านพูดคำหนึ่งผมจำได้เลยท่านบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีวิทยุเนี่ยท่านเทศท่านสอนอบรมเฉพาะพระญาติโยมไม่ให้ยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดสอนพระเอามรรคเอาผลอย่างเดียวได้นะสอนเรื่องมรรคเรื่องผลเนี่ยอย่างพวกเรายังรู้ว่าอันนี้สวรรค์อันนี้นรกอันนี้บาปอันนี้คุณอันนี้ประโยชน์อันนี้ไม่ใช่ประโยชน์อันนี้ดีแล้วแต่หลวงตาสอนดีกว่านั้นอีกหลุดเลยดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอาสอนเรื่องมรรคเรื่องผลพอท่านตั้งสถานีวิทยุของวัดป่าบ้านตาดเนี่ยสถานีวิทยุของชาวพุทธเนี่ยวัดป่าบ้านตาด 103.25 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยในพระราชูปถัมภ์ขององค์สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์เนี่ยท่านบอกว่าเราแกงหม้อใหญ่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยแกงหม้อเล็กๆนะธรรมะที่กระจายเสียงไปในแกงหม้อใหญ่แล้วนะสามารถกินได้ทั้งประเทศกินได้ทั่วโลกสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาเพื่อประชาชนใช่เสียงธรรมเพื่อประชาชนแกงหม้อใหญ่เลยนะแล้วหม้อใหญ่จริงๆหลายคนที่เข้าไปกราบหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาดไปกราบหลวงตาที่สวนแสงธรรมจะพูดคำเดียวกันว่าได้ยินหลวงตาพูดว่านรกมีสวรรค์มีแล้วมันเกิดระอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปถ้าเรายกบาลีมาก็จะต้องพูดว่าหิริโอตัปปะแต่ความระอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปที่มันเกิดจากสามัญสำนึกของมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยที่รู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วรู้จักใจตัวเองเนี่ยมันจะสะบั้นหันขาดกิเลสได้นะจริงๆเพราะงั้นเนี่ย
ธรรมะร่วมสมัยตอนนี้เรามี Facebook เรามี YouTube เรามี TikTok อาจารย์ก็ขยันผมเขี่ย TikTok ก็เจออาจารย์เขี่ย YouTube ก็เจออาจารย์เขี่ย Facebook ก็เจออาจารย์ ไม่ได้อยากดังแต่อยากดี ไม่ใช่อยากดีคนเดียวแต่อยากให้ทุกคนเป็นคนดี ถึงได้ขยันจัดรายการค่าอินเทอร์เน็ตไม่ต้องพูดถึงค่าใช้จ่ายอุปกรณ์สื่อสารไม่ต้องพูดถึงรับไว้แต่เพียงผู้เดียวบางครั้งได้คุยกันส่วนตัวท่านก็บอกโยมจัดงานเป็นหนี้อีกแล้วสาธุนี่คืออาจารย์นิรุตคือเสียสละเพื่ออะไรเพื่อคำเดียวว่าสัพพะทานังธรรมะทานังชีนาติเพราะงั้นเนี่ยผมเองก็เหมือนกันผมเองก็มีโอกาสจากอาจารย์ท่านครั้งหนึ่งเคยได้โอกาสจากหลวงพ่อสนองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของผมให้ได้มีโอกาสทำงานรับใช้พระศาสนาด้วยการพูดธรรมะจัดรายการธรรมะเผยแผ่ธรรมะแต่วันนี้ผมได้โอกาสจากพระครูจริยสารธรรมพระอาจารย์นิรุตบอกโยมมาจัดรายการไหมอาจารย์จะแบ่งเวลาให้โอ้โหอาจารย์เมตตาผมงี้ผมไม่กล้าปฏิเสธก็เลยได้มีรายการคารวะธรรมในช่วงเวลา 9 โมงถึง 10 โมงของวันเสาร์และวันอาทิตย์ทำไมพูดจาธรรมะเข้ากันดีทุกคนจำไว้เลยนะธรรมะทุกบททุกตอนทุกองค์ที่แสดงฟังแล้วต้องเอาไปปฏิบัติคำเดียวสั้นๆต้องเอาไปปฏิบัติถ้าฟังแล้วหลวงพ่อจบฉันก็จบเหมือนกัน จบไปพร้อมกับหลวงพ่อโยมจะไม่ได้อะไรเลยแต่ทุกคำทุกตอนแม้ผมพูดเนี่ยเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะของครูบาอาจารย์ที่สามารถจดจำไว้ได้ถ้าท่านทั้งหลายเห็นประโยชน์ก็จงเอาไปปฏิบัติและจะเกิดประโยชน์ผม2 คนทุกวันนี้มีข้อวัดคือกิจวัตรประจำวันสวดมนต์เช้าทำวัดเช้าสวดมนต์เย็นทำวัดเย็นทำสมาธิเช้าทำสมาธิเย็นเจริญพระกรรมฐานช่วงกลางวันว่างๆวันทำงานฟังธรรมเปิดครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธาที่เราฟังแล้วเราเข้าใจองค์ไหนก็ได้ที่เราเข้าใจอันนี้คือเหตุผลที่ทำไมพูดแล้วเข้ากันทำไมมีความคิดเห็นตรงกันสามีภรรยาหลายคู่สามีฟังเพลงภรรยาฟังธรรมเข้ากันได้ไหมไม่ได้นะสามีเข้าวัดภรรยาเข้าบ่อนเนี้ยเข้ากันได้ไหมไม่ได้นะเพราะงั้นเนี่ยเหตุผลที่เข้ากันได้ก็คือทำเสมอกันไอ้คำว่าศีลเสมอกันเนี่ยไม่ใช่ว่าศีล5 ข้อเสมอกันนะศีลและธรรมเหมือนกันเนี่ยมันสำคัญที่สุดศีลธรรมมีเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดสันติสุขภายในใจผมเองมีความสุขที่ได้เข้ามาปฏิบัติดีปฏิบัติตามครูบาอาจารย์มันมีความสุขมันอิ่มกว่ามีเงินมากๆมันอิ่มกว่ามีทรัพย์สมบัติมากๆมันอิ่มใจเมื่อวันที่22 กุมภาพันธ์พระอาจารย์นิรุตได้เมตตาเดินทางไปที่อุทยานมอเตอร์ธรรมพร้อมกับญาติธรรม30 ท่านผมจัดงานครบรอบปีแล้วก็น้อมที่ดินที่ไม่ใช่ของผมหรอก ของคุณตุ้ยกับของแม่ชีเรวดีจำนวน2 ไร่3 งาน85 ตารางวาขาดอีก15 ตารางวาครบ3 ไร่ซื้อสวนผักเปลี่ยนเป็นสวนป่าเป็นป่าจริงป่าอย่างเงี้ยลมลื่นอย่างเงี้ยซื้อสวนผักปลูกป่านะซื้อต้นไม้อย่างเดียวนะไม่ต่ำกว่า5 ล้านต้นไม้นะที่นี่ไม่ต้องซื้อนะอาจารย์มาเจอป่าแล้วอยู่เลยนะผมต้องเปลี่ยนสวนผักเป็นสวนป่าเปลี่ยนลานบ้านเป็นลานบุญให้คนมีศีลมีธรรมมาปฏิบัติธรรมกันจากที่ชาวบ้านเขานั่งเก็บผักนินทาว่าร้ายกันหลบเลิกมาปลูกศาลาปลูกกุฏิปลูกห้องน้ำให้คนมาถือศีลปฏิบัติธรรมกันนี่เกิดจากศรัทธาของแม่ชีเรวดีสัตรพลเกิดจากศรัทธาของคุณตุ้ยมอได้ทำผมมีส่วนคือช่วยสนับสนุนทางความคิดบ้างทางกายบ้างกายภาพที่สามารถทำได้แต่ผมก็บอกว่าขืนปล่อยไว้อย่างนี้ถ้าเราสิ้นไปเราหมดอายุไปสมบัติของเราจะเป็นสมบัติของโลกเราสู้ยกให้พระศาสนาให้สมบัติของเราเป็นสมบัติของธรรมถ้าเราไม่นิพพานซะก่อนของเหล่านี้เรามาเสวยต่อไปแน่จึงได้มีความคิดเห็นตรงกันแล้วก็มอบที่ดินถวายให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาภายใต้คำว่าสาขาของวัดสังฆทานเพราะว่าสังฆทานเนี่ยเป็นวัดใหญ่กลางเมืองมีศักยภาพที่จะเผยแผ่มีผู้คนหลั่งไหลไปปฏิบัติธรรมถือศีลบวชทุกวันไม่ต่ำกว่า100 คนนะพ
ราะงั้นเนี่ยมีวัดสาขามีบุคคล มีครูบาอาจารย์มันครบองค์ประกอบ วัดสังฆทานจะทำงานให้การเผยแผ่ธรรมะขับเคลื่อนไปได้ทุกวัน และมอเตอร์ธรรมเป็นสาขาของวัดสังฆทานแผ่นดินของผมจะไม่ลกล้างจากผู้คน จะไม่ลกล้างจากผู้ที่มีศีลมีธรรมจะมีคนมาถือศีลปฏิบัติธรรมตลอด จึงได้มอบถวายในวันนั้นเอาแบ่งบุญให้ทุกคนเด้ออันนี้คือที่มานะครับก็ให้คุณตุ้ยได้พูดคุยบ้างว่าคุณนพพูดเก่งเกินไปแล้ว พูดคนเดียวเลยเอาเปิดโอกาสให้คุณตุ้ยได้ทักทายญาติธรรมครับกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรม และก็กราบสวัสดีแม่ญาติธรรมทุกท่านค่ะก็คุณนพพูดไปเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบก็คือจบแล้ว แทบจะไม่มีช่องว่างให้ตุ้ยได้อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะคะก็อยากจะย้ำในคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะที่ท่านเริ่มต้นบอกว่าเรื่องของทานศีลภาวนาพอมาณวันนี้นะคะณจุดนี้ที่มาถึงตรงนี้แล้วตรงที่มาภาวนาแล้วเนี่ยมองย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ไม่มีผิดเลยนะคะว่าทำไมถึงต้องเริ่มต้นที่ทานก่อนแล้วถึงค่อยมามีศีลแล้วค่อยมาถึงจุดปฏิบัตินะคะจะสังเกตได้ว่าหลายๆท่านบอกว่าให้ทานถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยถ้าเราจะไปวัดไหนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีโรงทานมากมายเลยทีเดียวแต่ไม่ใช่ทุกโรงทานผู้ที่มาออกโรงทานจะมีศีลเชื่อไหมคะเช้าเนี่ยมาที่วัดเนี่ยอาจจะมาตั้งโรงทานพอเสร็จงานช่วงบ่ายกลับไปอาจจะมีเวลากลับไปทำสวนทำไร่ทำนาต่อแต่ตกเย็นก็กระดึบหน่อยใช่ไหมคะตุ้ยก็เหมือนกันตุ้ยกับคุณนพเหมือนกันตอนที่เราเริ่มต้นที่จะออกโรงทานเนี่ยโอ้โหเราออกโรงทานเป็นบ้าเป็นหลังเลยโดยเฉพาะกิจกรรมของทางวัดสังฆทานเนี่ยมีสาขาอยู่30 กว่าสาขาทั่วประเทศในช่วงของกิจกรรมทอดกฐินเนี่ยเราเดินทางออกจากที่บริษัทตั้งแต่วันศุกร์เพื่อที่จะไปทอดให้ได้เพราะว่ามันมีเวลาแค่4 อาทิตย์นะคะแล้วก็จะต้องแบ่งสรรปันส่วนไปเช้าเนี่ยอาจจะไปวัดหนึ่งบ่ายไปอีกวัดหนึ่งถ้าเกิดอยู่ในจังหวัดที่ใกล้เคียงกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใกล้เคียงกันวันเสาร์ก็จะไปวัดหนึ่งวันอาทิตย์ก็ตีไปอีกจังหวัดหนึ่งเลยเพื่อที่จะไปออกโรงทานทำแบบนี้มาตลอดทุ่มเทกับการให้โรงทานมากแต่ในบางครั้งที่ไม่มีโรงทานหรือเราไม่ได้ไปออกกิจกรรมบุญเรา2 คนตอนนั้นก็ยังไม่ได้แบบสนิทอย่างที่บอกว่ามีการให้ทานแต่การรักษาศีลเนี่ยยังไม่ได้เรียกว่าบริสุทธิ์ยังมีบางครั้งไปทานข้าวก็ชวนคุณนพเอาดิ้งหน่อยไหมนะเอาดิโอ้ยเราทานมีสติไม่บาปหรอกนะใช่ไหมคุณนพ นะแต่ก็มันก็เหมือนเราดื่มแต่เรารู้สึกเรากระดากนิดนะมันก็เลยแบบนะจนเราทำทานไปเรื่อยๆจากการทำทานเราก็เริ่มฟังธรรมเพราะว่าเราเข้าวัดสังฆทานเราก็จะฟังครูบาอาจารย์คือหลวงพ่อสนองกตบุญนูตลอดจะฟังแต่มันยังไม่ค่อยได้ปฏิบัตินะก็ฟังการฟังแบบนี้มันเหมือนฟังแล้วค่อยๆสั่งสมไปอาจคนที่ไม่ได้ฟังธรรมบ่อยๆอาจจะรู้สึกฟังไม่ค่อยเข้าใจหรอกสังเกตว่าบางครั้งเนี่ยทั้งการ1 ชั่วโมงเนี่ยฟังไปแล้วนะพอเริ่มใหม่มาฟังใหม่จนไปสะกิดใจตรงนี้เนี่ยการนี้เราฟังมาแล้วนี่นะแต่ตอนที่หลวงพ่อพูดมาตั้งครึ่งชั่วโมงที่แล้วจำไม่ได้เลยว่าฟังมาแล้วแต่บังเอิญไปสะกิดใจนิดนึงตรงนั้นอะไรจำได้ตรงนี้เคยฟังแล้วนี่นะเห็นไหมจะเห็นว่าในการเดียวกันเนี่ยฟังกี่ครั้งเนี่ยบางครั้งก็จำไม่ได้หรือบางครั้งกันนั้นเราจำได้แต่ทุกครั้งที่เราฟังเราก็จะได้ข้อคิดข้อธรรมที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าปัญญาเราถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วหรือเราฟังที่คุณนพบอกฟังแล้วต้องลงมือทำบางครั้งเราได้ข้อคิดในเนื้อธรรมนั้นแล้วเนี่ยเราเอามาปฏิบัติหรือเราเอามาสอนตัวเราเองพอจิตเราที่มันกระเถิบขึ้นมานิดนึงเริ่มมีธรรมแล้วพอกลับไปฟังธรรมกันเก่าเนี่ยเราก็จะได้ปัญญาใหม่มาอีกนะเพราะฉะนั้นพอตอนที่เราให้ทานมาเยอะๆศีลเราจากที่เราเคยแบบเอาไหมดิ้งกันไหมเริ่มมีเอาก็เอาจนตอนหลังเนี่ยอยากจะดื่มแม้แต่กระทั่งอะไรนะที่มันมีแอลกอฮอล์อยู่ในเซเว่นนิดหน่อยเนี่ยเชื่อไหมแบบไปเปิดตู้หยิบมาจ่ายตังค์นะเขาบอกว่า
อ๋อนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะขายแอลกอฮอล์อ้าวหน้าแตกเอาไปเก็บ อีกครั้งหนึ่งอยากจะดื่มอีกไปเปิดตู้ทางนี้เปิดไม่ได้แล้วคือเขาปิดเลยว่าไม่ใช่เวลาขาย เราสองคนก็เลยบอกโอเคเรามีบุญแล้วเรามีบุญคือเราไม่มีสิทธิ์ทำผิดแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็รักษาศีลจะบอกตัวเองสองคนเสมอว่าต่อไปเราก็จะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เราจะไม่พยายามละเมิดศีลมันก็เลยเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นศีลอัตโนมัติอะนะไม่จำเป็นว่าโอ้โหถึงเวลามีกิจกรรมทีนึงต้องมานั่งขอศีลกับพระทีนึงอย่างนี้ไม่ต้อง เพราะเราทบทวนตัวเราเองอยู่เสมอว่าเรามีศีลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากการที่เราให้ทานเราก็เริ่มมารักษาศีลจนบริสุทธิ์หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มภาวนานะมันเลยเป็นลำดับขั้นว่าทานศีลภาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ประสบการณ์ทำเยอะนะคะจากการที่เราให้ทานเนี่ยเราจะเห็นความละโมบเราเคยไหมคะให้ทานอยู่เนี่ยเราจะเห็นคนที่เขาแบบอยากมาเอาของเรามากเลยบางทีเราก็อยากจะแบบให้ชุดหนึ่งนะจะได้กระจายให้ทั่วถึงบางคนก็บอกว่าขอไปให้คนนั้นหน่อยเขาเดินไม่ไหวเราก็โอเคเอาไปขอใส่ถุงหน่อยสิยายที่บ้านอ่ะอยู่บ้านมาไม่ได้เอาไปแต่บางครั้งอ่ะสิ่งที่เขาให้เหตุผลต่างๆนานาเนี่ยถ้าพิจารณาดีบางทีมันไม่ได้เป็นจิตที่เอื้อเฟื้อนะแต่มันเป็นความละโมบของตัวเองที่มองไม่ออกว่าตัวเองกำลังละโมบแต่หาเหตุผลมาเพื่อที่จะได้ทำเป็นเหมือนมีจิตใจเอื้อเฟื้อนะเอาไปเผื่อแผ่คนนู้นคนนี้นะแต่แท้จริงไม่เรากำลังโดนกิเลสความละโมบครอบงำโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นพอเราให้ทานปุ๊บเนี่ยเราเห็นความละโมบแบบเนี้ยในขณะเดียวกันที่เราเห็นความละโมบของคนอื่นเนี่ยมันมองย้อนกลับมาที่ตัวเองเห็นใครละโมบปุ๊บตัวเองงกขึ้นมาทันทีเลยฉันจะเอามาแจกให้ทั่วถึงนะเธอจะมาใส่ถุงได้ยังไงมันเลยเห็นตัวตนีของตัวเองขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นจากการที่เราให้ทานมาแบบโชคโชนเนี่ยทำให้เราเห็นตัวกิเลสเห็นทั้งความตนีในใจของเรามันก็เลยเป็นการสั่งสมว่าต่อไปเราจะไม่ละโมบนะเพราะความละโมบที่เราเห็นที่คนอื่นทำให้เราดูเนี่ยเรารู้สึกว่ามันน่าเกลียดนะมันก็เลยทำให้เป็นการขัดเกลาตัวเองไม่ให้เกิดความละโมบไม่ได้เกิดความอยากได้สมัยก่อนไปวัดไหนเนี่ยสมมติเลิกงานจบใช่ไหมครูบาอาจารย์ก็จะแจกของเมื่อก่อนนี้ไม่เลยครูบาอาจารย์สมมติแจกหนังสือสวดมนต์นะขอสัก10 เล่มเนี่ยจะเอาไปไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมปัจจุบันแม้แต่เล่มเดียวก็ยังไม่เคยเปิดอ่านจนไปขอแบบเนี้ยจนวันนึงเนี่ยเริ่มตาสว่างเราจะละโมบไปถึงไหนเนี่ยเราเอาไปเราก็ไม่ได้อ่านนะแต่ถ้าอย่าได้บอกว่าแจกเชียวโหกิเลสทำงานทันทีเลยนะแต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปว่าทานศีลภาวนาพอเราเริ่มมาภาวนาแล้วเนี่ยเราจะมองย้อนกลับไปได้ความละโมบที่มันเกิดขึ้นความอยากได้จริงอยู่ครูบาอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่เขาจะให้เนี่ยเขามีจิตเจตนาที่ดีแต่เราต้องมองย้อนดูก่อนว่าเราจะเอาไปแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับเราไหมถ้าเป็นประโยชน์กับเราก็ไปรับแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเอาไปเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองหรือเราไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์เราก็ไม่ขอรับเพื่อที่จะได้สิ่งเหล่านั้นน่ะมีประโยชน์นะกับผู้อื่นจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้อันนี้ก็คือลำดับขั้นตอนของทานศีลภาวนาทั้งหมดนี้มันก็เลยเกิดจากว่าเนี่ยสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้สอนพอเราได้เรียนรู้แบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวเราเองเปลี่ยนแปลงมันก็เลยเป็นเหตุที่เราอยากจะให้คนข้างๆเราคนรอบตัวเราเนี่ยได้รับประโยชน์ได้มองเห็นความสุขที่แท้จริงแบบนี้เหมือนอย่างวันนี้มาเจอพ่อแม่หลายท่านนะคะที่ได้ไปร่วมงานที่มอเตอร์ธรรมแม่หลายท่านมาบอกว่าปลื้มใจมากที่วันนั้นได้ร่วมบุญวันนั้นบุญที่ได้วันนั้นเนี่ยผ่านมาตั้งกี่วันแล้วเนี่ย22วันนี้วันที่14วันเห็นไหมบุญไม่ได้หายไปไหนเลยอ่ะนึกขึ้นมาทีไรมันก็เหมือนปลื้มอะดรีนาลีนใช่ไหมหลั่งออกมาอีกความปิติใจก็ออกบานออกมาที่หน้าอีกเนี่ยแหละบุญเป็นแบบเนี้ยถ้าหลายท่านมีความรู้สึกว่าฉันเคยรู้สึกแบบนั้นนะนี่แหละค่ะบุญถามว่าสมมุติว่าเดือนหน้าหรือปีหน้าได้มีโอกาสไปอีกอย่างเงี้ยเชื่อว่าแม่หลายๆท่านก็ต้องนึกถึงบุญเมื่อวันนั้นออกอีก
เนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นบุญบางคนบอกว่าทำไปแล้วศูนย์เปล่า บุญไม่ได้ทำแล้วศูนย์เปล่า แต่สิ่งที่เราทำไปงานการงานอาชีพ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังพยายามหามาในชาติเนี้ยมันก็ทำให้เราใช้ได้แค่ชาตินี้ เหมือนหลวงพ่อสนองท่านให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่าสิ่งของที่โยมหาไว้ในชาตินี้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของต่างๆนานา มีลูกมีหลานมีบ้านมีรถมีทุกสิ่งทุกอย่างโยมเอาไปไม่ได้หรอกแม้แต่เงินบาทเดียวที่เขามาให้เราคาบไว้ตอนที่เราตายแล้วเนี่ยมันยังเอาไปไม่ได้เลยเราสร้างบ้านไว้หลังใหญ่โตแต่สุดท้ายพอเราหมดลมหายใจเขาให้เราไปอยู่ในไหนคะเขาไปอยู่ให้เราไปอยู่ในโรงไม้แค่ให้เรานอนได้อะเหมือนจะให้เราใช่ไหมโรงเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ให้อ่ะเผาทิ้งเฉยเลยอ่ะร่างเราอ่ะโอ้โหเราอุตส่าห์แบบประงบประหงมนะฉีดนู่นฉีดนี่ทานู่นทานี่นะอุตส่าห์รักของเราถนอมเรามาอย่างดีๆพอแค่เราหมดลมหายใจอ่ะเอาไปเผาซะนี่โอ้โหลงทุนไปตั้งเยอะนะเนี่ยผมเผิมเลยอย่างเงี้ยนะเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนเอาไว้ในปัจจุบันเนี่ยอย่าได้หมดลมหายใจนะเขาไม่เอาไว้สักอย่างเลยอ่ะแต่สิ่งที่จะเอาไปได้อย่างเดียวคือบุญและกุศลที่เราทำไว้เพราะฉะนั้นก็กราบอนุโมทนากับทุกท่านนะคะขอให้ใช้ลมหายใจที่มีอยู่ในตอนนี้ให้เป็นประโยชน์ให้มันสร้างเป็นบุญสร้างเป็นกุศลให้มันเอาติดตามเราไปได้อย่าให้ลมที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้สร้างแต่ข้าวของแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกปัจจุบันนะคะสาธุค่ะครับสาธุขอบคุณคุณนพคุณตุ้ยเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะสมไหมครับที่เราใช้คำว่าคู่บุญใช่ไหมครับเมื่อกี้เนาะโอ้เป็นการบรรยายธรรมที่เกิดมาจากการปฏิบัติไม่ใจรู้เฉพาะทฤษฎีเนาะทฤษฎีก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วหลักการนะครับแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติจริงๆจึงนะครับธรรมะเกิดจากการปฏิบัติผมขออนุญาตเล่าให้พี่น้องท่านสาธุชนฟังนิดมีที่2 ไร่กว่าๆเหมือนกันคุณนพเกือบจะ3 ไร่ใกล้ๆกับวัดถ้ำผาปู่โอกาสดีๆจะเชิญคุณนพได้ไปเที่ยววัดถ้ำผาปู่ไปดูลิงเนาะเป็นวัดพ่อแม่ครูบาอาจารย์สุปฏิบัติหลวงปู่ทองดีหลวงปู่คำดีประภาโสหลวงปู่เผยหลวงปู่อะไรต่างๆอยากจะทำเหมือนกับคุณนพคุณตุ้ยทำนี่แหละนะครับเห็นแล้วสะออนไม่ถึงกับอิจฉาหรอกนะสะออนนะครับคำว่าสะออนนี่หมายถึงภาษาอีสานคืออะไรครับคือเห็นแล้วศรัทธาเห็นแล้วอยากจะทำเอาเป็นแบบอย่างแต่ผมจะพูดเสมอเลยว่าคนเรานี่บุญบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนไม่เหมือนกันท่านอุบาสกนะครับคุณนพคุณตุ้ยอุบาสกอุบาสิกาคู่นี้นี่ทำได้แล้วทำได้ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราพี่น้องชาวพุทธเราทำได้เหมือนกับคุณนพคุณตุ้ยนี่จะสุดยอดมากๆแต่ก็ยังทำไม่ได้นะครับมีที่ตอนนี้ปลูกข้างหลังไว้ก็เป็นต้นไม้ต้นไม้ขึ้นสูงพอสมควรแล้วล่ะสามารถที่จะจัดปฏิบัติธรรมคนทั้ง30 คนเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ภายในไม่มีเสียงรบกวนใดๆทั้งสิ้นข้างหลังก็เป็นเขานะแต่ว่าบุญบารมียังไม่ถึงที่คุณนพคุณตุ้ยทำนะครับเพราะฉะนั้นจึงยอมรับจริงๆเวลาผมฟังคุณนพคุณตุ้ยได้พูดธรรมะให้ฟังนี่นะครับศรัทธาเลื่อมใสนะครับเห็นว่าไม่มีมากหรอกที่จะทำอย่างนี้ได้นะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่ในขณะนี้ก็คงจะเห็นด้วยกับผมแล้วตอนนี้นะครับเราจะมาที่ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมในฐานะเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุก่อตั้งมาปีนี้วันนี้21 ปี
ถ้าเป็นคนนี่ก็บรรลุนิติภาวะเกินมา1 ปีกำลังเป็นชายชะกันที่ผ่านมานะครับก็มีอุปสรรคมีไว้ให้สู้ไม่ได้มีไว้ให้ถอยปัญหาเกิดมานะครับเพื่อให้แก้วิกฤตก่อให้เกิดโอกาสมีคนเสนอความคิดว่าพระอาจารย์ครับค่าไฟเนี่ยราคาแต่ละเดือนนี่ค่าไฟมันสูงประมาณ30,000ร้อนจัด30,000กว่ากับ40,000บางเดือนออกอากาศเฉพาะกลางวันได้ไหม6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นพอมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปประมาณครึ่งต่อครึ่งนะมีคนเสนอแล้วตอนนี้สถานีวิทยุคนฟังน้อยลงนะมาฟังทางแอปทางอะไรต่างๆที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเรามาใช้สื่อประเภทนี้ก็ได้นี่สถานีวิทยุเราก็ลดเวลาออกอากาศลงมันน่าจะดีไหมปรากฏว่าท่านก็ยังยืนยันแบบเดิมครับก็จะออกอากาศตลอด24 ชั่วโมงค่าน้ำค่าไฟที่มันขาดบ้างอะไรบ้างก็ไม่มีปัญหาก็จะแก้ปัญหาไปเนี่ยอันนี้ก็เลยจะขออนุญาตมาอนุญาตสอบถามความรู้สึกในฐานะผู้อำนวยการไม่ใช่ผู้อึดพระอมนะครับผู้อำนวยการนี่ผอ.เนี่ยนะไม่ใช่ผู้อึดพระอมนะฮะผู้องค์อังอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเนาะหมายถึงผู้อำนวยการว่าพระอาจารย์นะครับมีแนวคิดที่ผ่านมาเวลามีปัญหาแก้อย่างไรแล้วโอกาสของสถานีวิทยุของเราต่อไปในวันข้างหน้าตอนนี้21 ปีหน้าจะ22 ปีแล้วจะมีแนวทางในการบริหารจัดการสถานีของเราอย่างไรบ้างครับกราบนิมนต์สัก15 นาทีหลังจากนั้นก็จะได้สรุปคนสัก2 นาที3 นาทีเพื่อที่จะให้ได้เวลา17 นาฬิกาเราก็จะได้เตรียมเข้าสู่พิธีการนะครับฉลองสถานีของเราในวันนี้ด้วยการนิมนต์พระสงฆ์จำนวน10 รูปมาเจริญพระพุทธมนต์ขณะนี้ท่านอาจารย์กนพงษ์จุลราชพร้อมกับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยฝ่ายศาสนาพิธีการพิธีกรเดินทางมาอำนวยความสะดวกนะครับปฏิบัติการศาสนาพิธีเดินทางมาถึงแล้วขอกราบนิมนต์พระอาจารย์สัก15 นาทีก่อนครับผมสาธุเพราะก่อนอื่นต้องขออนุโมทนานะอาตมาก็พูดง่ายๆว่าขอแบ่งบุญแล้วก็เอาบุญให้ทุกท่านทางอากาศด้วยทางที่นี้ด้วยโยมทุกๆบุญเลยโยมทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าอาตมามาถึงขั้นนี้แล้วอาตมามาไกลมากไกลจนไม่คิดฝันว่าจะมาถึงที่นี่ตรงเนี้ยเริ่มจากมีอุดมการณ์ในการรักงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งไม่ต่างอะไรกันกับโยมที่เป็นวิทยากรทั้ง3 ท่านได้ความรู้จากการได้ยินได้ฟังมีความพอใจนะว่าปรโตโคสะแล้วก็มีโยนิโสมนสิการหมายถึงว่าเราตั้งใจนะถ้าฟังธรรมแล้วไม่ตั้งใจฟังไปบางคนบอกฟังให้หลวงพ่อกล่อมให้ว่างั้นถ้าไม่ได้ฟังท่านอาจารย์นอนไม่หลับเพราะว่ารายการที่อาตมาปุจฉาวิสัชนาตอน5 ทุ่มพอดีก็เลยหลับพอดีเลยงั้นไอ้นั่นไม่ได้อะไรเลยนะสนุกดี ต้องมีโยนิโสมนสิการเพราะอาตมาได้เรื่องนี้มาตั้งแต่ยังหนุ่มเริ่มบวชมาก็เห็นคุณประโยชน์ของวิทยุก็คือฟังวัดต้นสนนะ AM วัดต้นสนเนี่ยมี24 ชั่วโมงมาบวชใหม่ๆนะโอ้โหมันไม่ใช่ชีวิตที่เราเคยอยู่เมื่อปี 2540 เนี่ยแต่รู้สึกว่าดูไปดูมามันก็น่าอยู่นะเพราะไอ้ที่เราผ่านมา25 ปีที่แล้วเนี่ยมันรู้สึกมันเหมือนเราเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เห็นเลยว่าจุดมุ่งหมายเป้าหมายเส้นชัยชีวิตอะไรมันจะอยู่ตรงไหนคืออาตมาพูดตรงๆไม่เคยปลื้มใจกับชีวิตฆราวาสไม่ค่อยได้เอามาพูดเล่าอะไรให้ใครฟังมากหรอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรน่าปลื้มนะไม่ปลื้ม
แต่ตั้งแต่วันบวชเป็นต้นมาเนี่ยอาตมารู้สึกพอใจกับการอยู่ในเพศนักบวชของอาตมาเนี่ยแล้วทำประโยชน์นะแล้วชื่อฉายาเนี่ยมันตรงกับ ไม่รู้ว่ายังไงมันตรงกันหมดแหละนิรุตนิติสาโรพนนิติสาโรคืออะไรท่านอาจารย์บุญยวัฒน์แปลออกวิทยุให้โยมฟังหน่อยนักบาลีอะนิติสาโรแปลว่าอะไร นิตินี่แปลว่าระเบียบแปลว่ากฎหมายสาระหรือแก่นสาร ผู้ที่ยึดถือระเบียบกฎเกณฑ์เป็นสาระสำคัญของชีวิตประมาณ นี่ นี้ นะครับ ครับ ชื่อมงคลจริงๆโยมอาจารย์ มันชื่อมงคลตั้งแต่วันแรกบวชแล้ว หรือว่ามันเหมือนกับพ่อแม่เวลาเมื่อก่อนเนี่ยปู่ย่าตายายเนาะเวลาเขาจะให้ของดีนะท่านอาจารย์บุญยวัฒน์นะเคยไปขอของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาเกิดมาก่อนอยากได้ของดีนี่เอานี่คาถานี่นะอยากให้คนรักคนชอบนะท่องคำนี้นะเขาจะบอกไม่กี่คำหรอกแล้วเราก็ท่องจำไว้ไปหาใครนี่เราก็รู้สึกว่าจะท่องบทนั่นแหละให้อยากให้เขารักอยากให้เขาชอบเขาบอกว่าคาถาเสน่ห์เขาว่างั้นอีกคาถาหนึ่งเขาบอกว่าคงกระพันชาตรีว่าอย่างนั้นคำนี้นะ1 2 3เขาก็จะบอกเรามาเราก็ท่องไม่รู้แปลว่าอะไรอะบาลีอะขนาดนั้นก็ยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราได้ขนาดนั้น เรียกว่าสายมูเหมือนโยมนพพูดเนี่ยสายมูอะไม่รู้ละอะไรจะยังไงชีวิตดำเนินไปนี้ขอให้มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาช่วยป้องกันปกป้องคุ้มครองขอได้ขอบอกได้บอกไปอยู่ตรงไหนก็บอกไปอยู่ตรงเขาบอกขอเจ้าเขาไปอยู่ตรงป่าบอกเจ้าป่าไปอยู่ตรงไหนบอกหมดอะอันนี้ใหญ่ที่สุดขอให้เป็นเจ้าก็แล้วกันบอกหมดเลยแต่พอมารู้จักพระรัตนตรัยแล้วอาตมารู้สึกอาตมาอยู่นะอยู่บวชมาแรกๆสะสมพระเครื่องคิดว่าเป็นห่อใหญ่เลยแล้วเขาก็บอกรุ่นนั้นรุ่นนี้นี่ก็ว่าได้ของดีแล้วนะแต่พอฟังธรรมะเรียนธรรมะไปเรื่อยๆแหมเราได้ดีกว่านั้นอีกไม่ต้องมีภาระในการเก็บท่านไม่รู้ใครรักษาใครตอนแรกพระเครื่องรักษาเราใช่ไหมโอ้โหได้พระดีอาจารย์ดีวัดดีด้วยเนื้อโอ้โหนู่นนั่นนี่เขาซื้อแว่นนะเขาบอกราคาเท่าไหร่ก็ไปซื้อมาส่องดูเนื้อท่านไม่เคยส่องดูตัวเองสักทีเลยแต่พอได้ธรรมะโอ้โหได้วิชาส่องตัวเองพระเนี่ยต้องมีวิชาส่องตัวเองคือวิปัสสนานะทีนี้พอเรามาฟังธรรมะได้จากวิทยุเนี่ยแล้วก็ชอบฟังอภิธรรมอาจารย์ต่างๆที่สอนอภิธรรมในยุคนั้นในผ่าน AM เนี่ยจะมาฟังหมดนะก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกโชคดีที่ได้พอใจในธรรมนะแล้วก็มันประกอบกับอาตมาเป็นตั้งแต่สมัยวัยรุ่นก็จะชอบสิ่งที่ทันสมัยที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่รู้ละอะไรเกิดขึ้นมานี่ทำไมลิเกมันมาร้องออกวิทยุได้เสียงก็มายังไงเล่นกันอยู่ที่ไหนเราจะต้องเรียนรู้เรื่องวิทยุนี่ให้ได้ว่าทรานซิสเตอร์มันออกมายังไงก็เลยเลือกที่จะเรียนพวกนี้มีความพอใจตัวนั้นเรียกอุปกรณ์ตัวนี้เรียกมีหน้าที่อะไรก็มาประกอบกันแล้วสร้างวิทยุแบบขั้นพื้นฐานดีใจชอบแบบนั้นใช้ไมค์ลอยขั้นพื้นฐานต่อจิ๊กซอต่อวงจรง่ายๆแล้วก็สามารถทำให้พูดจากที่นี่ไปดังอยู่ที่นู่นได้ดีใจชอบแบบนั้นตอนหลังมาจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรขึ้นมาอาตมาทันสมัยตลอดอยู่คนยุคอาตมาเนี่ย54 ปีเนี่ยทุกวันนี้ทำอะไรไม่เป็นอาตมาหลายเยอะเลยนะแล้วจะให้ลูกหลานทำให้ใส่นู่นใส่นี่รหัสอะไรต่างๆด้วยความที่อาตมาสนใจเรื่องพวกนั้นเนี่ยอาตมาก็เลยมาทำงานเผยแผ่แล้วใช้อุปกรณ์ที่ร่วมสมัยเนี่ยได้ดีอันนี้มันเป็นคุณูปการที่เราได้ตั้งใจที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไถไร่ไถนาอยู่หนังสืออิเล็กทรอนิกส์มาหนังสือเรียนซ่อมสร้างวิทยุมาดีใจเอกสารก็ส่งมาเป็นชุดดีใจเอามาเรียนอันนี้คือมันเป็นจุดเบื้องต้นที่เราสนใจเรื่องพวกนี้ที่พอเรามาสนใจเรื่องธรรมก็เลยเราทำยังไงถึงจะ
ถ้าเกิดเป็นทางโลกก็อยากจะเป็นไอ้ดีเจใช่ไหมฟังเพลงอยากจะเปิดเพลงนี้ให้ท่านผู้ฟังแฟนคลับโทรมาใช่ไหมแฟนคลับโทรมาขอเพลงนี้เนี่ยพระครูอุดมมาแล้ว แฟนคลับโทรมาขอเพลงนี้จะเปิดเพลงนี้เหมาะสำหรับคนนี้ฝากให้คนนี้อันนี้สำหรับดีเจวิทยุทีนี้ดีเจธรรมะพอเรามาเป็นพระแล้วก็เราจะต้องมีความรู้นะเราไปเรียนตรงไหนที่เขาเรียนแบบทางลัดที่ไม่ต้องไปเรียนตามหลักสูตรที่ต้องไปสอบจบแต่ก็ต้องเรียนอันนี้เรียนนะอาตมาไปเรียนกับเขาทุกอย่างอภิธรรมก็เรียนพระไตรปิฎกก็เรียนบาลีก็เรียนแต่ถามว่าจบเป็นมหาไหมไม่ได้เป็นมหาแต่รู้ว่ามหาจริงหรือไม่จริงรู้แค่ทดสอบหลักไวยากรณ์อาตมาก็รู้แล้วมหาลอกมหาปี้เขาเรียกมหาปี้ใช้ปี้เล็กๆหรือเปล่า เวลาสอบใช่ไหมที่เขาออกข่าวออกอะไรต่างๆอันนี้ก็ไม่ได้ไปว่าท่านหรอกแต่ว่าถ้ามหาแท้ต้องพูดแบบเมื่อสักครู่ที่ลงไปอันเนี้ยเขาเรียนมาจริงนี่มหาแท้เนี่ยเขาต้องพูดถูกหลักแล้วเราฟังเราก็รู้ด้วยทั้งที่เราไม่ใช่มหาแต่เราเรียนวิชามหามาก็เหมือนกับโยมนพกับโยมตุ้ยเรียนธรรมะของครูบาอาจารย์มาแล้วก็จะรู้ว่าท่านรูปนี้สอนธรรมะภาคปฏิบัติแล้วมันเข้าถึงใจเรายังไงเรามีศรัทธาเราก็เลือกที่จะฟังแล้วก็จะเปิดให้กันและกันฟังแล้วมันก็เลยทำให้พัฒนาการของครอบครัวเราเข้าสู่เนื้อหาแห่งธรรมนั้นได้เนี่ยทุกสิ่งอย่างมันประมวลลงไปหมดแล้วอาตมาก็เลยว่าอุปกรณ์สื่อธรรมมีประโยชน์มากเรามีความรู้ทางโลกมาแล้วเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์อายุ15ปีจบม.3 เข้าไปเรียนรู้ซ่อมสร้างวิทยุตั้งแต่อายุ16ปีไปเรียนจบแล้วทำงาน10ปีตั้งแต่เป็นเด็กฝึกงานจนมาเป็นเจ้าของกิจการอาตมาเปิดร้านซ่อมเองในเมืองด้วยแถวเขตอำเภอบางพลีสมุทรปราการปิดร้านมาบวชโยมไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะปิดร้านมาบวชแล้วไม่กลับไปแม่ต้องเอาของคืนเจ้าของเขาเพราะไม่กลับไปแล้วแล้วก็ไม่จับอีกเลย9ปีไม่ยุ่งไม่เกี่ยวพอมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยคิดเลยว่าเราต้องทำสถานีวิทยุเพราะตอนนั้นกำลังดังเลยวิทยุชุมชนกำลังดังหลวงพ่อสนองอาตมาก็ไปดูงานหลวงพ่อตั้งเสาใหญ่สูงเราก็จะเอาเหมือนกันนี่ คิดดูอยู่บ้านนอกตั้ง120 เมตรอ่ะหลวงพ่อตั้งไม่ได้สูงขนาดนี้หลวงพ่อเท่าไหร่108 เมตร100 เดียวเนี่ยทีนี้ใจใหญ่นะชวนชาวบ้านทำนะเสาต้นนี้นะที่เราทำกันเนี่ย1,100,000วันนั้นทำกันได้หุ้นละ500ใช่ไหมยายบนรู้สมัยยุคนั้นเราทำกันช่วยกันท่อนหนึ่งเท่าไหร่แต่ว่าไม่มีคนทำเป็นท่อนหรอกช่วยกันบ้านนั้น500บ้านนี้คนนี้500บางคนมีเยอะก็ทำ1,000บางคนมีเยอะทำ2,000เครื่องอุปกรณ์อีกรวมแล้วนี่2 ล้านกว่าทันสมัยดีที่สุดในยุคนั้นเครื่องส่งกระแรงที่สุดไปนู่นถึงขอนแก่นนู่นน่ะทางนี้ก็นู่นข้ามไปถึงอุดรนู่นมันไปขนาดนั้นนะทางนี้ก็เพชรบูรณ์น่ะน้ำหนาวนี่สบายมากนครไทยนี่สบายฟังแต่ขึ้นเราน่ะเดี๋ยวนี้ไปไม่ถึงแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยกับสมัยก่อนนะคนมาช่วยโอ้ยโยมเอ้ยหลั่งไหลกิจกรรมจัดคนมาทำบุญไปทอดเทียน9 วัดวันเดียวรถเท่าไหร่27 คันรถบัสโอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดานะจัดงานนี่บึ้มทางเข้าทางออกเรานึกถึงวันที่คิดใหญ่ทำใหญ่สถานีวิทยุก็ออกอากาศแล้วก็ยังวางโครงการด้วยนะซื้อที่เสร็จแล้วสร้างโบสถ์สร้างวัดได้วัดแล้วเอามูลนิธิตอนแรกเอามูลนิธิก่อนมูลนิธิเป็นนิติบุคคลสร้างสถานีแล้วก็สร้างวัดอีก
เอาที่ดินที่มีนส.3เนี่ยสร้างวัดแล้วก็ประกาศได้วัดแล้วต้องไปสร้างโบสถ์ที่นั่น ถ้าจะเป็นโบสถ์ทำให้เป็นศาลาด้วยดีไหมจัดอบรมทำเผยแผ่ทำด้วยคิดใหญ่คิดทำนะคิดว่าคนจะมานั่งเต็มพรึบนี่แหละชุดขาวกึ่งโบสถ์กึ่งศาลาจะนิมนต์พระมาเลื้องเต็มเนี่ยจะได้มาทำกิจกรรมอะไรก็ได้ของศาสนาเนี่ยข้างหน้าต่อไปเนี่ยแต่มาคิดขนาดนั้นนะสถานีก็ทำใหญ่วัดก็ทำใหญ่เขาบอกโอ้ตัวเล็กๆทำไมมันคิดใหญ่เหลือเกินแค่นี้มันยังน้อยไปพระพุทธเจ้านี่เห็นไหมจะตรัสรู้ตอนที่พบกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ายอมเป็นสาวกเนี่ยฟังธรรมแล้วสามารถบรรลุธรรมได้เลยตอนนั้นถ้าไม่ติดตรงที่ว่าอธิษฐานไว้ว่าจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเป็นสยัมภูผู้ตรัสรู้เองเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการข้างหน้าอันนี้ท่านอันนี้ไม่ได้อาตมาไม่ได้ไปเทียบกับท่านนะท่านเป็นแนวทางที่ท่านทำไว้ก่อนแล้วว่าทำไมคนที่เกิดมาคนเดียวแล้วจะทำประโยชน์ให้แก่คนจำนวนมากเหมือนโยมนพโยมตุ้ยบอกบ้านเราบ้านหลังเดียวแต่ทำไมบริวารคนในบริษัทเราญาติพี่น้องเราจะได้ทำกิจกรรมบุญบ่อยๆแล้วยังยกบ้านให้เป็นสาขาของวัดอีกทั้งที่ขายก็ได้หลายบาทนั่นน่ะบ้านหลังนั้นน่ะหลายล้านอยู่นะประเมินหรือเขาประเมินให้หรือเปล่าราคากี่ล้าน15 ล้านยกให้ศาสนาเฉยเป็นสาขาวัดสังฆทานเฉยเลยน่ะเขาประกาศเลยนะต่อหน้าคนเลยนะถ้าเอาคืนขอให้มีอันเป็นไปว่าแช่งตัวเองด้วยสงสัยไม่เอาคืนอยู่แล้วล่ะเพราะเขามั่นใจมันเกินกว่า100อ่ะเข้าใจไหมคือตอนที่ถวายมันปากเปล่าใช่ไหมเพราะมันมีเรื่องราวมาแล้วในศาสนาเนี่ยพ่อแม่มอบให้แต่ลูกใช่ไหมเขาจะเอาคืนมันมีเอกสารอะไรต่างๆแต่ว่านี่เขาไปพาลูกพาแม่พาลูกยายนั่งกันเป็นแถวเลยถวายต่อหน้าพระสงฆ์ว่าครอบครัวกับผมข้าพเจ้าขอเอาคืนขอให้มีอันเป็นไปว่างั้นโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากเลยนะโยมอาจารย์บุญยวัฒน์นะมันเป็นเอกสารสิทธิ์ของเขาจะเอาไปทอดตลาดอะไรยังไงก็ได้ถ้าวันหนึ่งวันนี้มาเศรษฐกิจมันดีขึ้นเขาประกาศว่าที่ดินตรงนี้จะขึ้นแล้วนะอารมณ์นั้นจะเป็นยังไง นะมันเกิดขึ้นสมมติว่ามันเคยขาย15 ล้านใช่ไหมถ้าเขาบอกว่า50 ล้านก็จะเอามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมอันเนี้ยมันเป็นความยิ่งใหญ่อันนี้หันมาหาสถานีของเราที่อาตมาทำมาอาตมาคิดใหญ่มาตั้งแต่ต้นแล้วก็อาตมาคิดถึงขนาดวางรากฐานว่าจะทำทายาทมาสืบต่อด้วยโยมเห็นไหมเวลาอาตมาจัดงานแต่ละครั้งอาตมาทำใหญ่ทั้งที่มันสิ้นเปลืองมากเลยนะอย่างเช่นป้ายเนี่ยไม่ต้องทำใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะย่อมก็พอละมั้งหลายพันนะเนี่ยเขาส่งบินมาแล้ว15,000ตั้งแต่ติดในงานเนี่ยปกติแล้ววัดต่างๆเขาเอาไปแขวนติดแล้วติดอีกเปลี่ยนชื่อก็ทำกันอย่างนั้นแต่อาตมานี่ไม่ดีตลอดติดย่นไม่ได้อีกนะโดนบ่นนะต้องปิ้งให้ตรงให้สวยนี่แหละเห็นไหมวรินทร์สืบมาแต่ปั้นก็มายืนดูรูปก็เลยได้ทายาทไปอีกเห็นไหมเนนปอมบอกมายืนดูรูปของพี่รุ่นเก่าที่เขาฉลองกันผมก็เลยอยากได้แบบนี้มั่งแล้วอาตมาก็พูดว่าใครสอบผ่านมหาได้ไม่ต้องว่ามหาหรอกแค่สอบผ่านขั้นใดขั้นหนึ่งนักธรรมก็ดีบาลีก็ดีหลวงพ่อจะพาแห่อ้อมเลยออกอ้อมนาด้วงแล้วก็พูดติดเล่นไว้ว่าสักกระเบือออกดอกแล้วเว้ยลูกชาวบ้านธรรมดาอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้ไม่รู้หนังสือแต่สามารถสอบเป็นมหาปรริญญาได้มันต้องภาคภูมิใจตัวเองหมายถึงว่าไม้ธรรมดาไม่มีมันขาดความสดแล้วสักกระเบือเนี่ยที่เขาเอามาตำน้ำพริกเนี่ยอยู่มันไปออกดอกได้ยังไงมันเป็นเรื่องอัศจรรย์นะใช่ไหมมันอัศจรรย์มากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยดินของอาตมาเนี่ยจะมาแบบไหนก็ช่างเธอเอาไปปลูกอะไรเดี๋ยวอาตมาจะพิจารณาของอาตมาเองเหมาะกับการเพาะปลูกพืชชนิดไหนเหมือนที่อาตมาพิจารณาลูกหลานของอาตมาเพราะนั้นโยมจะมาบอกว่าเอาแค่นี้ก็พออันนั้นความรู้สึกของโยมแต่อาตมาคิด
ข้ามไปแล้ว มันใหญ่กว่านั้น แม้วันนี้อาตมาไม่อยู่แล้ว ลูกหลานอาตมาจะอยู่ยังไง วันนี้มันก็พอที่จะมองเห็นแล้วว่าใครที่จะมาสืบสารปณิธานที่อาตมาทำไว้อาตมาจะไม่พูดเหมือนกับพ่อแม่ที่บอกลูกว่าพ่อแม่ตายแล้วต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะ เราทำให้เขาดู เราอยู่ให้เขาเห็น เย็นให้เขาสัมผัสปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างโยมจะดูนะที่อื่นๆเนี่ยเขาไปแล้วไปรับนะไม่กลับมานะอาตมาก็ดูโหดๆอยู่นะคำพูดคำจาก็เด็ดขาดนะไม่น่าจะมีลูกศิษย์ติดเท่าไหร่นะใช่ไหมน่าจะเซ็งมากกว่าทำไม่ถูกก็ว่าเลย แต่ทำไมลูกศิษย์อาตมากลับบวชอยู่กับอาตมาเดือนเดียวภาคฤดูร้อนบังคับเข้ามาหรือเปล่าบางคนไม่อยากมาก็มีแต่ส่วนน้อย แต่พอเขาเห็นอาตมาลงข่าวว่าเพื่อนรุ่นพี่คนนู้นบ้านวัดนู้นวัดนี้มาเขามาเลย เพื่อมาแสดงตนว่าฉันก็ศิษย์วัดป่าจริยธรรมรูปหนึ่งนะแล้วฉันก็จะคว้าพัดมาให้หลวงพ่อแห่เนี่ยคำพูดเนี่ยเราฟังออกว่าวันหนึ่งเราต้องได้แบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือมันเป็นผลงานโยมไม่ต้องให้ใครมาย่องอาตมาแล้วก็ไม่ต้องไปว่าโอ้มางานวันเกิดอาจารย์นิรุตพระครูจริยสารธรรมฉลองวันเกิดให้ท่านเบิร์ธเดย์เป่าเค้กนี่แหละคือเค้กของอาตมาคืองานที่มันประจักษ์ชัดในศาสนาแล้วอาตมาก็อธิษฐานว่าขอให้เจอแต่คนบุญเท่านั้นที่มาเจอกันแล้วก็หนุนส่งกันโยมรู้ไหมว่าทำไมอาตมาได้โอกาสรับสิทธิ์ไปกราบพุทธสังเวชนียสถานบ่อยแล้วโยมว่าเดี๋ยวก็ไปอีกแล้วแล้วก็ไปอีกแล้วพระบางรูปเนี่ยเขาอยากไปนะแต่เขารอให้วัฒนธรรมมีโครงการแล้วเขาแข่งกันด้วยนะในจังหวัดเลยเนี่ยเขาเอารูปเดียวจะอาวาสวัดใดแต่ต้องมีผลงานโดดเด่นทำงานกับเป็นที่ประจักษ์ชัดที่จะมีคุณสมบัติคัดเลือกไปแต่อาตมาทำของอาตมาไปเนี่ยอาจารย์จะนิมนต์ไปอินเดียอาจารย์ยมรบยมตุ้ยก็นิมนต์ก่อนนั้นนะก็เหมือนกับว่ารอว่าจะมีใครนิมนต์ไหม1 2 3 4แล้วก็ไปกับเขาแล้วก็รู้ว่าไปแบบนี้เป็นยังไงไปแบบนี้เป็นยังไงแล้วคิดว่าถ้าเราไปเราอยากจะไปแบบเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเราอยากจะไม่ต้องไปบรรยายเราบรรยายมาทั้งปีแล้วเราเผยแผ่มันทั้งปีแล้วไม่ใช่วิทยากรที่จะไปอธิบายให้ใครฟังว่านี่คือที่อะไรคือไม่ใช่ว่าตัดทางตัวเองหรือว่าเอาช่องน้อยแต่พอตนคืออยากจะเหมือนกับโยมนพพูดนี่แหละว่าจะไปกราบพระพุทธเจ้าจะไปกราบพ่อที่พ่อเคยอยู่เนี่ยกลับบ้านอย่างเงี้ยนะทีนี้พอมาวันหนึ่งเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยประวารณาอาตมาว่าต่อไปนี้มอเตอร์ทำจัดจะนิมนต์ท่านอาจารย์ไปเป็นประธานบอกอาตมาไม่บรรยายนะไม่เอานะนี่พูดตั้งแต่แรกเลยนะแล้วก็ทัวร์ชะโงกก็ไม่เอานั่นแหละครับผมต้องการทำแบบนั้นแหละนี่เขาบอกนะนี่คือคนบุญกับคนบุญเจอกันโยมนะแล้วก็งวดที่แล้วไปหลายที่มันเหนื่อยแล้วก็การต้อนรับการดูแลคนอะไรต่างๆมันอาตมาก็คุยบอกว่าอย่างนี้มันเหนื่อยนะโยมนพโยมตุ้ยก็ปรับอีกปรับลงมาเหลือน้อยลงไปแต่สังเวสีซึ่งเป็นจุดสำคัญแล้วก็ได้วิทยากรคู่หูคือพูดแล้วมันเข้าหูไม่ใช่ว่ากลุ่มอื่นไม่พูดแล้วไม่เข้าหูนะเวลาไปพุทธสังเวชนียสถานต้องพูดพุทธประวัติให้มันชัดเจนที่นี่คืออะไรยังไงก็คือท่านอาจารย์พระประหลัดชำนาญกำลังเดินทางมาอยู่กำลังมาจากโคราชลงมาอยู่อำเภอคงตอนนี้ก็ไปเป็นประธานสงฆ์ที่มอเตอร์ทำอยู่องค์นี้พูดโอ้วันนั้นไปพูดอาตมาน้ำตาซึมเลยอยู่ที่บ้านพระสารีบุตรนารันทาโอ้รู้สึกซาบซึ้งนะอันนี้คือบุญของเราแล้วก็ขอให้เจอแต่คนดีๆอาจารย์บุญยวัฒน์อาจารย์ดร.อุดรมีแต่คนธรรมะอย่างนั้นเนี่ยพระก็เหมือนกันที่มาหาอาตมางานเผยแผ่อาจารย์พระครูอุดมวรานวัฒน์วันมีแต่เรื่องเผยแผ่ทำนะสอนแต่คนถ้ามรณภาพไปแล้วไม่รู้ใครจะทำได้แบบนี้นะไม่ใช่แช่งท่านนะจริงนะแล้วต้องมามองเลยพระองค์นี้เนี่ยโอ้โหหาตัวจับได้ยากไม่มีใครฟังนั่งหลับเทศออนไลน์เฉยเลยนะคือมันเห็นความ
ใส่ใจความเอาใจใส่เขาก็มีความสามารถของเขาในระดับนั้นเขาก็มีความใส่ใจของเขาในระดับนั้นเหมือนกับโยมนพบอกว่าอาตมาก็ไปโผล่ที่นู่นที่นี่เยอะเลยในแพลตฟอร์มต่างๆในโทรศัพท์เนี่ยอาตมาก็พยายามพัฒนาว่าจากวิทยุมาเป็นระบบออนไลน์ทั้งครูบาอาจารย์ที่ทิ้งวิทยุไปแล้วก็มีนะท่านบอกว่าคนไม่ฟังแล้วไปทำออนไลน์ดีกว่าไม่คุ้มดูแล้วเรามารับผิดชอบแล้วก็ปัจจัยมันสูงเหมือนที่อาจารย์บุญยวัฒน์บอกว่าบางคนเห็นใจอาตมาก็บอกให้ตัดออกช่วงกลางคืนบ้างแต่อาตมาก็เห็นว่าเราจะต้องครอบคลุมให้หมดนะคนมีต่างกันเพราะบางคนบางท่านเนี่ยเขามาสะท้อนให้อาตมาฟังว่าอาจารย์อยู่กลางคืนทุกข์ใจมากหาทางออกไม่ได้อยู่ได้ฟังอยู่กับธรรมะที่อาจารย์เปิดตอนกลางคืนนี่แหละหลวงพ่อองค์นั้นพูดรู้สึกว่ามันได้วรรคทองประโยคทองเนี่ยอาตมาพูดเองวรรคทองประโยคทองของชีวิตทำให้ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกับโยมนพพูดคำนั้นเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปล่อยไปเถอะโยมได้บุญกลางอากาศนี่แหละได้บุญไปนี่แหละเมื่อไรที่ปรับเครื่องรับจูนเครื่องส่งให้มันตรงกันท่านจะได้รับประโยชน์ได้โอกาสรับฟังแล้วก็ตั้งใจฟังไม่ใช่ให้พระกล่อมนอนนะตั้งใจฟังให้มันได้ประโยชน์แล้วก็จะทำได้เหมือนกับคู่นี้แล้วก็ท่านนี้ที่นั่งอยู่ข้างอาตมาเนี่ยอาตมานั่งอยู่ใกล้กับคนบุญที่ทำตัวเองได้นะช่วยเหลือสังคมได้อีกด้วยอาจารย์บุญยวัฒน์นี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาเกษียณแล้วก็ยังทำอยู่อาจารย์ดร.อุดรทำจนหมดเสียงอะเดินไม่ไหวเลยว่าจะอุ้มมาทำอย่างนี้เนี่ยทำถึงขนาดนั้นนะเนี่ยคือทำคุณประโยชน์ให้แก่โลกให้แก่ศาสนาอาตมาก็หวังว่าการทำบุญสถานีวิทยุ21 ปีก็ตามจะกี่ปีก็ตามตราบใดที่ไม่หมดสิทธิ์ในเรื่องของด้านกฎหมายอาตมาก็จะไม่เลิกทำถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วจนหมดคนเห็นคุณค่าคุณความดีของวิทยุแล้วถึงเวลานั้นค่อยว่ากันเราไม่รู้วันตายของตัวเองวันที่โยมตุ้ยพูดเราไม่รู้หรอกวันไหนเขาไม่เอาไว้สักอย่างเขาเผาทิ้งหมดเลยก็เหมือนสถานีวิทยุแห่งนี้เหมือนกันไม่ต้องถามว่าแล้วจะมีคนอย่างอาจารย์อย่างนี้มาทำต่อให้อาจารย์หรือไม่ต้องถามแล้วซื้อที่ซื้อทางขยายทำวัดไว้นี่จะมีใครมาทำไม่ต้องถามมาช่วยกันทำตอนนี้ก่อนว่าอาตมาทำอะไร แล้วโยมมาช่วยกันส่งเสริมอย่างวันนี้ต้องขออนุโมทนาโยมนพโยมตุ้ยมาถึงปุ๊บบอกว่าขอร่วมอนุโมทนากับการทำบุญสถานีในกลุ่มของมอเตอร์ทำสมาธิเซ็นเตอร์ 30,000 บาทโอนเข้าวัดแล้วโยมอนุโมทนาสาธุก็ต่อไปก็ขอเชิญอาจารย์บุญยวัฒน์เป็นความในใจของท่านผู้อำนวยการสถานีนะครับในโอกาสวันนี้ครบรอบการก่อตั้ง21 ปีของสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยนะท่านให้เหตุผลว่าทำไมไม่ทำตามที่หลายคนแนะนำว่าเปิดเฉพาะกลางวันกลางคืนปิดเอาไว้เพื่อประหยัดงบประมาณท่านมองความหลากหลายของคนที่จะรับสื่อหลายคนทำไม่เป็นหรอกอย่างที่เราฟังทำกันเนี่ยนะครับคุณตาคุณยายที่อยู่ติดเตียงอยู่บ้านเปิดตลอดเลยผมไปขออนุญาตเอ่ยนามนิดหนึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายอะไรเนาะคุณยายนี่กล้วยแขกนะคุณยายจำปีชัชวานบ้านนาอ้อเนี่ยจะเปิดคลื่นเอาไว้ตลอดเลยเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยคือวิทยุนี้แหละจะไปฟังอย่างอื่นทำอย่างอื่นก็ทำไม่เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านยังไงก็จะเปิดตลอดไปจนกระทั่งสุดท้ายมันทำไม่ไหวมาก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเรื่องของอนาคตนะแต่ปัจจุบันขอให้เป็นอย่างนี้แล้วก็วรรคทองคุณนพฟังหลวงพ่อสนองโดยก็ไม่ตั้งใจฟังเท่าไหร่แล้วแต่มันเกิดวรรคทองวรรคหนึ่งฟังแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยจนกระทั่งปัจจุบันเรามีนักเผยแผ่ศาสนาที่สำคัญคู่หนึ่งของบ้านเมืองของเราครับอันนี้คือผลของการฟังสถานีวิทยุนะในช่วงสุดท้ายนี้คุณนพสักนิดหนึ่งนะครับมีอะไรที่อยากจะเสริมสักนิดหนึ่งครับเชิญครับขอการครูบาอาจารย์ครับก็ด้วยความเคารพในธรรมของพระพุทธเจ้านะครับคือประสบการณ์อยากจะปิดท้ายตรงนี้ว่าประสบการณ์ก็คือวัดสังฆทานเป็นวิทยุสังฆทานธรรมก่อนวัดป่าจริยธรรมนะในช่วงเทคโนโลยีทันสมัยปี 2557
คสช.ยึดอำนาจ ผมมีโอกาสเพราะที่บ้านมอเตอร์ธรรมเนี่ยเป็นสถานีวิทยุพระพุทธศาสนานะที่มอเตอร์ธรรมสาขาที่1ปากซอยเพชรเกษม126เนี่ยเป็นเสาวิทยุสูงจากตึกขึ้นไป30 เมตรนะตึก30 เมตรสูงขึ้นไปอีก30 เมตร60 เมตรรับเสียงสัญญาณจากวัดสังฆทานส่งให้คนนครปฐมคนราชบุรีคนนครปฐมคนราชบุรีเดินทางมาปฏิบัติธรรมที่มอเตอร์ธรรมนะจากการฟังนะปี 2557 คสช.ยึดอำนาจปิดวิทยุชุมชนหมดเลยวัดสังฆทานต้องการเปิดวิทยุต้องการหลักฐานว่ามีคนฟังจริงไปทำแบบสอบถามนะคนตาบอดคนติดเตียงจำนวนมากเลยครับที่บอกว่าที่อยู่ได้ทุกวันนี้เพราะเสียงนะเสียงธรรมะนะมันกล่อมเกลาจิตใจให้มีกำลังใจอยู่ถ้าไม่ได้ยินเสียงแล้วฉันจะอยู่ยังไงอันนี้คือปี 2557 นะหลังจากวันนั้นมามีปัญหาอีกปี 2562 คณะกรรมการบางคนของมูลนิธิวัดสังฆทานปฏิวัติวัดสังฆทานเพราะคอร์รัปชันอันนี้เป็นเรื่องภายในแต่เขามีอำนาจไปต่อสัญญาทะเบียนของกสช.ที่จะทำให้วิทยุกระจายเสียงต่อไปเขาไม่ไปต่อทำให้วัดสังฆทานเนี่ยหมดโอกาสที่จะกระจายเสียงอันนี้เป็นเรื่องของกรรมนะกรรมหนักเลยนะกรรมของคนบางคนที่ทำให้วัดสังฆทานไม่ได้กระจายเสียงผลปรากฏว่าหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสังฆทานรูปปัจจุบันเนี่ยท่านก็นึกถึงเทคโนโลยีทันสมัยว่า Facebook YouTube ก็ช่วยได้ท่านมองข้ามเลยนะเพราะว่ามันมีปัญหาก็พยายามจะแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดด้วยการใช้แอปพลิเคชันด้วยการ Facebook YouTube เปิดช่องของวัดสังฆทานแต่ผลลัพธ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงที่บอกไปว่าปี 57 คนตาบอดคนติดเตียงฟังวิทยุได้แล้วคนตาบอดจะไปเขี่ย YouTube ยังไงเนี่ยนะพิมพ์ไม่เป็นเลยนะไม่รู้เรื่องเลยนะทุกวันนี้วัดสังฆทานจากคนเข้าเป็นพันคนเหลือเป็นร้อยคนที่เขาอยากมาเขาไม่รู้ที่วัดมีอะไรกันบ้างเหมือนวัดป่าจะทำเนี่ยถ้าวันนี้ที่บ้านไม่ได้ยินฟังวิทยุอยู่เนี่ยจะบอกโทรศัพท์อะไรลูกไหนกดให้แม่ดูสิกดไม่เป็นเลยนะแต่โอ้โหวิทยุ 96.50 วัดป่าจริยธรรมโอ้เขามีงานฟังเทศฮอดแจ้งกันไปเพิดไปกันนี่คือประโยชน์เพราะงั้นเนี่ยท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าอาจารย์นิรุตโอ้โหพูดอะไรกันเกี่ยวกับเรื่องหลักฐานเรื่องกฎหมายอันนี้มันจะทำให้ธรรมะคำสอนของพระเจ้าขับเคลื่อนไปได้เพราะศาสนาพุทธผมขอปิดท้ายว่าเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญามากและสอนให้ลูกศิษย์สอนให้สาวกมีปัญญาเพราะงั้นพระอาจารย์เนี่ยปัญญาท่านมากท่านพยายามให้คนมีปัญญาเหมือนท่านจึงได้ตั้งวิทยุและยืนยันว่า24 ชั่วโมงนอนยันก็ยัง24 ชั่วโมงว่าวิทยุเนี่ยจะทำให้คนมีปัญญาตามคำสอนของพระเจ้าท้ายสุดท้ายผมก็มารับใช้พระศาสนาทุกที่ทุกทางที่ทำให้คนรุ่งเรืองไปด้วยปัญญาผมจะไปและที่นี่ที่หนึ่งที่จะมาทุกงานเพราะว่าที่นี่เป็นที่ให้แสงสว่างทางปัญญาครับอิทะโมทติเปจะโมทติกตะปุญโยอุปยถาโมทติปุญญังเมกตันตินันทติพิโยนันทติสุขติงคโตผู้สร้างความดีไว้ในแหล่งล่าบุญย่อมพาใจเพลินเจริญสีย่อมเพลิดเพลินคลาตรายวายชีวีทั้งโลกนี้โลกหน้าบุญพลาเพลินย่อมเพลิดเพลินว่าฉันสรรกุศลจึงได้ยนต์แดนสวรรค์หน้าสรรเสริญผลของบุญเกื้อกูลดีเหลือเกินให้จำเริญเพลินจิตนิจนิรันดร์การเสวนาพิเศษวันนี้การเผยแผ่พุทธศาสนายุคใหม่โดยวิทยากรทั้ง3ท่านท่านพระอาจารย์พระครูจริยสารธรรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยคุณนพคุณตุ้ยมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุญยวัฒน์บุญทวงศ์ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกานะครับ
ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะครับจนถึงขณะนี้ 17 นาฬิกา 10 นาทีได้เวลาอันสมควรเพื่อที่จะได้เตรียมเข้าสู่พิธีการต่อไปขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่ตั้งจิตตั้งใจรับฟังการเสวนาด้วยดีตลอดมาขออนุญาตยุติการเสวนาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสาธุญาติโยมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วก็เข้ามาเตรียมสถานที่เจริญพุทธมนต์กันทีนี้เก็บอุปกรณ์ก็เชิญท่านผู้ที่ทำเรื่องของสถานที่นะแต่โยมเข้าห้องน้ำหรือว่าไปอาบน้ำอาบท่าสักหน่อย 18 นาฬิกานี่เดี๋ยวจะเริ่มพิธีเลย ตอนนี้หลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรก็เดินทางมาถึงแล้วท่านจะเมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการเจริญพุทธมนต์ในเย็นนี้ด้วยและพระสงฆ์พระภิกษุสงฆ์สามเณรทั้งนั้นหมายความว่าทุกรูปในวัดป่าจริยธรรมตอนนี้ส่งน้ำนะครับแล้วก็เตรียมห่มนุ่งห่มให้เรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกรูปได้เดินทางเข้าสู่ลานบุญลานธรรมเพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาเห็นว่าพระเนรอยู่ในวัดไม่ใช่น้อยนะมีจำนวนมากแต่ว่าช่วงที่โยมดูโยมมาฟังธรรมกันอยู่นี้เนี่ยท่านเหล่านั้นก็ไปทำงานในมุมต่างๆไปทำงานในมุมต่างๆช่วยกิจเรื่องนั้นเรื่องนี้นะถ้าอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรเสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วก็นิมนต์มาพูดคุยตอนจัดสถานที่สักหน่อยนะครับเพื่อจะได้ออกทางสถานีวิทยุทราบมาว่าวันนี้เราลิงก์สัญญาณออกทางสถานีวิทยุหลายคลื่นนะหลายคลื่นความถี่วัดศรีอุดมวงศ์บอกว่าลิงก์สัญญาณมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วตอนนี้ก็ออกอากาศอยู่แล้วก็ต้องขออนุโมทนาคลื่นอื่นๆอีกนะเดี๋ยวจะดูในการสื่อสารว่าออกกี่คลื่นบ้างที่ถ่ายทอดออกอากาศอยู่ในขณะนี้หรือว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่กลางคืนแต่ว่าศรีอุดมวงศ์นี่เริ่มตั้งแต่บ่ายแล้วช่วงบ่ายก็ถ่ายทอดให้ออกอากาศให้ผู้คนนั้นได้รู้บรรยากาศในวัดป่าจริยธรรมต้องขออนุโมทนากับทุกโรงทานอนุโมทนากับญาติโยมทุกที่ทุกถิ่นที่มาเดินทางมาที่วัดป่าจริยธรรมแล้วก็ได้มาเสียสละที่แตกต่างกันนะโยมทำบุญแตกต่างกันนะบางคนบางท่านก็มาทำโรงทานโยมทิศจัดสถานที่เด้อเตรียมจัดสถานที่กันบางเอาเวทีตรงนี้ออกด้วยตรงนี้บางคนบางท่านก็มาฟังเทศนำปัจจัยมาก่อนแล้วมาร่วมกองบุญบางคนบางท่านบอกว่ารวมกันมาหลายๆคน1 กอง 1,000 บาทนะบางคนบางท่านก็บอกว่าทำคนเดียวเลยนะกับญาติพี่น้องบางคนบางท่านบอกทำตามกำลังที่ทำได้นะทำตามกำลังอันนี้กองบุญจากวัดศรีอุดมวงศ์มาถ่ายรูปให้หน่อยนะมาถ่ายรูปวัดศรีอุดมวงศ์ให้หน่อยวัดศรีอุดมวงศ์มาแล้วทำก่อนเลยตั้งพระป่ามาให้แล้วทำบุญสถานีวิทยุโอ้ยคือพุ่มใหญ่แท้เนาะวัดป่าจริยธรรมเป็นตาอายแท้เนาะไม่เคยตั้งพุ่มไปไม่ได้ตั้งพุ่มไปหาเข้าสักทีเลยนโมทนาสาธุหันหน้าถ่ายรูปก่อนหันหน้าถ่ายรูปก่อนโยมทางนี้โยมทางนี้ทางไหนให้เห็นป้ายทางนี้เนาะทางนี้มาทางนี้โยมมาทางนี้มาทางอาจารย์นี่มาทางอาจารย์โยมต้องให้โยมเอาโยมดูตากล้องเขาอยู่ทางไหนโยมต้องหันไปทางนู้นโยมนะนั่งให้เรียบร้อยอย่าบังกันเดี๋ยวค่อยถวายถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนข้างหลังระวังบังนะเห็นทุกคนไหมเห็นทุกคนนะเห็นครึ่งหัวหรือเปล่า
อนุโมทนาสาธุนะ ไหนแล้วพระครูอุดมอยู่ไหนตอนนี้อยู่ด้านหลังอันนี้มนต์จันทร์มานั่งนี่ ได้พบปะพูดคุยกับญาติโยมหน่อยนะให้เขาจัดสถานที่นะให้เขาจัดสถานที่แล้วไมค์ลอยอาจารย์ลองปรับหน่อยมันไม่ดังนะ ใช้ไม่ได้เลยถ่ายรูปสาธุสาธุสาธุนะไม่เป็นไรไม่ใช้แล้ว ตอนนี้ไม้สายไม่ใช้แล้วไม้ลอยไม่ใช้แล้วใช้แต่ไม้สายก็ขอบพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุวัตรและญาติธรรมชาววัดศรีอุดมวงศ์ทุกท่านเด้อสาธุอนุโมทนาสาธุอนุโมทนาเอาเดี๋ยวร่วมตรงนี้หรือยังไงตั้งขึ้นนี่เลยตั้งนี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ทอดพร้อมกันอีกทีหนึ่งทอดถวายพร้อมกันอีกทีหนึ่งอนุโมทนาสาธุฟังเทศโตรุ่งหรือเปล่าชื่อรุ่งโตรุ่งหรือเปล่าไปวัดป่าสะเพียนไปบรรณาดอกไม้มาสาธุจนกว่าจะหาไม่คือหาไม่เจอ อนุโมทนากับย่าทั้งหลายลุงป้าน้าอาญาติโยมเรียกญาติโยมก็แล้วกันทั้งญาติทั้งโยมโอ้ยลองอึบแล้วสาธุแม่อีหยังแม่ต่อยบรรณาดวงรวมบุญก็อนุโมทนา200 บาทแม่อีหยังบัดนี้แม่ชัยยาบุตรวงรวมบุญเท่าไหร่200 บาทเอาเน็บต้นเลยอยู่นี่แหละรวมกันอนุโมทนาสาธุนี่เจริญพุทธมนต์นี่อาจจะพระในวัดเราต้องดูว่าครูบาอาจารย์ที่นิมนต์แม่ออกวัดภูนิมิตคงคารามวัดภูนิมิตคงคารามอยู่บ้านนาด้วงเดี๋ยวซื้อวัดซื้ออยู่บ้านภูศรีเสียดเนี่ยนี่ทางออกไประหว่างนาดอกคำกับนาด้วงเนี่ยหน้าอ่างภูนิมิตคงคารามโอ้ชื่อลืมชื่อไปเลยลืมชื่อวัดไปเลยหลังอ่างนะลองยังพูดจากอาจารย์เจ้าของอีกคนหลวงพ่ออย่างหลวงพ่ออะไรอาจารย์เฮาอาจารย์ไพบูลย์ หลวงพ่อไพบูลย์ใครนะแม่อะไรนะแม่ยายจำปีร่วมบุญอีก200 บาทสาธุหลวงพ่อมาไหมมานี่มานั่งนี่มาอนุโมทนาให้เพื่อนหน่อยนะเอาเก้าอี้มาให้หลวงพ่อนั่งจะได้ถ่ายทอดตรงนี้ด้วยเขากำลังเตรียมสถานที่อยู่วัดภูนิมิตแม่ออกวัดภูนิมิตชื่ออะไรนายบานคำพมมี100 บาทแล้วก็แล้วว่าปีที่แล้วออก10,000แล้วทีนี้ใครอีกยายพับผมขอนยาง200 บาทสาธุเดี๋ยวอาตมาจะออกชื่อให้อาตมาจะออกชื่อให้ คุณแม่สวยหลวงพ่อมาแล้วเนี่ยคุณแม่สวยบ้านบอกบ้านหน่อยชื่อบ้านหน่อยจะได้ประกาศออกบ้านนาอ้อกี่คนมา5 คน4 คนอนุมากับยายวันยายวันเป็นคนรับมาเหรออนุโมทนาสาธุเด้อสาธุโหเอาคนละบ้านทำไมมานำกันได้ยายใจวันใจดีเป็นฝ่ายสารถีวันนี้เผายายบุญเยือนแล้วบ่
เผาแล้วบ่แม่บุญเยือนเนี่ยบ้านยายวันเนี่ย เผาแล้วเดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมได้เป็นฝ่ายพูดฝ่ายปากเผื่อว่าจะได้มีผู้มาร่วมทำบุญเพิ่มเติมอีกนิมนต์ผมจะได้ไปส่องน้ำซะหน่อยครับผมอนุโมทนาครับ 2 3 4ดังไปดีเดี๋ยวมาเนี่ยอย่าออกซื่อมาทางนี้เด้อใครไม่สงฆ์ออกนามก็ไปเสียบเอาเลยไม่ประสงค์ออกนามก็เสียบเอาที่โต๊ะไม่มีว่ะที่นั่นไม่มีใครรับว่ะกองหน่วยการน่ะย้ายไปกองหน่วยการกันเลยเด้อญาติโยมเด้อญาติโยมไปใครอาบน้ำมาจากบ้านแล้วก็นั่งกินข้าวเด้อโยมเด้อให้เวลากินข้าว15 นาทีใครยังไม่มาก็มาใครมาแล้วก็6 โมง5 โมงกว่าก็จะสวดมนต์เจริญพุทธมนต์เด้อสามเณรแม่ชีทางวัดของเราก็ไปอาบสงน้ำอาบน้ำใครที่ยังไม่ได้อาบน้ำก็ไปอาบน้ำมีห้องน้ำอาบไหมยายปูไม้กวาดแม่เอเจมยายวันป่ะใครอาบน้ำอาบท่าใครมาก็มาเพิ่งมานานแล้วป่ะยายน่ะวันที่21เด้อวัดศรีดวงนี่ทำบุญเด้อทำวันเดียว8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น21 มีนาทำบุญหน้าสถานีเลย1ใต้โบสถ์ไม่ทำศาลาไม่ทำอยู่ที่สถานีเลยทำบุญก็ฝากไอ้ลุงเด้อจดชื่อไปกองละ300 บาท500 บาท1,000 บาทจะซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่สร้างเจดีย์ว่ะขอบคุณคุณพ่อบุญหนักแบกบุญกับแม่เนนอยู่ไหมน่ะมาไหมนึกว่าศึกไปแล้วประโยค4ป่ะได้ประโยค4ไปแล้ว1,000 บาทสร้างเจดีย์มหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามพ่อแบกบุญแม่เจมทำอะไรจ้าลุงเอาซองมาซองเราอยู่บนรถซองเยอะแยะไปเอามาไปโยมโชเฟอร์ซองเปล่าที่ไปได้มาจากวัดสะเทียนทองเนี่ย21เป็นเปิดงานไม่ออกก็ไปบวชวันที่22ก็บวชชีพราหมณ์23เนี่ยคือฟังเทศน์สอดแจ้งอาตมาไปจัดระบบฟังเทศน์ถ่ายทอดสดแล้วก็นิมนต์พระสายกรรมฐานสายทอมาแล้วก็จะเทศมหาสุริยาอาจารย์มณะเทศคู่กันเอาแบบเงี้ยวแตกก็ได้ เขาว่าคือวัตถุประสงค์ถ้าเทศองค์เดียวเนี่ยมันก็ไม่ออกจากคาหลับญาติโยมวันนี้เราก็สมบูรณ์ หลับเนี่ยวันที่เนี่ยวันนี้วันที่9เด้อโยมเด้อใครยังไม่มาก็มาเด้อสีคังมาบ้านโพนสว่างผ่านมาเห็นมีเตรียมงานบุญพระเวทเพิ่นมีปฐมบันเทิงศิลป์นั่นล่ะวีอย่าลืมไปนะพรุ่งนี้หน้าฮานเด้อพรุ่งนี้เพ
ราะว่าพวกเธอได้เยอะมากเลยลำโพงซ้ายลำโพงขวานัดกันเด้อ พระอาจารย์ไอ้สันขอลา1 วันค่ะ แม่ชีก็จะนอนไม่หลับแล้วล่ะเพราะนั้นก็วันที่9ญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน อาบน้ำอาบท่าเอาอ้อยขึ้นล้าวแล้วเอาอ้อยขายอ้อยเช็คเงินเรียบร้อยแล้วขายอยู่ขายยางแล้วก็มาเด้อตำบลเนี่ยนาดอกคำนาดอกคำเจ้าของบ้านมาก่อนตำบลนาด้วงตำบลท่าสะอาดตำบลท่าสะอาดตำบลท่าสวรรค์เมื่อกี้ไปแวะแม่อุ้ยแม่อุ้ยพ่ออุ้ยทำบุญมา100 บาทเสียบแล้ววิทยุตายวิทยุเล็กก็ตายวิทยุใหญ่ก็ตายฟังไม่มีแนวฟังเลยนะ อย่างโยมตุ้ยว่าน่ะวิทยุตายแล้วทำไงอ่ะ2 ตายายฟังกันได้เป็นอาตมาไปพอดีเลยไปตั้งแอปให้ยายฟังแอปเด้อวิทยุแอปนะแล้วเอาเข้ายังไงออกยังไงล่ะ ยายอุ้ยเลยทำบุญมา100 บาทโมทนาเด้อฟังมาเนาะฟังแล้วโทรมาหาอาตมาเด้อใครฟังอยู่โทรมาหาอาตมาได้อยมเด้อจะไปอยู่เจ้าค่ะลุงเก็บซองไว้น่ะเผื่อไม่ใครทำบุญจะไปอยู่เจ้าค่ะสีคะสีคังมามะมาเพิ่นมีโรงทานอยู่ไม่ต้องกลัวอาหารกาแฟก็มีโรงทานก็มีไม่ต้องกลัวอดอย่าวีจัดการตอนเช้าอาจจะมีข้าวต้ม มีข้าวต้มอันนี้แม่ชีอย่างหนอแม่รัตดาศรีนินจันทร์ทำบุญร่วมกับอาตมาสถานี200 บาทลุงมาจัดแม่ชีรัตดาสิกแล้วทำไมใส่ชุดคืนได้ล่ะแม่รัตดาศรีนินจันทร์บ้านไหนโอนาอ้ออยู่นาอ้อโอ้นาอ้อเนาะยายนีก็ฟังอยู่แล้วยายนีเนี่ยฟัง Facebook อยู่ยายนีแกเก่งนะแกดู Facebook YouTube แล้วก็วิทยุแอปแกเก่งนะยายนีก็แขกนะไม่ธรรมดาเลยออกจะออกช่องไหนแกดูได้หมดยายนีอ่ะจะออกหน้าต่างออกตู้เย็นออกห้องครัวแกได้ดูหมดยายนีก็แขกอ่ะถ้าเกิดหาอย่างคนแก่อย่างนี้นี่ก็แขกสักล้านสัก1,000 คน10,000 คนนะโอ้แจ่มเลยนะยายนีก็แขกสอนไม่ได้ลูกมาใส่ซองไม่ได้เนี่ยทำบุญสถานี200 บาทของวัดศรีดำวงอันนี้วัดศรีดำวงนะไม่เกี่ยววัดป่าจะทำเด้อ บอกเกี่ยวเด้อล่ะติบไข่ติบมันเด้อไม่ออกนั่งกันนะไม่ทำบ่วันที่21ในวัดศรีดำวงเด้อใครทำบุญวัดศรีดำวงไม่ใช่ว่าเลี้ยงบ่ายโมงนะอาจารย์ในรุดเด้อตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้าธรรมะอะไรนะเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้ออาจารย์บูเรียนว่าเสียงบ่นจากถ้ำผาหม้อนะ เสียงบ่นจากถ้ำผาหม้อเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่6 โมงยาวมาถึงนี่แล้วทุกวันจะมีช่วงบ่าย3 โมงบ่าย4 โมงบ่าย5 โมง4 โมงครึ่งก็จะมีคุณลุงฤดีสมพรไปจัดไปอ่านรายชื่อรายนามตอนนี้มี60 กองแล้วแม่กองละ300อาตมาตั้งเป้าว่า120พอแล้ว 120 กองจะเอาจะไม่ชีนาด้วงนี่สัก10 กองวันเนี้ยไม่เป็นไรหรอกบุญถ้าคนมีบุญน่ะมันดีหมดน่ะยายใจดีแข็งขาดียายปูไม่กวาดทำไมไม่ชวนเสี่ยวมั่งแม่อะไรที่อยู่บ้านหัวนา
โอ้ดีแล้วอย่าได้เป่าให้หรอกแข้งลาขาดีเอาน้ำมนต์มาให้ได้อเป่าให้ได้อกินแล้วนี่ให้ส่งให้เศร้าใหญ่ปูนไม้ฟาดฉายาเนี่ยฉายาอาตมาตั้งให้แม่ปูไม้กวาดยายนีกล้วยแขกอาตมาตั้งฉายาให้แกยายบุญเย็นวงลาเนี่ยไปเจอตอนไหนแล้วบ้างรู้จักแกตอนไหนบ้างรู้จักตอนที่ไปเดินธุดงค์แล้วไปแวะวัดแกแล้ววัดแกก็มีพวกพี่น้องอิสลามเขาอยู่ไม่รู้ยายพระตัวเหลืองๆแล้วก็ตัวขาวๆมาเต็มสวนเราเลยยายนี่ยายก็ไปวิ่งไปจะไปไล่พระออกจากสวนไปมาเจอมหาสุริยาเลยเซลไปเซลมาก็เลยว่าจะถวายให้พระนี่แหละ กินแล้วกินแล้วกินแล้วหายเลือดวิ่งพุ่งพ่านเนี่ยอาตมาไม่ได้เป็นธรรมดาได้เป็นจอมสมังเวทเลยนะเป็นก่อนบวชนะอาจารย์พระครูจิระแกว่าแกไม่ประทับใจตอนเป็นคารวาสเนี่ยเป็นว่าแม่ชีนะอาตมาประทับใจเนี่ยอาตมาบวชอายุ21อาตมาเป็นนักมวยก่อนเป็นนักมวยเป็นนักเลงก่อนตีหัวหมาด่าไม่เค้กหัวฝรั่งกินเหล้ากินกัญชาของเมานี่อาตมาเอาหมดทุกอย่างเที่ยวดูหนังดูละครอาตมานี่มักแล้วก็มาต่อยมวยพอต่อยมวยเสร็จเป็นนักมวยพออายุจับใบดำใบแดงเสร็จว่าจะเป็นทหารไปรับใช้ชาติก็เลยไม่ถูกทหารยายก็เลยได้ไปบวชว่าจะบวชตั้ง3 ปีอันนี้มา40 ปียังไม่ได้ศึกก็เลยไม่ได้มีความคำว่าศาสนาอาตมาไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่หมอลำรู้จักแต่หนังเรื่องนั้นเรื่องนี้หนังไม่น่าพระโขนงหนังออกมาทุกเรื่องอาตมาได้ดูหมดสมบัติเมธานีสรพงษ์ชาตรีวิรุธสุริจัญญาเนี่ยรู้จักหมดเลยอรัญญานามวงศ์มีหมดหนังผีพระจันทร์แดงหนังไม่น่าก็ดูแล้วดูอีกแต่ย่านเด้อาตมาเป็นคนถวายป่ะโอ้ถวายสายตะคดรัดไว้อย่าให้เอือนานลุกเนี่ยเอาตังมาเนี่ยเอากินแล้วแข็งแรงนะอย่ามาบวชชีใหม่ได้ยายได้นี่ได้เดือนเดียวจุกนะปวดหัวเข่า อันนี้คือน้ำอันนี้คืออะไรอันนี้คือน้ำแล้วก็จมมนต์ใส่เรียกกันน้ำมนต์เย็นด้วยอาตมาเนี่ยชอบดูหนังดูหมอลำดูอะไรต่างมากแต่เส้นทางการบวชเนี่ยไม่รู้มาได้ยังไงไม่รู้อาตมางงเจ้าของยังงงอยู่นั่นน่ะจะพัดจะผูเฉยใหญ่ลองผิดลองถูกทำทุกอย่างเนี่ยแล้วก็อาตมาเนี่ยเป็นลูกฮักแม่อาตมาเนี่ยไปไหนคนแก่ก็จะอยู่กับคนแก่พาคนแก่ไปนู่นไปนี่ต่างก็เลยมาบวชแล้วก็ไม่พ้นคนแก่อยู่ดีนี่คุณแม่อะไรน่ะแม่เจน300 บาททำบุญสถานีสร้างเจดีย์โอ้นี่อันนี้ของวัดศรีตะวงนะครับ นี่เป็นเขียนให้เอาลุงเก็บไว้ก่อนเก็บรวบรวมแล้วค่อยเอามาใส่ทีเดียวอนุโมทนาเด้อโยมกินข้าวกันหรือยังเนี่ยแม่วันเอาอะไรมาแม่วันน่ะอยู่โรงครัวแกทำครัวแล้วแกมากินครัวเขาเนี่ย
โอ้กินจนอ้วนยังไม่พอเลยวะยายบุญเย็นวงลาแกก็เผาวันนี้ละแกเลยปกติแกไม่ตายก็มาเนี่ยวัดศรีดำรงวัดป่ายทำถ้ำผาหม้อเนี่ยคุณแม่โสอะไรนะโสระยาโอ้นามกุลชื่อดีด้วยนามกุลอะไรแม่เที่ยงธรรมโอ้โสระยาเที่ยงธรรมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาตรงไปตามต่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะโยมเด้อบุญรักษาเทวดาน้ำตัวนี้พี่สาวน้องสาวยมลุ่งเด้อผู้ใหญ่ผู้ช่วยน่ะถ้าฟังอยู่ก็มาเด้อเอารถมารับกลับบ้านเด้อบ้านไหนแล้วก็วังปลาป้อมพ่อใหญ่ล้อมมาหรือยังพอล้อมเราสกุลแม่พิบแม่ทิพย์แม่จีนเป็นงานหายหน้าหายตาแล้วก็แม่ล้อมญาติโยมญาติธรรมตอนนี้ญาติโยมญาติธรรมก็ฟังอยู่แต่ทำท่าไม่ได้ยินไม่ใช่ว่าญาติโยมเนี่ยอาตมาจะนั่งหลับตาทางในรู้เลยเวลาประกาศอะไรไปปุ๊บเนี่ยทำท่าไม่ได้ฟังอยู่นะแต่ไม่กล้าโทรว่ากลัวจะเสียตังค์ อาจารย์ทำโครงการอีกแล้วแต่รู้หมดนะไม่เช้านี่ไปนาดอกไม้เนี่ยถามใครฟังอาตมามั่งยกมือขึ้นเนี่ยพรึบทั้งหมู่บ้านในนาดอกไม้เนี่ยฟังวัดศรีดำรงแต่บ่โถยานเสียตังค์หมู่นี้ขน้อยบ่มีเงินเดือนก็ออกยากเงินเดือนผู้เฒ่าเด้เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเสียดุลเสียให้กับสแกมเมอร์เสียกับคอร์เซนเตอร์ไปเยอะเงินเลยไม่ได้มาหาคนเฒ่าคนแก่เงินบอบบางเงินหนาก็ไม่มีเงินต่างๆก็ไม่มาแล้วก็ยางก็ราคายังไม่ขึ้น30 บาทมันก็ราคาบาทกว่าอ้อยก็จาก1,800เหลืออยู่1,000 กว่าบาทข้าวก็ไม่ถึง15,000ก็โยมลำบากถ้าโยมยังลำบากเนี่ยพระก็แย่ได้โยมพระก็แย่อยู่สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจแล้วก็เกิดสงครามประเทศไทยก็เกิดสงครามเด้ยิงกันต้องใช้งบประมาณไปซื้อลูกปืนอีกเยอะซื้อน้ำมันซื้อลูกปืนประตูนเอาไว้อย่าเผื่อมีรอบ2รอบ3แล้วก็สถานการณ์พระเราก็ในพรรษานี่ก็โดนยำเละเลยดีนะทหารมาช่วยถ้าทหารมาช่วยนี่พระแย่เลยได้ศึกพระสมเด็จพระพรหมก็ได้ศึกพระสมเด็จก็ได้ศึกได้ใหญ่อันนี้ทหารมาช่วยก็เลยเงียบๆไปนิดนึงไม่รู้เขาจะเลือฟื้นมาอีกเท่าไหร่เพราะนั้นคือพระบ้านนอกบ้านนาวัดป่าทำถ้ำผาหม้อเนี่ยอยู่กับป่ากับดงแล้วก็เป็นวัดสร้างไม่ได้วัดพระเสกนะวัดสร้างพระเนนส่งพระเนนเรียนบาลีเรียนพอบวชแล้วก็เรียนนักธรรมตรีโทเอกแล้วก็เรียนบาลีไปส่งวัดไวยกุลฐารามวัดภูจวงแล้วก็วัดในกรุงเทพวัดในกรุงเทพก็มีวัดอะไรวัดสัมพยาวะแล้วก็วัดอะไรวัดอะไรวัดที่มีฐานีเขาเลิกแล้วว่าฐานีโทรทัศน์สมัยก่อนเจ้าคุณรองมันมีฝ่ายปกครองก็มีอะไรรองภาคมี1 รอง 2 รองอยู่นี้เหลือรองเดียวทำไมไม่มี2 รองไม่มีเงินจ้าง ไม่มีงบประมาณแล้วเหลือรองเดียวหลายอย่างสถานีวิทยุพุทธศาสนาเนี่ยเหลือมีอยู่1,000 กว่าคลื่นสมัยก่อนโยมมี1,000 คลื่นมีอยู่1,000 คลื่นทุกวันนี้เนี่ยแต่จังหวัดเลยยังเหลืออยู่4 คลื่นเหมือนเดิม
แต่จังหวัดอื่นเนี่ยหายต่อมวัดใหญ่ๆหายไปหมดโยมสถานีวิทยุเนี่ยหายไปกีบเมฆมีพันกว่าคลื่นเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่หรือเปล่าเหลืออยู่100กว่าคลื่นต่อไปอาจจะเหลือ50ของอาตมาเนี่ยที่แรกว่าฉลองโบสถ์แล้วไอ้นู่นไอ้นี่อะไรต่างทำอะไรโปรแกรมอะไรไม่รู้สมัยใหม่พอดีมีเลขาเก่งเลยทำได้อาตมาบอกปล่อยผ่านแล้วนะถ้าตอนนี้โบสถ์ก็เสร็จแล้วที่ดินก็หมดแล้วอาตมาว่าได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรยาย ได้เฉยเวลาจึงเปิดธรรมะให้โยมฟังในจังหวัดเลยเนี่ยเปิดธรรมะให้โยมฟังเอาไปอาบน้ำกันนะโยมเด้ออาบน้ำรีบมานะอาตมาจะเริ่มนับ1อยู่เด้อนับ1เข้าที่เด้ออย่าให้โยมนั่งโต๊ะสีขาวเด้อหันหน้ามาหาอาตมาเนี่ยยายจะมาหาอาตมาบ่หรือมาจากบ้านไหนเนี่ยมาจากไส้ฮะน้ำสวยพักดีโอ้เกิดพักครูปรับสมเมื่อกี้เนาะโอ้ไปทอดเทียนกันเนาะบ้านแล้วบ้านห้วยตาดไม่มาป่ะไม่ห้วยตากบ้านในข้างคาวที่ไปนำกันไม่ได้มาป่ะมา3 คนน้ำสวยพักดีวัดหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าน้ำอำเภอบอกโอ้ที่มีโรงเรียนล้างใช่ป่ะปีหน้าไปเด้อพาไปทอดเทียนแบบโอ้งามๆเด้อเคยไปผาซ่อนแก้วไหมโอ้จะไปดูใหม่นะจะได้พาไปหาซ่อนแก้วนะโยมไปอาบน้ำแล้วเข้ามาเด้อตอนนี้เหลือเวลาอีก20 นาที6 โมงให้โยมอีก15 นาทีเด้อเข้าที่เด้อพระจะได้สวดมนต์เด้ออะหังสัมมาสัมพุทโธพระกวากับพระปริตได้โยมเด้อสวดพระปริตสามเณรทุกรูปเด้อมาเด้อสามเณรทุกรูปเนนใหม่เนนเก่ามาหมดเลยมาสวดมนต์มาจะเรียนมหาปรริญญาเก่งแต่สวดมนต์ไม่เก่งนี่แหละแต่ยอมรับวัดไมกุลฐารามในสวดมนต์เก่งถ้าเป็นวัดไมกุลฐารามนะสวดมนต์เก่งสมัยจูเนียร์อยู่เนี่ยว่าพอขึ้นบทไหนมันก็ได้บทนั้นหมดอะแต่วัดอื่นไม่แน่วัดอื่นเน้นเรียนอย่างเดียวแต่สวดมนต์ไม่เก่งก็มีนะบุญญวัตรโยมบุญญวัตรสวดมนต์เรียนได้ไปทอ3 4 5 6 7แต่สวดมนต์ไม่ไปไม่เป็นเพราะว่าผมไม่ได้มาสวดมนต์ผมมาเรียนฝาซาน แต่วัดไมกุลฐารามเนี่ยสวดมนต์สวดพระอภิธรรมสวดธรรมนิยามสวดธรรมจักรเขาจะเวียนสวดแล้วส่งมนต์แล้วก็ท่องภาษาอังกฤษด้วยอย่างไมกุลฐารามน่ะหลักดีวัดไหนทำไว้ก็ดีเนี่ยแต่เนนไม่ค่อยอยากอยู่เพราะว่าเข้มข้นบางวัดให้เรียนอย่างเดียวอย่างวัดธรรมกายเนี่ยเนนเรียนเนี่ยประโยค2 3 4 5เนี่ยสวดธรรมจักรเก่งแต่สวดมนต์สวดพระปริตเนี่ยจะไม่เก่งแต่ท่องบาลีท่องภาษาต่างอื่นเนี่ยเก่งแต่ไมกุลฐารามเนี่ยถือว่าเป็นค่ายถ้าเป็นค่ายมวยสอเพลินจิตโยมเข้มข้นสวดมนต์ก็ได้อะไรก็ได้แม้แต่อ่านหนังสือมันก็ได้แต่สวดมนต์ได้ดีอยู่เหลือเวลาอีก15 นาทีนะญาติโยมรีบกินนะกินแล้วก็เคี้ยวแล้วก็คายทิ้งเด้ออาตมาได้หลักสูตรแล้วยายใครเป็นเบาหวานได้หลักสูตรกินได้ทุกอย่างหมอบอกกินไปเลยได้ทุกอย่างหมอบอกกินไปเลยพระอาจารย์กินได้ทุกอย่างแต่อย่าเคี้ยวแล้วอย่าเกินนะยายหมอบอกว่าไม่ต้องเป็นเบาหวานกินได้ทุกอย่างทุเรียนก็กินได้มะขามหวานก็กินได้มะม่วงก็กินได้ทุเรียนก็กินได้กินแล้วอย่าเกินเคี้ยว
ไปดูคนกินหมาก บอกให้ดูหลักสูตรคนกินหมาก คนกินหมากกลืนน้ำหมากไม่ยอม เห็นบ้วนทิ้งเต็มบ้านหมดคนเฒ่าคนแก่ถึงกลืนก็ถ้าคนแก่กินหมากแต่กลืนน้ำหมากก็ตายแน่ๆนะไส้ขาด มีปูนกัดปูนในกัดท้องแน่นอน แล้วก็หมากอะไรต่างๆโอ้ยกินได้ทุกอย่างแต่อย่ากลืนกินเหมือนเทวดา ดมเอา ดมกลิ่นเอาสามเณรพระคุณเจ้านับหนึ่งเข้าลานธรรมเตรียมเข้าลานธรรมนะมาอยู่หลังลานธรรมเด้อแม่ชีนับสองแม่ชีอยู่แถวนี้แม่ชีจ่อยแม่ชีอ้วนมาไม่ได้กินข้าวเขาแล้วอย่าไปนั่งมองเขากินข้าวมันหิวเดี๋ยวกิเลสเกิดก็งับใส่ปากมับ มีวันนี้แม่ชีนงรักราชวงศ์เพิ่นมีอะไรนะดำเรียกอะไรนะเฉาก๊วยไม่ต้องเคี้ยวคืนเอาเพราะคุณยายแก่เนี่ยแก่ได้ดีจังเนี่ยโอ้คุณยายเนี่ยน่ายกย่องนะเพราะว่าเพิ่นอยู่แก่เนี่ยแต่บางคนไม่ใช่แก่นะตายก่อนบิ๊กไบค์เอาไปกินก่อนนี่ยายนี่แก่อายุเท่าไหร่น่ะยายน่ะเดินมาน่ะนะคุณยายจูคุณยายจ๋าอายุเท่าไหร่เราแง้ว90โอ้น่าจะเอาโยมแถวนี้มาบ้างเนาะบ้านน้ำสวยพักดีเนี่ย95 99ก็มีวันนั้นไปทำบุญหลวงพ่ออะไรเนี่ยไม่ชี้นั่งแถวหน้าเลยได้ไม่ชี้น่ะนักบวชมืออาชีพนั่งแถวหน้าเลยไม่ชี้น้อยไม่นั่งแถวหลังไม่ได้มันอายเขาเสียศักดิ์ศรีนั่งแถวหน้าน่ะไม่ชี้เป็นตัวอย่างให้เขานั่งตัวหน้าให้เต็มเลยแม่ชีเนี่ยให้นั่งข้างหน้าเพราะว่าเป็นตัวอย่างเป็นร่มโพล่มไทรเป็นแบบอย่างแม่ชีอาวุโสนั่งหน้าคุณยายแม่ชีมาเด้อนับสองแม่ชีนับสองมาจ้าแม่ชีผาใหญ่ไปอยู่วัดตะเทียนทองไม่ได้มาหรอกคุณแม่อะไรนะคุณแม่ชีแม่ของมัตธรรมเห็นอยู่วัดสะเทียนทองเนี่ยเลวดีสีเท้าไม่ชีนั่งนี่เด้อสามเณรนับสองสามเณรทุกรูปทุกองค์นะเตรียมพร้อมแล้วก็มานั่งถ้าคนไหนห่มดองได้ก็ผมเนนมหา4 ประโยคนะที่อยู่กรุงเทพมาเด้อรีบมาได้สวดมนต์แล้วจะมีเทศจะมีองค์แรกองค์2องค์3องค์4แม่ชีไม่พาไปอาบน้ำเด้อสำหรับแม่พามหัวดำเด้อนับ1พุทโธ1เข้าลานธรรมอย่าไปห่วงกินเห็นไหมคนไหนห่วงกินตายเพราะปากนะหมาเนี่ยหมามันไปกินอะไรอยู่กลางทางรถเหยียบตายจ้อยรถลัดรางยางเนี่ยอย่าไปห่วงฉันนั่งข้างหน้าเลยแม่นั่งข้างหน้าได้น่ะหรือนั่งตรงนี้ก็ได้แม่มาหาคุณแม่เจ้าวาดเชิญพอมานั่งตรงนี้เนี่ยนี่มาเนี่ยอาจารย์สั่งเนี่ยไม่ปวดขาแล้วเดินมาอันนี้เนี่ยมานี่แม่เจ้าวาดมานี่นั่งนี่นั่งตรงเนี่ยนั่งตรงต้นพระป่าเนี่ยมาเร็วไม่มาเดี๋ยวเสกให้ปวดขานะขา2ไม่ชี้คนไหนนั่งอันนี้ได้นั่งนี่เด้อโอ้ขยับไม่อีกแม่ขยับอีกนิดนึงเอาตรงแดงเอาตรงที่แต้มแดงมาตรงนั้นนะขยับอีกนิดนึงงามตัวคนไหนนั่งเสือนั่งศาสตร์อาสนะนี่จะได้เป็นเศรษฐีจะได้
อ่าเกิดบนพระพรหมเด้อ คนไหนนั่งเก้าอี้แสดงว่าบอกว่าคนพิการ คนพิการเอาวางไว้อย่างนี้นะโยมมาที่ตรงนั้นน่ะตรงเสาน่ะแม่ชีนับ3หมดหรือยังล่ะแม่ชีนับ4แม่ลายนับ3สามเณรนับ5มานั่งรอเลยมเณรนั่งรอเลยนั่งรอพระเราเป็นเณรแล้วนั่งรอพระยิ่งเป็นมหาเนี่ยต้องรู้จักธรรมวินัยนะลูกเด้อไม่ใช่โอ้ฉันเป็นมหามาเท่มาเลยนะต้องรู้ธรรมวินัยต้องนั่งรอครูบาอาจารย์ต้องอดต้องทนเราเป็นพระผู้น้อยเณรผู้น้อยเอาเสียงนาคมาเด้อเสียงนาคมาโชเฟอร์มาหมดเด้อ พ่อเณรอย่าห่วงกินเด้อยายหมายอย่าห่วงกินเดี๋ยวกลับไปกินข้าวบ้านก็ได้พระยังไม่ห่วงเลยกินไม่เช้าเรียบร้อยเลยไปเช้าไปวัดสะเทียนทองฉันเรียบร้อยครั้งเดียวเรียบร้อยง่ายบ่ยากมันย่อมหรอกอันนี้นั่งตรงนี้เลยนั่งตรงใกล้ๆไม่ชีน่ะตรงนี้ละจะได้กราบเอาญาติโยมอยู่ทางบ้านเด้ออยู่ทางบ้านน่ะนาด้วงนาดอกคำท่าสะอาดท่าสวรรค์นาวังสะพุกวังสะพุงแม่เอื้อไม่มาบ่ไม่เอื้ออาทรน่ะเมืองเลยมาเด้อเหยียบรถมาปื๊ดช่างน้ำหนักอ้อยแล้วก็มาขายยางแล้วก็มารับเงินผู้เฒ่าแล้วก็มาเด้อวันนี้เป็นที่9เงินผู้เฒ่าออกเงินผู้เฒ่าออกอย่างเดียว10โอ้ยจัดงานผิดแล้วอาจารย์ดรอาจารย์นิรุตปีหน้าจัด11 12เด้อเงินผู้เฒ่าออกวันที่10ฮะพวกนี้เขาเลิกกันแล้วเงินเพิ่งจะออกมากับเซตประกองดองไม่ได้จองไว้ก่อนนะโยมนะจองไว้ก่อนสคนไหนว่าจะให้คนแก่คนละ1,060ให้1,000 บาทเนี่ยจะไล่ค่านั่นเนี่ยไล่จี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้เขาประกาศเข้าสภาก่อนไหนว่าให้คนละ1,000 60 ปีรับไป1,000 บาทไม่ต้องคิดยากจริงๆแล้วไม่ต้อง6,000 1,000 บาทเนี่ยประเทศนอกออสเตรเลียเนี่ยคนแก่อย่างโยมเขาให้วันละเดือนละ3,000นู่นวันละ300ไม่รวยหรอกแต่เขาไม่โกงบ้านเรามันโกงเยอะผิดศีลผิดธรรมมันเลยโกงเยอะเอาเงินใส่กระเป๋าเกมบอลเข้าไปนู่นเข้าไปนี่เนี่ยมันเลยเงินเนี่ยประเทศไทยเนี่ยในน้ำมีปลายนายมีข้าวเส้นเหลืองๆทางลาดยางเนี่ยเอาทองคำทำก็ได้จริงๆถ้าไม่คอร์รัปชันน่ะเพราะนั้นคือเราโครงการหมู่บ้านรักษาศีล5ต้องแจกข้าวหาศีลธรรมเด้อถ้าศีลธรรมกลับมาโลกาจะร่มเย็นเนี่ยสีเลนะสุขติงยันติเนี่ยสีเลนะโภกสัมปทาเนี่ยโภกทรัพย์สมบัติอันนี้ผิดศีลผิดธรรมกันอย่างโกงกันบ้างอะไรบ้างมันก็เลยเงินคนแก่ก็เลยไปรั่วอยู่ตรงนั้นเหมือนทำทางลาดยางบางทำแล้วทำอีกตักแล้วตักอีกน่ะอะไรที่ไม่ควรทำก็ทำไม่มาพัฒนาบุคลากรเนี่ยคนก็ต้องพัฒนาเนี่ยต่อไปเนี่ยอาจารย์นิรุตอาจารย์พระครูจิยะเนี่ยมีมหานะต่อไปจะหามหาไม่เจอนะไม่มีใครมาบวชนะต่อไปเนี่ยอีกสัก5 ปี10 ปีข้างหน้าเนี่ยประกาศไปเถอะจะมีได้ไงโยมยายประเทศไทยมีแต่กระเทยมีแต่ทอมมีแต่คนไม่แต่งงานแล้วจะมีลูกได้ยังไงล่ะทิศโชคยังไม่เอาเมียเลยเอา ไม่เอาเนี่ยมันก็ไม่มีลูกเนี่ยต้องขอบคุณคนที่เขาแต่งงานมีลูกอย่างเห็นไหมเด็กคนนี้เริ่มจะบวชนะ
ต้องขอบคุณพ่อแม่กันนะโอ้แต่งงานดีนะถ้าเกิดแม่ก็เป็นทอมพ่อก็เป็นกระเทยหมดสิทธิ์เลยเนี่ยประเทศอินเดียทำไมคนแตกครอบเขาไม่ทำหมันกันแล้วก็ห้ามเป็นกระเทยประเทศอินเดียเมื่อเช้าก็พูดไปแล้วไม่ออกขำไม่ออกอาจารย์นั่นเราแมนอย่างอาจารย์ว่านะอินเดียเขาไม่มีกระเทยเดินสวนไป15 วันเดินไปไม่เคยเจอกระเทยสักคน